เข้ามาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับน่าจะกดเข้ามาเร็วๆนี้นี่แหละแต่เรายังไม่รู้ว่าเขากดตอนไหนนะครับแต่ว่าก็นั่งอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ก็คุยเรื่องของภูมิคุ้มกันวิทยาเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูว่าเรื่อง NK Cell เนี่ยมันมีรายละเอียดยังไงนะครับวันนี้ผมจะไม่เป็นคนตอบคำถามเท่าไรนะจะปล่อยให้คุณหมายตอบนี่แหละน่าจะดีที่สุดนะครับอาแล้วก็เดี๋ยวทักไปก่อนนะให้คุณหมายเข้าได้เลย ต้องดูว่าเข้าเป็นหรือเปล่ายังไม่รู้เหมือนกันเนาะก็จริงๆผมก็เจอคุณใหม่ที่ Brigham and Women's Hospital นะครับก่อนที่ผมจะออกพอดีเลยนะครับเขาก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล Dana-Farber ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเรื่องมะเร็งที่ดังอันดับแรกๆของโลกเลยนะครับมันเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ติดกับโรงพยาบาลผมมีทางเดินเชื่อมกันได้เราสามารถเดินผ่านจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้โดยที่ไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยนะครับของกินก็อร่อยนะครับอ้าวคุณหมายเข้าไม่เป็นอดแล้ว เดี๋ยวเราก๊อบปี้ลิงก์ไปให้ก่อนดีกว่าอืมนี่ส่งไปให้อีกรอบหนึ่งดูซิว่าจะเข้าไปหรือเปล่าก็โรงพยาบาล Dana-Farber มันก็เป็นโรงพยาบาลที่อยู่ติดกับผมเนี่ยแหละถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเรื่องโรคมะเร็งอะไรพวกนี้เนี่ย Dana-Farber เขาก็จะเป็นโรงพยาบาลต้นๆของโลกที่มันมียาตัวใหม่นะครับมีการทดลองอะไรใหม่ๆใครที่บอกว่ารักษาอะไรแล้วมันไม่หายสักทีมีอะไรใหม่ไหมที่เนี่ยแหละมีนะครับยาที่แบบโลกมันยังไม่มีเลยมันก็มีที่นี่ก่อนนะครับมีการทดลองตั้งแต่อ่าห้องทดลองไปจนถึงเอาไปใช้กับคนไข้จริงบางทีก็ทดลองเสร็จก็ดูว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่าได้ผลจริงก็เอาไปทดลองเลยอืมนั่นแหละตอนนี้คุณหมายก็น่าจะรอไปสักพักหนึ่งเขายังเข้าไม่เป็นแปลกดีเหมือนกันเพราะว่าลิงก์ตัวที่ผมส่งให้เนี่ยนะถ้ากดปุ๊บมันก็เข้าได้เลยนะสำหรับทุกคนที่ไม่เคยมาไลฟ์นะครับมันกดปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมานะเราก็ต้องเราก็ต้องรอดูกันไป แต่ว่าเรื่องประวัติคุณใหม่นี่เดี๋ยวให้เขาเจ้าตัวมาเล่าเองแล้วกันเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอืมแล้วน้องเล่านะครับนี่มันก็อาจจะยากกว่าการเข้าแบบธรรมดาอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเอ่อเดี๋ยวรอดูไปก่อนน่าจะถ้าให้ผมเดาคุณหมายน่าจะใช้เวลาประมาณ20นาทีในการคิดว่ามันจะเข้ามาได้ยังไงเหมือนกันนะครับงั้นเราก็เล่าไปก่อน เอ่อเรื่องของภูมิต้านทานเนี่ยแน่นอนว่าเรื่อง NK Cell เดี๋ยวนี้มันไม่รู้มันบูมขึ้นมาได้ยังไงเหมือนกันนะครับเนื่องจากมันมีคนคิดค้นแล้วก็เอาไปทำอะไรที่จะทำให้สามารถได้เงินได้นะครับไม่งั้นก็เอา NK Cell มาขายดีกว่านะครับปกติเวลาเราทำเรื่องของสุขภาพขายเนี่ยถ้าเราไปขายคนที่ไม่ค่อยมีเงินเนี่ยมันไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรต่อให้เราขายได้เยอะมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เหมือนกันถ้าเราอยากจะให้รวยทีเดียวเลยเนี่ยขายคนรวยครับ ขายคนรวยขายคนที่เขามีเงินมากๆเนี่ยเพราะว่าเหตุผลคือได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำแล้วเราจะขายแพงเท่าไรก็ได้เลยเออขายแพงเท่าไรก็ได้เลยนะครับบางทีเรากำหนดราคาเองนะมันไม่ได้มีเหตุมีผลอะไรเลยนะครับอืมอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดคุณคิดค้นอะไรสักอย่างเป็นที่แรกของโลกอย่างเงี้ยแล้วมันมีคนต้องการเยอะนะครับถ้าไม่มีเจ้าอื่นเขาทำได้คุณจะคิดราคา ยังไงก็ได้ซึ่งสมมุติต้นทุนคุณ10บาทอย่างงี้คุณจะเสียแบบคุณจะคิดว่าเฮ้ย1,000,000 บาทไปเลยก็ได้ในการที่เราจะให้เขาใช้นะครับเขาบอกคุณหมายกดจอยได้เลยกดไม่ได้ครับคุณหมายกดไม่เป็นนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันจะเข้าจากทางยูทูบธรรมดาไม่ได้มันต้องเข้าจากทางลิงก์นะครับแล้วคุณหมายเขาจะน่าจะไปเข้าจากทางยูทูบธรรมดามากกว่านะครับอืมนั่นแหละเดี๋ยวเราลองมาดูกัน ก็ NK Cell นี่แน่นอนว่ามันแพงนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครเป็นคนริเริ่มเอาเข้าเมืองไทยหรือว่าใครเป็นคนเอามันมา
ขายเป็นคนแรกของโลกนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่เรื่องของ NK Cell เนี่ยมันทดลองมานานมากแล้วตั้งแต่ก่อนผมเกิดอีกนะครับแล้วเราก็รู้ว่าหน้าที่ของมันคร่าวๆเนี่ยก็คือจัดการกับเซลล์ซึ่งมันติดไวรัสแล้วก็เป็นเซลล์ที่มันมีมะเร็งนะครับดังนั้นก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าเราจะใช้ NK Cell ในการจัดการเซลล์พวกนี้เนี่ยมันก็น่าจะดีกว่าการใช้ตัวอื่นอ้าวเร็วกว่า20นาทีไม่น่าเชื่อนี่ๆเป็นไงล่ะ โอ๊ยหัวฟูเลย เราคิดว่าคุณหมายจะใช้เวลาประมาณสัก20นาทีในการเข้ามาเสียอีกไม่เราต้องรวดเร็วแบบ NK Cell ค่ะ เราต้องค่อยๆเดินมาว่าอ่าหลบเลี่ยงหลบเลี่ยงทางเดินมาต่างๆได้ยังไงโอ๊ยอาจหลงทางนิดหนึ่งอืมถึงแล้วเออจนปัจจุบันนี้คุณหมายยังสามารถเดินทางจากบ้านไปที่โรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วไหมหรือว่ายังหลงทางอยู่มันอาจจะมีทางซับซ้อนมากมายเพราะว่าต้องไปส่งลูกก่อนอะส่งลูกก็แบบเฮ้ยทางมันทางไหนเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วจากที่ส่งลูกมาถึงที่ทำงานก็อาจจะมีอุปสรรคมีหินซ่อนอยู่แล้วก็เราเดินสะดุดหรือเปล่า ไม่เราก็ต้องแบบมีศิลปะม้วนตัวหน่อยหนึ่งอะไรอย่างงั้นส่งเอลูกไปออยู่ใกล้ๆใกล้ๆกับที่พักอะค่ะอยู่ตรงเลแล้วก็เดินมาที่เดน่าก็ประมาณ15นาทีได้ถ้าไม่ติดไฟแดงอันนี้อาจจะต้องดูว่าไอ้สายเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าเสียงมันอู้อี้นิดหน่อยเนาะจริงเหรอฮัลโหลอืมฮัลโหลสวัสดีค่ะเหมือนเดิมนั่นแหละจริงเหรอโอเคจเดี๋ยวริงแป๊บหนึ่งนะคะๆอันนี้อยู่ใน lab คนเดียวหรือเปล่าถ้าอยู่ใน lab คนเดียวนะถอดแล้วคุยเลยเสียงชัดกว่าถอดแล้วเสียงชัดกว่าเยอะเลยโอเคงั้นแบบนี้นะอืมนี่เราจะอยู่ออฟฟิศเราให้คนดูรอบๆออฟฟิศสิว่าออฟฟิศของแบบนักวิจัย lab เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงมันต้องไม่มีคนเคยเห็นแน่ๆเลยมันเป็นอย่างงี้มันก็จะมีกล้องมีอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าไอ้ lab อะตัว lab อะจะอยู่ถัดไปอีกห้องหนึ่งส่วนมากก็จะเป็นหนังสือกองๆกันไว้ใต้โต๊ะใต้อะไรก็จะเป็นแต่กล้องจุลทรรศน์ นี่แหละก็นักวิจัยตัวจริงมันจะหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยนะเวลาที่เราไปดูห้องนะครับ ก็จะไม่เหมือนออฟฟิศทั่วไปนะที่มันมีโต๊ะมีเอกสารอะไรวางไว้ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืก็แตกมต่างกันเยอะเลยห้องมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมักจะสีเดียวกันด้วยไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันทั่วโลกหน้าตาอย่างเงี้ยนะผนัจริงงห้องจะมีแค่สีนี้กับสีฟ้าอ่อนนะครับบางทีก็สีเขียวอ่อนมี3สีจะไม่มีสีอื่นแล้วใช่นะครับคุณโทนมากแล้วก็ที่ Dana เหมือนจะเป็นสีเนี้ยแล้วก็ที่ใช่ที่ไทยก็สีนี้ที่ญี่ปุ่นก็สีนี้ใช่มันเป็นอย่างงี้แหละถ้าใครไปเจอแบบคนถ่ายรูปมาห้อง lab แบบสวยหรูหน้าตาดูเท่ๆอย่างงี้ไม่ใช่ lab นักวิจัยของจริงอะครับพวกนั้นเป็น lab เอกชนของจริงต้อนะครับ งรกมากอย่าให้ดูโต๊ะทำงานของจริงต้องรกๆน้ำตาลๆหน่อยแล้วก็มีหิ้งที่เป็นไม้นี่ใช่ที่ต้นไม้แล้วก็จะมีแบบกองกระดาษเต็มไปหมดแล้วมีอะไรพวกเนี้ยพวกแบบพวกเนี้ยกองกันเต็มไปหมดเลย พวกเอ่ออยู่ทั้งวันมันเป็นพวก Hardware พวก Sales Signaling ทั้งหลายที่แบบไปไหนก็ไปกันจะติดอยู่ตามประตูทุกที่ที่ lab ใช่มันก็เป็นอย่างงี้แหละเดี๋ยวไหนๆมาแล้วเราให้คุณหมายเป็นคนแนะนำตัวเองดีกว่าว่าเราเป็นใครมาจากไหนมาที่นี่ได้อย่างไรอืมรู้จักกันได้อย่างไรสวัสดีค่ะก็สวัสดีทุกคนแล้วก็สวัสดีคุณหมอด้วยนะคะก็ขอบคุณมากเลยชวนมาคุยเป็นใครตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่ Dana-Farber เป็นนักวิจัยอยู่ความจริงทำ Postdoc อยู่แต่ว่าตัวเองอะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์อยู่สังกัดญี่ปุ่นแล้วก็ไม่คิดว่าจะกลับญี่ปุ่นแล้วแหละคิดว่าจะอยู่ที่นี่ไปอีกนานเสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็ทำวิจัยเป็นหลักในเรื่องของ Immunotherapy ก็จะเล่นพวก NK cell มีพวก T cell บ้าง macrophage แบบเนี้ยค่ะแต่ว่าตัวหลักๆถ้าทางญี่ปุ่นจะเป็น NK cell ที่นี่ก็จะเป็น T cell อืมมี B cell บ้างเล็กน้อยแล้วก็นอกจากทำวิจัยแล้วก็ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นก็จะเทรนนักศึกษาปเอกปโทแบบเนี้ยค่ะก็จะมีการสอนมีอะไรแบบนี้แล้วก็มีช่วยในการศึกษาของไทยบ้างเป็นแบบบอร์ดคอมมิตตีอยู่ด้านหลังในการแบบปรับปรุงหลักสูตรอะไรแบบเนี้ยเออือมอืม แล้วคุณหมายนี่จบอะไรมาบ้างครับจากที่ไหนบ้างโอ้จากที่ไหนบ้างจากตอนไหนดีคือตอนเรียนจบคณะตั้งแต่อนุบาลเลยอนุบาลเลยเป็นคนหาดอใหญ่นุบาลหมีน้อยที่ไหนไม่มีน้อยชื่ออะไรแล้ววิริยะเทียนวิทยาเป็นโรงเรียนเอกชนอยู่ที่หาดใหญ่ตอนเสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็มาต่อหาดใหญ่อำนวยวิทย์แล้วเราก็ไปต่อหาดใหญ่รัฐประชาสานเสร็จแล้วเราก็เข้าคณะวิทย์ที่สงขลานครินทร์
ตอนนั้นครอบครัวแบบก็ไม่ค่อยมีเงินเราก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่จะขึ้นกรุงเทพเสร็จแล้วพอเราเรียนคณะวิทย์เรารู้เลยว่าเราไม่ชอบทาง Industrial เราไม่ชอบเราไม่เอาเลยอะแล้วคณะวิทย์มันจะเป็นคณะที่ vary มากตั้งแต่คนที่สอบ Entrance เข้าไปคะแนนสูงจนถึงคะแนนน้อยจนที่แบบเฮ้ยเข้าคณะวิทย์เพราะเข้าที่ไหนไม่ได้แล้วก็จะมีแบบมีความหลากหลายเป็นคณะที่ใหญ่แล้วก็เราจะอยู่กับ lab ตั้งแต่ตั้งแต่ค่อนข้างตั้งแต่ปี1เลยแหละ หรือว่าปี2นี่จะเริ่มแล้วครึ่งวันหลังจะเป็น lab ตั้งแต่บ่ายโมงถึง5โมงเย็นตลอดก็จะได้รู้กันตอนนั้นว่าคุณชอบไหมชีวิตแบบนี้แต่แล้วทีนี้พอจบปตรีปุ๊บหรือกำลังจะจบปตรี1ปีก็ต้องคิดแล้วว่ายังไงก็ตามต้องขึ้นกรุงเทพให้ได้ต้องไปในที่ที่ดีกว่าให้ได้ถ้าเราจะอยากดีกว่าเราต้องไปอยู่ในที่แบบ ranking ที่ดีกว่าแล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพของ lab เนี่ยค่ะตอนนั้นเล็งอืมไว้ที่ต้องเป็นมหิดลเท่านั้นและต้องเป็นศิริราชด้วย ก็สมัครเข้ามาในภาควิชาจุลชีววิทยาคณะแพทยศาสตร์ทำวิจัยเกี่ยวกับไข้หวัดนกแล้วก็ไข้หวัดใหญ่ตอนนั้น H5 กำลังดังก็เลือกอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นอาจารย์พิไลพานพุทธวจนะแต่ตอนนั้นน่ะคนในบรรดาผู้สมัครทั้งหมดหลังจากที่เราผ่านข้อเขียนแล้วต้องสอบสัมภาษณ์เราไม่มีเราไม่มีสิทธิ์เลือกอาจารย์จะเป็นฝ่ายเลือกเราแล้วสุดท้ายอาจารย์ก็เลือกเราด้วยเสร็จพอจบแล้วปุ๊บ เป็นผู้ช่วยวิจัยอยู่ที่นั่นที่ตึกวิจัยของโรงพยาบาลศิริราชอยู่3ปีระหว่างทำงานตอนนั้นคิดไว้แล้วแล้วก็คิดไว้แล้วเรียบร้อยด้วยว่าตอนที่เราจบโทเรายังไงก็ต้องต่อเอกให้ได้สักวันใดก็วันหนึ่งคือเป็นคนที่มีแพลนเสมอวางแผนไว้เสมอว่าจะยังไงแล้วก็ไม่เคยทำอะไรเอ่อฉุกละหุกหรือว่าไม่ได้คิดอย่างน้อยต้องคิดไว้ก่อนแล้วว่าต้องไปบันไดของฉันจะเป็นยังไงเสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็เลยแบบคิดว่า3ปีประสบการณ์ในการทำวิจัยตอนทำไข้เลือดออกหลังจากที่จบจากปริญญาโทแล้วทำไข้เลือดออกเรารู้สึกว่าเราอยากเปิดโลกทัศน์เราอยากไปทำอะไรที่มันแบบเป็น HIV หรือเป็นอะไรที่ยังไม่มีทางรักษาในขณะเดียวกันตอนนั้นตั้งแต่ปริญญาตรีสนใจมะเร็งมาตั้งแต่เราเด็กๆแล้วด้วยเดี๋ยวในเวลาช่วงเนี้ยค่ะอาจจะมีเล่าให้ฟังว่าทำไมเพราะว่าเอ่อ ตอนที่เรียนคณะวิทย์ปริญญาตรีอยู่มันก็ได้ทำวิจัยทำพรอเจกต์เล็กๆเกี่ยวกับมะเร็งเหมือนกันเสร็จแล้วทีนี้หลังจากนั้นก็คือตัดข้ามมาตอนที่จบจากการทำงาน3ปีปุ๊บเราก็มาสอบชิงทุนทุนจากรัฐบาลญี่ปุ่นเข้าสู่มหาวิทยาลัยคุมาที่ญี่ปุ่นตอนนั้นได้ทำ HIV จริงๆด้วยเสร็จแล้วก็อืมเราได้ handle แบบหลายพรอเจกต์มากเป็นทั้ง Immunotherapy แล้วเริ่มทำ PDX เริ่มทำ Mouse Model ตอนนั้นชอบมาก แล้วก็เริ่มทำอะไรเกี่ยวกับ NK Cell มาณตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแล้วเราก็จบปอเอกที่นั่นแล้วเราก็ทำ Postdoc ที่นั่นอยู่สักพักหนึ่งเสร็จแล้วประมาณ1ปีครึ่งคิดแล้วเหมือนกันตอนนั้นประมาณปี2018อยู่ปปี3ต้องไปในที่ที่ดีกว่าอีกเหมือนกันคือเป็นคนค่อนข้างเรียกตัวเองว่าเป็นคนที่เอ่อชอบทำงานกับคนเก่งชอบมากทำงานกับคนเก่งถ้าเราอยากจะเก่งเราต้องทำงานกับคนที่เก่งกว่าเราหรือเราต้องทำงานกับคนที่มี attitude อะเหมือนกันแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ต้องก้าวข้ามคอมฟอร์ตโซนให้ได้ตอนนั้นอยู่ญี่ปุ่นชอบมากคือแบบเฮ้ยทุกอย่างมันก็เป็นแบบอะไรที่ง่ายๆไปหมดแล้วอะเราชินมากๆอยู่ญี่ปุ่น6ปีปี2018ตัดสินใจเอาเงินเก็บตัวเองนี่แหละบินมาบอสตันคนเดียวเพราะว่าเราเห็นงานวิจัยอันหนึ่งที่มาจาก Dana-Farber แล้วเรารู้สึกว่าอยากมาทำงานที่นี่มากก็เลยสมัครมาทำวิจัยที่นี่แล้วก็ได้มาที่นี่จริงๆดีเลย์มาปีหนึ่งเพราะโควิด -19 สุดท้ายจากวันนั้นจนถึงนี้ก็ยังทำงานอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่คิดจะไม่คิดจะกลับไทยแล้วก็ยังไม่คิดจะกลับญี่ปุ่นค่ะก็ที่อืมาก็มเป็นอย่างงี้ค่อนข้างยาวหน่อยอืมยาวอะดีแล้วแหละเพราะว่าเราจะรู้ว่าถ้าเราเป็นคนที่เป็นเด็กต่างจังหวัดครอบครัวตอนนั้นน่ะไม่ค่อยมีเงินเราสามารถที่จะมาจนถึงระดับโลกได้ถ้าเรามีความมุ่งมั่นที่แท้จริงนะแบบนี้แหละมาถึงเลยในี่ช่ๆคือตอนนั้นน่ะคิดตอนที่ขึ้นมาที่กรุงเทพคำนวณทุกบาททุกสตางค์เลยอะแม้กระทั่งรถเมล์ก็ไม่ขึ้นเราเดินเพราะว่ารถรถเมล์ตอนนั้นมันเท่าไรอะ6.50 ใช่ไหมสมัยนั้นเราก็ไม่ขึ้นเราก็แบบต้องเดินต้องคำนวณทุกบาทแล้วก็เราต้องพยายามคุมเกรดทำให้เราได้ทุนมาตลอดแล้วไม่เคยจ่ายค่าเรียนไม่เคยจ่ายค่าอะไรเองเลยตอนนั้นเพราะว่าก็พยายามก็ถ้าเกิดมีความพยายามก็คิดว่าถ้าเราทำได้เฮ้ยคนอื่นก็พยายามกันสู้กันค่ะมาเจ๋งดีอืม นะเดินจากหาดใหญ่ขึ้นกรุงเทพเนี่ยมันน่าจะน่าจะเมื่อยเท้าอยู่นะโอ๊ยตอนนั้นยังจำได้มีการขึ้นนั่งรถไฟชั้น3ด้วยค่ะ16อาชั่วโมงๆๆอืม
ดีดีเลยดีเลยนั่งรถไฟชั้น3คือก็แต่ก็ยังดีเนาะนึกว่าจะเหมือนพี่ตูนแบบวิ่งตั้งแต่แบบใต้ยันเหนืออะไรเงี้ยเราสมัยนั้นยังนำ Trend อยู่เปล่าไม่รู้นะวิ่งรวดเดียวถึงอ๋อเอออาจจะเป็นอันแบบนั้นก็ได้อืเดี๋ยวเราจะรู้ตอนหลังว่าทำไมการวิ่งก็จะทำให้ดีขึ้นด้วยนะคะทุกคนอืมนั่นสินะครับเออก็จริงๆดีแล้วแหละที่มาเล่าแบบนี้เพราะว่ามันจะได้เราจะได้เห็นความหลากหลายของคณะวิทยาศาสตร์เพราะว่าผมก็ไม่เคยเรียนเหมือนกันแล้วก็อืมไม่รู้ว่ามันเป็นคณะที่มีคนคิดเหมือนกับอยากจะเข้าไปเรียนจริงๆสอบ Entrance เข้าไปได้คะแนนดีกับคนที่เข้าไปเพราะมันไม่มีอะไรจะเข้าคะแนนมันมีไม่ค่อยดีเยอะ อะไรเงี้ย เราจะเห็นความหลากหลายเยอะมากอันเยอะนี้แปลกดีอืมค่ะแปลกดีครับอืมก็ในสุดท้ายมาอยู่ที่ Dana-Farber ที่อเมริกาตอนนี้คุณหมายก็อยู่บอสตันมากี่ปีแล้วครับ 3ปีกว่าแล้วค่ะอืม 3ปีกว่าแล้วอ๋อแล้วไปจับพลัดจับผลูยังไงโผล่มาเจอผมได้เนี่ยโอ๊ยตอนนั้นคือแบบไม่รู้จักคนไทยเลยไม่เจอคนไทยเลยอยู่มา2ปีก็ไปกินร้านอาหารไทยใกล้บ้านแล้วทีเนี้ยบอกแล้วเราก็จะเจอคนไทยที่เขาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่นั่นก็จะเจออคนไทยาแค่ที่นั่นที่เดียวเราก็คุยกับเขาว่าเนี่ยทำไมไม่มีคนไทยเลยแล้วทำไมที่ Dana-Farber หรือที่บริเวณเนี้ยไม่มีคนไทยเลยเหรอพี่ใหม่ไม่รู้อะไรแล้วพี่ใหม่ดูหมอคนนี้เนี่ยๆน่ะเนี่ยแล้วแล้วน้องคนนั้นเขาก็เปิดช่องหมอให้ดูคนนี้เขาดังมากเลยนะพี่ใหม่ไม่รู้จักได้ยังไงบอกอ้าว ทีนี้เลยกดให้ นี่ไปร้านไหนเนี่ย พี่มเดี๋ยวหมอกลับมากินค่ะเดี๋ยวพาไปกินเอเออ อ Citation อยู่ Fenway ไม่ได้โฆษณาให้นะคะคือแบบแอบเล่าให้ฟังคือแบบเราอ๋อก็เล่าในร้านนั้นนั่นเอง อื Citation มเดี๋ยวใช่แป๊บหนึ่งหมามันอยากจะเข้ามาคุยด้วยได้ค่ะ Rosie บุ้งมาเฮ้ยน่ารักอะอยากได้เฮ้มันยมันเคาะประตูเฮ้ยถ้ามันเคาะประตูแล้วมันก็อยากจะเข้ามาด้วยถ้าเฮ้ยไม่งั้นถ้าเราทิ้งมันไว้ข้างนอกแล้วมันจะบ่นอ๋เราก็เลยอต้องเอามันเข้ามาแต่เดี๋ยวมันเอาเข้ามามันนั่งแป๊บหนึ่งมันก็เบื่อแล้วมันก็จะลงไปนอนเล่นอยู่ที่พื้นอุ๊ยเออ ดูนุ่มอยากได้ค่ะอืม Rosie อืม Rosie คะ งงเล Rosie ยเนี่ยโดนตกบ่อยมากน่ารักอืนี่มเราต้องบอกนี่คุณหมายรู้ไหมว่าหมามี NK cell ไหม เอ๊ยคิดว่ามีเพราะว่าแต่ว่าอันนี้คือยังไม่อ่านนะยังไม่ได้ไปตามแต่ถามว่าคิดว่ามีแต่ว่า I believe there is there yeah เพราะว่าระบบ Rosie เป็น เรา mammal เราต้องถามเราต้องถามเขาถ้าเขาพยักหน้าก็แปลว่าใช่ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่มี Rosie มี NK cell ไหมลูกมีไหมครับที่แมีไหมผลบๆมีเปล่าอืมอ๋อมีเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวไปเช็กดูอันนี้ไม่รู้ไม่สามารถรู้แต่สัตวแพทย์อาจจะตอบได้นะคุณหมออืมมีเขาเอาไปซ่อนอยู่เนี่ยเก็บอยู่ตรงกระพุ้งแก้มเนี่ยเอ๊ยอุ๊ยอาน่ารักมากอะใช่อันอันดีอันที่จริงชีวิตไหมอะแบบผ่านแบบนรกมาหลายขุมเหมือนกันกว่าจะมาถึงตรงนี้ก็อยากจะให้คนอื่นถ้าเกิดว่ามีฝันมีอะไรอะมีฝันก่อนอันดับแรกถ้าไม่มีฝันก็ไม่มีอะไรเลยมีฝันก่อนแล้วเราถูกพุ่งเป้าได้ไม่ได้อะอีกเรื่องหนึ่งแต่อย่างน้อยเฮ้ยเราได้ทำแล้วทำแบบทำให้มันดีที่สุดทำดีที่สุดแล้วถ้าไม่ได้เอ๊ยไม่เป็นไรได้เฮ้ยก็ดีอย่างเงี้ยอาค่ะตอนที่ใหม่เข้าคณะวิทย์ครั้งแรกเลยจำได้ว่าอาจารย์ที่เขาสัมภาษณ์ใหม่อะคะแนนแบบเนี้ย คิดอะไรอยู่ถึงเข้าคณะวิทย์เออเราก็ชอบวิทยาศาสตร์ค่ะจริงหรือเปล่าแล้วก็เขาก็เล่าให้ฟังเขาก็ถามว่าทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวันอือะไรแบบมว่าทำไมถึงชอบมาเป็นอย่างงี้แล้วคลาสแรกที่เรียนจำได้ตอนนั้นว่าเป็นคลาสใหญ่คือตึกที่คณะวิทย์อะค่ะมันเป็นตึกฟักทองมันจะเป็นตึกกลมที่เป็นตึกแบบตึกฟัเป็นกทอง ใช่ตึกฟักทองตึกเนี้ยตลกมากคือแบบ เนาะฝรั่งมาแล้วฝรั่งจะถาม "What's that building?" we go "Fuck building" คือแบบฝรั่งมันก็ดีแล้วเออชื่อดีคือถ้าแล้วเราจะได้ให้ฝรั่งเขารู้จักฟักทองบ้างมันใช่เป็นยังไงว่าเนี่ยมันเหมือนฟักทองเราก็เลยตั้งคือเขาคนถ้าจำไม่ผิดคนดีไซน์ตึกอะเป็นคนเดียวกับที่ดีไซน์ตึกกลมของคณะวิทย์มหิดลอืมแต่ว่าอันนี้อาก็เป็นข้อมูลนะคะแต่เขาพูดกันมาแบบนั้นทีเนี้ยในนั้นน่ะคือคณะวิทย์มันจะเป็นคณะที่ใหญ่มันจะมีนักศึกษาแบบอุ๊ยครูเกิน200คนแน่ๆอะแต่ละปีแล้วเขาให้ถามเลยว่าถ้าคุณเข้าคณะแพทย์คุณบอกทุกคนคุณจบมาเป็นหมอเข้าครุศาสตร์จบมาเป็นครูแบบเนี้ยคุณเข้าคณะวิทยาศาสตร์คุณกล้าบอกทุกคนไหมคุณจบมาฉันจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ คือเวลาเราโอ้พูดกับนักโฮนี่กวนตีนเหมือนกันนะเนี่ยใช่คือเออความจริงคณะวิทย์มันมีโคความกวนตีนตรกวนเลย
กวนแต่ตอนนั้นนึกในใจว่าดิฉันกล้าค่ะดิฉันไม่อายด้วยแต่เอคือแบบอพอเราพูดถึงนักวิทยาศาสตร์เราก็จะนึกถึงว่าเฮ้ยไอน์สไตน์หรืออะไรที่แบบโด่งดังยิ่งใหญ่อลังการแบบนั้นใช่ไหมแต่ที่จริงอามันก็นักวิทยาศาสตร์ตัวเล็กๆแล้วเราแบบตั้งใจจะมาอยู่ที่เนี่ยเราก็ตอนเนี้ยคือแบบมันจะควบตำแหน่งที่เป็นนักวิจัยของ Harvard Medical School มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะแบบประกาศว่าคนไทยทำได้แล้วตอนนี้คือภูมิใจมากที่ proud to be แบบ Thai I'm Thai ไปถามคนนั้นสิน่ะคนไทยอะมือดีมากเลยทำ lab เฮ้ยไปถามคนนี้สิเผื่อเทคนิคอะไรแบบเนี้ยเป็นคนไทย represent Thailand แบบชอบมากๆก็รู้สึกดีที่เขาแบบเฮ้ยฝรั่งยอมรับแบบเนี้ยเราเป็นคนพูดอืมากนะหมอม นี่หมอดึงลงด้วยนะมากเลย โอ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะดันขึ้นไปจริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะควรจะพอเรามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเราต้องไปพิสูจน์ให้แบบอ่าอืม อาจารย์เห็นเลยไอ้ที่สัมภาษณ์เรานี่แหละเป็นไงภูมิใจที่บอกว่าเป็นนักวิทย์หรือเปล่าเราจบมาแล้วเราทำอะไรเราชอบนักวิทยาศาสตร์จริงหรือเปล่าดูตอนนี้เสียก่อนว่าข้าพเจ้ามาถึงตรงไหนแล้วนี่ชอบมากแล้วคือไม่เปลี่ยนด้วยไม่เปลี่นี่ยนด้วยต้องกลับไปหาอาจารย์คนนั้นแล้วไม่รู้ว่าคนไหนเหมือนกันนะถ้าดูอยู่เนี่ยก็จะได้รู้ว่าลูกศิษย์ตัวเองเนี่ยมาได้ไกลขนาดไหน อืม ไม่ใช่ไกลขนาดไหนไกลกว่าอาจารย์กี่เท่าดีกว่าเอ ใช่อไหมอย่างคือ งี้ไปเลย อยากจะบอกว่าถ้าออกนอกโลกได้อะหมายออกไปแล้วจริงๆอืมแล้วตอนนั้นคือดีเนี่ยสมัครมาที่เดียวด้วยไม่ได้สมัครหลายที่เพราะว่าต้องต้องที่นี่เท่านั้นต้องที่1เท่านั้นอืมใช่ใช่ใช่นั่นแหละต้องเป็นแบบนั้นแหละทีนี้เราลองมาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าแล้วเหตุใดในเมื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีหลายสายที่ให้เรียนเต็มไปหมดเลยทำไมอืม ต้องเลือกมาสายนี้ด้วยอ๋อคำถามดีมากเลยใช่มันมีฟิสิกส์มันมีอะไรแบบเนี้ยคืออาตอนนั้นเรียนอะเวลาเรียนฟิสิกส์เห็นพวกเวกเตอร์เรียนอะไรหมอก็เรียนมาใช่ไหมคะคนที่เรียนสายวิทย์เขาจะรู้เรามองไม่ออกเรามองไม่ออกเราไม่อินเราไม่ฟินเราไม่แบบเฮ้ยแต่พอเข้าชีววิทยาเรารู้สึกฟินแล้วตอนนั้นน่ะคือพอดีว่าเอ่อได้ไปอ่านหนังสือได้ไปอ่านหนังสือแล้วเขาก็แบบเป็นหนังสือของผู้ป่วยมะเร็งอืม แล้วด้วยความที่พอถามพ่อแม่เฮ้ยคุณตาอะไรเป็นอะไรมั่งเขาก็บอกว่าเนี่ยเสียไปอาจจะเป็นมะเร็งนะแบบนั้นแบบนี้เฮ้ยทำไมทำไมแล้วทำไมเวลาแล้วเรายิ่งอ่านไปเรื่อยๆมันก็มีแบบคีโม side effect เยอะมากผลข้างเคียงเยอะมากไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอคือตอนนั้นคนขี้สงสัยเราเป็นคนเรียกได้ว่าก็กวนตีนระดับหนึ่งกวนประสาทระดับหนึ่งเลยแหละถามอืมทำไมตลอดจนแบบจนคนที่เขาไม่รู้จักเราดีเขาจะว่าเราอะหาเรื่องซึ่งจริงๆเราสงสัยจริงๆว่า เฮ้ยแล้วทำไมต้องแค่คีโมเหรอแล้วตอนนั้นมันคือแบบหมอคือแบบกี่ปีมาแล้วอะ20-30ปีมาแล้วอะมันก็ไม่ได้มีออปชันอะไรมากมายทำให้เราอะอยากที่จะเป็นหนึ่งในทีมคนหนึ่งที่แบบใหญ่โตมโหฬารหรือว่าโด่งดังหรือสร้างชื่อเสียงให้คนไทยและไอ้นั้นน่ะมันไม่สำคัญเลยแต่มันสำคัญที่ว่าฉันอยากที่จะหาวิธีรักษาหรือว่าหาออปชันรักษาให้คนไข้ได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าทำวิธีไหนก็ได้ที่เรา มีความซื่อสัตย์กับงานวิจัยต่อผลงานวิจัยของเราแล้วเราสามารถอือยื่นข้อเสนอให้เขาเพิ่มขึ้นว่าต่อให้คุณทำมาแล้วคุณแบบไม่ได้ response ต่อการรักษามาคุณมีอันนี้ออปชันเพิ่มอีกอันหนึ่งหรือว่าคุณมีออปชันเพิ่มขึ้นแบบเนี้ยแล้วมันทำให้คือมันทำให้คุณมีชีวิตเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยยาวขึ้นสักหน่อยได้อยู่กับคนที่รักมากขึ้นอีกสักหน่อยนั่นคือสิ่งที่หมายจะดีใจที่สุดเลยอืม ก็คิดอย่างงั้นอืมก็เลยมาทางนี้ก็เลยมาทางเป็น Cancer Immunotherapy ที่ไม่ใช่ Cancer Treatment ด้วยเป็น Immunotherapy อืม ทำไม Immunotherapy เลือกเป็น Immunotherapy ทำไมไม่เลือกสายอื่นเพราะมันมีโอมีตั้งแต่เคแบบเอ่อการสร้างยาขึ้นมาการเรียนรู้ว่าอืม ไอ้มะเร็งมันทำงานยังไงมันมีตั้งหลายแบบการสร้างยาหมายมองว่าคือเซลล์ปกติด้วยเซลล์ mechanism ของเซลล์ไม่ว่าจะเป็นเซลล์แปลกปลอมหรือว่าเซลล์ปกติมันจะมีกลไกที่ overlap กันหรือเหมือนกันยาตัวหนึ่งอะมันต้องมี side effect เพราะว่ามัน inhibit เซลล์มะเร็งถูกต้องแต่มันก็ต้องมีผลต่อในเซลล์ปกติอะด้วยไม่มากก็น้อยเสมอแล้วอืมพอมาถึง immunotherapy พูดถึงตรงเนี้ยอันนี้เราก็ต้องแอบยอมรับในเรื่องของวงการโนเบลนิดหนึ่ง2019ย้อนกลับไปเมื่อปีนั้นน่ะมีอาจารย์2ท่านได้รับรางวัลโนเบลคืออาจารย์ Tasuku Honjo จากประเทศญี่ปุ่นได้รับในกรณีของcheckpoint blockade หรือ anti-PD-1 ร่วมกับอาจารย์Jim Harrison จาก Texas Anderson Cancer Center คนนั้นค้นพบ anti-CTLA4 ทำให้เปิดโลกให้กับ immunotherapy ขึ้นมาทันทีที่จริงการทำ cell treatment อันเนี้ยค่ะมันมีมานานไม่ใช่เพิ่งมีแต่มันเพิ่งมาบูมตอนว่า response มันดีแต่ตอนเนี้ยถามว่ามันดีไหมไม่พอใจนะ side effect ก็มีแล้วก็การแบบตอบรับ
การตอบสนองต่อการรักษาก็ยังไม่ได้ดีไหมไม่พอใจไหมยังอยากได้มากกว่านั้นอีกแต่อันนั้นคือใบเบิกทางเฮ้ยมันเป็นไปได้การได้รับโนเบลมันไม่ใช่แค่ politics หรือมันอะไรมันคือการทดลองหรืออะไรที่ได้ผลจริงในคนไข้เลยทำให้เราเปลี่ยนจากการที่ฉันแค่สนใจแคนเซอร์แต่ยังไม่รู้ว่าแคนเซอร์อะไรมันมีคลิกนิดหนึ่งที่เปลี่ยนมาเฮ้ยมา immunotherapy ดีกว่าแล้วตอนเนี้ยยังไม่คิดไปไหนเลยคิดที่จะทำ immunotherapy อย่างเดียวอืม อืมอืม immunotherapy เนี่ยมันมีถ้าใครที่ไม่เคยรู้จักเขาก็พยายามจะใช้พลังของภูมิต้านทานของเรานี่แหละจัดการกับมะเร็งเสียเองเอในอด้านต่างๆมันก็คือต้องมีความเข้าใจพอสมควรว่าเวลาที่เราเกิดมะเร็งขึ้นมาเนี่ยร่างกายเราไปทำยังไงกับมะเร็งตัวนั้นบ้างแล้วภูมิต้านทานต่อมะเร็งแต่ละชนิดเนี่ยไม่เหมือนกันเลยถูกต้องบางอย่างเนี่ยภูมิต้านทานไม่มีผลกับมะเร็งเท่าไรบางอย่างมีผลเยอะอืมเนี่ยแหละที่เราจะได้เห็นนะครับ ส่วนที่คุณไหมทำเนี่ยก็เห็นว่าทำเกี่ยวกับ Leukemia ใช่ไหมใช่ค่ะอืม ทำไมต้องเป็น Leukemia ด้วยไม่เอามะเร็งเต้านมมะเร็งสมองมะเร็งอะไรอย่างอื่นอย่างเงี้ยเหรอโอ๊ยคำถามหมอนี่คือเป็นรีวิวเวอร์ได้เลยคือแบบชอบเหมือนโดนอินเทอร์วิวเออทำไมถึงเป็นแบบเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเอ่มันก็เป็น leukemia วนเวียนอยู่ในเลือดเนาะอยู่ใน blood circulation แล้วก็คือถ้าเป็น solid tumor อะถามว่าทั้ง2อย่างมันมีความยากความง่ายในการ treatment เดี๋ยวขออธิบายให้ฟังก่อนคนที่ค่ะฟังไม่รู้เรื่องนะโอเคLeukemia เนี่ยมันเป็นมะเร็งที่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอืมแล้วมันจะอยู่ในเลือดอืมนะเคยได้ดูหนังเกาหลีไหมที่แบบนางเอกเป็น Leukemia ตายนั่นใช่แหละไอ้อืมมะเร็งเนี่ยแหละ อืม Leukemia นะครับคนไทยก็เป็นกันฝรั่งก็เป็นกันนะครับส่วนที่บอกว่า Solid Organ Tumor หรือ Solid Tumor นั่นก็คือมะเร็งที่มันเป็นก้อนแข็งแล้วจะเป็นตามอวัยวะต่างๆเช่นมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งตับมะเร็งสมองมะเร็งไตอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้คือ Solid Tumor ถ้าเป็นแบบมะเร็งเลือดเนี่ยเลือดเป็นของเหลวเราเรียกว่า Liquid Tumor แต่ว่าไม่มีใครเรียกว่า Liquid Tumor หรอกมันก็เรียกเป็นตัวของมันไปเลยคือแบบเป็นมะเร็ง Leukemia อะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมมะเร็งเม็ดเลือดขาวมีหลายแบบ แบบแรกก็คือ Leukemia มีทั้งแบบ Acute กับ Chronic หมายความว่าเป็นแบบฉับพลันอาการเยอะแล้วก็ตายเลยกับแบบ Chronic คือมันเป็นแบบเรื้อรังได้พวกนี้ก็อยู่กับเราไปนานๆอะบางทีก็อยู่ไปตลอดชีวิตก็ยังไม่หายเลยแต่ว่ามันมียาดีหรืออืมอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นพวกมะเร็งเม็ดเลือดขาวบางอย่างคือเม็ดเลือดขาวมันไม่ได้มีชนิดเดียวนะมันมีหลายชนิดขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นมะเร็งของเม็ดเลือดขาวชนิดไหนอืมเออ แล้วเรื่องพวกนี้น่าจะวุ่นวายมากพอสมควรเลยเราอนี่แหละ ธิบายแค่นี้ที่เหลือคุณใหม่เล่าต่อก็อาก็นั่นแหละค่ะก็ตามที่คุณหมออธิบายก็คือว่าไอ้เจ้ามะเร็ง leukemia เนี่ยมันวนเวียนไปมันไม่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเป็น solid tumor อะมันสามารถ1ผ่าตัดออกไปได้ก่อนแต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวใหม่จะเล่าให้ฟังตอนหลังว่ามันมีข้อยากว่าทำไมพวก CAR-T CAR-NK อะมันไม่เวิร์กใน solid tumor แต่ว่ามันเวิร์กกับ hematologic malignancy บางอย่างแล้วทำไมหลังจากนั้นมันกลายมาเป็นไม่เวิร์กอีกแล้วอืม คือคือจุดนั้นน่ะทำให้เรารู้สึกเรามองว่ามันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ง่ายมันมีความยากแล้วตอนนี้ที่ทำก็คือเป็น B-cell malignancy เริ่มมาจาก primary effusion lymphoma ที่ทำที่ญี่ปุ่นก่อนอันนั้นเป็นตัวแรกเลยตัวเบิกทางที่ไม่ได้ทำ solid tumor อืมแล้วทีเนี้ยมะเร็งตัวนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่ rare มากๆเกิดในคนไข้ที่แบบเป็น HIV หรือเป็นพวก immunocompromised เป็นพวกที่อืมแบบมีภูมิคุ้มกันบกพร่องเฮ้ยเราก็นึกแล้วภูมิคุ้มกันบกพร่องนี่ก็แย่แล้วนะแล้วยังเป็นมะเร็งเข้าไปอีกอะเฮ้ยน่าสงสารมากเลยแล้วแบบพอมาดูอ้าวคือแบบ resistant to แบบ resistant ต่อchemotherapy เฮ้ยดื้อยาดื้อดื้อมากตัวนี้คีโมใช่แล้วพอเราไปดู survival rate 6 เดือนหรือไม่ก็น้อยกว่านั้นอุ๊ย แล้วถ้าเกิดเป็นขึ้นมานี่ยูบอกคนไข้ยังไงคนไข้แบบอุ๊ยฉันแบบมีอยู่อีก6เดือนแล้วคือมันไม่สามารถอยู่ได้อีกยาวไกลกว่านั้นน่ะเรารู้สึกว่านั่นคือจุดแรกที่ไม่ได้สนใจตอนแรกเลยที่จะทำ Solid Tumor หันมาทำอันนี้แล้วตอนเนี้ยก็ยังทำตัวเนี้ยอยู่อะค่ะที่ญี่ปุ่นแต่ว่าพอมาที่ Dana-Farber หรือที่ Boston เนี่ยก็ชิฟต์ไปอีกแขนงหนึ่งคือมีเพิ่มเป็น Childhood Cancer คือมะเร็งในเด็ก น่าสงสารอีกเหมือนกันคือแบบเป็นแบบ B-cell acute lymphoblastic leukemia แล้วแบบเวลาเด็กมานี่คือแบบเขาก็คิ้วมันเป็นแบบฉับพลันมาแล้วคือต้องรีบ treat เลยแล้วเวลาเราเจาะเลือดมาเพื่อที่จะเอาแซมเปิลอะมาทำ lab อะเราจะได้แค่แบบ1 เลือดนิด ml เดียวไงนิดเออเดียวคือแบบหรือ 1.5 ml คือพ่อแม่เขานี่คือก็หน้าตาดิแบบอย่ามาแบบเจาะเยอะคือลูกเขาก็ suffer คือแบบ
ทรมานแบบมีความเจ็บป่วยมากพออยู่แล้วไอ้เราก็ไม่เป็นไรค่ะเท่านั้นเราจะแบบทำให้ดีที่สุดเพื่อที่หาทางแบบวิจัยเพื่อแบบเอาแซมเปิลตรงเนี้ยมาปูทางในการผลิตวิธีการรักษาในอนาคตให้ได้เราก็เลยรู้สึกว่าชอบทำอะไรที่มันไม่ง่ายหรือชอบทำอะไรที่มันยากและชอบทำอะไรที่คนทำน้อยกันเพราะว่าไอ้ Main Street Main Road อะเดิน CAR-T ตอนนี้คนทำเยอะมากค่ะ เรารู้สึกว่าเราไม่เป็นห่วงเท่าไรเพราะว่ามีนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเลยระดับโลกก็มีที่ทำอยู่ตรงนั้นน่ะเฮ้ยแต่ไอ้โรคที่มัน rare ๆแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีใครทำแล้วบริษัทยาก็ไม่ค่อยจะสนใจที่จะมาลงทุนมัน rare มันไม่ค่อยได้กำไรในการผลิตยาหรืออะไรเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ผลิตมาขายได้เท่าไรเองเพราะว่าคนไข้มีไม่เท่าไรอย่างเงี้ยแต่เราจะทำจุดเนี้ยให้มันเป็นความจริงขึ้นมาตอนเนี้ยมันอาจจะดูเพลินหรือมันอาจจะดูแบบอีกยาวไกลแต่ใหม่ไม่หยุดหรอกเดี๋ยวใหม่ทำต่ออืม ดีแล้วแหละอันนี้อธิบายย้อนหลังให้ฟังถ้าสำหรับคนที่ไม่รู้จักว่า primary effusion lymphoma คืออะไรนะมันเป็นมะเร็งที่อยู่ในเยื่อบุนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเยื่อบุอยู่ช่องปอดกับช่องท้องอืมไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีเซลล์แล้วก็มันกลายเป็นมะเร็ง lymphoma เนี่ยจริงๆคือมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแต่ไอ้ต่อมน้ำเหลืองที่เราคิดเนี่ยมันไม่ใช่มันเป็นต่อมเป็นกลมๆเป็นอย่างเงี้ยคือไอ้ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันอยู่ได้ทุกที่ในร่างกายนี่แหละในปอดก็มีต่อมน้ำเหลืองในเนื้อปอดก็มีในตับก็มี หรืออะไรอืมพวกนี้มันก็จะมีซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆในเยื่อบุที่มันอยู่ภายในทรวงอกของเรากับในช่องท้องก็มีและไอ้พวกเนี้ยมันสามารถกลายไปเป็นมะเร็งได้แต่โอกาสที่มันเป็นมะเร็งได้เนี่ยยากมากๆเลยอืคือมต้องแบบอย่างที่คุณหมายว่าภูมิต้านทานเราต้องอ่อนแอมากจริงๆมันถึงจะกลายเป็นแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งคือมันต้องมีการติดเชื้อตัวหนึ่งชื่อว่าHuman Herpesvirus ชนิดที่8หรือ Kaposi sarcoma virus ซึ่งตัวเนี้ยมันทำให้เกิดมะเร็งได้3แบบตัวหนึ่งคือ Kaposi sarcoma อีกตัวหนึ่งคือ primary effusion lymphoma และตัวสุดท้ายคือ multicentric Castleman ซึ่งจะเจอในคนที่เป็นเอดส์เยอะๆอย่างเงี้ยนะครับก็มันจะกลายไปเป็นตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้คำถามต่อมาเวลาคนเจอไอ้มะเร็งในเนี้ยเขาก็จะบอกว่าอ้าวในเมื่อมันเกิดจากไวรัสทำไมเราไม่ไปฆ่าไวรัสเลยอะไม่ได้ครับเหตุผลเพราะว่าไวรัสมันไปเปลี่ยนแปลงดีเอ็นเอของเซลล์นั้นไปเรียบร้อยแล้วการไปฆ่ามันก็ไม่ทำให้ดีเอ็นเอมันกลับมาเหมือนเดิมนั่นเป็นเหตุผลที่ว่า ต่อให้คุณมีไวรัส100,000 ล้านตัวซ่อนอยู่ในร่างกายคุณไปทำอะไรกับมันมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นอยู่ดีนะไอ้ไวรัสพวกนี้ไม่ได้ตายยากนะมันมียาฆ่าเชื้อมันเหมือนกันนะแต่ฆ่าไปแล้วมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนั่นคือเหตุผลต้องในการนะทดลองก็มีค่ะที่มาที่ไปของไอ้การทดลอง in vitro หรือในหลอดทดลองคือเขาก็มีคำถามแบบนี้แหละคุณหมอตอนที่ไอ้โรคนี้มันเพิ่งเกิดว่าเฮ้ยทำไมไม่ใช้ยาต้านไวรัสลองไปแล้วมันไม่อือฮึเวิร์กค่ะอืมใช่อืม หมาปวดอึ ไม่เป็นไรเราไล่เข้าห้องน้ำก็ได้ถ้าหมอไม่มาย อ๋อเราเปิดให้เขาออกไปอึเองแล้วโอเคอุ๊ย Rosy เอออะตกมากเลยเนี่ยจเนี่ยบแล้วเดี๋ยวมันก็อยากเข้าเดี๋ยวมันก็อยากออกมันจะมามองหน้าเราเขี่ยๆแป๊บหนึ่งบอกไปอึแล้วอะไรเงี้ย ไม่ใช่มันบ่นไหมเหรอยายป้านี่อะไรเนี่ยพูดอะไรเออเยอะแยะนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันเอก็อนี่แหละเนาะคือมันก็มีเหตุผลเหมือนกันทีนี้อย่าง Leukemia ที่คุณไหมดูแลเนี่ยมันมีหลากหลายชนิดแต่ชนิดที่เราไม่ค่อยชอบกันเนี่ยคือชนิดที่มันเป็นฉับพลันเนาะอืมซึ่งมันจะเป็นตอนไหนก็ได้บางคนเนี่ยที่ผมเคยเล่าไปแล้วว่าถ้าในเด็กเนี่ยนะครับบางคนมาด้วยแบบมีไข้สูงๆแล้วหาอะไรไม่เจอเนี่ย Leukemia ก็เป็นอันดับหนึ่งนะอีกอันหนึ่งคือปวดขาอันนี้เจอบ่อยเลยอืปวดกระดูกที่มขาอืปวดได้มยังไงก็ไม่รู้แล้ว ดังนั้นผมเลยบอกว่าถ้าเด็กแล้วปวดขาเนี่ยไม่ว่าเขาจะไปออกกำลังกายไปเล่นอะไรมาถ้าเขาร้องไห้บ่นปวดขาเนี่ยไปหาหมอเลยอืเพราะว่าไม่ใช่โรคมปกติแน่ๆแล้วล่ะมันอืไม่ใช่แบบมโรคที่แบบเฮ้ยกินยาแก้ปวดอยู่บ้านเหมือนผู้ใหญ่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับดังนั้นใช่อันนี้ก็เด็กไม่ควรนี่ก็แนะนำนะครับอืทีนี้ ม Leukemia อะใน Acute เนี่ยมันก็มีหลากหลายชนิดอีกเหมือนกันมันแบ่งย่อยเป็นมหาศาลอืมมันจะมีที่เกิดจากกลุ่มที่เราเรียกว่า Lymphocyte กับกลุ่มที่ค่ะไม่ใช่ Lymphocyte อือามถ้ากลุ่มที่เรียกว่า Lymphocyte เนี่ยมันก็มีแยกย่อยไปเป็นหลากหลายชนิดแต่อืมขอแบ่งให้มันเป็นง่ายๆแค่2อันแล้วกันเพราะว่าโอไม่งั้นเนี่ยเคค่ะรับรองว่าเราไม่งั้นได้แบบงงเต๊กแน่นอนเนาะเอาง่ายๆเออ ค่ะวันเนี้ยถ้าเป็นถ้าเป็นไม่ใช่ Lymphocyte จะเรียกว่า Myeloid Leukemia Acute Myeloid Leukemia ก็มี7แบบนะอืมถ้า ALL เนี่ย2-3แบบอย่างมากนะเท่านั้นเองแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีย่อยไปอีกนะอืมเอาเป็นว่าเรารู้จัก Leukemia ประมาณเท่านี้เลยดีกว่าค่ะทีนี้เราอยากจะมาเข้าเรื่องแล้วว่า โอ NK เคเซลล์ของเราเนี่ยไอ้เซลล์เนี่ยมันมาจากไหนมันมายังไงเพราะว่าตอนที่เราเรียนชีววิทยาอืมไม่เห็นมีใครพูดถึง NK เซลล์เลยอะ มันก็อ๋อพูดถึงเซลล์แต่อย่างอื่นอย่างเดียวแล้ว NK Sense มันมาตรงไหนทำไมมันไม่อยู่ในหนังสือชีววิทยาของเราใช่ได้
ตอนมัธยมสมัยใหม่นะสมัยนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กสมัยนี้เรียนไหมแต่ตอนนั้นน่ะคือหมายเกิดเดี๋ยวแอบบอกทุกคนหมาย1986ตอนนั้นชีววิทยามปลายยังไม่ได้รู้จัก NK Cell เออทีเนี้ยจะเล่าให้ฟังว่าเราเอายังไงดีอะคุณหมอในร่างกายเราอะมันจะมีแบบถ้าพูดภาษาแบบง่ายๆก็จะมีเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเนาะอืมทีเนี้ยไอ้เจ้าเม็ดเลือดแดงมันก็แบบมีหน้าที่แบบมีฮีโมโกลบินส่งออกซิเจนไปตามส่วนต่างๆของร่างกายตามที่เราเรียนมาอืมเม็ดเลือดขาวปุ๊บแบ่งได้หลายแบบแล้วก็ NK อะคือหนึ่งในเม็ดเลือดขาวหลายชนิดเลยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆก็พอว่ามันมีชนิดไหนบ้างคือเม็ดเลือดขาวในร่างกายเรามันก็เรียกได้ว่าแบ่งเป็น2แบบเหมือนคุณหมอบอกง่ายๆ lymphocyte แล้วก็อ่า myeloid ทีเนี้ยทีเนี้ย NK cell มันเป็นหนึ่งในนั้น NK cell มันคือเซลล์ที่อยู่ในภูมิต้านทานของเราคือพอพูดถึงเม็ดเลือดขาวปุ๊บเราจะรู้จักเขาในแบบเซลล์ที่ป้องกันการติดเชื้อเซลล์ที่ป้องกันหรือต่อต้านสิ่งแปลกปลอมตอนที่เราเรียนเราก็จะรู้จักแค่นั้นเราไม่ได้ลึก เรามี B cell เรามี T cell ในระบบภูมิคุ้มกันที่เป็น lymphocyte NK cell ก็เป็น lymphocyte เหมือนกันมนุษย์เราในโลกนี้เรารู้จัก T cell B cell เรารู้จัก T cell ก่อนที่เราจะรู้จัก NK cell ถามว่า NK cell เกิดเมื่อไรวันที่เราตั้งชื่อให้ NK cell ปีนั้นปี1975ปี1975คือตอนนั้นน่ะเรารู้จัก T cell แล้วตอนนั้นหมออยู่ไหนไหมยังไม่เกิดหมอก็ยังไม่เกิดยังไม่ ยังไม่เกิดเลยเนาะตอนนั้นคือแบบมนุษย์เราอะรู้จักระบบภูมิคุ้มกันแล้วว่าเรามีอะไรสักอย่างในร่างกายเราที่ต่อต้านสิ่งแปลกปลอมแล้วเรารู้จัก T cell กันแล้วทีเนี้ย T cell รู้สึกจะประมาณ1960ถ้าจำไม่ผิดนะคะประมาณนั้นในช่วงเวลานั้นทีเนี้ยเขาก็มีนักวิทยาศาสตร์แบบถ้าไม่ใช่จำไม่ผิดสิที่สวีเดน Karolinska เขากำลังทำการทดลองเกี่ยวกับพวกแบบเอา T cell ออกมาแล้วก็ฆ่า tumor cell ทีเนี้ย บังเอิญเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแบบทำไมมันมีแบ็กกราวนด์มันมี noise การฆ่าที่แบบไม่จำเพาะเจาะจงเดี๋ยวอธิบายทีหลังว่า T cell กับ NK cell ฆ่าต่างกันยังไงฆ่าเซลล์แปลกปลอมต่างกันยังไงทีเนี้ยเขาก็คาดหวังว่าเฮ้ยเราจะได้ผลที่มันเคลียร์กว่านี้แต่ว่าคอนโทรลของเขาอะคือไอ้ตัวที่มันมีแบ็กกราวนด์อยู่มันมีเซลล์อะไรในนั้นน่ะตัวหนึ่งหรือว่ามันมีเซลล์ชนิดหนึ่งที่ฆ่าสิ่งแปลกปลอมได้แบบไม่จำเพาะเจาะจงทำให้แบ็กกราวนด์มันสูง ไอ้นั่นคืออะไรตอนนั้นคือประมาณปี1973ถึง1974อันนั้นที่สวีเดนเกิดที่สวีเดนเสร็จแล้วทีนี้เขาก็ทำการทดลองต่อมาตั้งชื่อมันว่า Natural Killer Cell หรือ NK Cell นั่นคือปี1975ที่ NK Cell ได้ชื่อขึ้นมาแรกเพราะว่ามันฆ่าแบบไม่จำเพาะเจาะจงไม่ specific แล้วก็มันเป็นภูมิคุ้มกันที่เราจัดว่าอยู่ใน innate immunity หรือภูมิคุ้มกันที่มีมาแล้วตั้งแต่เกิดทุกคนมีไม่ต้องไปสอนมันฆ่าเองมันเจอสิ่งแปลกปลอมปุ๊บมันฆ่าเลย แตกต่างจากการฆ่าของ T cell อะค่ะเขาก็เลยตั้งชื่อว่า Natural Killer Cell นั่นคือที่มาของ NK cell และจากวันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วนะคะ1975 49 50ปีแล้วใช่เราผ่าน evolution ของ NK cell assay หรือการทดลองหรือการใช้ NK cell therapy หรือการดึงศักยภาพของ NK cell ในการต่อต้านสิ่งแปลกปลอมในร่างกายมาได้จนถึงจุดๆหนึ่งที่มี progress หรือมีการพัฒนามากขึ้นแต่ยังไม่ได้เป็นที่น่าพอใจค่ะนั่นคือที่มาของ NK cell อืมอันนี้ดีเลยรู้จากที่มาที่ไปถ้าใครไม่เคยรู้ก็ได้รู้วันนี้นี่แหละครับของ NK Cell มันก็มีเรื่องเยอะคือเราเคยเล่าในในช่องเราไปแล้วหลายรอบแล้วว่าระบบภูมิต้านทานของเรามันมีแบบ innate ก็คือมีตั้งแต่กำเนิดไอ้พวกเนี้ยไม่จำเพาะคือมีเชื้อโรคเข้ามาก็จัดการได้ทันทีโดยที่เราไม่ต้องไปสั่งมันนะมันรู้หน้าที่ของมันเองกับอีกแบบหนึ่งก็ adaptive ไอ้พวกนี้นี่คือมันเหมือนสไนเปอร์อะคือเราต้องไปบอกมันก่อนให้มันไปยิงใครสักคนแล้วมันมีความจำเพาะมากมันจะไม่อืได้แบบยิงมมั่วซั่วอย่างเงี้ยซึ่งอืมแต่ละระบบมันก็เสริมซึ่งกันและกันทีนี้บางคนแบบตอนเรียนผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะไอ้ innate immunity เนี่ยมันแบบดูมันดูมันไม่ค่อยแกร่งเลยนะมันแบบมีใครก็เข้าไปลุยมันเหมือนคนที่ไม่มีมันสมองอะเจอใครก็ลุยแหลกแล้วต้องพอพอลุยชนะเราก็จบแค่นั้นแต่บางทีมันไม่ชนะไงไม่ชนะก็ต้องไปคุยกับ ข้างบนแล้วบอกให้ส่งคนมายิงในหัวคนพวกนี้ทีสิอะไรเงี้ยใช่แต่ทีเนี้ยปัญหาก็คือในเมื่อเซลล์ของ innate เนี่ยมันเหมือนคนไม่ค่อยมีสมองขนาดนั้นแต่มันเก่งนะมันเก่งพอสมันเก่งมควรเลยนะมันเก่อืมงนะแต่เราทำยังไงให้มันฉลาดมากขึ้นเนี่ยอันเนี้ยคือเหตุผลที่เราต้องมาคุยกันในวันนี้ว่าเราถูกต้องทำยังไงให้มันฉลาดมากขึ้นคือถ้าคุณมีความสามารถแบบเจ๋งมากแล้วคุณฉลาดมากขึ้นด้วยเนี่ยมันต้องเก่งมากขึ้นถูกเปล่าอือฮึเมื่อเทียบกับ adaptive ซึ่งแบบ
เอ๊ะกว่ามันจะออกมาทำงานบอกเฮ้ยพวกนี้ออกไปก่อนเลยข้าพเจ้านอนกินขนมเล่นอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบช้าไปก็ได้เพราะ Adaptive กว่ามันจะทำงานก็โน่น2อาทิตย์มันไม่ใช่แบบโอ๊ะเชื้อโรคเข้ามาข้าพเจ้าไปจัดการใช่เลยมันต้องไปคุยอาไปตั้งค่ากันก่อนแต่ NK Cell พวกเนี้ยไปเลยฉันแบบคือฟังดูแล้วดูเหมือนเป็นคนที่มีอารมณ์มีแต่อารมณ์ในการเฮ้ยมาดิมาอะไรแบบเนี้ยค่ะอาไม่อืม ได้ไม่ต้องเตรียมตัวอะใช้งานได้เลยเออทีนี้สำหรับคนที่เรียนสายวิทย์ก็จะรู้ว่าอีกอย่างหนึ่งคือ T cell เนี่ยมันมีหลาย T cell อืมมันมีแยกย่อยไปหลายชนิดซึ่งคุณหมายก็ทำงานวิจัยตัวนี้เหมือนกันอืมT cell ที่ทำหน้าที่คล้ายกับ NK cell ก็จะมีตัวที่เรียกว่าบางคนก็เรียก killer T cell ใช่ แล้วตัวนี้ Cytotoxic ภาษาอีเอสานหรือ cytotoxic T cell บางคนก็เรียก killer แต่ว่าผมเรียก cytotoxic T cell หรือ อืม CD8 T cell ใช่ตัวเนี้ยมันก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันแต่ว่ามันมีความจำเพาะเจาะจงกับเซลล์เป้าหมายค่อนข้างที่จะมากก็คือมันต้องไปจับกับตัวรับตัวหนึ่งซึ่งถูกต้องเราก็เคยพูดในช่องเราไปแล้วเหมือนกันมันคืออุ๊ยพอหมอตัวรับที่พูดอาตัวรับที่ชื่อว่า HLA Class 1หรือ อา MHC Class 1ไอ้ตัวนี้แหละนะคือมันเป็นตัวที่บ่งบอกว่าคนเราแตกต่างจากอีกคนหนึ่งยังไงถ้า อืม MSC หน้าตาไม่เหมือนกันเนี่ยคนเรามันไม่เหมือนกันแล้วอืแล้วก็มผมเคยเล่าไว้ในช่องแล้วเหมือนกันว่าคนเรามักจะชอบคนอีกคนหนึ่งซึ่งมี HLA ที่ไม่เหมือนกันเออจริงอืมอันเนี้ยเจ๋งคืออืไม่มีมไม่เชื่อเลยว่าไม่มีช่องไหนเขาพูดเรื่องนี้นะครับว่าเออเฮ้ยมันมีเหตุผลด้วยเหรอว่าที่เราจะชอบคนคนหนึ่งอะมันเป็นเพราะว่าความแตกต่างของตัวรับบนผิวเซลล์ ใช่ไหมอืมคนอื่นก็บอกเฮ้ยหน้าตาดีอะไรเงี้ยแต่มันไม่มันคือทุกอย่างรวมๆกันเราพยายามจะแตกต่างจากเราพยายามจะชอบคนที่มี HLA ที่ไม่เหมือนกับเราเพราะว่าการที่มี HLA ที่เหมือนกันเนี่ยมาอยู่ด้วยกันมันก็จะให้มี HLA หน้าตาแบบเดิมๆตลอดเวลาปัญอืหาของมการทำแบบนั้นก็คือถ้าวันหนึ่งมีโรคระบาดอะไรเข้ามาสักอย่างในโลกเราเนี่ยแล้วเรามี HLA หน้าตาเหมือนกันหมดเนี่ยเราตายเกลี้ยงทั้งโลกเลย ใช่เออเพราะ HOA แต่ละแบบเนี่ยมันสามารถที่จะนำเสนอพวกสิ่งแปลกปลอมได้ไม่เหมือนกันทำให้เซลล์ตอบสนองไม่เหมือนกันแต่ถ้าเซลล์เรามี HOA ที่หลากหลายเนี่ยเออมันตอบสนองต่อไข้หวัดใหญ่ไม่ค่อยดีนะแต่มันเจอโควิดแล้วมันจัดการโควิดตายเกลี้ยงเลยเนี่ยแหละดังนั้นมันต้องเป็นสาเหตุที่ทำให้โลกเรามันมี HOA ที่ไม่เหมือนกันเลยถึงจะอืมถึงจะโอเคอยู่เขาเรียก อา HOS Rejection ด้วยนะหมอคล้ายๆแบบอย่างเงี้ยค่ะถ้าเหมือน ประมาณนั้นเลยคือแบบเราต้องคือโลกเราอะมันฉลาดอย่างหนึ่งที่เรายังไม่รู้เหตุผลว่าทำไมหมอลองสังเกตไหมว่าทุกคนจะสังเกตเหมือนกันว่าเฮ้ยมันมีความหลากหลายมันมีความหลากหลายในเรื่องพันธุ์ในเรื่องของภาษาก็ได้ถ้าพูดถึงในเรื่องของสังคมวิทยาก็แตกต่างกันแล้วอืมแต่ถ้าเราอยู่กันเป็นแบบชาติพันธุ์หนึ่งเดียวเหมือนกันหมดหมายว่าไม่รอดใช่ใช่มันก็เป็นอย่างงั้นนะแต่ว่ามันก็หนักผมนะคือเวลา HOA หน้าตาไม่เหมือนกันเลยเนี่ยเวลาเราทำการปลูกถ่ายอวัยวะอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็เข้ากันไม่ได้มีแต่ต่อต้านเราต้องมาใช้ยาขนาดสูง อื มันก็เกิดปัญม หาขึ้นมาเต็มไปหมดเลยอุ๊ยอันนะนี้แหละรู้สึกว่าเฮ้ยคุยภาษาเดียวกันเจอคนคุยภาษาเดียวกันแล้วเพราะว่าถ้าหมอเออ ไม่เข้าใจคุณหมอจะรัง transplantation ไม่ได้เลยอุ๊ยหมออุ๊ยใหม่ทีเดียวประมาณนะเดี๋ยวใหมันก็ม่ลองประมาณนั้นนะครับ อืมทีนี้ในเมื่อไอ้ตัว T cell เนี่ยเราบอกแล้วว่ามันจะต้องมีเหตุผลที่ทำให้มันไปฆ่าใครสักคนหนึ่งคือมันต้องไปเจอตัวประหลาดแล้วจับหน้าใช่ตามันไม่ใช่เราแล้วจับเสร็อือจปุ๊บฆ่าทิ้งเลยอืมแล้ว NK cell ล่ะมันจะรู้ได้ไงว่าไอ้ที่อ๋อ เข้ามาเนี่ยมันเป็นตัวประหลาดมันไม่ใช่ตัวเราเองเพราะว่าอย่าลืมเซลล์ไม่มีตานะครับ ใช่เซลล์เวลาไม่มีใช่ไหมเราส่องกล้องเราเคอืมยเห็นตาของเซลล์เปล่าไม่มี ไม่มี โอ๊ยอันนี้แบบ proud to present มากนี่คือ the beauty of NK cell ความสอืมวยงามของ NK cell ที่แบบอุ๊ยดิฉันนะคะอยากจะนำเสนอมากคำถามก็คือว่า NK cell อะมันรู้ได้ยังไงว่าไอ้เนี่ยเป็นเซลล์ประหลาดไอ้เนี่ยมันไม่ปกติแล้วไอ้เนี่ยมันเป็นเซลล์ของร่างกายเราเซลล์ปกติมันคือความฉลาดของระบบภูมิคุ้มกันวิทยาว่ามันจะมีระบบในเซลล์ระบบของมันที่จะ distinguish หรือ classify ว่าไอ้เนี่ยมันติดไวรัสนะไอ้เนี่ยมันเป็นมะเร็งนะไอ้เนี่ยมันไม่ปกติส่วนอีเจ้าเนี่ยปกติอยู่อย่าฆ่าฉันนะฉันเป็นเซลล์ปกตินะอันนี้เฮ้ยเซลล์ไม่ปกติโบกไม้โบกมือเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังในประโยคถัดไปว่าหลังจากที่มันติดเชื้อเซลล์มันกลายเป็นเซลล์ไม่ปกติมันจะมีการโบกไม้โบกมือแล้วทำให้ NK cell อะรู้ได้อย่างไรคือ NK cell มันจะมีกลไกในการทำงานของมันจริงๆแล้ว NK cell มีกลไกในการฆ่าเซลล์แปลกปลอมอยู่3วิธี วิธีที่1เขาเรียกว่าmissing cell mechanism วิอือฮึธีที่2คือ
induced self mechanism วิธีที่3คือ ADCC หรือ antibody dependent cell cytotoxicity แต่ว่าเดี๋ยวอธิบาย2อย่างแรกก่อนหรืออธิบายเป็นภาษาง่ายๆก็ได้ว่าเซลล์ที่มันมีการติดเชื้อไวรัสเข้าไปเนี่ยเวลาเราแบบจินตนาการใช่ไหมแบบเฮ้ยมันมีเซลล์นะมันมีเซลล์อยู่1เซลล์นะ1เซลล์พอไม่ต้องจินตนาการมากเดี๋ยวงง1เซลล์พอเสร็จแล้วทีเนี้ยมันมีไวรัสเข้ามาไวรัสติดเชื้อไวรัสเข้ามาติดในเซลล์เนี้ยหรือเซลล์นี้มันมีการเปลี่ยนแปลง DNA บ้าบอคอแตกกลายเป็นเซลล์มะเร็งมันจะไม่เหมือนกับเซลล์ปกติที่ฉันอยู่สวยๆของฉันไอ้เซลล์พวกเนี้ยมันจะมีการแสดงมันจะมีการนำเสนอ หมอมันเริ่มยากแล้วอะมันมีการ express antigen อยู่บนไอ้โมเลกุลหนึ่งที่เรียกว่า MSC Class I คืออยากจะบอกว่าทุกเซลล์ในร่างกายของเรามีการแสดงออกมีการ express MSC Class I หรือ Major Histocompatibility Complex Class I เซลล์เนี้ยไอ้โมเลกุลเนี้ยมันจะนำเสนอแอนติเจนหรือเป็นส่วนหนึ่งของโปรตีนในเซลล์อันนั้นแล้วก็ถ้าเป็นเซลล์ปกติมันก็จะนำเสนอไอ้โปรตีนส่วนหนึ่งของเซลล์ที่ปกติแต่ถ้าเซลอือฮึล์ที่ไม่ปกติปุ๊บอะ มันจะแสดงออกเป็นแบบไม่ปกติ มันก็อารมณ์เหมือนฉันโบกไม้โบกมือฉันชูธงแบบสีไม่ปกติอะแล้ว NK cell มันจะ detect ได้ว่าเฮ้ยไอ้เซลล์นี้นะมันมีธงประหลาดอยู่อะทีเนี้ย NK cell ฆ่าเซลล์ไม่ปกติได้อย่างไรมันมีการชั่งน้ำหนักเกิดขึ้นของ inhibitory receptor และ activating receptor ให้นึอือฮึกถึงอะไรอะตาชั่งนั้นน่ะนั่นจะเป็น classical NK cell เลยอะเวลาเราเรียนคลาสเนี้ยมันจะเป็นด้านหนึ่งเป็นอะไรก็ตามเป็นโมเลกุลที่ทำให้ NK cell เกิดการกระตุ้นเกิดการ activate เกิดการหลั่งสารในการฆ่าอีกด้านหนึ่งเป็นโมเลกุลที่ยับยั้ง NK cell แล้วไอ้2ด้านเนี้ยด้านไหนหนักกว่า NK cell จะไปด้านนั้นนั่นคือกลไกการทำงานของ NK cell ทีเนี้ยพอมันเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมีธงไอ้เนี่ยมันโบกไม้โบกมือว่าฉันมีแอนติเจนหรือฉันมีโปรตีนที่ไม่ปกติอยู่นะทำให้โมเลกุลของไอ้ด้านที่ activate หรือด้านที่กระตุ้น NK cell ให้ทำงานน่ะหนักกว่าด้านที่ยับยั้งมันก็เลยจะหลั่งสารที่เรียกว่า perforin และ granzyme หรือถ้าเรียกว่าก็จะเป็น cytotoxic granule หรือว่าเป็นพวกโมเลกุลในการฆ่าไปคือมันก็จะขยับเข้ามาใกล้ชิดอันนี้นะเป็น2มือนะหมอน่าจะอืมโทษนะคะทุกคนอันเนี้ยเป็นเซลล์ที่มันไม่ปกติแล้วอันเนี้ยเป็นเซลล์เป็น NK cell มันก็จะเข้ามาใกล้แล้วก็มันเข้ามาชิดแบบนี้เลยเสร็จแล้วมันก็จะหลั่งไอ้โปรตีนตัวหนึ่งอะไปเจาะรูไอ้ที่ไม่ปกติแล้วก็หลั่งสารต่างๆเข้าไปทำให้มันเกิดการตาย apoptosis หรือมีการตายแบบเกิดขึ้นด้วยนั่นคือการฆ่า NK cell และการเรียนรู้ว่าอันนี้น่ะมันเป็นเซลล์ที่ไม่ปกติอืมอันนี้ยังไม่รวมอืม กลไกการหลบหลีกภูมิคุ้มกันนะคะเอาอันนี้ก่อนเอา principle ก่อนใช่อืมอันเนี้ยรับรองได้ว่าถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนมาเรียนเนี่ยต้องงงแน่นอนตอนแรกนะใช่ไหมคือมันเป็นอย่างงี้แหละแต่ภูมิคุ้มกันมันเป็นแบบนี้เองคือถ้าเราทำบ่อยๆเดี๋ยวเราก็จะเข้าใจไปเองก็อย่างที่คุณหมายว่าปกติเนี่ยร่างกายคนเราเซลล์ทุกเซลล์จะต้องมีวิธีในการบอกภูมิคุ้มกันของเราก็คือเหมือนบอกตำรวจทหารในร่างกายเราว่าเฮ้ยเราเป็นพวกเดียวกันเราจะได้ไม่ต้องโดนฆ่าอะไรไม่งั้นเราก็แย่นะเอใช่ออืมอันนี้คือแบบปกตินะแล้วอืมวิธีในการบอกเนี่ย มันก็คือเหมือนกับคนเราถ้ามีฆ่าศึกมันแต่งตัวไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยแต่งอืตัวไม่มเหมือนกันเราก็รู้แล้วมันเนี่ยผู้ร้ายแน่นอนเลยหน้าอืตามโจรขนาดนี้นะอืมใช่ไหมเซลล์เราก็เหมือนกันมันก็ต้องแต่งตัวเหมือนกันแล้วทำยังไงให้มันแต่งตัวแล้วเหมือนกันได้มันก็คือต้องแบบเราต้องผลิตอะไรสักอย่างในตัวเราขึ้นมาเราไปแปะไว้บนหัวเซลล์อย่างเงี้ยซึ่งไอ้ตัวที่ไปแปะไว้ข้างบนเนี่ยเราเรียกว่า MSC นะ MSC Class 1เนี่ยมันมีหน้าที่ในการเอาโปรตีนที่อยู่ในเซลล์เราที่ย่อยมาเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยไปแปะบนตัวมัน โปรตีนเหล่านี้นะก็จะเป็นโปรตีนที่มันเกี่ยวข้องกับการสร้างอะไรสักอย่างในเซลล์เรานี่แหละแล้วไปแปะข้างบนถ้าแบบเนี้ยเซลล์ทุกเซลล์จะรู้แล้วเนี่ยเซลล์ตัวเองไม่ต้องยุ่งมันหรอกแต่เมื่อไหร่ที่มันมีโปรตีนหน้าตาประหลาดหน้าตาประหลาดในที่นี้ก็คือมันกลายไปเป็นมะเร็งแล้วอะไรเงี้ยมันสร้างโปรตีนที่ปกติมันไม่สร้างหรือมันสร้างเยอะเกินไปหรือบางทีมันเป็นไวรัสอะไรอย่างเงี้ยแบบไวรัสหน้าตามันไม่ใช่ร่างกายเราอย่างเงี้ยเราไม่เคยเห็นมันมาก่อนอันเนี้ยแหละที่ทำให้มันบอกได้ว่าเซลล์เนี่ยไม่ใช่ของเราแล้ว NK เซลล์มันก็จะตามจัดการแต่แน่นอนก็คุณใหม่ก็พูดไปอีกชั้นหนึ่งเหมือนกันว่าเฮ้ยมันต้องมีการแบบชั่งน้ำหนักว่าไอ้เนี่ยอืมมันมากมายพอเพียงที่จะกระตุ้นให้ NK เซลล์มันจัดการหรือเปล่าเนาะใช่คือบางคนคือบางคนแบบแน่นอนว่าเราแต่งตัวชุดทหารทุกชุดมันก็ไม่เหมือนกันอืมมันอาจจะมีบางคนเสื้อตรงนี้ขาดตรงนี้สีตกตรงนั้นอะไรบ้างถ้าเกิดว่าเราเห็นแค่ว่าเฮ้ยสีตกก็ยิงมันทิ้งเลยก็อาจจะยิงพวกเดียวกันเองก็ได้ถูกเปล่า อืมอืมถ้า NK cell มันก็เลยต้องแบบมีวิธีในการคิดของมันว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเสื้อสีตกไปนิดหนึ่งนะ
มันก็ยังเป็นอาหารเรานั่นแหละไม่ต้องทำอะไรมันปล่อยไว้งั้นแหละอืเออมๆๆช่างมันก็ได้แต่ถ้าเกิดบังเอิญมึงตกมากไอ้นี้แสดงว่ามันอาจจะไปฆ่าทหารของเราเอาเสื้อไปทำอะไรมาก็ไม่รู้แล้วเอามาใส่หน้าตามันไม่ใช่ทหารเรายิงมันทิ้งดีกว่า อืมมันมีการหลบหลีกการหลอกภูมิคุ้มกันไอ้เซลอาล์มะเร็งใช่มักจะพวกเนี้ยมันแบบบางทีนะบางทีมันจะคือไอ้ MSC Class I โมเลกุลที่เรากำลังพูดถึงตรงเนี้ยมันจะจำเพาะเจาะจงกับเมื่อกี้คุณหมอพูดถึง Cytotoxic T cell หรือ CD8 ที่จริงมันทำมาเพื่อให้เป็น target หรือเป็นเป้าหมายหลักของ T cell ในการที่จะปราบไอ้เซลล์ตรงเนี้ยเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ T cell มันก็ใช้เวลานานกว่าเนาะในการอืมเริ่มตั้งท่าในการแบบเตรียมรบเตรียมอะไรของมันแบบเนี้ยทีเนี้ยเซลล์มะเร็งหรือว่าเซลล์ที่ผิดปกติอะบางทีมันจะมีการลดการแสดงออกของ MSC Class I Molecule เออแอบอุ๊ยคือแบบเฮ้ย NK cell มาแล้วนะถ้าเรายังมีไอ้โมเลกุลยังมีไอ้หมวกไอ้ตรงเนี้ยอยู่เฮ้ยเดี๋ยว NK cell มาฆ่าเราไม่ได้เราแอบอย่างเงี้ยแต่ ทำ NK Cell มันรู้ ใช่ NK cell มันรู้เลยหลบ T cell พูดผิดเลยเห็นไหมคือแบบมันก็จะหลบ T cell แล้วแต่ทีเนี้ยมันจะทำให้มันยังสามารถที่จะถูก NK cell ฆ่าได้นั่นก็คือแบบอา ความสวยงามของ NK cell เกือบพูดผิดแล้วนะหมอไอ้ไหมแบบหมอทันแบบเออเรามาสายเดียวกันเราเข้าใจซึ่งกันและกันแต่ว่าก็ก็ตัดได้นี่แหละก็อย่างที่คุณหมายว่านะสมัยที่เราเรียนแค่อ่าตอนเรียนคณะแพทย์ก็ได้เขาจะเรียน NK Cell ไม่ค่อยเยอะเรียนกันนิดเดียวมากเลยคือเหมือนไม่ค่อยได้พูดถึงมันมากเท่าไรอะรู้แค่ว่ามันก็เอาไว้ฆ่าโน่นฆ่านี่แต่ว่ามีรายละเอียดเยอะมากอย่าง MSC ที่คุณหมายว่าเนี่ยมันก็เป็นโปรตีนซึ่งมันมีในเซลล์ที่มันมีนิวเคลียสทุกเซลล์ในร่างกายเราเพราะฉะนั้นมันมีเซลล์เดียวที่ไม่มี MSC ก็คือเม็ดเลือดแดงตอนแก่แล้ว ใช่แล้วแค่นั้นเลยนะนอกนั้นมันมีหมดเลย มันมีเอาไว้เพื่อบอกว่าเซลล์เรามันปกติหรือเปล่า จะต้องอืมโดนจัดการไหม แล้วก็เอาไว้กระตุ้นตัว T cell ที่มันเป็น Cytotoxic T cell เพื่อมาจัดการ แต่ NK cell ก็อย่างที่ว่าคือถ้า T cell มันเฮ้ยไม่มี MSC มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ว่า NK cell เนี่ย MSC มันหายไปตัวหนึ่งก็แบบเฮ้ยคุณไม่ยอมแสดงตัวตนใช่ไหม คือปกติเขาให้ใส่ชุดทหารกันน่ะคุณไม่ใส่อะ อืมเออมันไม่ใช่ปกติแล้วอะอย่างเงี้ยมันผิดวินัยใช่เราต้องจัดการยิ่งฆ่าเลยนั่นแหละนั่นเอคือกลอแรกที่อธิบายว่ามันเขาเรียกว่า missing self อะ mechanism ฮะการฆ่าของ NK cell อันดับแรกเลยทำให้ NK cell แบบเห็นปุ๊บรู้ปั๊บไม่ใส่ชุดทหารนี่คือรู้เลยว่าเป็นเซลล์ที่ไม่ปกติอืมอาเออแล้วทีนี้ลองอันที่2ที่น่าจะอธิบายง่ายขึ้นหน่อยก็คือ ADCC อา Antibody Dependent Cell Cytotoxicity อันนี้คือแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเราต้องมีแอนติบอดีก่อนแล้วมันจึงทำให้เกิดการฆ่าขึ้นถ้าไม่มีแอนติบอดีเซลล์มันยังไม่ทำงานอันนี้เป็นอีกกลไกหนึ่งดังนั้นเราต้องประกอบไปด้วยเซลล์2ชุดหนึ่งเนี่ยสร้างแอนติบอดีไปจับกับอะไรสักอย่างแล้ว NK เซลล์มันตามมาเจอแอนติบอดีตัวนี้มันก็เหมือนกับการที่แบบเราเคยเห็นเลเซอร์ชี้เป้าเปล่าเวลาเออที่แบบเอาเลเซอร์ชี้เป้าแล้วมันมีมิสไซล์มาถล่มตรงนั้นหรือว่ามีคนเอาปืนมายิงตรงนั้นอย่างเงี้ยอ่าไอ้แอนติบอดีเนี่ยเปรียบเสมือนเลเซอร์ชี้เป้าเราชี้ไปเสร็จปุ๊บเอาล่ะ NK เซลล์มันบอกว่าตรงนั้นใช่ไหมจัดการเลยใช่เราลองๆๆอัน ให้คุณหมายเล่าสิว่ามันยังไงมันแบบนั้นเหมือนจะพูดรู้เรื่องไหมเนี่ยแล้วแบบคือแบบแอนติบอดีอะมันเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่แบบมันจะมี2ด้านให้นึกถึงตัว Y โมเลกุลมันอาจจะเหมือนตัว Y อย่างงี้แล้วอีกด้านหนึ่งด้านยาวอย่างเงี้ยค่ะไอ้ตรงเนี้ยมันจะจับกับไอ้โปรตีนที่ประหลาดหรือโปรตีนอะไรก็ได้ที่แบบมันเป็น target อะมันเป็นตัวที่จับกับโปรตีนของ target cell แล้วก็อีด้านเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น FC receptor ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยแหละมันไปจับกับหัวของ NK cell ได้อืมเพราะ NK cell มันมีที่รับตรงนั้นน่ะมันเป็นฐานที่ตั้งของแอนติบอดีอยู่แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดถ้าเกิดว่าแอนติบอดีตัวเนี้ยมันไปจับกับเช่นหรือไปจับกับไอ้สิ่งแปลกปลอมที่มันแสดงออกอยู่บนผิวเซลล์ของเซลล์มะเร็งหรือเซลล์ที่ผิดปกติทั้งหลายต่างๆด้วยความที่มันมี NK cell มันมีฐานที่รับของไอ้โมเลกุลตรงนี้อยู่ ทำให้มันเกิดการสร้างนึกถึงว่าเป็นสะพานอะเป็นสะพานแล้วมันก็จะแบบทำให้ NK cell อะไปเกาะติดกับไอ้เซลล์ target cell หรือไอ้เซลล์แปลกปลอมตัวนั้นน่ะได้อย่างง่ายแล้วก็แน่นยิ่งขึ้นทีนี้แหละฆ่าง่ายเลยอะคือเหมือนกับว่ายิงมิสไซล์ง่ายเลยอะฉันเห็นเธอแล้วแบบมันมีแอนติบอดีมันมีโปรตีนตัวเนี้ยมาเชื่อมระหว่างเซลล์แปลกปลอมและ NK cell นั่นคือกลไกอีกอันหนึ่งในการฆ่า NK ในการฆ่าของ NK cell อันนี้ก็ในทางการแพทย์เราก็มีการประยุกต์คือมันมีมะเร็งบางอย่างซึ่งเราสามารถจะฉีดแอนติบอดีที่เราสัอืงเคราะห์มเข้าไปได้เลยนะยกตัวอย่างเช่นเรามียา
ต่อต้านB cell ตัวหนึ่งชื่อ Rituximab แล้วจะต่อต้าน อา CD20 ใช่CD เนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักเนี่ยมันไม่ใช่แผ่นซีดีที่เราใช้กันนะมันเรียกว่า Cluster of ใช่ Differentiation เป็นเหมือนกับวิธีในการแบ่งว่าไอ้ตัวที่อยู่บนผิวเซลล์เราต่างๆเนี่ยมันมันมีหมายเลขของมันบางอย่างอืมถ้าเราจะเรียกชื่อมันเต็มๆโอ้โฮมันยาวมากเลยอะไรก็ไม่รู้ไอ้ตัวนี้คือ receptor ที่เอาไว้ทำโน่นทำนี่มันก็เขาก็เลยขี้เกียจทำอย่างงั้นก็เลยเรียกมัน CD แล้วกัน CD 1 2 3 4ไปใช่เรื่อยๆจนถึงเบอร์ตอนนี้เท่าไร160กว่าแล้วมั้งใช่ไหมครับ 200กว่าก็มีแล้วหมอเออ เยอะมาก เยอะแยะไปหมดแล้วก็ไอ้ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่เราเอามาใช้อย่างเช่นถ้าเราฉีดไอ้ CD20 เข้าไปอะมันก็ไปแปะอยู่กับไอ้ตัว B cell เพราะว่าอามัน CD20 อยู่บน B cell แปะเสร็จปุ๊บเป็นไงตรงก้านของตัว Y เขาเรียกว่า FC receptor อย่างที่คุณหมายว่าอามันก็จะมีเซลล์ต่างๆที่แบบอามีการชี้อาเป้าเราต้องไปจัดการหนึ่งในนั้นก็คือ NK cell อืมแล้วมันก็มีตัวอื่นๆอีกนะครับเพราะว่าตัวรับที่จับไอ้ตัว FC receptor มันก็เป็น CD อีกเหมือนกัน ใช่มันก็แบบ CD16 อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมาจับอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่ไหมอุ๊ยก็อยู่ใน NK cell กับพวกneutrophil neutrophil ก็เป็นเม็ดเลือดขาวอีกอย่างหนึ่งซึ่งวันนี้เราไม่กล่าวถึงมันแล้วกันมันก็ไม่เข้าฝัน Macrophage ก็มีเนี่ยอืมมันก็เป็นเพื่อนๆกันนั่นแหละที่มันจะมาเออจัดการกับไอ้เซลล์พวกเนี้ยนะเออนี่แหใช่ละก็จะเป็นอันนั้นเขาจะก็ขยายความนิดหนึ่งว่าเขาจะเป็น antibody immunotherapy เหมือนกับอืมเหมือนกับเมื่อกี้คุณหมวยกตัวอย่าง rituximab anti-CD20 CD20 เป็น marker ของ B cell หรือเป็นอะไรที่เป็นแสดงออกจำเพาะเจาะจงว่าฉันคือ B cell แล้วเวลามันเป็น B cell malignancy หรือไอ้ B cell เนี้ยมันกลายร่างกลายเป็นมะเร็งมีการแบ่งตัวที่ผิดปกติเยอะเกินไปอันอืนี้แหละค่ะมคือเป็น antibody treatment แล้วมันก็จะทำให้ในร่างกายของเราโดยที่เราไม่ต้องฉีด NK adoptive transfer เลยนะโดยที่เราใช้ NK ในร่างกายเรานี่แหละไปฆ่ามันเองโดยที่เราฉีดแค่ antibody ก็ได้อืมอันนั้นก็อืม คือเป็นหลักการแล้วก็การทำงานของแอนติบอดีค่ะอันนี้พอดีมีคนเมื่อกี้ถามมานิดหนึ่งค่ะคือยาชื่ออ่านไม่ทัน Imfinzi Imfinzi นี่ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องแอนติบอดีนะ Imfinzi ชื่อจริงมันคือ Durvalumab ตัวนี้อ๋อมันมันเป็นยาที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น PD-1 อืนะโปรแกรมมเป็น PD-1 pathway PD-1 ก็คือมันมันเป็นสารที่บอกว่าเฮ้ยถ้าตัวเนี้ยมันถูกกระตุ้นเนี่ยมันจะทำให้เซลล์มันตาย อาถ้าเกิดมะใช่เร็งตัวไหนที่มันมีกลไกตัวเนี้ยเยอะขึ้นมามากๆเนี่ยแล้วเราใช้ยากลุ่มพวกนี้ไปยุ่งกับมันเนี่ยมะเร็งนั้นมันก็จะฝ่อเหี่ยวไปอืมแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับภูมิคุ้มกันแบบนี้นะมันไม่ได้ไม่เออใช่ไม่ได้เกี่ยวกับ คน NK ละอย่างกันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งตอนนั้นถ้าเกิดว่ามีการอธิบาย T cell ว่าน่าจะเกี่ยวกับ T cell มากกว่าอือามค่ะอืมใช่อืมๆเราลองมาต่อกลไกที่3กันเผื่อว่าใครจะอยากจะอา รู้วันนี้เราให้มันหัวบวมกันไปเลย คนใหม่ๆก็กลัวมากเลยว่าเราจะพูดภาษาต่างดาวกันไหมเนี่ยหมอ เดี๋ยวแปลให้ไม่อ๋อยากค่ะ appreciate มากคือกลไกที่3เขาเรียกว่า induced cell คือต่อให้เซลล์มันไม่ใช่ต่อให้เซลล์สิเซลล์ปกติที่มันมี MHC class I ที่เราเพิ่งพูดกันไปเมื่อกี้มันก็มีนี่แหละแล้วฉันก็ยัง express ยังแสดงออกยังมีฉันยังคงความมีอันนั้นอยู่แต่ปกติเซลล์มะเร็งแล้วหรือเซลล์ผิดปกติทั้งหลายมันเซลล์ปกติทั้งหลายผิดพันกันมันจะมีความเครียดหรือความสเตรสอยู่ข้างในตัวของมัน ความไม่ปกติอะว่าพูดง่ายๆอะค่ะทำให้มันมีการแสดงออกของโมเลกุลมากขึ้นบนผิวเซลล์ของเซลล์ที่ผิดปกติเราจะเรียกว่า stress ligand อืมแล้วไอ้ stress ligand พวกเนี้ยมันจะไปจับ activating receptor ที่อยู่บน NK cell ทำให้ NK cell อะมันก็รู้ว่าไอ้นี่นะแกเครียดแกเครียดแล้วเพราะฉะนั้นอย่าเครียดมากแกเครียดแกมีความผิดปกติปกติเซลล์เราอะมันไม่ได้เครียดขนาดเนี้ยมันอยู่สวยๆของมันแต่เธอเครียดเธอแบบ หน้าตาอะไรก็ไม่รู้แล้วเธอก็มีโมเลกุลขึ้นมาแบบแปลกๆไอ้นั่นแหละมันจำเพาะกับโมเลกุลที่อยู่บน NK cell ที่สามารถ turn on หรือสามารถส่ง positive signal ที่ NK cell มาได้มันก็เลยไปฆ่าอันนี้ก็เป็นกลไกอันที่3ค่ะอืม อันนี้พอดีมีถามมาพี่ทริปถามมาว่าแล้วเชื้อไวรัสโดยเฉพาะพวกRHRM Herpes ต่างๆ HIV เนี่ยมันหลบเลี่ยงการตรวจจับของ NK cell ได้ยังไงครับอ๋อพวกนี้มันมี latex มันคือพวกเนี้ยมันคือไวรัสมันมี2แบบเนาะแบบที่1คือมันจะเป็นไวรัสพวกแบบ active replication อันที่2จะมี latent phase ก็คือว่า
หลบหลีกภูมิคุ้มกันแอบอยู่ในร่างกายของเราโดยไม่มีการแสดงออกของโปรตีนไวรัสพวกเนี้ยจะเป็น HIV อะอย่างที่เราเคยเรียนรู้หรือเคยได้ยินกันมามันจะแบบแทรกสอด integrate genome ของมันเข้าไปใน host cell แล้วมันก็จะแอบไว้อะมันจะแอบตัวเองไว้ตอนที่มันไม่ใช่ rep อะไรนะตอนที่มันไม่ใช่ active replication หรือตอนที่เราได้รับยากดไวรัสถามว่ามันไปไหมไวรัสมันไปหมดไหมมันไม่ได้ถูกทำลายไปหมดจากยาตัวนั้นแต่มันมีแบบยีนของมันน่ะอยู่ในยีนของเราอะน่ากลัวมากเลยตัวเนี้ยอืมันทมำไม่สามารถมียาตัวไหนที่สามารถ eliminate หรือสามารถฆ่า HIV ได้หมดส่วนไวรัสเลยพวกนี้จะเป็นพวกที่มีเฟสที่เขาเรียกว่า latent คือเป็นเฟสที่อยู่แบบเงียบๆ ฉันอยู่กับเธอแบบเงียบๆ โดยที่ฉันไม่แสดงออกก็ได้เอออืมแล้วคือปกติถ้ามันอยู่ไม่เงียบมันจะแอ็กทิฟ replicate แบบแบ่งตัวปึ๊บๆๆๆๆไปเรื่อยๆทำให้บนเซลล์นั้นน่ะมีการแสดงออกของโปรตีนของไวรัสอยู่บน MHC Class I โมเลกุลนี่เป็นพระเอกเลยเนี่ยทีเนี้ยครับถ้าเกิดว่าฉันเป็นไวรัสเดิมแล้วมันหลบหลีกภูมิคุ้มกันอย่างไรคือมันจะมีอยู่โหมดหนึ่งในการใช้ชีวิตของที่อยู่แบบเงียบๆอยู่ไปค่ะ5ปีค่ะเมื่อไหร่ที่คุณเครียด เมื่อไหร่ที่ภูมิคุ้มกันคุณตกคุณเครียดคุณนอนน้อยคุณอ่านหนังสือหนักอ่านหนังสือหนักแบบ overnight 3วันติดกันมันก็จะออกมาแล้วจะเห็นเป็นเริมแบบแบบนั้นน่ะค่ะอานั่นแหละมันก็ประมาณนั้นเลยคือเนี่ยเหตุผลที่เราควรจะพักผ่อนให้เพียงพอเนาะไม่งั้นมันใช่ก็จะออกมาได้อืมแล้วถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่เราอ่อนแอคนไหนที่แบบเริมขึ้นบ่อยๆหรือว่างูสวัสดขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันถ้าภูมิต้านทานเราไม่พอแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องทำอย่างงั้นบางทีเราต้องกินยากดมันไว้ใช่มันมีอืมยานะที่เมืองไทยก็มีอย่างเช่น Acyclovir อะไรอย่างเงี้ย ถูกอืมAcyclovir Valaciclovir แต่ไอ้ตัวหลังมันจะแพงหน่อยเท่านั้นเองนะแล้วก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ที่เรามีในกระเป๋าอืแล้วกันมคือถามว่าต้องกินไปนานเท่าไรก็ถ้ามันเป็นบ่อยมากก็ต้องกินไปตลอดหยุดไม่ได้หยุดแล้วก็เป็นแต่ถ้าอืมเกิดคนไหนเครียดเป็นพักๆแล้วทุกครั้งที่เครียดมันงอกออกมาหมดเลยเนี่ยอืมเราก็สามารถกินเป็นพักๆได้เหมือนกัน อืมกินก่อนมันจะขึ้นนะเพราะว่าถ้าเกิดกินตอนที่มันขึ้นไปแล้วเนี่ยมันต้องกินขนาดเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าตอนที่มันยังไม่ขึ้นก็กินขนาดน้อยหน่อยได้อย่างเช่น Acyclovir เวลาที่มันเริ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องกิน5ครั้งต่อวัน5ครั้งเลยนะแต่อืถ้าเกิดว่ามตอนที่มันยังไม่ขึ้นเนี่ยกินแค่2ครั้งก็พอแต่ถ้าเป็น Valacyclovir คือกินครั้งเดียวต่อวันได้โอ้มันก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของยาตัวนี้นิดๆหน่อยอืๆเนาะ มโอ้โฮสบายขึ้นเยอะเลยนะกินวันละหนกับวันละ5หนนี่หมออุ๊ยอ๋อมันขึ้นอยู่กับเรารวยหรือเปล่ารวยก็แบบอืมไอ้เม็ดนี่ก็ได้คือไม่รู้ว่ามันกี่บาทนะแต่ว่าเคยสมัยก่อนเคยไปดูมันแพงอยู่เหมือนกัน อื ถ้าเราจะกินมไปทุกวันแล้วหมดตูดแน่นอนครับโอ้โฮก็ใช่เราก็ไม่ค่อยอยากจะกินเงิอืม นเป็นสิ่งสำคัญนะโลกนี้ก็หมุนได้ด้วยเงินนะคะเออใช่ใช่เลยอืมมันมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งอันนี้ไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องของ MSC ต่างๆแล้วค่ะใช่ไหมว่ามันเป็นตัวที่อยู่บนผิวเซลล์ทำให้ NK เซลล์มันรับรู้ได้มันมีในกรณีที่เราทำการรักษาด้วย stem cell อืมอืมใช่ไหมเวลาที่เราเป็น Leukemia เนี่ยบางคนจะเคยได้ยินการรักษาด้วย stem cell ซึ่งไม่ใช่ stem cell ที่แบบฉีดเพื่อชะลอวัยฉีดเข้าไปแล้วให้ข้อมันหายปวดลดความเสื่อมต่างๆของร่างกายพวกนั้นน่ะไอ้นั่นน่ะไม่ได้ผลเลยบอกไว้ก่อนอืมถูกถ้าต้องถ้าแนะนำนะอย่าไปใช้เช่นบอกบางคนก็จะโฆษณาว่าเป็นโรคหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจตายใช่ไหมฉีด stem cell เดี๋ยวมันจะเข้าไปตรงนั้นแล้วไปเพิ่มเป็นเซลล์หัวใจเองไม่จริงหรือว่าปอดมันเป็นแผลไปแล้วปอดมันเสียฉีดเข้าไปเดี๋ยวมันไปเพิ่มตรงนั้นเองสมองเรามันเป็น stroke ใช่ไหมมันตายไปส่วนหนึ่งก็ฉีด stem cell เข้าไปหรือเราแก่แล้วเนี่ยstem cell ของเราเนี่ยมันลดลงตามอายุนะคุณต้องฉีดเพิ่มเข้าไปพวกเนี้ยการค้าทั้งนั้นเลยมันไม่ได้ช่วยเลย อืม คุณหมายๆคือเคยทำ stem cell ไหมครับ stem cell ยังไม่เคยทำเลยมันจะมีถ้างั้นถ้างั้นก็บอกให้นิดหนึ่งว่าเหตุผลที่ stem cell พวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ผลเนี่ยมันยากมากเพราะว่าข้อแรกเนี่ยนะการที่จะให้ stem cell ตัวนั้นน่ะวิ่งไปตรงที่เป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยมันอืมไม่ใช่เรื่องง่ายอืมันมมันบางทีมันไม่รู้หรอกว่าต้องวิ่งไปตรงนั้นหัวใจเราเสียใช่ไหมเราฉีดเข้าเลือดมันจะไปที่หัวใจเนี่ยอืมันอาจมจะไม่ไปตรงนั้นก็ได้นะอันนี้อันที่1อแล้วนะมันไปที่นั่นไม่ได้ถ้างั้นก็บอกว่าถ้างั้นไม่เข้าไปในหัวใจแล้วฉีดไปตรงหัวใจจบเรื่องตรงๆไปเลยล่ะ ใช่ไหมซึ่งโอเคมันมีคนคิดแบบนั้นจริงๆแต่ืมพอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยมีปัญหาอีก2อย่างอย่างแรกมันจะกลายไปเป็นเซลล์ที่เราต้องการได้ยังไงเพราะว่าบางครั้งมันไม่กลายไปเป็นเซลล์หัวใจนะมันกลายไปเป็นเซลล์กระดูกอย่างเงี้ยอืมเกิดมันกลายไปเป็นเซลล์กระดูกที่หัวใจอ้าวซวยสิคราวนี้ไม่อยากมีกระดูกไก่ติดอยู่ในหัวใจใช่ไหมเราไม่ต้องการแบบนั้นไอ้เนี่ยนี่คือปัญหาอีกอย่างหนึ่งใช่เปล่าอืปัญหามอันที่3คือโอเคมันสามารถกลายไปเป็นเซลล์หัวใจได้แล้วแล้วยังไงต่อ เซลล์พวกเนี้ยตัวยึดเกาะมันไม่ค่อยดี มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่นานภายใน24ชั่วโมงก็ลอยไปที่อื่นไปตายแล้วอืดังนั้นมแปลว่าที่คุณฉีดเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ผลนะครับไม่ว่าจะฉีดเข้าเลือดฉีดเข้าตรงหัวใจโดยตรงซึ่งไม่มีคนทำแน่นอนเดี๋ยวนี้ถ้าจะทำก็ใน lab แค่นั้นเองใช่ไหมอืมมันต้องหลายขั้นตอนแล้วเหมือนมันไม่ใช่แค่การฉีดไอ้นี่เข้าไปแล้วมันจะแปลงร่างให้เป็นสิ่งที่เราต้องการคือมันต้องมีการกำหนดว่าอาเราจะต้องมีสารต่างๆในร่างกายในช่วงเวลาไหนสารอืมอย่างเช่นแบบตอนเด็กๆคุณเด็กๆเด็กเกิดมากินนมแม่โตขึ้นมาไม่มีใครกินนมแม่ถูกเปล่านมแม่ก็ต้องลดลงไปกินอย่างอื่นแทนมันถึงจะตัวโตขึ้นมาได้ ถ้าเกิดว่าเรามีสารอาหารที่เหมาะสมในช่วงเวลาแต่ละวัยมันก็จะโตไปเป็นอย่างที่เราต้องการไอ้เซลล์เนี่ยก็จะกลายเป็นอย่างที่เราต้องการปัญหาคือเราไม่รู้ว่าเซลล์แต่ละแบบในอืมแต่ละอวัยวะเนี่ยมันต้องการอะไรปริมาณเท่าไรและอืมเมื่อไรนานแค่ไหนไม่มีอืคำตมอบได้อืมีแค่เดามเท่านั้นเองโอเคเดาน่ากลัวแล้วทดลองเดาแล้วทดลองแล้วก็หลายคนก็ อื fail มเสียด้วยนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ stem cell เนี่ยมันยังไม่ได้เรื่องเลยตอนนี้มันยังไม่ไปไหนเลยใช่ครับๆแอบเล่าให้ฟังเหมือนกันค่ะเพราะว่าคือมีการทำโคกับอีก lab หนึ่งที่เขาก็ทำ stem cell แล้วก็โคกับประเทศอังกฤษคือมันยากมากคือถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้แต่ว่าเรายังมีอีกหลายอย่างเลยที่เราไม่รู้แล้วก็เรา control condition หรือ control ของมันน่ะไม่ได้ให้มันเปลี่ยนไปตามระยะเวลาที่เราควบคุมเรายังทำไม่ได้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นฉีด stem cell เข้าไปเท่าที่ฟังดูก็น่ากลัวนะน่ากลัวเหมือนกันยังคุมอะไรไม่ได้เลยค่ะเปลืองเงินใช่เปลืองเงินถ้าเป็นผมจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไรนะครับอืมส่วน stem cell ที่ใช้ในทางการแพทย์จริงๆมีไหมมีมันเอาอืมไว้ปลูกถ่ายไขกระดูกใส่กระดูกดังนั้นมันหมายความว่าเราก็ต้องรู้ว่าไอ้ไขกระดูกเนี่ยมันคืออะไรกันแน่บางคนเคยกินด้วยใช่ไหมเนี่ยกระดูกวัวแล้วเปิดออกมาแล้วมันมีไขอร่อยนะมันๆกินก็คอเลสเตอรอลสูงแน่นอนนะครับแต่ว่าไขกระดูกเนี่ยมันคือมันมีกลุ่มเซลล์ซึ่งอยู่ในนั้นทำหน้าที่ในการผลิตพวกกลุ่มเม็ดเลือดต่างๆเม็ดเลือดแดงเกล็ดเลือดเม็ดเลือดขาวเป็นหลักเลยแต่ก็มีเซลล์อย่างอื่นอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันไอ้3อย่างเนี่ยเป็นตัวหลักทีนี้ถ้าเรามีโรคอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ไขกระดูกเรามันไม่ทำงานเลยมันตายไปหมดแล้วเนี่ยการทำ stem cell therapy หรือปลูกเข้าไปในเนี้ยมันก็ช่วยได้หรือในคนที่มีปัญหาว่าเราเป็นมะเร็งนะมะเร็ง leukemia อะไรสักอย่างเนี่ยเราก็จะใช้การรักษาที่ไปทำลายเซลล์ทิ้งทั้งหมดทั้งร่างกายเลยทำลายเม็ดเลือดให้เกลี้ยงเลยให้ไม่เหลือเลยในไขกระดูกแล้วเอานี่เติมเข้าไปแทนก็เหมือนกับเป็นเติมเซลล์ใหม่เข้าไปใหม่หมดเลยให้เริ่มต้นจากศูนย์แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับอืหรือมอีกวิธีหนึ่งก็คือโอเค ถ้าเราไปทำลายทุกอย่างในไขกระดูกหมดเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ภูมิต้านทานมันจะโดนกดไปอย่างเยอะมากเลยแล้วก็ทำให้เรามีปัญหาในช่วงที่ stem cell มันเข้าไปแล้วมันยังไม่สร้างมันยังไม่สามารถสร้างบ้านสร้างเรือนของมันได้อย่างเช่นถ้าเราทำลายพื้นที่ด้วยแบบเอาระเบิดนิวเคลียร์ไปทำลายแล้วเราส่งเซลล์เข้าไปมึงไปสร้างบ้านสร้างเมืองตรงนี้นะแต่มันยังสร้างไม่ได้อะถ้ามันยังสร้างไม่ได้ระหว่างที่มันยังสร้างไม่ได้มันก็จะมีความไวต่อการที่ค่าศึกมันจะมาโจมตีแล้วมันก็ตายไปเราจะเรียกว่าเป็นภาวะ ที่ยังไม่เกิด engraftment engraft คือการที่มันสร้างบ้านสร้างเมืองเนี่ยแหละมันก็เลยมีคนคิดว่าเอ๊ถ้าอย่างงี้เนี่ยนะถ้าเราไปทำลายบ้านเมืองมันทั้งหมดแล้วเราไปสร้างใหม่เนี่ยมันยากมากมายมันเกิดผลอืมข้างเคียงเยอะถ้าอย่างงั้นเราทำลายสักนิดหนึ่งแล้วอืมที่เหลือเนี่ยให้ไอ้เซลล์ที่เราเข้าไปอะมันทำลายต่อได้ไหมคำตอบก็คือได้แล้วมันมีคนทำแล้วเดี๋ยวนี้ก็ทำกันเป็นร่ำเป็นสันแล้วนะครับคือเมื่อกี้ค่ะที่เราว่าคนเรา2คนเนี่ยเกิดมาไม่เหมือนกัน เราจะมี HLA ที่หน้าตาไม่เหมือนกัน แล้วถ้าเรา HLA ไม่เหมือนกันมาเจอกันเนี่ยมันต่อต้านกัน อืมแต่ HLA มันมีหลายตัวนะครับมีหลักๆที่เราใช้ในเรื่องของการปลูกถ่าย stem cell เนี่ย6ตัวด้วยกันนะ อืม HLA 1 A B C นะครับ DR DP DQ ไอ้พวกเนี้ยเราใช้ทีเนี้ยถ้าเราให้บางตัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันแค่บางตัวนะไม่ใช่ทุกตัวแต่แค่บางตัวมันก็แปลว่าถ้าเราใส่ stem cell กลุ่มนี้เข้าไปเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ไปต่อต้านเซลล์ซึ่งมันเป็น leukemia เราจะอืมเรียกวิธีนี้ว่านี่ตัวนี้เป็นของพิเศษซึ่งแบบหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่คุณหมายคงเจอประจำอะแอบนะแล้วแอบฟังเราจะเรียกว่า graft anti leukemiaอ้อ graft anti leukemia ใช่ไหมแต่ว่ามันมีมันมีข้ออย่างหนึ่งซึ่งเราต้องคำนึงถึงเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราจะขอให้ HLA บางตัวมัน HLA ตัวไหนก็ได้ที่ให้มันไม่เหมือนกันมันต้องเลือกแค่บางตัวเพราะว่ามีตัวหนึ่งที่มันอันตรายแบบมากเลยถ้าเราดันไปทำให้มันเกิดการไม่เหมือนกันหรือที่เราเรียกว่า mismatch คือคนหนึ่ง HLA แบบหนึ่งอีกคนหนึ่ง HLA แบบหนึ่งถ้าเราผิดตัวเนี้ยอันเนี้ยไม่ได้แล้วนะเช่นสมมุติว่าเราผิด HLA อ่า HLA-A ซึ่งเป็นตัวตัวหนึ่งซึ่งเราสามารถผิดได้ผิดได้มันไม่เข้ากันใช่ไหมดีเลยมันจะได้ไปต่อต้านไอ้ตัวนี้ไงตัวที่เป็นมะเร็งจัดการมันแต่ HLA-C เนี่ยผิดใช่ไม่ได้
ผิดไม่ได้ อืเพราะว่าถ้ามผิดแล้วมันมีปัญหามากมายเลยคือแบบแต่มันตัวเนี้ยเกี่ยวข้องกับ NK Cell โดยเฉพาะเลยดังนั้นไหนๆใครมาฟังช่องเนี้ยอันเนี้ยคือเป็นความรู้ที่หาได้ยากมากแล้วก็รับรองได้ว่าหมอเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่รู้จะมีหมอที่รู้อยู่คนเดียวก็คือหมอที่ทำเรื่อง Stem Cell Therapy สำหรับคนที่เป็นโรคเลือดเท่านั้นหมอคนอื่นไม่รู้บอกคุณหมายเลยว่าไม่มีหมอคนไหนรู้ผมถาม Fellow ผมอะทุกคนเนี่ยถามว่าเนี่ยถ้าเราจะทำ Stem Cell Therapy หรือ Stem Cell Transplant มี HLA ตัวไหนที่ไม่สามารถ mismatch ได้หรือถ้า mismatch ได้ mismatch ไปแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเราลองอืม ให้คุณหมายอธิบายว่าทำไมต้องเป็นไอ้นี่นี่ครับ โอ้โฮอันนี้ก็ลึกไปนะคุณหมอสำหรับใหม่ลึกไปเหมือนกันเดี๋ยวนะเพราะว่าคืออันดับแรกอะเราต้องเข้าใจก่อนว่าความจริงที่เขาพยายามแบบยกขึ้นมาว่า T cell มันมีข้อดีกว่าพวก adaptive immunity หรือพวก T cell ยังไงเพราะว่าตอนแรกที่เราเรียน NK cell มาเลยเขาจะบอกว่าไอ้เนี่ยมันไม่ต้อง match HLA นั่นคือสมัยแรกของการทำ NK cell ที่เราเรียนรู้มันไม่ได้จำเพาะเจาะจง แต่ว่าเราก็จะมีความรู้สึกเอ๊ะอยู่ในใจว่าสมมุติว่าเอา NK ของไหมไปใส่ให้หมอแบบเนี้ยหรือเอา NK หมอมาใส่ให้ไหมแบบเนี้ยเราคนละคนกันน่ะเราไม่ใช่คนเดียวกันเราไม่เหมือนกันแน่นอนเออแต่เขาก็จะคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรเอ่อภาษาทางการทาง Immuno เขาจะเรียกอีกอันหนึ่งว่าอะไรนะ Graft versus Host Disease ใช่อืมไหมคะเวลาที่เราทำ T cell อะเราจะต้องแมตช์ HLA อันนั้นน่ะต้องแมตช์แต่ NK cell อะมันไม่จำเพาะเลยแบบเฮ้ยไม่ต้องแมตช์ก็ได้แต่เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่จริง มันจะต้องมีบางตัวที่มันแบบถ้าถ้าเกิดว่าเกิดการผิดปกติของการแบบที่หมออธิบายไปคือเป็นตัว C ตัวเนี้ยอือฮึ แล้วมันจะมีปัญหามันจะมีปัญหาแต่หมอคะอันเนี้ยใหม่ให้หมอพูดใหม่ อ้าวโยนกลับเสียงั้น ใช่ใหม่กลัวใหม่พูดผิดอืมก็จริงๆตัว HLIC ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่บอกว่าเราคือพวกเดียวกันสำหรับ NK Cell ตัวหนึ่งที่เป็นตัวหลักเลยคือตัว NK Cell มันจะมีตัวหนึ่งชื่อว่า Kerr Ligand นะครับ ค่ะ KIR อืม มันจำไม่ได้ Killer ว่ามันย่อจาก Killer คิ Immunoglobulin Like Receptor อะไรสักอย่างถูเนี่ยแหละกต้องค่ะ ใช่ไหม Killer Immunoglobulin-like receptor ผมไม่เคยเรียกตัวเต็มมันสักทีคือนานๆเรียกทีนะแต่เคอร์ไลแก้วมันมีหลายตัวไอ้ตัวนี้นี่แหละที่มันจะไปจับกับ HLA-C แล้วก็บ่งบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันเป็น HLA-C ของเราหน้าตาเหมือนเราNK cell มันก็จะไม่ยุ่งแต่อืมถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่เหมือนแล้วก็ NK cell มันจะทำงานทันทีเลยมันก็อืมจัดการด้วยอืมการปล่อยสารเมื่อตะกี้ Perforin สารทำลายเซลล์ทิ้งดังนั้นจึงเป็นตัวที่แบบเราห้าม mismatch เราห้ามทำให้มันไม่เหมือนกันเวลาเราจะ transplant ก็ต้องอย่าให้มันอืมต่างกันนะไม่งั้นเกิอืมดเรื่องแน่นะครับ อืมอานั่นเออ แหละใช่ทีเนี้ยมันจะมีการแอบเล่าต่อนิดหนึ่งเรื่องของ NK cell transfer หรือ NK cell therapy คืออืมถ้าเป็นนี่ตอนนี้เหมือน FDA เขายังไม่ได้ approve เหมือน CAR-T นะคะแต่ว่าเวลาเขาจะทำ NK cell transfer อะเหมือนอย่างอย่างน้อยที่สุดแล้วก็เอาคนในครอบครัวลูกหรืออะไรที่เราเหมือนกันครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะอย่างน้อยอะไรแบบเนี้ยอืแล้วก็เอามาเทมสต์ตรงนี้ดูแต่ว่าถ้าถามใหม่ว่าเทสต์อะไรยังไงอันนี้ใหม่ไม่รู้ตรงนี้ค่ะอืม อาเพราะว่าพวกเนี้ยจริงๆไม่มีคนรู้หรอกเขาสมมุติกันขึ้นมาเองว่าอืมยังไงบ้างแต่นี่เดี๋ยวขอ side track ไปนิดหนึ่งโอเคเมื่อกี้เราพูดเรื่องของ stem cell ใช่ไหมมีคนก็พูดถึงว่าเดี๋ยวเนี้ยมีการขอให้เก็บ stem cell ไว้เพื่อใช้ในอนาคตเพราะว่ามีคนมาโฆษณามากเลยเวลาที่แม่คลอดลูกมาใหม่ๆบอกจะเก็บ stem cell จากรกจากอะไรอย่างงี้ไหมเพื่อเอาไว้ใช้ใช่ไหมคะในอนาคตอือามไอ้เนี่ยถ้าถามผมโดยส่วนตัวนะถ้าคุณไม่รวยอย่าทำ อาบอกตรงๆเลยเพราะว่าโอกาสที่คุณจะได้ใช้ stem cell นั้นน้อยมากๆนะครับอืมโอกาสได้ใช้จริงน้อยมากแล้วก็มันมีค่าใช้จ่ายทุกครั้งที่คุณเก็บมันไว้แล้วอืมไม่ได้ใช้นะครับแล้วผมจำไม่ได้ว่ามันเท่าไรแต่ว่าเคยไปดูราคาที่ประเทศไทยลองกูเกิลดูก็ได้มันมีราคาเหมือนกันขึ้นมาให้ stem cell พวกนี้อย่างที่ว่ามันคือเอาไว้ใช้ในการปลูกถ่ายไขกระดูกในยุคปัจจุบันนี้ไม่สามารถเอาไปใช้รักษาโรคอื่นไม่ใช่เอาไปฉีดเข้าหน้าแล้วให้หน้ามันดูเด็กลงอะไรเงี้ย อันนั้นไม่ใช่นะครับดังนั้นคุณต้องเป็นโรคที่มันต้องทำให้เกิดการปลูกถ่ายไขกระดูกเท่านั้นถึงจะเอามันมาใช้อาอันนี้อันที่1แล้วนะถ้าคุณไม่ได้เป็นโรคพวกนั้นมันก็ไม่ได้เอามาใช้โอกาสที่จะเป็นโรคพวกนั้นเนี่ยมันน้อยมากน้อยมากเลยอยู่ๆคุณจะเป็น leukemia สักกี่คนกันอืมแล้วคุณลองคิดดูก็เหมือนคุณทำประกันไว้อะโอกาสที่คุณจะได้ใช้ประกันบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าบริษัทประกันเขาทำประกันขึ้นมาอันหนึ่งแล้วคนทุกคนใช้เหมือนกันหมดเนี่ยเขาก็ไม่ทำออกมาหรอกเพราะว่ามันขาดทุน อืมดังนั้นเขาต้องทำมาเพื่อให้คุณไม่ได้ใช้ มันถึอืมงจะได้กำไรใช่ไหมเออแล้วมันก็ต้องแพงอันนี้อันที่1นะอันที่2ต่อให้คุณต้องใช้ stem cell ขึ้นมาจริงๆแล้วล่ะก็ stem cell ของคุณเองเนี่ยหรือของลูกคุณก็ไม่ใช่ตัวแรกที่คนเขาเลือกกัน
อืเออมเหตุผลมันมี2-3ขั้นขั้นแรกก็คือเขาต้องการเอา stem cell จากใครก็ได้นะครับมาใช้เพื่อที่จะให้มันก่อร่างสร้างตัวเร็วที่สุดหรือที่เรียกว่า engraft เร็วที่สุดเพราะว่าช่วงที่ไม่ engraft เนี่ยร่างกายเราจะปราศจากภูมิคุ้มกันใครเข้ามาก็จัดการบ้านเราได้หมดเลยนะเราต้อง engraft ให้เร็วที่สุดมันถึงจะดีแล้วถ้าเราไปเอา stem cell จากรกนะครับมาใช้เนี่ย โอ้มัน engraft ช้ามากอืช้ามากมเลยบางทีใช้เวลาเดือนหนึ่งอะ อืม engraftment ส่วนใหญ่จะประมาณอยู่ที่ประมาณ2อาทิตย์ถึง3อาทิตย์ถึงจะเริ่ม engraft แต่ถ้ามันเป็นไอ้พวกเนี้ยมันจะเต่ากว่าชาวบ้านเขาแล้วอืมแค่วันเดียวก็มีผลนะเพราะว่าอืมวันเดียวที่คุณปราศจากภูมิต้านทานคุณคิดดูถ้าประเทศคุณแบบเป็นยูเครนแล้วคุณไม่มีทหารอย่างเงี้ยวันเดียวคุณตายไหม ตายใต้ไงโดนรัสเซียบอมระเบิดไปเรียบร้อยแล้วนะดังนั้นบางคนบอกเฮ้ยมันก็ต่างกันแค่อาทิตย์เดียวมันจะอะไรนักหนานะก็คุณไม่มีกองทหารหนึ่งอาทิตย์คุณตายแน่นอนครับนั่นก็คือเหตุผลที่แบบโอกาสที่จะได้ใช้ไอ้เซลล์ที่คุณเก็บไว้ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันยากมากอืมถ้าถามว่าตัวแรกที่จะเป็นเหตุผลที่คุณจะใช้เซลล์เนี่ยคือเซลล์มาจากไหนดีที่สุดคือเซลล์ตัวคุณเองแต่จะไม่ใช่เซลล์ตัวคุณเองที่เอามาจาก cord blood หรือจากรก มันจะเป็นเซลล์ที่เก็บมาจากตัวคุณเองคือจากไขกระดูกที่เขามีการเจาะตรงกระดูกตรงสะโพกข้างหลังนะอันนั้นคือเป็นอันดับแรกที่เอามาใช้แต่ถ้าเกิดเหตุผลที่คุณเอาตรงนั้นมาใช้เนี่ยบางคนทำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นมะเร็งไปหมดเลยมันเอามามันไม่มีเหลือแล้วอะมันก็ใช้ไม่ได้แต่บางคนเนี่ยมันยังทำได้นะครับถ้าตัวนี้ไม่ได้ก็ต้องไปหาญาติเพื่อนพี่น้องหรือใครก็ได้ที่บริจาคมาแล้วลักษณะของ HLA มันเหมือนกับเราหรือใกล้เคียงกับเรามากที่สุดเอาตัวนั้นเป็นอันดับที่2 แต่ถ้าเกิดมันหาไม่เจอแล้วจริงๆเนี่ยจะตายแล้วมันไม่มีแล้วเนี่ยก็ต้องไปเอา cord blood พวกเนี้ยนะ cord blood พวกนี้นี่ก็คือเขาบางทีก็ไปซื้อมาจากไอ้ที่เขาเก็บไว้นี่แหละนะบางคนแบบเก็บไว้เยอะๆแล้วแบบอุ๊ยทำไงดีตอนนี้ตังค์หมดแล้วอะตังค์หมดแล้วทำยังไงดีงั้นขายให้เขาไปดีกว่าขายให้เขาเอาไปทำอะไรส่งให้คุณไหมเอาไปวิจัยอันนี้อันที่1นะเขาก็อาใช่ขายตามที่วิจัยต่างๆเขาก็จะเอาไปใช้อือันที่2มก็คือก็เอาไปให้ช่วยคนพวกนี้นี่แหละ ที่อืมไม่สามารถหาคนที่มี stem cell เข้ากันได้สักคนเดียวแล้วก็โอเคก็ต้องเอาอย่างงี้ไปเพราะว่า stem cell เด็กเนี่ยที่มาจาก cord blood หรือว่าจากรกเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันหัวอ่อนมันเด็กถูกต้องอุ๊ยอันนี้อาชอบเคยทมันหัวอ่อนมันเด็กใช่ไหมมันก็แบบอ่าไม้ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดแล้วไม่ได้มันหักเลยใช่ไหมำงั้นนี่เราก็เปรียบเสมือนกับว่า stem cell ในรกเนี่ยมันเป็นไม้อ่อนต่อให้มันหน้าตาไม่เหมือนเราก็บอกเฮ้ยๆใจเย็นๆเดี๋ยวโตขึ้นมามันก็เหมือนเองนั่นแหละนะ อืมเราก็สามารถที่จะเอามันมาใช้ในคนพวกนี้ได้ แต่ข้อเสียของมันก็คือเนื่องจากมันไม้อ่อนมันหน่อมแน้มมันไม่แข็งแรงเลยกว่ามันจะสร้างบ้านสร้างเรือนก็ใช้เวลาเดือนหนึ่งกว่ามันจะ engraft แล้วก็คนพวกนี้ก็จะเสี่ยงมากในระหว่างนั้นคือต่อให้คุณใช้ยาป้องกันการติดเชื้อป้องกันโน่นป้องกันนี่มันก็ติดเชื้อได้อยู่ดีอืเออมแล้วโอ้สิ่งที่เราเจอในคน transplant เนี่ยไอ้พวกนี้ก็คือระยะแรกเนี่ยบางคนมีเขาเรียกว่าเป็น mucositis คือพวกเยื่อบุทั้งหมดตั้งแต่ปากยันตูดเลยเนี่ยมันอักอืมเสบได้แล้วมันจะอุ๊ยเจ็บบวมอืมมันจะบวมแล้วพวกนี้บางคนหายใจไม่ได้เลยนะอืต้องใส่ท่อมช่วยหายใจด่วนเหตุผลเพราะว่าการอักเสบจากไอ้การที่คุณไม่มีตัวปกป้องบ้านของคุณนี่แหละเนื่องจากมันใช้เวลานานกว่าจะเกิด engraft นี้ขึ้นมาได้อือันนี้มคือเล่าให้คนหลายๆคนฟังแล้วอันนี้ไหมฟังด้วยอันนี้เป็นความรู้ที่แปลกประหลาดที่บอกเลยว่าหมอชอบส่วนใหญ่มันก็ไม่รู้อยู่ดี ไหมชอบโอ้โฮดีดแล้วเนี่ยไหมแล้วเฮ้ยแอบเล่าให้ฟังด้วยเหมือนกันพอดีว่าที่ญี่ปุ่นไปเก็บที่ญี่ปุ่นไว้หรือเปล่าอันนี้ตอนเก็บน่า ไม่ใช่ จะเหลือเหรอ เก็บจะเหลือเหรอแหมคุณหมวกแล้วทีเนี้ยคือมันจะมี lab อยู่ lab หนึ่งที่เราอะเอา CBMC ก็คือไอ้ตรง stem cell จากรกคือจะมีคุณแม่คุณลูกที่เขาคลอดลูกที่โรงพยาบาลญี่ปุ่นเนาะอืมเราก็จะไปเอามาเราก็จะได้อืมเลือดมาทีแบบ100 ml มั่ง60 50แล้วแต่คนเก็บแล้วก็แล้วแต่condition ของคุณแม่คุณลูกทีเนี้ยเราก็เอามาแยก CD34คือมันตรง อาเสร็จแล้วเราก็เอามาอ่าทเอามาอะไรอะเอามาทำไอ้พวก humanize mouse อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไหมเคยเอามาทำการทดลองทำให้เรารู้ว่ามันหัวอ่อนอะมันหัวอ่อนจริงๆมันหัวอ่อนจริงๆแม้กระทั่งใน stem cell ตรงนั้นน่ะมันก็จะมี NK cell อยู่ด้วยอืมอืมเราเอา NK ตรงนั้นมาอุ๊ยหมอมันแบบ expand หรือมันแบ่งตัวง่ายกว่าถ้าเราเอาเลือดจากผู้ใหญ่อะไปอืมอา
คือจะบอกว่ามันหัวอ่อนจริงไหมมันโคตรจริงเลยมันจริงหัวอ่อนว่านอนสอนง่ายทำอะไรก็ใช่ทำแล้วมันเก่งด้วยนะถ้าเราไปคุณจะสอนมันดีๆมันโตเร็วด้วย แล้วถ้าเกิดว่าคุณทำ lab อะไรที่แบบคุณต้องเออใช้เลือดจากผู้ใหญ่แล้วถ้าคุณสามารถใช้เลือดจากคุณแม่คุณลูกตรงนี้ด้วยชีวิตคุณจะง่ายมากขึ้น1สเต็ปตอนที่ใหม่คลอดลูกที่นี่ใหม่ก็บริจาคไปนะเราไม่ได้แบบเก็บเป็นแบงก์แต่คือไม่รู้ว่าเขาเก็บยังไงแต่คือเราบริจาคไปเขาก็เก็บไปเขาเอาไปแช่แข็งนั่นแหละครับ อาอืมเอออืมโอเคมีคุณลูกช้างถามมาข้อแรกนะถามว่าสเต็มเซลล์ที่เก็บเป็นเวลานานเช่น10ปีไปแล้วเนี่ยอืมหากจำเป็นต้องใช้ปลูกถ่ายแทนกระดูกมันจะมีประสิทธิภาพเท่าตอนเก็บใหม่ๆหรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิคของคนแล้วเพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับการที่เราจะเอาเซลล์พวกเนี้ยที่มันแข็งอะอ่ามาละลายหรือเรียกว่าต่อให้มันออกมาเป็นเซลล์คือถ้าเกิดว่าใครมือหนักเนี่ยเซลล์ตายเยอะอืแล้วทุกครั้งมที่เราต่อเนี่ยต่อให้คุณมือดีแค่ไหนมันก็มีตาย คุณหมอเออต้องซอยเซลล์มาแล้วผมเนี่ยมือไม่ค่อยดีผมทำเซลล์ไอ้พวกlymphocyte plasma cell แล้วเอาไปแช่แข็งไว้แล้วเอาออกมาผมอัตราการตายของเซลล์ผมนะประมาณสักเกือบ20%นต์นะอืมก็อาถือว่ายังอุ๊ยมันมีคนที่ทำตายเยอะกว่าหมอยังมือยังยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นยังโอเคอยู่จริงๆมันเคอ๋อนี่คือยมีคนนี่คือเพื่อนญี่ปุ่นสอนเทคนิคมามันไม่ได้เทคนิคที่มีในหนังสือด้วยมันบอกให้ใช่ทำแบบนี้แล้วมันไม่ค่อยตายอืนะครับมทำตามมันเซลล์มันคือเทคนิคมันตรงนี้มันมันน่าจะมีวิธี automate ได้คือใช้เอไอในการทำให้ทำยังไงมันดีที่สุดได้แต่ว่าก็คงต้องไปเทรนกันอันนี้เราทำมือทำด้วยตัวเองไม่ใช่ใช้เครื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีตายเยอะเหมือนกันแต่บางคนก็อย่างที่คุณหมายว่าเคยเจอบางคนเหมือนกันตายเยอะ 50ก็มีตาย50%ตาย60%ก็เคยเห็นมาแล้วเห็นมาเยอะนั่นแหละดังนั้นก็อืมประสิทธิภาพเนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่าคนสามารถที่จะจัดการมันได้ดีๆเนี่ยมันไม่ค่อยตายถ้ามันฟื้นมาได้ดีๆเนี่ยเราต้องมีช่วงพักของมันก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ปุ๊บเราเอาออกมันเสร็จปุ๊บเอาไปปลูกเลยอันนี้ไม่ได้เหมือนกัน อืเหมือนกับมเวลาที่เราเลี้ยงปลาใช่ไหมอืมเราเอาปลามาคุณเอายัดลงไปในน้ำเนี่ยมันตายปลาช็อกน้ำตายใช่ไหมเราต้องมีการแบบปรับอุณหภูมิให้น้ำเนี่ยเราต้องปล่อยมันทิ้งไว้แป๊บหนึ่งให้ปลามันอยู่ในน้ำในอืขันเราม นิดหนึ่งก่อนแล้วค่อยเอามาใส่บ่อเราปลามันถึงจะอยู่รอดไอ้นี่ก็เหมือนกันแหละอันนี้ถูกเราต้องเขาเรียกว่าทาง lab เขาจะเรียกว่า resting step หรือว่าเอาเซลล์มาพักไว้ไม่ใช่ว่าเอาออกมาแล้วอาคือทำเลยนั่นคุณตายมากขึ้นแน่นอนตายและแน่นอน และสุด ท้ายมันทำไม่ได้เลยนะเออเออืมอแต่พวกนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวของแต่ละคนแล้วก็ lab แต่ละ lab ซึ่งถ้าให้ผมทำตอนนี้มันตายหมดทุกตัวแล้วแหละไม่น่าแล้วรอด หมอแรงเยอะด้วยแล้วคือแบบเออผมลืมไปหมดแล้วว่าทำยังไงนะมันมีเทคนิคที่แบบต้องไปถามเพื่อนญี่ปุ่นเนี่ยมันดูเยอะอาอืมอันที่ค่ะ2ของคุณลูกช้างถามว่าในการเพาะ NK Cell จากเลือดบริจาคแล้วฉีดเข้าร่างกายเราไปเพื่อรักษาอะไรสักอย่างร่างกายจะเกิด rejection เหมือนการปลูกถ่ายอวัยวะหรือเปล่านะเมื่อกี้เราอืกำลังพูดถึงมกันอยู่เลยให้อืม คุณหมายขยายความเรื่องนี้นิดหนึ่งดีกว่าเอาจริงๆแล้วอะเนเชอร์ของ NK Cell ที่ทุกคนต้องรู้เวลาทำ NK Cell Transfer หรือการปลูกถ่าย NK Cell หรือเอา NK ออกมาจากใครก็ตามหรือแม้กระทั่งจากเราเองแล้วเอามาเลี้ยงเอามาเพิ่มจำนวนในห้อง lab แล้วก็ฉีดกลับมาให้เรา NK Cell ปกติอะชีวิตมันน่ะไม่ได้ยืนยาวมันไม่ได้อยู่ยงคงกะพันหรือว่าอยู่ไปเป็น10ปี5ปีโอ๊ยอยู่หลักอาทิตย์ค่ะบางที3วันอะฉีดเข้ามาม่องหมดแล้วหรืออืมอย่างมากที่เห็นก็2อาทิตย์มันก็จะตายมันก็จะตายของมันอืมเนี่ยแล้วทีเนี้ยเมื่อกี้เขาถามว่าอะไรนะคะหมวกถามว่าจะลืมคำถามเขาถามว่าถ้าเกิดว่าเราฉีด NK Cell เข้าไปเนี่ยนะครับมันจะเกิดการต่อต้านเหมือนกับการต่อต้านอวัยวะหรือเปล่า มันตายก่อนที่จะโดนการต่อต้านอืมมันตายก่อนที่จะโดนการต่อต้านค่ะจริงอืมงั้น AK Cell ตอนนี้ทุกคนก็พอทราบแล้วเนาะอายุมันไม่ค่อยได้ยาวเท่าไรใช่แล้วแต่กรณีด้วยบางที3วันบางที2อาทิตย์อืมอย่างเงี้ยอาจจะบวกลบได้นิดๆหน่อยๆแล้วแต่ประสบการณ์แล้วก็ขั้นตอนในการทำค่ะดังนั้นไหนๆก็คุยถึงเรื่อง NK Cell เรามาแล้วตอนนี้เนี่ยประเทศไทยของเราก็มี อื NK ม Cell Therapy เยอะมากเลยถ้าเราไปเซิร์ชเนี่ยมันจะขึ้นมาให้เราเห็นเยอะแยะไปหมดว่ามันเป็นการที่คุณเอา NK Cell คือเขาจะเจาะเลือดของคุณไปนะครับ แล้วก็ไปเลือก NK Cell ออกมา หลังจากนั้นก็ใส่สารบางอย่างนะครับเพื่อที่จะอืมเพิ่มจำนวน NK Cell ซึ่งในนั้นเขาไม่ได้บอกว่าใส่สารอะไร แต่ผมพอไม่รู้รู้เหมือนกันว่าอามันสารอะไร พวกเราอะรู้กัน พวกแต่ผมไม่เรารู้รู้ว่าเขาจะใช้สารตัวนั้นใช้อืมแค่ไหนนี่คือไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมอืมเพราะว่าบางทีเราไปดูในรายงานบางเราบอกว่าใส่ตัวอ่า IL-21เข้าไปอาอะไรอย่างเงี้ยใส่ตัวนั้นตัวนี้เข้าไปอืแต่มแต่ใส่เท่าไรอะรายงานนี้ก็บอกใส่เท่านี้อีกที่หนึ่งก็บอกใส่เท่านั้นมันอืมไม่เหมือนกันดังนั้นแล้วแต่ประสบการณ์แล้วมันไม่มีแบบค่ะของใครดีกว่าของใครเราไม่รู้ว่าของเขาทำยังไงเหมือนกันนะอืมแต่คาดว่าคงทำดีแหละแล้วก็พอเพิ่มจำนวนได้สักประมาณ2-3อาทิตย์
แล้วก็ฉีดกลับเข้าไปที่อืเราเหมือนมเดิมกับอีกแบบหนึ่งคือผมเห็นที่หนึ่งคือเขามีทำแบบ NK Cell สำเร็จรูปมาจากคนอื่น อืมเก็บเป็นถุงๆไว้ คือค่ะไม่ต้องรอ2-3อาทิตย์มันเก็บไว้อยู่แล้วอะแล้วก็พอถึงเวลาเราอยากจะดูเด็กใช่ไหมเราอยากจะบูสต์ภูมิต้านทานเราไปฆ่ามะเร็งใช่ไหมก็ไปเอาไอ้เนี่ยมาฉีดแล้วมันก็จะมีราคาให้เราเลือกด้วยว่าเท่านี้ล้านเซลล์ราคาเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยโอ๊นะยอาเนาะมันเป็น topic ที่ควรจะคุยควรจะแบบต้องคุยแล้วล่ะมาตรงนี่เรานี้แล้วคุยมาตั้งนานเราเพิ่งจะเข้าเรื่องเนาะเพิ่งใน จะเข้า topic เรื่องวันนี้นี่คุณคือแบบคุณหมายเคยได้ยินการรักษาแบบนี้ไหม เพิ่งได้ยินนี่แหละค่ะเพราะเราทำวิจัยมาตลอดเราไม่คิดว่ามันจะมีประโยชน์อาอาเราไม่คิดว่ามันแล้วเหตุผลอะไรที่คุณหมายคิดว่ามันจะไม่มีประโยชน์เพราะว่าคนที่เขาโฆษณาเขาก็บอกว่าถ้าร่างกายของเราเนี่ยมันอ่อนแอใช่ไหมอืมหรือเราเป็นมะเร็งอยู่ในร่างกายในตอนเนี้ยกำลังรักษามะเร็งอยู่เลยใช่ไหมหรือเราเครียดเรานอนไม่พอเราสูบบุหรี่เราใช้อะไรก็ไม่รู้ทำให้ร่างกายเรามันมีปัญหาเนี่ยภูมิต้านทานอืมอ่อนแอแล้วในเมื่อ อืม NK Cell เนี่ยมันจัดการกับเซลล์ซึ่งติดไวรัสได้เซลล์ซึ่งเป็นมะเร็งได้ทำไมเราเพิ่มมันไม่ดียังไงอ๋อคือการที่เขาเดี๋ยวนะมันต้องย้อนกลับไปเวลาเขาทำกระบวนการในการเอา NK Cell ออกมาจากร่างกายเราอะ NK Cell เราเวลาเขาเจาะเลือดไปมันจะต้องผ่านกระบวนการแยกออกมามันจะมีกระบวนการแยกอีกแบบอันนี้ไม่ลงลึกนะคะแต่ว่าแยกออกมาทำให้เขาได้เฉพาะ NK Cell แล้วทีเนี้ยการที่เลี้ยง NK Cell เมื่อกี้แล้วก็เมื่อกี้ที่คุณหมอพูดแล้วก็หมายแอบไปดูมาเหมือนกันเขาก็บอกว่าประมาณ2อาทิตย์เนาะการที่คุณจะเอา NK Cell มาอยู่ในอาหาร2ชนิดเอ๊ย2อาทิตย์ แล้วคุณไม่ได้กระตุ้นหรือคุณไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลยอะมันไม่เป็นความจริงมันจะต้องตายดังนั้นคุณจะต้องกระตุ้นมันแน่นอน The must ที่คุณจะต้องใส่ลงไป Interleukin-2 อือฮึแน่นอนต้องมีไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนแต่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ต้องใส่ไม่งั้นมันจะตายทีนี้ตัวนี้ใส่ไปแล้วทำให้เกิดอะไรขึ้นกระตุ้น activate ทำให้ NK cell มันตื่นขึ้นมาหรือมันมีความดุมากขึ้นคือปกติมันจะเป็น resting NK cell อะไม่ได้แบบโหดร้ายหรือไม่ได้อะไร แล้วทีนี้เรากระตุ้นแล้วพอเรากระตุ้นปุ๊บไหมรู้ด้วยว่าเขาใส่อะไรขึ้นไปอีกทีเนี้ยพอเขากระตุ้นมาใช้เวลาโดยปกติแล้วจะมีการเปลี่ยนอาหารเลี้ยงเซลล์อยู่อือฮึเรื่อยๆ2-3วันหรือแล้วแต่จำนวนเซลล์เพราะถ้าไม่เปลี่ยนตายแน่นอนตายอืมที่เราเหมือนเป็นอาหารที่เหมือนเราให้เราแบบเฮ้ยกินอาหารเดิมๆอยู่ในที่เดิมๆเราก็จะต้องมีการแบบเข้าห้องน้ำมีการอะไรแบบนี้เปลี่ยนของถ่ายของเสียออกมาแบบเนี้ยค่ะเราจึงต้องเปลี่ยนมีเดียหรือเปลี่ยนอาหารเลี้ยงเซลล์ทุก2-3วัน Media ตรงนั้นน่ะเวลาเราเปลี่ยนปุ๊บคุณก็จะต้องยังคงที่จะใส่ Interleukin-2 อยู่เสมอเพราะว่านี่เราอยู่กับ NK cell มากี่ปีเราก็ไม่รู้ทำให้มันอยู่ในสภาวะที่เป็น NK cell ที่ถูกกระตุ้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ NK cell ถูกกระตุ้นเนเชอร์หรือธรรมชาติของมัน NK cell มันหลั่ง Interferon gamma อืมมากขึ้นมากขึ้น แล้วแล้วการที่เราเอา NK cell ที่เขาเอาออกมาเลี้ยงข้างนอกใส่กลับเข้ามาในตัวเราในขณะที่ถ้าเราเป็นผู้ป่วยมะเร็งอันนี้หมายยังพอเห็นผลหรือพอมีเหตุผลให้เราทำแบบนั้นได้เพราะว่าทำให้ NK cell ที่มันกระตุ้นมันก็ไป attack หรือไปสู้กับเซลล์มะเร็งทั้งหลายแต่ถ้าเราเป็นคนปกติหรือถ้าเราแค่อายุเยอะแล้วเราไม่ได้เป็นอะไรแล้วเราแค่จะอยากเพิ่มภูมิคุ้มกันเข้าไปเนี่ยเริ่มโกรธแล้วนะเนี่ยคือแบบแล้วคุณฉีด NK cell เข้ามาแบบเนี้ยมันจะหลั่ง Interferon gamma เรียกเพื่อนทั้งหลายในวงออร์เคสตราหรือเซลล์อิมมูนต่างๆมาสมรงกันแล้วคุณล่ะค่ะบันเทิงแน่ทีเนี้ยอย่างน้อยจริงเออมันมี อันนี้สุด cytokine ยอดเห็นด้วยเลย อืมเพราะฉะนั้นไม่คิดว่ามีประโยชน์ตอนแรกที่ได้ยินคือแบบเอ๊ะเพื่ออะไรเออใช่ไหมใช่ผมอืมก็ว่าอย่างงั้นเหมือนกันอย่างตอนแรกผมก็ไม่เคยได้ยินเรื่องการรักษาตัวนี้มาก่อนคิดว่าแบบเออที่รู้มาเนี่ยมีการทดลองในต่างประเทศเพื่อเอาไว้รักษาไอ้พวกมะเร็งพวกนี้แหละแต่ไม่อยากอืมรู้ด้วยว่าเขาเอามาเพื่อแบบบูสต์ภูมิต้านทานที่ประเทศไทยใช่แบบนี่มันมีคนเขียนมาบอกว่าเข็มละเท่าไรฮะ300,000อะไรนะ350,000นี่แพงจัง350,000นี่ เอออัน สุนี้ขอดยอดมากเขาเขียนแพงมาว่าการเป็นการฉีด NK Cell วัคซีนซึ่งมันไม่ใช่วัคซีนนะจริงๆก็คือ NK อื Cell ผมไปอ่านมาแล้วเหมือนกันแต่ผมไม่ได้ดูมราคานะคือ ไอ้เนี่ยคือการที่คุณหมายบอกแหละเอา NK Cell ออกไปจากร่างกายเพิ่มเลี้ยงให้มันเยอะๆแล้วยัดเข้าไปเหมือนเดิมนะอืมก็อย่างที่คุณหมายว่าคือมันสร้างแบบสารการอักเสบเยอะอืเพราะว่าอย่างมที่คุณหมายแบบชี้ชัดไว้เลยว่าเวลาเลี้ยงมันต้องกระตุ้นให้เซลล์มันอยู่ในภาวะที่มันถูกกระตุ้นตลอดเวลาเออแล้วพออืมกระตุ้นมันเหมือนแบบทหารพร้อมรบตลอดเวลาฆ่าพระอืมเจ้าพร้อมฆ่าฟันมันก็แบบอืหลั่งสารอะไรเต็มไปหมดซึ่งมันไม่ควรจะหลั่งถ้าอืเราฉีดเข้ามไปในแบบโอเคเรามีบ้านเมืองอันหนึ่งสงบอยู่แล้วเราส่งทหารที่แบบพร้อมรบเข้าไปในบ้านเมืองแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอะ
มันอาจจะปล้นฆ่าชิงสะดมอะไรสักอย่างก็ได้เนาะมันก็เกิดใช่ๆเรื่องขึ้นมาอารมณ์แบบนั้นเลยอารมณ์แบบนั้นอาเลยคืออยู่นั่นแหละเฉยๆอะ นั่นแหละคือปัญหาเพเออราะฉะนั้นแค่บอกว่าเฮ้ยแค่บอกว่าบูสต์ภูมิคุ้มกันอันเนี้ยจะเรียกว่าอาจจะเป็นการเข้าใจผิดหรือเป็นการโฆษณาเกินจริงที่หมายต้องเขียนไฮไลต์แล้วขีดไฮไลต์แล้วขีดเส้นใต้เยอะๆเลยนะว่าเป็นการเข้าใจผิดและโฆษณาเกินจริงต่อให้มันบูสต์ภูมิคุ้มกันได้คุณคะ half ไอ้ไลฟ์สแปนของ NK Cell อะมันไม่ได้ยืนยาวคุณฉีดเข้าไปแป๊บหนึ่งอะมันก็ไปหมดแล้วอะคุณเอาเงินตั้งแบบจริง ตั้งแสนแบบเนี้ยเฮ้ยมันไม่สมเหตุสมผลในการทำค่ะ อือามถูกต้องเลยงั้นสั้นๆนะครับ NK Cell Therapy ฉีดเข้าไปเนี่ยไม่คุ้มค่าเลยข้อแรกคือมันอาจจะมีโอกาสเกิดอันตรายได้จากการเลี้ยงแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอันตรายกับเรายังไงบ้างใช่ไหมอืมบางคนอาจจะโชคดีไม่เป็นอะไรบางคนอาจจะโชคร้ายเป็นอะไรขึ้นมาสักอย่างอืออย่างที่2คือมันอยู่ในร่างกายเราแค่แป๊บเดียวบางที3วันตายแล้วอะไรเงี้ยคืออืมสรุปว่าเสีย350,000 350,000 บาทไปในเวลา3วันอืมอาเอๆอแต่เป็นแบบถ้าเกิดคุณเป็นมหาเศรษฐีก็แล้วอยากจะทดลองกับร่างกายคุณเล่นอันนี้ก็แล้วแต่แล้วกันนะ ก็แล้วแต่ถ้าเป็นไหมบอกเลยไหมทำ NK มาหลายนานอะไม่เอาค่ะไม่เป็นไร เอ No อ thank you อืมแบ No บเนี้ย thank you เลยใช่ คือ เห็นด้วยเออคือคือแล้วทีเนี้ยตามจริงนวัตกรรมตรงเนี้ยค่ะใหม่ไปตามดูมาอันนี้ต้องบอกว่าขออนุญาตมันเป็นนวัตกรรมที่สร้างคนที่คิดค้นขึ้นมาเป็นคนญี่ปุ่นเป็นคุณหมอชาวญี่ปุ่นมันมีเทคนิควิธีการเรียกชื่อเฉพาะด้วยแต่ว่าก็จะไม่ขอเอ่ยชื่อตรงนั้นนะคะทีเนี้ยใหม่ก็ตามไปอ่านในงานวิจัยของเขาด้วยถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้แล้วก็คือ NK Cell อะมันจะเพิ่มจำนวน พอคุณบอกว่ามันเพิ่มจำนวนใน in vitro หรือในหลอดทดลองหรือปฏิบัติการเชื่อได้โอเคเข้าใจเพราะรู้ว่าคุณใส่อะไรลงไปบ้างอันเนี้ยในการทดลองนั้นจะใส่ IL-2 ใส่ Anti CD52 อะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ตอนที่เขาเอาเซลล์ product ของเขาอะเอา product เอาผลิตภัณฑ์ของเขาอะเขาทดสอบว่ามันได้ผลดีเพราะเขาเอาไป infuse กลับสู่ผู้ป่วยที่เป็นแคนเซอร์หรือผู้ป่วยมะเร็งไม่ใช่คนปกติ แล้วทีเนี้ยเมื่อวานใหม่ไปสืบมาแล้วด้วยค่ะว่าไอ้นวัตกรรมอันเนี้ยเขาได้รับการจดสิทธิบัตรที่ญี่ปุ่นอืมแล้วก็พอได้รับการจดสิทธิบัตรที่ญี่ปุ่นน่ะในเขาเรียกอะไรอะ private clinic คลินิกเอกชนคลินิอืมกเอกคลินิกเอกชนหลายๆแห่งที่ประเทศญี่ปุ่นก็มีการใช้เทคโนโลยีนี้ในการเพิ่มจำนวน NK cell เหมือนกันแต่เขาฉีดเข้าไปให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งที่เป็นมะเร็ง ไม่ใช่คนปกติไม่มีการทำเพื่อใช่ให้เพิ่มภูมิคุ้มกันไม่มีแบบนั้นและไอ้การทดลองตรงเนี้ยที่ประเทศญี่ปุ่นมัน1,000,000 เยนถึง13,000เยนต่อการทำ1ครั้งแล้วก็มันไม่ได้ถูกใส่เข้ามาในระบบ Insurance หรือในระบบประกันสุขภาพของรัฐบาลญี่ปุ่นด้วยอืมดังนั้นถามว่ามันได้รับการรับรองจาก FDA อะไรยังห่างไกลมากมันไม่มีการที่จะฉีดเซลล์เข้าไปแบบนั้นแล้วคุณจะเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ อย่างมากที่สุดที่ไหมมองก็คือว่าปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นอืมไม่มีอะไรอืมเกิดขึ้นหรืออาจใช่จะมีไข้นิดๆหรืออะไรด้วยซ้ำไปไอ้ที่เขาบอกว่ามันไม่มี side effect หรือ เพราะเขาเอาไปฉีดให้คนที่เป็นมะเร็งมันมี target มันมีเซลล์แปลกปลอมอยู่ในตัวของผู้ป่วยไอ้อาพวกเราอะไอ้พวกเราที่แบบเป็นคนปกติที่แบบเฮ้ยอยากเพิ่มภูมิอย่าทำค่ะคิดว่าไม่ได้เกิดประโยชน์อันนี้จากประสบการณ์นะที่แบบทำวิจัยของ NK Cell แล้วเรารู้จักแบบ ธรรมชาติของ NK Cell ในหลอดทดลองธรรมชาติของ NK Cell เมื่อเราฉีดเข้าไปในหนูทดลองเรารู้สึกแบบนั้นอืมอืมโอ้อืมอันนี้สุดยอดเห็นด้วยเลยคือถ้าเวลาเรามีเรื่องของการรักษาอะไรที่มันใหม่อยู่บนโลกนี้เนี่ยบางครั้งนะครับศาสตร์ที่เขาต้องการจะเอาไปทำเงินเนี่ยเขาก็จะเอามันไปใช้ก่อนทั้งๆที่แบบยังไม่ได้ผลแบบจริงจังแล้วเขาก็จะโฆษณาว่าเฮ้ยเนี่ยNK Cell เนี่ยมันช่วยเรื่องของมะเร็งเรื่องของภูมิต้านทานต่างๆจัดการกับเซลล์ไวรัสต่างๆแต่ว่าเขาไม่ใช่คนที่อยู่กับมันมานานๆทั้งชีวิตเหมือนคุณไหมอะอืมดังนั้นน่ะ เขาไม่รู้หรอกว่ารายละเอียดลึกๆอะมันเป็นยังไง มันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาขึ้นมาได้ไหม แล้วมันคุ้มค่าที่คนจะเอาไปใช้หรือเปล่า ในกรณีเนี้ยคือถ้าเราเข้าใจในเรื่องของกลไกการทำงานเราอยู่กับมันมานานเรารู้จักมันคือใครเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเนาะมันเปลืองเงินโดยใช่เหตุด้วยมันอาจจะมันเปลือกมีอันตรายอืมเนาะใช่ภาษาไทนี่ยเรียกตำน้ำพริกรู้ไหมว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแต่นี่มันมีวิธีทำเงินอีกอย่างหนึ่งผมจะบอกคุณใหม่อันนี้น่าจะไม่รู้ด้วยของ อุ๊ย NK Cell ค่ะอา อะไรอะคืออะไรรู้ไหม เขาก็จะเอาเหตุผลต่างๆที่ทำให้คนมี NK Cell ที่มันต่ำลงอ่อนแอ เช่นเครียดสูบบุหรี่เป็นมะเร็งหรืออะไรก็แล้วแต่โรคเรื้อรังที่มันเป็นเยอะๆเนี่ยค่ะบอกว่าคุณมาทดสอบศักยภาพของ NK Cell ของคุณสิเออ๋ออโอเคเอามาเกิดเอามาเสียตังค์อีกรอบหนึ่งแล้ว
จริงๆเนี่ยถ้าเราพูดกันเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าโอเคถ้าเราจะขายของเราก็ต้องพิสูจน์ได้ว่าโอเคคุณมี NK Cell น้อยหรือคุณมีประสิทธิภาพของ NK Cell ของคุณมันไม่ดีหรืออืมทั้ง2องอย่างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นค่ะบอกว่าถ้าเราวัดปริมาณ NK Cell ได้มันก็มีคนเอามาขายแต่มันก็สามารถวัดการทำงานของ NK Cell ได้ซึ่งมันมีหลายวิธีเดี๋ยวผมจะให้คุณหมายเล่าแล้วกันว่าปกติคุณหมายใช้วิธีไหน แต่วิธีที่เขามาขายของเนี่ยมันเป็นวิธีที่คุณใหม่เพิ่งจะเล่าไปคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยคือวัดปริมาณ Interferon Gamma อ๋อที่เกิดจากการสร้างของ NK Cell ดังนั้นเอา NK Cell ออกมาแล้วเขาค่ะก็จะดูว่าถ้าเราไปกระตุ้นให้มันทำอะไรสักอย่างแล้วมันผลิต Interferon Gamma ออกมาเยอะแค่ไหนเขาบอกว่าโอเคถ้ามันผลิตน้อยอย่างงี้คุณเหมาะสมสำหรับการเอามาทำ NK Cell Therapy อืแต่ถ้ามันมสร้างมาเยอะอยู่แล้วโอเคคุณปลอดภัยแข็งแรงไม่ต้องทำอะไร อืคุณหมายเห็นม ด้วยกับวิธีนี้หรือเปล่าหรือว่าปกติเนี่ยการทดสอบกับว่า NK Cell มันดีไม่ดีมันเก่งไม่เก่งเนี่ยเขาทำกันยังไงในห้องทดลองของคุณไหมในห้องทดลองถามว่าการวัดการหลั่ง Interferon Gamma ของ ESL มีการทำไหมมีการใช้ lab แบบนั้นไหมมีแต่ว่าคุณต้องมั่นใจนะว่าอันเนี้ยเป็น pure population ของ NK cell เป็น NK cell ได้ไม่ใช่คุณเอาเขาเอาอะไรอะคะหมอ Whole blood เอาเลือดมาหรือเอา NK cell ที่แยกออกมาแล้วเมื่อกี้หมอพูดไม่ค่อยทัน ถ้าให้ผมเดานะคือเขาไม่ได้เขียนว่าเขาทำยังไงหรอกผมคิดว่าเขาน่าจะเจาะเลือดไปแล้วก็เลือกแต่ NK Cell แล้วเอาไปทำถ้าเลือกแต่ NK Cell โอเคมันก็มีความเป็นไปได้แต่ใหม่เคยรู้จักการทดลองแบบเนี้ยอยู่อันหนึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นอันเดียวกันไหมแต่อันนั้นน่ะเขาบอกว่าใช้เลือด1 ml 1ซีซี1 ml เจาะออกมาแล้วก็เขาเอามา incubate ในหลอดทดลองซึ่งมีในนั้นน่ะมันจะมีแอนติเจนของมะเร็งหรืออะไรสักอย่างอยู่อย่างหนึ่งเพื่อกระตุ้น NK Cell แล้วทีเนี้ยใช่เขาก็เอาไอ้ NK Cell อันเนี้ยเอ๊ยเอาไอ้แล้วเขาก็ไป centrifuge หรืออะไรสักอย่างแล้วเขาก็เอาไอ้ตรง Super Natrans หรือตรงส่วนของเหลวนั่นแหละค่ะมาวัดดูว่ามีปริมาณ Interferon Gamma เท่าไรถามว่าหมายว่ามันไม่ใช่การตอบแบบตรงๆแบบ100%แบบว่าเนี่ยคือ NK activity แต่ถามว่ามันเป็นการสกรีนได้ไหมก็พอได้ว่าเป็นแค่การสกรีนไม่เป็นอะไรมากกว่านั้นไม่ได้บอกว่าถ้า NK cell คุณแบบถ้าค่า Interferon ออกมาเยอะแล้ว NK cell คุณแข็งแรงมันอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ในโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณใช้ Whole blood Whole blood ก็คือเป็นเลือดถ้าในกรณีที่ไม่ได้แยก NK ออกมานะคะเพราะว่าไอ้ที่ไหมรู้จักอะเขาใช้เลือดมันไม่ได้มีในเลือดอะมันมีตั้งหลายตัวเมื่อกี้ที่เราคุยกันเม็ดเลือดขาวอะมันมีตั้งหลายตัวที่เราไม่รู้ว่ามันอาจจะถูกกระตุ้นหรือคุณติดเชื้ออะไรมาตั้งแต่ในร่างกายคุณน่ะแล้วมันก็หลั่ง Interferon ออกมาอยู่แล้วมันไม่ใช่ NK cell ที่เป็นแบบ population แต่ถ้าเป็นวิธีที่คุณหมอบอกแบบว่าแยก NK cell ออกมาอันนั้นมีความค่อนข้างจะเมกเซนส์มากขึ้นนิดหนึ่งแต่ถามว่าคุ้มไหมสำหรับไหมถ้าให้ไหมทำไหมก็ไม่ทำนะเพราะว่าอืมในห้อง lab อะในห้อง lab อะมันมีวิธีการทดลองแบบนี้ก็จริงแต่อันนี้เขาจะเรียกว่า indirect way คือเป็นวิธีการทดสอบ NK activity ทางอ้อมทางตรง เห็นด้วยเออทางตรงก็คืออะไร เอา NK cell นี่แหละออกมามาสมมุติหมอค่ะขอเจาะเลือดหน่อยค่ะหมอเอาเลือดหมอมา10 ml ไหมเอา NK หมอมานะไหมแยก NK หมอมาเอา NK ตรงนี้แหละมาทดสอบกับเซลล์มะเร็งจริงๆแล้วเราดูว่าอีเซลล์มะเร็งเนี่ยมันตายไหม มันตายแค่ไหนมันอันอันเนี้ยนี้เห็นด้วยเขาเรียกว่าเป็นการทดสอบที่ตอบคำถามได้อย่างตรงจุด hit to the point เออแต่อืมการหลั่ง Interferon Gamma บางทีอะด้วยความที่ Immune Cell อะมันไม่ใช่เฉพาะแค่ NK Cell ไงที่หลั่งอืมแล้วการหลั่งออกมาบางทีอะ sensitivity หรือการความสามารถในการฆ่าเซลล์มะเร็งของ NK Cell ในแต่ละท่านก็ไม่เท่ากันต่อให้คุณหลั่ง Interferon ใน range หรือในขนาดที่ใกล้เคียงกันอันนี้จากประสบการณ์ในการทำ lab บอกตรงๆเลยใหม่ทำมาแบบหลาย donor นะคะหลายคนเป็น healthy donor นี่แหละถ้าเราจะพูดถึงไอ้เทสต์ตรงนี้ที่เขาบอกว่าเอามาทดสอบ NK activity เนาะใหม่ก็มีใหม่ก็ทำนี่แหละใหม่เอาคนมาเนี่ยเอาเลือดตัวเองด้วยแหละ เอาเลือดตัวเองด้วยใช่ ใช่เลือดตัวเองมันเป็นอย่างงี้แหละ ใช่แล้วก็เอามาเลี้ยงเอามาเนี่ยเอามาดูแล้วก็เอามาทดสอบกับกาอืรฆ่ามๆ มะเร็งหลายชนิดแล้วเราก็คือแบบเราก็จะมีวิธีการวัดของเราไม่ลงลึกเนาะเพราะเดี๋ยวจะหัวฟูกันหรือลงลึกคือแบบได้มันจะได้ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวอา เราแปลให้ คือเซลล์ target cell หรือเซลล์มะเร็งทั้งหลายมันจะมี target เราก็จะไม่แปลผลจาก target cell หรือเซลล์มะเร็งแค่1แบบเราก็จะทำการทดสอบกับหลายๆเซลล์มะเร็งอาจจะเป็นเซลล์ line อะไรแบบเนี้ยค่ะอาเอามา label ด้วยสีอะไรสักอย่างที่ให้มันสีแบบสี
เปลี่ยนไปเป็นอีกสีหนึ่งแล้วเราก็เอา NK ของแต่ละคนนี่แหละมาใส่รวมกันในหลอดทดลองแล้วผ่านไป4ชั่วโมงไอ้เนี่ยเขาจะเรียกว่า Classical Healing Assay หรือการทดลองประสิทธิภาพการฆ่าแล้วหลังจากนั้นเราเอาไอ้ตรง target cell นี่แหละ target cell ก็คือเซลล์มะเร็งต่างๆทั้งหลายเอามาดูว่าเธอตายไปเท่าไรมันจะมีเวลาเซลล์มันจะตายอะมันจะแสดงออกมามันจะมี อืม marker ที่เราสามารถ detect ได้ว่าเธอตายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วทีเนี้ยอืมหมอรู้ไหมว่าคนทุกคนอะเอา10คนเลยหรือแม้กระทั่ง3คนน่ะ3คนเนี่ยจำนวนคนน้อย3คนหรือ10คนเฮลทีทุกคนทุกคนแบบออกกำลังกายทุกคนแบบอะไรอะเป็นคนปกติไม่ได้แบบเป็นผู้ป่วยหรืออะไรแบบเนี้ยคุณไหมเคยเอามาทำ Ion Gamma เช็กดู level ของมันก็ไม่ต่างนะแต่ประสิทธิภาพในการฆ่าเซลล์มะเร็งในแต่ละชนิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอืมคำตอบของไหมก็คือจะบอกว่าการที่คุณบอกว่าทดสอบ NK Activity โดยการเช็ก Interferon Gamma จึงเป็นได้แค่การสกรีนแบบคร่าวๆราคาไหมไม่รู้นะว่าเท่าไรไม่รู้คุ้มราคาหรือเปล่าแต่ถ้าไหมก็ไม่ทำเพราะว่ามันไม่ใช่วิธีทางตรงที่จะตอบอืมใช่แล้วก็นี่แหละมันไม่สามารถตอบโจทย์อะไรเราได้สักอย่างเลยนะการสกรีนแบบนี้เนี่ยในทางการแพทย์ที่ผมใช้อะผมจะไม่เคยตรวจ NK cell function น่ะเพราะมันไม่เกี่ยวอะไรกับ transplant ที่ผมทอืำมแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมตรวจก็คือ T cell function เพราะมันเกี่ยวกับ transplant ที่ผมทำเราจะตรวจเรื่องของอาดูดูว่ามันจะมี assay อันหนึ่งชื่อว่า อืม immunoassay อันนี้มันเป็นชื่อทางการค้าคือเราจะดูว่าไอ้ CD CD4 T cell ของเราเนี่ยมันสร้างพลังงานมากแค่ไหนเวลาโดนกระตุ้นคือสร้าง ATP เยอะแค่ไหนถ้ามันสร้างเยอะก็แปลว่าภูมิต้านทานเราน่าจะแอ็กทิฟมากอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เกิดการต่อต้านปอด rejection ได้หรือถ้ามันไม่ค่อยแอ็กทิฟมันไม่สร้างอะไรเลยเนี่ยก็ตรงกันข้ามภูมิต้านทานอ่อนแออาจจะทำให้ติดเชื้อได้อืมอย่างไรก็ตามเราก็ไม่ใช้ assay เนี่ยเปล่าๆ อืมเราจะไม่แบบเฮ้ยเจาะมาสูงปุ๊บเพิ่มยาเจาะมาต่ำปุ๊บลดยาไม่ได้เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นมาเนื่องจากว่าเรารู้ว่าต่อให้มันสูงซึ่งมันแปลว่าภูมิต้านทานเรามีความแข็งแกร่งมันแอ็กทิฟเยอะมากเนี่ยคุณก็ยังติดเชื้อได้อยู่ดีหรือในทางตรงกันข้ามต่อให้มันต่ำคุณก็ยังต่อต้านปอดได้อยู่ดีดังนั้นเราจึงจะต้องใช้เรื่องของคนไข้มาเป็นหลักดูว่าตอนนี้คนไข้เขาเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงเพื่อมาประกอบการตัดสินใจกับการเจาะดังนั้นในกรณีเนี้ยยิ่งเขาเจาะเป็นการดูด Interferon gamma ของ NK cell เป็นการตรวจที่ไม่เฉพาะเจาะจงกับหน้าที่ของ NK cell ด้วยแล้วแถมมันยังไม่มีการเอาคนไข้มาประกอบมันยังเชื่อถืออะไรไม่ได้สักอย่างเลยเป็นการเสียใช่ ตังค์โดยใช่เหตุเลยรู้นะว่าเสียตังค์โดยใช่เหตุคิดว่าไม่คุ้มคิดว่าไม่คุ้มไม่คุ้มเพราะสุดๆอะ ไม่ใช่การตอบแบบโดยตรงมันตอบโดยอ้อมโดยสกรีนแบบคร่าวๆไม่ใช่สกรีนเฉยๆนะอืมสกรีนคร่าวๆด้วยซ้ำไปอันแล้วตรงนี้จะขอถามคุณหมายเป็นคค่ะวามรู้นิดหนึ่งอืมคือผมเนี่ยพอเข้าใจ NK cell นิดหน่อยเราอืมรู้ว่ามันไม่ได้มีชนิดเดียวมันมีแบบหลักๆที่ผมจำได้นะมี2ชนิดอืมชนิดหนึ่งมี CD56 แบบอาจ๋ามากเลยอีกโอเคตัวหนึ่งคือไม่ค่อยมีอืมไอ้ตัวที่มันมี CD56 แบบอ่าชัดเจนเลยที่ผมปกติเรียก CD56 Bright แบบพวกเนี้ยเออมันจะมันจะสร้าง Interferon gamma เป็นหลักสร้างเยอะแต่มันไม่อาค่อยฆ่าใครแต่ส่วน ใช่ CD56 น้อยเนี่ย มันไม่ค่อยสร้าง Interferon gamma แต่มันฆ่าเก่งมากเลยอุ๊ยนี่ขนาไอ้ ดหมอไม่รู้ ผมก็รู้ของผมนิดหน่อยเท่านั้นน่ะ อันนี้เรียกว่ารู้แล้ว ถ้าสมมุติว่าแบบนี้เนี่ยอ่าคือผมไม่รู้ว่าตัวไหนมันมีมากตัวไหนมันมีน้อยนะแต่ให้เดาไอ้ CD56 Bright เนี่ยน่าจะมีน้อยถูกต้องเออค่ะน่าจะนี่มีอยู่แค่ประมาณ5-6%หรืออะไรเงี้ยพอมันมีน้อยเสร็จปุ๊บแล้วถ้าเกิดว่าคุณเอามาทำ assay ที่เขาบอกว่ากเอาไปกระอืตุ้นมันให้มันมสร้าง Interferon gamma อืม ก็แปลว่าคุณกำลังทดสอบไอ้ตัวที่มันมีน้อยอยู่ดิใช่ อันนี้แหละหมออุ๊ยนี่หมอคะแนนเต็ม10ได้10แล้วเนี่ยถ้าหมายเป็นครู คือหมายจะเล่าให้ฟังเหมือนที่คุณหมอถามคือ NK cell ในในอะไรอะคือประชาชนใน NK cell หรือ population ของ NK cell อะมันมีมากกว่า1ชนิดมันไม่ใช่พอเราพูดถึง NK cell แล้วคุณมีแค่ NK cell นะคุณมี subset อะsubset คุณมี subset subset อืม เหมือนเรียนเลขแล้วตอนนี้ ใช่เปล่าคือแบบโดยเฉพาะในเลือดเวลาเราเจาะเลือดออกไปมันจะมีเอาง่ายๆแล้วกันที่จริงมันมีมากกว่านี้แต่ว่า2 population หลักๆหรือ2 subset หลักๆหรือเป็น NK cell ที่แบ่งเป็น2ชนิดหลักๆอันที่1 NK cell แบ่งได้โดยมีการแสดงออกของเมื่อกี้เราพูดถึง CD เนาะเมื่อตอนต้นหรือตอนกลางๆของหรือเกือบกลางของตอนไลฟ์ CD56 นั่นคือเป็น marker หรือเป็นอะไรที่เป็นโปร จำเพาะที่มีการแสดงออกอยู่บน NK cell เท่านั้น CD56
positive แล้วทีเนี้ย CD56 มันมี2แบบแบบที่ bright ตามที่คุณหมอบอกแบบที่ dim ก็คือภาษาบอก dim the light แบบที่มี intensity หรือมีจำนวนแอนติเจน CD56 ตรงเนี้ยอยู่น้อยกว่าตัวที่ bright ทีเนี้ยไอ้ตัวไหนมีมากกว่าก็คือตัวที่มีการแสดงออกของโปรตีน CD56 น้อยก็คือ population ที่เป็น CD56 dim ตัวเนี้ยจะมีประมาณ 90%หรือ 95%ของ population NK cell ทั้งหมดในเลือด แล้วไอ้ตัวเนี้ยปกติแล้วจะ express หรือจะมี CD16 ซึ่งเป็น Fc receptor และตัวเนี้ยผลิต interferon gamma หรือผลิตไซโตไคน์น้อยแต่ค่าเยอะเหมือนที่คุณหมอบอกดังนั้นไอ้จำนวนที่เหลือซึ่งก็คือ 5% ถึง 10% ความจริงไม่ถึง 10%เสียด้วยซ้ำใหม่ไม่เคยตั้งแต่ใหม่ทำมาใหม่ยังไม่เคยเจอหรือน้อยมากที่ใหม่จะเจอคนที่มีแบบไอ้ตัว CD56 bright population ตรงเนี้ยเยอะกว่า 10%มันน้อยมากหมอมันน้อยกว่า 10%มันน้อยกว่า 10% แล้วทีเนี้ยถามว่าเวลาคุณเอาออกมาเช็กแล้วเนี่ยมันไม่ได้ represent หรือมันไม่ได้เป็นการบ่งบอกจำนวนทั้งหมดมันไม่ได้เป็นการบ่งบอก activity หรือประสิทธิภาพทั้งหมดของ NK cell มันบ่งบอกเพียงแค่ 10% ของ NK cell ใน blood circulation ของคุณหรือของพวกเราเท่านั้นแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันมีหน้าที่หลั่งไซโตไคน์แต่มันไม่ได้ฆ่านะหมายถึงบอกว่ามันไม่ใช่ตัวแปรที่แปรผันตรงกันกับการฆ่าเซลล์มะเร็งหรือการฆ่าเซลล์ที่มีการติดเชื้อไวรัสอืม อืมนั่นแหละอืมเนี่ยแสดงว่าเราก็เข้าใจได้ถูกต้องเหมือนกันนะเนี่ยถูกต้องเออ หมอทำถูกต้องเอคือ อ NK cell นี่จริงๆมันไม่ได้มีเยอะเท่าไรนะเวลาที่เราตรวจเลือดออกมาปกอืมติเราจะตรวจจำนวนเม็ดเลือดขาวทั้งหมดจะมีอือสักประมาณเฉลี่ยๆแล้วสัก8,000ตัวต่ออืมไอ้ปริมาณที่เราตรวจออกมาไอ้8,000ตัวเนี่ยก็ยังแยกเป็นเม็ดเลือดขาวอยู่5ชนิดอาlymphocyte ก็เป็นชนิดที่เราตรวจตัวหนึ่งซึ่งมันจะมีอยู่ประมาณสัก20-30%ในคนธรรมดาอืมและไอ้20-30%เปอร์เซ็นต์เนี่ยในนั้นน่ะ5ถึงประมาณ15%มั้งจะเป็น NK cell หรือไม่อาก็น้อยกว่านั้นอีกต่างหาก อืซึ่งมันมหรือไม่ก็มีกระติ๋วเดียวมากๆเลยนะถูกเออถูกหมายถึงสงสัยว่าตกลงเทสต์ที่เขาจะทำอะเขาเอาเลือดที่เป็นเลือดไปเลยหรือเขาแยก NK ไปเลยถึงแยก อันนี้ NK ไปคุณก็อันนี้ได้แค่10ตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าในที่ผมไปอ่านมาไม่เห็นมันเขียนอะไรเลยคือไม่มีรายละเอียดทำให้เราแบบอ้าวอืเราจะไปรู้ได้ยังไงม ว่าเขาตรวจอะไรกันแต่ถึงเป็น NK cell ออกมาแล้วอะมันก็คือแค่10%ของจำนวนตรงนั้นแล้วทีนี้เหมือนที่คุณหมอบอกอะ NK cell มันถูกพบมันประมาณ5%หรือ15ไอ้ที่หมายเจอที่เยอะที่สุดก็ประมาณ20%น่ะในจำนวนของ อื lymphocyte ทั้งมๆหมดอะมันไม่ได้เยอะแล้วก็มันไม่ใช่เทสต์ที่คุ้มค่าเท่าไรสำหรับการตรวจนะเท่าที่หมายมองอะอืเห็นมด้วยอันค่ะนี้มีคุณทริปถามมาว่าการบำบัดด้วย NK cell อาจจะมีผลกระทบระยะยาวต่อภูมิคุ้มกันหรือเปล่าหรือว่ามีความเสี่ยงต่อการตอบสนองของภูมิคุ้มกันต่อตนเองหรือเปล่าคือพูดง่ายๆเกิด Autoimmune อะไรอย่างงี้ได้หรือเปล่าอืม หมายว่ามีสิทธิ์เกิดได้ถ้าเกิดว่าเรา infuse T cell เข้าไปหลายครั้งเพราะว่าเท่าที่ดูเวลาผู้ป่วยที่เขามีการ NK cell transfusion เอ๊ย infusion มันจะต้องทำมากกว่า1ครั้งด้วยความที่เอ่อชีวิตของมันน่ะมันไม่ได้อยู่ยาวทำมากกว่า1ครั้งมันก็เหมือนถูกกระตุ้นไปเรื่อยๆimmune cell ปกติที่มันอยู่ในเซลล์ในตัวของเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันก็เจอกันบ่อยๆทีนี้มันเข้ามาในนั้นน่ะเราก็มันมีความเป็นไปได้ที่จะ มีการแบ่งตัวถึงเขาจะบอกว่า NK cell เมื่อฉีดเข้ามาแล้วแบ่งตัวได้น้อยกว่า T cell แต่มันมีความเป็นไปได้ไม่อยากให้รับความเสี่ยงตรงนั้นมาในชีวิตของพวกคุณค่ะอืมอาทีนี้มาถึงคำถามอีกอันหนึ่งซึ่งผมว่าอันเนี้ยดูเป็นคำถามที่เจ๋งและน่าจะเป็นคนที่มีความเข้าใจพอสมควรเลยแหละในอืมเรื่องของ NK cell หรือว่าอะไรสักอย่างเป็นคำถามของคุณจีจี้นะครับเขาถามว่าถ้าฉีด NK cell เข้าไปเยอะๆจะทำให้ค่าการอักเสบเพิ่มขึ้นจนเกิด Cytokine storm ได้หรือเปล่าอ๋ออันนี้เพราะมันมีการเปรียบเทียบใช่ระหว่าง T cell therapy กับ NK cell therapy ซึ่งอืมเรากำลังพูดถึงเรื่องของ CAR T cell กับ CAR NK อืมอืมอันนี้ถ้าคนที่ไม่เคยรู้จักว่ามันคืออะไรกันแน่เนี่ย CAR เนี่ยมันย่อมาจาก Chimeric Antigen Receptor คือเราไปเปลี่ยนแปลงตัวรับของผิวเซลล์ถ้าเป็น CAR T cell ก็คือเราเปลี่ยนแปลงตัวรับบนผิว T cell ถ้า CAR NK ก็เปลี่ยนแปลงตัวรับบนผิวของ NK cell ให้มันมีลักษณะที่เราอยากจะให้มันเป็นนั่นแหละแล้วก็ไปจับกับสิ่งที่เราอยากให้มันจับแล้วเราก็ฉีดมันเข้าไปในคนไข้โรคที่เราต้องการไอ้2แบบนี้เนี่ยอยากจะให้คุณหมายเปรียบเทียบว่าการทำ CAR T cell กับ CAR NK cell เนี่ยอืมมันมันต่างกันยังไง NK มันดีกว่าหรือมันไม่ดีกว่ามันยากกว่ายังไงแล้วจริงๆมันเกี่ยวข้องกับ Cytokine storm ด้วยส่วนหนึ่งเดี๋ยวอา เราให้คุณหมายเล่าดีกว่า
ใช่ ใช่แล้ว คืออันนี้ถ้าเล่ายาวนิดหนึ่งได้ไหม? ได้ เอาเลย โอเค เดี๋คยืวผมอแบบ จะเสริมในด้านของ Clinical ที่ผมเจอมาแล้วกัน เพราะว่าผมอะ ผมยังไม่เคยทำงานกับคนที่ให้ CAR-NK แต่ผมอืทำงานกับคนม ที่ให้ CAR-T แล้วมันเกิดเรื่องขึ้นมา มันมีเรื่อง มันมีเรื่อง คือ CAR-T ข้อจุดอ่อนของ CAR-T ไม่ได้บอกว่า CAR-T ไม่ดี แต่กำลังจะบอกว่า CAR-T มีจุดอ่อนที่เป็นจุดอ่อนเด่นเลย คือ Cytokine storm แล้วก็มันทำให้เกอือิฮด ึ Neurotoxicity อา แบบเนี้ย คือทำไม CAR-T ถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่ามันมีการกระตุ้นที่ค่อนข้างจะมีการซับซ้อน แล้วก็เรียกพรรคพวกของ อิมมูนเซลล์อื่นใดมาได้ค่อนข้างจะเยอะ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่า การ ถ้าจะเข้าใจระบบการทำ Chimeric Antigen Receptor เราจะต้องเข้าใจระบบการ อะไรอะ ต่อต้านเชื้อ หรือระบบการ attack ของ T cell โดยปกติก่อน ทีเนี้ย เมื่อกี้ในการทด การที่เราพูดกันมาก่อนหน้า เรารู้แล้วเนาะว่า NK cell มันฆ่าเซลล์ที่ไม่ปกติได้ยังไง ทีนี้ T cell ล่ะ มันต่างกัน T cell จะถูกกระตุ้นให้เกิดการพร้อมที่จะทำงาน มันไม่ใช่อยู่ ๆ มันพร้อมไป attack โน่นนี่นั่นเหมือน NK cell ไม่ มันจะต้องมีการเตรียมตัว มันจะต้องมีการคุยกัน คุยกับใคร คุยกับ Dendritic cell ทีเนี้ย T cell อะจะถูกกระตุ้นได้ จะต้องมีการ activation หรือว่าถูกการ stimulate ของ signal 2 signal คุณหมอเดี๋ยวมีวุ้นแปลภาษาใช่ไหมคะ? อา เออ signal แรกก็คือว่า T cell receptor T cell receptor อะมันจะจับกับ MSC โมเลกุล เมื่อกี้ที่เราพูดถึง MSC มันจะมีทั้ง 2 แบบ คือ Class I เราพูดกันไปแล้ว มันมี Class II ด้วยนะ แล้วแต่ว่าเราเป็น CD4 T cell หรือเราเป็น CD8 T cell ทีเนี้ย อันนั้นคือ signal ที่ 1 ก็คือจะต้องมีการจับกันของ T cell receptor และเพปไทด์หรือเป็นโปรตีน หรือ เพปไทด์สายสั้น ๆ ของแอนติเจนที่ถูกพรีเซนต์อยู่บน MSC โมเลกุลบน target cell หรือบนเซลล์ที่ผิดปกติ นั่นคือ signal ที่ 1 signal ที่ 2 เขาเรียกว่าการกระตุ้นของ co-stimulatory molecule คือ CD28 ที่อยู่บน T cell หรืออะไรก็ตาม แล้วก็ไปกด ligand มันมี ตอนเนี้ยเขามีการค้นพบ co-stimulatory molecule เยอะแยะมากมายอือฮในึ วงการ T cell เราเรียกมันแค่นี้ก็พอว่าเป็นพวก พวกเพื่อนอะ เพื่อนพ้อง เพื่อนพ้อง เมื่อไหร่ที่มันมีการกระตุ้น signal 2 อันนี้ด้วยอะ นั่นแหละมันจะ turn on T cell ให้เกิดการทำงาน ทีเนี้ยไอ้ MSC พวกเนี้ยบางทีอะมันจะถูกพรีเซนต์อยู่บน dendritic cell ที่เขาเรียกว่าเป็น classic antigen presenting cell ใน lymph node อืม คือ dendritic cell มันจะเป็นตัวที่นำเสนอแอนติเจน หรือนำเสนอตัวโปรตีนต่าง ๆ หรือเพปไทด์ต่าง ๆ ที่มาจากสิ่งแปลกปลอม แล้วก็ไปบอก T cell ไปบอก T cell ว่า "อันเนี้ยเธอจำเพาะอันนี้นะ แล้วเธอกระตุ้นนะ แล้วเดี๋ยวเธอไปแบบไปฆ่าไอ้เซลล์พวกนี้นะ ที่มีแอนติเจนพวกนี้แหละ" นี่คือการฆ่าเซลล์ที่ผิดปกติที่แตกต่างกันของ T cell และ NK cell NK cell มันไปเลย มันไม่ต้องคุยกับใคร แต่ T cell มันต้องคุยกับ antigen presenting cell เช่น dendritic cell หรือ monocyte ก็เป็นได้ B cell ก็ทำหน้าที่เป็น antigen presenting cell ได้เหมือนกัน ทีนี้มันใช้เวลาเหมือนที่คุณหมอบอก ใช่ อาตรงนี้เดี๋ยวเราอธิบายนิดหนึ่งเรื่องของ ค่ะ antigen presenting cell คือเวลาที่เราเรียนเนี่ย อย่างที่คุณหมายบอกว่ามัน T cell เนี่ยมันต้องการ antigen presenting cell เป็นหลัก ไอ้ตัวเนี้ยมันมีความสำคัญมาก คือมันจะพรีเซนต์แอนติเจนได้เนี่ย มันมีอยู่ 2 อย่างที่อยู่บนหัวเซลล์นะ คือเซลล์โดยทั่วไปที่มีนิวเคลียสจะมี MHC Class I ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่พรีเซนต์แอนติเจนได้เหมือนกัน แต่ว่า antigen presenting cell เนี่ยมันมีข้อแตกต่างกับเซลล์ธรรมดาทั่วไป 2 อย่าง อืม อย่างแรก คือถ้าเราฟังแค่ชื่อมัน antigen presenting cell มันต้องมีความเฉพาะพิเศษเก่งกว่าเซลล์ทั่วไปในการพรีเซนต์แอนติเจนหรือเซลล์หรือโปรตีนที่ผิดปกติ ข้อแรกคือจำนวนของ MHC Class I เนี่ยจะเยอะกว่าเซลล์อื่น ๆ แบบมหาศาลเลย ทำให้แบบ เฮ้ย ข้าพเจ้าอะพรีเซนต์แหลกลาน ทำให้เราสามารถจัดการกับสิ่งแปลกปลอมได้ อันนี้อันที่ 1 อันที่ 2 มันจะเป็นเซลล์กลุ่มเดียวในร่างกาย ซึ่งมันมี MHC Class II อซึ่งเซลล์อื่นเนี่ยมันไม่มี อืม อา แล้วไอ้ antigen presenting cell ตัวเนี้ยก็มีหลายชนิด อย่างที่คุณหมายว่าเมื่อกี้ตัวหนึ่ง ตัวเจ๋ง ๆ ก็คือ dendritic cell ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันอยู่ตรงใต้ผิวหนังเรานี่แหละ อืม ตรงเนี้ยถามว่าสำคัญยังไง มันสำคัญตรงที่ว่าเราเอา เวลาที่ผมเรียนอะไรเงี้ย ก็จะต้องคิดว่าเอาความรู้เนี่ยมาทำอะไรได้บ้าง ความรู้ที่เราเอามาใช้ก็คือเวลาที่เราจะทำการปลูกถ่ายอวัยวะ เช่น การปลูกถ่ายแขน อา ทำ hand transplant ทอืำ ม face transplant ปลูกถ่ายหน้า
ปลูกถ่ายขาซึ่งเอาขาอีกคนหนึ่งมาต่อกันเอาแขอืมนจากคนตายมาต่อกันเอาหน้าอีกคนหนึ่งมาต่อเหมือนในหนังเรื่อง Face Off อย่างเงี้ยอาเคยดูใช่ไหมที่ John Travolta เล่นอาแล้วเอาหน้าอีกคนมาแปะอย่างเงี้ยอืมคือมันจะต้องใช้ยากดภูมิขนาดสูงมากกว่าอวัยวะอื่นๆเยอะมากเหตุผลหลักก็คือมันมี dendritic cell อยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยซึ่งคอยพรีเซนต์แอนติเจนอย่างเงี้ยให้กับร่างกายของคนที่ถูกปลูกถ่ายไปจัดการทำลาย ดังนั้นน่ะอันเนี้ยคือเป็นความรู้อันที่1ที่เราเอามาใช้ดังนั้น dendritic cell มันสำคัญตรงนี้นี่แหละแล้วที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือคนค้นพบไอ้ตัว dendritic cell เนี่ยเป็นนักศึกษาแพทย์ อืมเออเออนักศึวันนี้กษาแพทย์ตอนนั้นน่าอยู่ปี2หรือปี3ไม่รู้อะคือคือเจ๋งมากไม่ใช่ว่าเป็นโอ้โฮระดับ Professor เป็นอาจารย์แล้วเป็นนักศึกษาแพทย์ครับที่ค้นอืมพบ dendritic cell ในโลกนี้นะครับส่วนเซลล์อื่นซึ่งทำหน้าที่ได้เหมือนกันก็มี B cell มี monocyte อืม macrophage นะครับแล้วที่สำคัญคือเซลล์ทั่วไปเมื่อถูกกระตุ้นมันสามารถพรีเซนต์ไอ้ตัวนี้ได้เหมือนกันคือเซลล์หลอดเลือดนะครับ เออถามว่าทำไมต้องเป็นเซลล์หลอดเลือดด้วยไอ้เซลล์หลอดเลือดข้างในมันจะมีตัวเซลล์ที่ระบุหลอดเลือดเราเรียกว่า endothelium ถ้าเราอืมมีการอักเสบหรือไม่สบายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไอ้หลอดเลือดพวกนี้เนี่ยมันจะมีหน้าที่นำเอาเซลล์ที่จัดการกับสิ่งแปลกปลอมไหลไปตามที่ต่างๆใช่ไหมแล้วก็ไปสู่ตรงบริเวณที่เกิดการติดเชื้อดังนั้นเนี่ยมันจึงต้องเป็นเซลล์ซึ่งสำคัญมากในการส่งสัญญาณไปกระตุ้นภูมิต้านทานของเราทำให้เวลาที่มีการกระตุ้นไอ้เซลล์บุผนังหลอดเลือดหรือ endothelium cell เนี่ย เซลล์บุผนังหลอดเลือดซึ่งปกติเนี่ยมันจะไม่ใช่ antigen presenting cell มันจะแปลงร่างกลายไปเป็น antigen presenting cell โดยการสร้าง MHC Class 2ขึ้นมาครั้งแรกในชีวิตของมันได้โอเคอาอุ๊ยตื่นเต้นจังแบบอุ๊ยอันนี้ใช่ไหม แบบสนุกแล้วเนี่ย สนุกแล้วเนี่ยของก็เออเนี่ยแหละพวกเนี้ยมันแล้วมันใช้ในการปลูกถ่ายอวัยวะได้หมดเลยเพราะว่าการไปกระตุ้นไอ้เซลล์ในหลอดเลือดเนี่ยคือปกติคนเขาสอนก็สอนกันนิดเดียวแต่ว่าถ้าเราเข้าใจมันจริงๆไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะไปต่อยอดตรงการเกิดการต่อต้านอวัยวะแบบชนิดที่เราเรียกว่า antibody mediated rejection ได้คือต้องอืมใช้แอนติบอดีก่อนแล้วมันถึงจะมีปัญหาแล้วแล้วอย่างงี้รู้อย่างงี้แล้วยังไงต่อรู้อย่างงี้แล้วก็คือคุณรู้ใช่ไหมครับว่า ไอ้เซลล์บุหลอดเลือดตรงเนี้ยมันจะมีแอนติบอดีมาเกาะมันได้เพราะว่าเรื่องพวกนี้นี่แหละเรื่องของการMSC Class II มันจะมีการกระตุ้นเต็มไปหมดทำให้เวลาที่เราดูเนี่ยเวลาภาพถ่าย CT scan ตรงไหนที่มันมีหลอดเลือดอะมันจะมีปัญหาก่อนเลยอ๋ไม่มีอเขียนในหนังสือเล่มไหนแต่ว่าอ๋อสังเกตทุกเคสที่มันเป็นแอนติบอดีต่อต้านปอดเนี่ยจะมีปัญหาตรงหลอดเลือดก่อนเราจะเห็นตรงนั้นก่อนเลยที่อื่นจะไม่ค่อยเห็นเท่าไร อันนี้เป็นอันแรกที่เราใช้ความรู้ที่เรามีแล้วต่อยอดเข้าไปเสริมกว่าเดิมอีกนะครับนี่แหละแล้วก็วิธีในการรักษาเนี่ยมันจะยากกว่าการที่คุณไม่มีแอนติบอดีแล้วเพราะว่ามันจะดึงเอาเซลล์ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายแล้วหนึ่งในนั้นที่คุณหมายเคยพูดไว้ก็คือ NK cell เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรามีแอนติบอดีเกาะปุ๊บ NK cell มันก็จะมา NK cell เนี่ยมันจะมีการหลั่ง interferon gamma ด้วยตัวหนึ่ง interferon gamma เนี่ยใน lab ที่ผมเคยทำงานมาก่อน เราคิดว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับการสร้าง long lived plasma cell อาหรือพลาสมาเซลล์ที่มันอยู่ตลอดชาติเนี่ยคืออืมปกติเราเคยฉีดวัคซีนตอนเด็กๆใช่ไหมครับฉีดวัคซีนคอตีบบัตรทะยักไอกรนวัคซีนคางทูมพวกอืมหัดเยอรมันพวกเนี้ยมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลยเหตุผลที่มันอยู่กับเราตลอดชีวิตเพราะว่าไอ้ตัวนี้แหละครับ long lived plasma cell ซึ่งมันจะอยู่ในไขกระดูกของเราอืมแล้วการที่มันจะเปลี่ยนแปลงจาก short lived ที่มันอยู่ในเลือดของเราไปอยู่ในไขกระดูกเราต้องอาศัย interferon gamma ดังนั้นยิ่งคุณอามี NK cell เยอะๆคุณก็ยิ่งมี long lived plasma cell มี long lived plasma cell ถูกกระตุ้นเยอะคุณก็ยิ่งสร้างแอนติบอดีเยอะสร้างแอนติบอดีเยอะคุณก็ยิ่งเกิด antibody rejection วนไปวนมาอย่างเงี้ยอืมคุณต้องตัดมันสักที่หนึ่งอะซึ่งปัจอืมจุบันเรายังตัดมันไม่ได้เนาะนั่นเออคือปัญหาเออาอนี่น่าวิจัยนะเนี่ยว่าทำยังไงถึงตัดได้เฮ้ยเราก็มีวิธีคิดของเราเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวเล่าเยอะแล้วก็งงเข้าไปใหญ่เลยโอเคแต่ว่าถ้าถ้าเราย้อนกลับมาเมื่อตะกี้ที่คุณจีจี้ถามเนี่ยนะครับคือ NK cell เนี่ยมันก็เกิด Cytokine storm ได้แต่โอกาสมันน้อยกว่ามากเลยนะครับอาโอกาสน้อยมากน้อยมากแต่ไอ้ T cell เนี่ย CAR T cell จะเกิด Cytokine storm ได้เยอะมากโดยเฉพาะบางคนเนี่ยมันจะสร้างสารการอักเสบซึ่งมันไม่เหมือนกับของ NK NK เนี่ยมันเป็นพวก Interferon gamma เสียส่วนใหญ่แต่ถ้าเป็นของ T cell เนี่ย สิ่งที่มันจะสร้างก็คือ IL-6 อันนี้พระเอกของอินเตอร์ลิวคินใช่6ซึ่งแบบถ้ามันเยอะมากๆเนี่ยจะเกิดปอดอักเสบแล้วก็สมองอักเสบถ้าเป็นเยอะมากๆเราต้องหยุดการรักษาอืถ้าเป็นมน้อยเราจะมีการแบ่งเกรด1 2 3 4 3กับ4นี่คือแย่แล้ว
1กับ2อาจจะนิดๆหน่อยๆมีไข้ต่ำๆธรรมดาปวดโน่นปวดนี่นิดหน่อยพวกเนี้ยถ้าไข้ต่ำๆเราให้สเตียรอยด์เข้าไปได้อืให้สเตียมรอยด์แต่ถ้ามันแย่มากๆเนี่ยเราต้องให้ Anti IL-6 นะครับซึ่งอ๋อเราใช้ในโรคโควิด อาโอเคเราใช้ในโรคโควิดเหมือนกันถามว่าใช้หมดอะทำไมผมถึงรู้วิธีในการรักษาโควิดตั้งแต่อืก่อนมมันจะมีคนบอกว่าให้ใช้ Anti IL-6 เพราะว่าผมก็รู้เรื่องนี้มาก่อนเหมือนกันๆอืมถูกไหมอืดังนั้นเราสามมารถที่ใช้ประยุกต์ความรู้ตรงเนี้ยในการจัดการมันได้ปัญหาของการให้ Anti IL-6 ในคนที่ทำ CAR T-cell therapy ก็คือมันจะทำให้ CAR T-cell therapy หมดฤทธิ์ทันทีถูกต้องมันก็เลยไม่ค่อยมีคนอยากจะให้ Anti IL-6 ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ อือืมมนั่นแหละเหตุผลที่เราเอามาใช้ในทางการแพทย์เนาะอืมเข้าอืมใจแล้วอ๋อเข้าใจแล้วโอ้ถ้าบอกว่าตัวทำให้เกิดการอักเสบเวลาเราหลั่งไซโตไคน์ไปหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะ IL-6 เนี่ยจะเป็นพระเอกเลยที่แบบตัวแบบอุ๊ยทำให้คุณเกิดแบบ inflame เขาเรียก inflame ใช่ไหมภาษา immuno อืมการอักเสบแบบค่อนข้างที่จะรุนแรงรุนอืมแรงมากมันเป็นตัวที่แบบรุนแรงทำให้มีไข้สูงมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดอืระบบร่างมกายต่างๆความดันก็จะตกหัวใจก็จะเต้นผิดปกติมหาศาลมากมายอะนะครับอืมอืมค่ะหมอนี่เรา ย้อนกลับ shift gear มานิดค่ะหนึ่งค่ะมีคุณซิรินถามมาว่าหลังทำ NK cell therapy คุณหมอให้ทานอาหารเสริม AHCC ชื่อ Imuron ตัวนี้ผมไม่รู้จักไม่เคยได้ยินใหม่ก็ไม่เลยนะเพราะว่าผมเป็น ค่ะไม่เคยได้ยินผลิตในเอ๊ะไทยโรงพยาบาลเอกชนขายขวดละ6,000หาตังค์ได้อีกนะครับนอกจากตรวจ เ NK ออ cell แล้วให้ NK cell แล้วยังหาตังค์อาจากการให้อาหารเสริมได้อีกรอบหนึ่งอีกต่างหากนะครับแต่เขาบอกว่าแต่เห็นที่อเมริกา AHCC เป็นสารสกัดจากเห็ด Maitake ชื่อ Kinoko อยากทราบว่ามันช่วยรักษาภูมิคุ้มกันไว้ได้บ้างหรือเปล่าตัวนี้ผมว่าต้องถามคุณใหม่แล้วแหละว่าเออคือภาษาค่ะญี่ปุ่นเนี่ยผมไม่ค่อยรู้จักว่า อ๋อ Kinoko นี่คือมันชื่อเหมือนผู้หญิงเลยเนาะใช่แต่ว่าเห็ด Maitake อะคือMaitake คือมันอเป็นเห็ดร่อยนะครับอร่อย ผมก็เคยกิน ใช่เห็ดตัวเนี้ยคือเหมือนมันมีงานวิจัยออกมานะว่าสารสกัดหรือว่าสารสกัดจากเห็ด Maitake อะแต่ใหม่จำ compound ไม่ได้ที่เขาสกัดออกมาแล้วเขาก็เอามาทดลองกับ NK cell นี่แหละแล้วเขาก็บอกว่าNK cell มันมีแอกทิวิตีในการแบบ proliferate ในการแบ่งตัวเพิ่มขึ้นในการแบบในการหลั่งไซโตไคน์มากขึ้นแต่ว่าใหม่ไม่รู้ว่ามันเป็นสารอะไรแล้วก็คิดว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยเรากินเห็ดก็ได้ไหมก็ได้นะอืมอือืม มคือถ้าเกิดสมมุติว่ามันสามารถกระตุ้น NK cell ได้เนี่ยมันก็อาจจะมีผลดีเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะกระตุ้นในเชิงไหนเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราต้องกินปริมาณเท่าไรยังไงไอ้เนี่ยคืออืมมันน่าจะลำบากเพราะว่าเวลาเราทดลองเรื่องพวกเนี้ยเราทดลองในหลอดทดลองอะอาถูกต้องใช่ไหมปริมาณที่เราทรีตเข้าไปในเซลล์อะเหมือนกับปริมาณที่เรากินบางทีต้องกินเห็ดเข้าไป10โลเป็นต้นถึงจะเอได้สาร อ อืมแล้วแต่ว่าค่ะเนี่ยอันเนี้ยคือปัญหาบางคนบางคนใช้ตรงนี้ในการขายด้วยบอกว่าอาในเมื่อเขาวิจัยมาแล้วใช่ไหมว่าต้องกินเห็ด10กิโลคุณถึงจะได้ปริมาณของสารอะไรสักอย่างในการที่จะทำให้เซลล์ NK เนี่ยของคุณมันเก่งขึ้นอืมดังนั้นคุณกินเห็ด10โลไม่ได้หรอกคุณมากินอาหารเสริมของเราดีกว่าซึ่งเป็นอาหารเสริมซึ่งเกิดมาจากการสกัดเห็ด10กิโล อาอันนี้เคยอันนี้แหละได้ยินเหมือนปัญหาเพราะว่าการสกัดเห็ด10กิโลเนี่ยมันไม่ได้สารขนาดอย่างงั้นหรอกถูกแล้วเราไม่รู้ว่าการที่เราเอาเข้าไปแบบเป็นแบบมันเพียวมากขึ้นมันไม่ใช่อืมเป็นแบบเป็น compound หรือเป็นมิกซ์ของสารต่างๆที่อยู่ในเห็ดอย่างเงี้ยแล้วเรากินเข้าไปเยอะเราก็ไม่รู้ว่ามันเอฟเฟกต์หรือมี side effect ต่ออะไรอย่างอื่นในร่างกายเราไหมอันนี้ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอันนี้ใหม่ไม่เคยได้ยินเลยอะอืมเดี๋ยวอาจจะต้องให้คุณหมายไปลองอ่านเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะได้ไปค้นๆเดี๋ยวไปค้นญี่ปุ่นเพราะว่าผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก อา พูดเดี๋ยวค้นพูดไม่เป็นไม่พูดแต่ที่รู้จักแบบอุนจิแปลว่าขี้อะไรเงี้ยอาจจะรู้จักแค่นั้น ไม่ที่เหลือก็ ค่ะ ที่เหลือก็ไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไรนะอืเอ่อมก็นั่นเนี่ยแหละผมว่ามันสำคัญอย่างหนึ่งตรงที่ว่าการเอาของพวกนี้มาขายแล้วผมอยากจะเปรียบเทียบให้ฟังอย่างหนึ่งเวลาที่คุณฟังเรื่องของอาหารเสริมต่างๆเนี่ยนะครับเราก็จะบอกว่ามีการทดลองจากประเทศญี่ปุ่นจากอเมริกาคนจะเริ่มเชื่อถือแล้วแต่อย่าลืมมันเป็นการทดลองในหลอดทดลองใช่ใช่ไหมหลอดกับคนไม่ใช่อย่างไม่เดียวกันอืมสัตว์กับคนมันก็ไม่ใช่อย่างเดียวกันนะแต่จะให้มาทดลองในคนเลยทันทีโดยที่ไม่ทดลองในหลอดทดลองมันก็ผิดจริยธรรมคุณจะกล้าเหรออย่างเช่นแบบผมผลิตยามาตัวหนึ่งผมคิดว่ามันได้ผลนะแต่ผมยังไม่เคยทำเลยเฮ้ยอืมคุณลองฉีดเข้าไปในร่างกายคุณดิไม่ไม่เอามีใครยอม
มันไม่มีใครยอมเราไม่ใช่สมัยก่อนเหมือนหนังจีนที่แบบเฮ้ยคิดขึ้นมาแล้วลองทดลองกินเข้าไปเองก่อนแล้วเป็นอะไรอะไรเงี้ยอาจจะตายก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาห้ามการทดลองแบบนั้นแล้วอืแต่ว่ามคุณลองคิดดูถ้าสมมุติว่าในโลกนี้มันมีวัคซีนตัวใหม่ซึ่งผมบอกเลยอย่างเช่นวัคซีนโควิด19เราทดลองในหลอดทดลองแล้วมันได้ผลดีคุณจะกล้าอืมฉีดเลยไหมถ้ามันไม่เคยมีการทดลองในสัตว์กับในคนมาก่อนก็ไม่กล้าโอ้แล้วทีทำโไมอาหารเสริมนี่กล้าเฉยเลย อืมอัเหมือน นนี้ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมนะใช่ไหมมันก็คือมันมีเยอะมากเลยหมอใช่ค่ะไม่ใช่เฉพาะแค่ NK Cell นะ อืม T cell ไม่ก็เยอะเลยที่เขาบอกว่าเฮ้ยวิจัยอันนั้นวิจัยนี้เราผู้ซึ่งทำวิจัยมาเรารู้ว่าเหมือนที่หมอบอกอะมันไม่เหมือนกันแล้วบางทีไปคิดไปทำในสัตว์ทดลองต่อแบบเนี้ยเพื่อที่จะอัปเกรดขึ้นมาให้มันเป็นผลการทดลองที่น่าเชื่อถือยิ่งขึ้นเพราะว่าทำในสัตว์ทดลองแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบเปลี่ยนมาสู่คนแบบเนี้ยระบบมันก็ไม่เหมือนกันแล้วปริมาณก็ไม่เหมือนใช่แล้วอันนั้นใช่คือข้อที่ต้องระวังจะบอกว่าจะแค่อ้างว่ามีงานวิจัยอย่างงั้นอย่างเงี้ยเราก็แค่รู้ไว้โอเคมีงานวิจัยแต่มันไม่ได้สามารถเปรียบเทียบกันได้ว่ามีงานวิจัยแล้วคุณจะต้องได้ผลกินอาหารเสริมอันเนี้ยแล้วจะได้ผลเสมอไปเห็นอืมด้วยครับอืมอันนี้คุณนินมามบอกว่าไปกูเกิลมา Imuran คือชื่อทางการค้าของ Azathioprine อันนี้คนละอย่างกันอืในกมรณีของคุณซิรินเนี่ยเขาบอกว่ามันชื่อ Imuron นะครับ Imuran เนี่ยผมรู้จักเพราะผมก็ใช้กับคนไข้อยู่เรื่อยๆอะมันเป็นยากดภูมิต้านทานตัวหนึ่งนะครับ Azathioprine แต่ อืม Imuron อันเนี้ยน่าจะเป็นสารอาหารที่มันมาจากเห็ดเมื่อกี้อะที่เขาบอกเดี๋ยวเราต้องไปดูว่ามันคือเห็ดอะไรนะครับ อืมแล้วก็เป็นสารอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องตามอ่านหน่อยสิ่งหนึ่งซึ่งผมอืมสังเกตเกี่ยวกับ NK Cell นะคือวิจัยส่วนใหญ่มาจากญี่ปุ่นอ๋ออาใช่ไหมเหตุผลอันหนึ่งอาจจะเป็นเพราะที่คุณหมายเล่าก็ได้ว่ามันมีการค้นพบได้รางวัลโนเบลในคนที่มีคนญี่ปุ่นกับคนอเมริกาทำร่วมกันมันเลอา ยเกิดที่ญี่ปุ่นมากกว่าอันนี้อาจจะมีส่วนก็ได้นะมีส่วนค่ะอาNK Cell ที่ญี่ปุ่นทำกันก็ไม่น้อยนะเยอะเรียกได้ว่าเกือบทุกมหาเท่าที่รู้ทั้งๆที่มันเกิดมาจากเนี่ยที่สวีเดนเมื่อกี้ที่กำลังพูดอืมตอนเริ่มต้นที่ Karolinska ใช่ไหมสวีเดนแต่ว่าพอหลังจากแล้วทีเนี้ยที่คุณเคยพูดถึงไปในบางบางคลิปของคุณหมอที่บอกว่าไปอาบป่าอันนั้นก็จะเป็นนวัตกรรมเป็น Japanese culture ตอนที่อยู่ญี่ปุ่นเหมือนกันก็อาจารย์ก็จะพาไปอาบป่าเข้าป่า เข้าป่าแล้วมันจะมีกลิ่นที่แบบเป็นกลิ่นลักษณะเฉพาะของเขาและไอ้ป่าตรงนั้นมันก็จะมีต้นสนอยู่เยอะเลยอือามใช่แล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกแบบรีแลกซ์อะไรแบบเนี้ยคือญี่ปุ่นจะเป็นประเทศที่มีการบูรณาการของอะไรอะเขาเรียก traditional way ในการ treatment กับmodern medicine ด้วยกันเขาก็เลยอืม พยายามทำอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างที่ค่อนข้างที่จะอืมแต่นี้เป็นสิ่งเห็นด้วยกับญี่ปุ่นเลยนะเพราะว่าไอ้ของพวกนี้ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขารู้จัก NK Cell ก่อนเขาถึงไปอาบป่านะเขาอาบกันมาตั้งอืมชาติหนึ่งแล้วก่อนที่จะรู้จัก NK Cell อืมนะแล้วเขาก็พยายามเอาภูมิปัญญาพื้นบ้านที่เขามีเนี่ยมาทดลองทางวิทยาศาสตร์เพราะว่าเขารู้ว่าการที่จะให้โลกทั่วโลกเขายอมรับในสิ่งที่ญี่ปุ่นทำเป็นตั้งแต่แรกเนี่ยคือมันต้องมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนมันแตกต่างกับประเทศไทยอย่างหนึ่งคือประเทศไทยเนี่ยมีสมุนไพรแบบมากมายมหาศาลอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบงานวิจัยงานทดลองเนี่ยมันไม่ค่อยเด่นจนกระทั่งแบบเราสามารถที่จะรับรู้ได้เออนั่นก็คือปัญหาอย่างหนึ่งซึ่งแบบอยากจะให้ประเทศไทยมีขึ้นมาบ้างนะผมยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้ฟ้าทลายโจรใช่ไหมอืมที่แบบว่าเอามาใช้ตอนโควิดใช่ไหมแล้วตอนนั้นมีหมอคนหนึ่งซึ่งผมก็ขอไม่เอ่ยนามแล้วกันเขาทดลองกับอ่าผู้ที่ติดคุกอยู่นะครับว่าใช้ฟ้าทลายโจรเสร็จปุ๊บแล้วก็บอกว่ามีผลเริ่มต้นออกมานะครับ หรือ preliminary report ว่ามันได้ผลในการป้องกันโควิดทำให้อาการน้อยลงหรือว่าทำให้ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่างานวิจัยตัวนั้นไม่ได้ถูกตีพิมพ์อืมอาไม่ได้ถูกตีพิมพ์นะส่งออกไปแล้วด้วยแล้วก็ retract กลับคือส่งรีไปแล้วทรัคแต่ดึงกลับมา แสดงว่าถูกถอนออกไม่อันนี้เขาดึงกลับมาเองเขาบอกว่า retract เองคนที่ส่งรายงานตัวเนี้ยไป retract ในฐานะที่คุณหมายเป็นคนทำวิจัยมาทั้งชีวิตเนี่ยอยากจะถามว่ามันมีเหตุผลอันใดที่เวลาที่เราส่งงานวิจัยไปให้ที่หนึ่งเพื่อไปตีพิมพ์แล้วเนี่ยเราเกิดเฮ้ยไม่เอาแล้วขอดึงกลับมันมีเหตุผลอะไรที่คุณหมายพอคิดได้ว่าเขาดึงกลับได้บ้างมีเหตุผลอย่างเดียวเท่านั้นคือรู้ว่าผลการทดลองการปลอมแปลงขึ้นถึอืมงจะกล้าใช่กลับออกมาไม่มีเหตุผลอื่นใดเพราะว่าทุกคนที่ทำวิจัยเราอยากได้งานตีพิมพ์เราอยากได้แบบเป็น publication ที่ออกไปว่าอันนี้นะเราผ่านการทดลองมาแล้วเป็น information เป็นข้อมูลที่
ให้คนทั่วไปได้รับรู้ได้แต่ถ้าเกิดเรารู้เฮ้ยอันนี้เกิดจากการทดลองผิดพลาดหรือเกิดจากการมีการ make ผลการทดลองขึ้นอันนี้แหละจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราดึงกลับมานั่นแหละเหตุผลเหตุผลเดียวเลยนั่นแหละผมก็เข้าใจอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ว่าคือมันไปไกลแล้วอะคนอืมไทยที่บอกว่าตอนเนี้ยมันก็จะมีกระแสต่อต้านยาต่างประเทศเพราะว่าเนี่ยบริษัทยาใหญ่เขาได้กำไรกันเยอะเนี่ยของไทยภูมิปัญญาชาวบ้านนะฟ้าทลายโจรเนี่ยเขามีใช้มาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมีงานวิจัยของหมอคนไทยด้วยแต่ว่าหลายคนก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่างานวิจัยตัวเนี้ยมันไม่ได้ถูกตีพิมพ์อืมันถูกดึงมกลับคนไทอืมยไม่รู้หลายคนเลยนะผมอืเนี่ยไปม สืบมาก็เลยรู้ว่ามันไม่ได้ถูกตีพิมพ์ แล้วก็ถูกดึงกลับด้วยทำให้เหตุผลก็คือมีเหตุผลเดียวคือผลวิจัยเนี่ยมันผิดหรือไม่อืมก็ปลอมแปลงขึ้นมาหรืออะไรสักอย่างมันไม่ได้ผลอย่างที่เราต้องการมันอืมก็เลยตีพิมพ์ออกไปแล้วเหมือนเป็นการประจานตัวเองว่าเฮ้ยมันไม่ได้ใช่ผลนี่หว่าเดี๋ยวจะมีปัญหางั้นเราดึงกลับเลยดีกว่านะอืมอืมนั่นคือเหตุผลหลักๆเลยแล้วจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีงานวิจัยเรื่องฟ้าทลายโจรกับโควิดออกมาชัดเจนขนาดที่ว่าทำให้เราเชื่อมั่นแล้วสุดท้ายทางประเทศไทยก็มีการถอน อืฟ้าทลายมโจรออกจากสิ่งที่ใช้ในการรักษาโควิดซึ่งอืทำให้หลายมคนเนี่ยที่มั่นใจในฟ้าทลายโจรโกรธมากเลยบอกทำไมถอนอย่างงู้นอย่างงี้ก็คุณมาอยู่มาตั้ง4ปีที่มีโควิดแล้วเนี่ยคุณยังไม่ทำงานวิจัยออกมาเลยประเทศอื่นเขาไปถึงไหนแล้วดังนั้นจะมาอ้างว่ามีทุนต่างประเทศมีบริษัทยายักษ์ใหญ่มาทำโน่นทำนี่มันไม่ได้เพราะว่าคุณก็อยู่กับฟ้าทลายโจรมาทั้งชีวิตของคุณมีอยู่ในมือเงินทุนจะวิจัยมันก็มีแล้วทำไมคุณไม่ทำถูกเปล่า อืมอืเนี่ยเสียมดายตรงเนี้ยเมืองไทยก็แบบมีทุกอย่างอะแต่ว่าถ้าเราไม่สามารถทำผลงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ออกมาให้คนทั่วโลกเห็นได้ใครเขาจะเชื่อเราอะมันก็เหมือนกับเราพูดแบบไม่มีเหตุผล ใช่เนี่ยใช่นะอืม น้ำหนักไม่พอนะคือในวงการวิจัยหรือในวงการวิทยาศาสตร์ที่ใหม่ทำหรือการที่เราจะออกมาพูดอะไรสักอย่างว่าอันนี้นะมีผลต่ออันนั้น A มีอืมผลต่อ B เราจะต้องพูดโดยที่เรามีหลักการและเหตุผลและหลักฐานอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงไม่ใช่พูดขึ้นมาด้วยความมโนหรือพูดขึ้นมาว่าอันนี้นะเป็นอย่างงี้โดยที่ไม่ได้มีการทดลองหรือว่าไม่ได้มีหลักฐานเกิดขึ้นอันนี้ก็คือเป็นข้อเท็จจริงที่เราจะต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความจริงอืม ถูกต้องค่ะเลยทีนี้หลายคนคงอยากรู้แล้วแหละว่า NK Cell มันมีความสำคัญในการจัดการกับเซลล์ผิดปกติของร่างกายทั้งไวรัสแล้วก็ตัวมะเร็งต่างๆก็คงจะมีคนอยากจะรู้ว่าแล้วทำยังไงให้ NK Cell ของเราเนี่ยมันทำหน้าที่ได้ดีเก่งขึ้นแล้วมันอืมมีอะไรไหมที่ทำให้ NK Cell ของเรามันอ่อนแอลงในอืมมุมมองของคุณใหม่เนี่ยลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับโอเคในมุมมองของใหม่นะถ้าเกิดว่าพูดอย่างที่เราไม่ได้เรียกว่ากำปั้นทุบดินแต่มันก็คือความจริงเหมือนกันทำยังไงให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้นง่ายๆเลยนอนให้เพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตไปสุ่มเสี่ยงเช่นทำแบบนั้นก็จริงอะนอนเพียงพอออกกำลังกายกินอาหารที่ดีแต่คุณสูบบุหรี่แบบเนี้ยเออ คือเราใช้ชีวิตโดยความปกติที่เป็นความเฮลทีของเราและเราไม่เอาตัวเราอะไปเสี่ยงกับสิ่งอื่นๆที่มันทำให้เป็นพิษหรือเป็นสารก่อมะเร็งหรือว่าเป็นสารเคมีที่เราสูดเข้าไปทุกวันเหมือนถ้าคนทำ lab แบบเนี้ยนั่นก็คือจะเป็นวิธีการ boost NK cell ได้ไหมไม่มีความเชื่อในอาหารเสริม ไหมไม่มีความเชื่อในอาหารเสริมว่ากินอาหารเสริมตัวนี้แล้ว NK Cell หรือระบบภูมิคุ้มกันจะดีขึ้นไม่เชื่อไม่เชื่อแบบนั้นเพราะว่าต่อให้อาหารเสริมตัวนั้นบอกว่าทำมาจากงานวิจัยไงใช่โดสมันไม่ได้หรือว่าปริมาณมันไม่ได้และมันพอเข้ามาในของจริงในร่างกายเราอะเอฟเฟกต์มันไม่เหมือนกันกับในหลอดทดลองหรือในหนูทดลองเสียด้วยซ้ำไปทีอืมนี้ทำอย่างไรไอ้การกระทำของเราอย่างไรที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันมันอ่อนแอ เคยสังเกตไหมครับเวลาเมื่อไหร่ที่เราแบบนอนไม่พออะเราจะเป็นหวัดเราจะเป็นอะไรก่อนเลยเรานอนไม่พอเราอดนอนแบบตะพึดตะพืออาบหรืออะไรมา3วันติดอย่างเงี้ยเป็นหวัดก่อนเพื่อนอันนั้นแหละอืมเหตุผลที่ทำให้เป็นปัจจัยสิเป็นปัจจัยที่ทำให้ภูมิคุ้มกันเราอะอ่อนแอลงอืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จากประสบการณ์ส่วนตัวในการทำ lab แอลกอฮอล์กินเหล้าเยอะๆหมออย่าถามอืนะมกินเหล้าเยอะๆอะแล้วก็คุณเอา NK cell ของตัวเองเสียด้วยซ้ำไปอะหรือของบุคคลคนหนึ่งบุคคลเอแล้วกันบุคคลเอเวลาที่เขาเพิ่งกินเหล้าไปปาร์ตีเมื่อวานแล้ววันต่อมาคุณเอา NK cell ออกมาทำการทดลองฆ่าเซลล์มะเร็งดูกับไอ้วันที่เขาอยู่แบบปกติไม่ได้กินเหล้าแล้วเอา NK ออกมาฆ่าเซลล์มะเร็งดูอะตอนที่เขากินเหล้าอะ NK cell activity น้อยลงจริงๆแล้วอืมก็ตายง่ายขึ้นด้วยอันนี้ที่เห็นมาอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะหมายไม่ได้ตีพิมพ์
ไม่ได้ดีประมาณนั้นแต่ว่าเราเห็นมาแบบเนี้ยแล้วมันค่อนข้างจะแบบค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์กันโดยตรงก็เลยยังบอกอาจารย์อยู่เลยว่าอาจารย์นี่มันน่าสนใจมากเลยนะมันจริงอืมอืม อืมตรงเนี้ยสำคัญมากเพราะว่าตอนเรื่องของNK cell หรือภูมิต้านทานปกติที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยมันกลับสู่สามัญหมดเลยกินอาหารใช่ให้มันสมดุลให้มันเพียงพออย่าไปสุดโต่งทำอะไรแปลกประหลาดนอนพักผ่อนก็ต้องนอนให้เพียงพอความเครียดก็มีปัญหากับภูมิต้านทานยิ่งเครียดมากเราก็ภูมิต้านทานอ่อนแอลงถูกเปล่าเวลาเราเครียดเรามีประจำเดือนเราใกล้สอบบางคนก็เริมขึ้นปากอย่างเงี้ยใช่นะ ก็เจออย่างนั้นมาเหมือนกันหรือว่าบางคนก็สูบบุหรี่ดื่มเหล้าเรารู้ว่ามันไม่ดีแล้วยังจะใช้เข้าไปอีกนะครับก็มีปัญหาได้ทีนี้ไม่นานมานี้เองไม่กี่วันนะครับก็มีคนคนหนึ่งออกมาพูดเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเราดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยปริมาณหนึ่งทุกวันเนี่ยมันจะสามารถช่วยเรื่องต่างๆของเราได้เยอะแยะเลยมีเขียนมาเป็นลิสต์เลยนะอย่างเยอะเลยคนนี้เป็นคนดังมากด้วยดังมากในสังคมคนไทยด้วยเดี๋ยวคุณหมายลองไปสืบดูแล้วกันว่าเขาคือใครนะครับใช้พูดมา เนาะเพราะว่าแม่ผมอะส่งมาให้บอกว่าค่ะไอ้คนนี้เอาอีกแล้วนี่มาพูดเรื่องไม่ได้ชักชวนให้เราไปดื่มแอลกอฮอล์นะแต่นี่คือสิ่งที่เขาเจอจากวิจัยซึ่งผมอยากจะรู้ว่าไอ้งานวิจัยที่เขาเอามาเนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวจะตามไปอ่านดูเหมือนกันแล้วถ้าไม่เดี๋ยวตามได้อ้างงานวิจัยมาเนี่ยผมจะยิงให้ตายเลย เดี๋ยว ไอ้โอเคคนพวกนี้นี่สร้างอันนี้แปลกแต่ปัญหาอันนี้แปลกเอไม่อมันทำให้คนแบบเข้าใจผิดมันทำให้คนอืม เข้าใจผิดมากขึ้นแล้วเดี๋ยวเข้าใจกันไปผิดไปกันใหญ่อืมใช่แต่ตรงนี้มันมีที่มาอย่างหนึ่งเพราะว่าสมัยก่อนนานมาแล้วน่าประมาณ10กว่าปีแล้วนะครับมีการวิจัยว่าถ้าเรากินปริมาณแอลกอฮอล์อยู่แบบเหมาะสมเนี่ยมันจะช่วยให้ทุกๆอย่างดีขึ้นในหลายอย่างกระดูกหัวใจหลอดเลือดตับอะไรมันแล้วแต่เยอะแยะดีขึ้นหมดเลยกินน้อยเกินไปไม่ได้ผลกินมากเกินไปก็มีปัญหาต้องกินกลางๆแต่ต่อมาก็มีงานวิจัยตัวอื่นออกมาอีกอืมนะครับว่าเฮ้ยบางอันเนี่ยกินเท่าไรมันก็มีปัญหาทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะมากจะน้อยมันก็มีปัญหาอืนะครับ มซึ่งคนบางคนเนี่ยที่ไม่ได้ตามอ่านงานวิจัยก็จะยึดติดกับไอ้งานวิจัยตัวก่อนซึ่งแบบโอ้มันต้องกินขนาดหนึ่งถึงจะได้ผลถ้ากินมากไม่ได้ผลกินน้อยก็ไม่ได้ผลอืมก็ต้องกินกลางๆก็ยังติดกับอันนี้อยู่แต่ไม่ได้ดูงานวิจัยถัดมาอ๋อนะครับค่ะแล้วหลังจากนั้นอีกก็จะเริ่มมีการต่อสู้ระหว่าง2สมาคมอืมอันเนี้ยมันแล้วนะครับ2เออสมาคมนี้คือสมาคมโรคหัวใจและหลอดเลือดกับสมาคมโรคทางเดินอาหารและตับอา ถ้าสอืมมาคมโรคตับเนี่ยเขาจะบอกว่าการกินแอลกอฮอล์ไม่ดีเลยไม่ดีเลยจะต่ออืมต้านหมดเลยส่วนสอืมมาคมโรคหัวใจก็บอกว่ากินนิดหน่อยมันดีต่อหัวใจและหลอดเลือดไอ้2สมาคมเนี้ยต่อสู้กันมายาวนานจนถึงปัจจุบันนี้ทั้งสมาคมที่ประเทศไทยและสมาคมที่อเมริกาถ้าลองไปอ่านเรื่องของ drama 2สมาคมเนี่ยสนุกมากเลยนะมันแล้วแบบเหมือนกับต่างคนก็ต่างเอางานวิจัยมายืนยันมาต่อสู้กันแบบมันมากมายมหาศาล แต่อุ๊ยน่าสนคืออันเนี้ยมันเป็นผลในคนระยะยาวซึ่งเวลาเราทดลองกับคนระยะยาวเนี่ยมันทดลองยากมากเพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละคนกินแอลกอฮอล์ปริมาณเท่าไรเราควบคุมไม่ได้เขาไม่มานั่งอยู่ในห้อง lab กับเรานี่หว่าใช่ไหมอืมดังนั้นมันมีปัจจัยตัวกวนเยอะเขาเป็นคนไหนคนอ้วนคนผอมมีโรคประจำตัวอะไรอยู่บ้างติดตามไปนานเท่าไรบางคนเลิกติดตามบางคนโกหกเราบ้างบางคนจำไม่ได้ว่ากินแอลกอฮอล์แค่ไหนอืมหลากหลายมากมายเลยทำให้การทดลองแบบเนี้ย มันมีตัวกวนแบบมหาศาลผลของมันออกมาเนี่ยมันมักจะทำให้เราเชื่อมากมายไม่ค่อยได้ดังนั้นมันจึงต้องกลับมาสู่สามัญหรือที่เราเรียกว่า Basic Science ว่าคนที่ทำงานกับแอลกอฮอล์มานานๆเนี่ยเขาเห็นอะไรบ้างในภูอืมมิต้านทานซึ่งอืมผมเนี่ย lab ของผมสมัยก่อนมันอยู่ติดกับ lab ภูมิคุ้มกันที่เขาดูเรื่องinnate immunity หรือค่ะระบบภูมิคุ้มกันที่มีตั้งแต่กำเนิดแล้วเขาทดลองเซลล์ตัวหนึ่งก็คือ macrophage กับแอลกออาฮอล์ว่ามันมีปัญหาอะไรไหมนะครับ เขาพบว่าในคนที่ได้แอลกอฮอล์เข้าไป Macrophage ทำงานไม่ดีเลยโออาเคทำงานไม่ได้เรื่องเลยนะแล้วเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะมันมีวิธีทำให้มันดีขึ้นไหมนะปรากฏว่ามีเหมือนกันแต่ว่ายังอยู่ในขั้นทดลองอยู่แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ในคนจริงๆได้ผลหรือเปล่านะครับ แป๊บหนึ่งนะหมออันนี้คุณเดี๋ยวมาฟังอยู่ค่ะฟังอยู่ไม่ออันนี้อกมาเอาที่ชาร์จแบต อ๋อนึกว่าหนีใครไม่ได้หนีนี่ดูแล้วมันเหมือนในหนังแบบหนังหนังเรื่องแบบอะไรสักอย่างที่มันมีคนร้ายตามทำร้ายนั่นมันมีคนร้ายอยู่ข้างหลังคนหนึ่งใส่แว่นด้วยเราใช่เห็นแล้วด้วยแหละนั่นคือ lab member แล้วก็อันนี้เป็นห้อง lab นะคะคุณหมอไหมขอโทษที่นั่นเนี่ยที่ชาร์จพอดีว่าไอ้ที่ชาร์จแบตนั้นน่ะมันไม่เข้าเร็วหมอพูดต่อเดี๋ยวหมอพูดต่อก็ไอ้มีคนทำการทดลองนะว่าคนที่เป็นคนกินเหล้าเนี่ยมันจะติดเชื้อในปอดได้ง่ายกว่าปกตินะแล้วเชื้อในปอดเนี่ยคนที่กินเหล้าเนี่ยมักจะเป็นเชื้อที่เกิดจากการที่มันอยู่ในปากแล้วเมาแล้วสำลักเข้าไปในปอดนะคนพวกเนี้ยก็มักถ้าในข้อสอบนะนี่บอกข้อสอบเด็กไปเลย
ถ้าเด็กอืที่เคมยสอบหมอเนี่ยเขาก็จะรู้ว่ามันมีข้อสอบว่ามีคนคนหนึ่งติดเหล้าอยู่นะแล้วก็อ่ามาด้วยอาการมีไข้ไอออกมามีเลือดปนในเสมหะหรือบางทีไม่มีเลือดอะแต่เสมหะมันเป็นสีน้ำตาลๆหรือที่เรียกว่า rusty sputum นะครับคือสีเหมือนสอืมนิมแล้วโอ้ก็มีเจ็บหน้าอกให้เราคิดถึงเชื้อ Streptococcus pneumo โอเค ก่อน Pneumonia เลย ใช่แล้วก็ Klebsiella ก็มีอีกตัวหนึ่งที่ลักษณะการคล้ายแบบนี้ก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อที่ตรงกับมัน แต่คำถามต่อมาก็คือแล้วอะไรที่ทำให้มันเป็น เขาก็ไปเจอในการทดลองนี้เหมือนกันว่าไอ้ macrophage นี่แหละที่มันมีหน้าที่ในการจัดการกับตัวพวกเนี้ยมันแย่ลง macrophage เนี่ยถ้าใครไม่รู้จักมันเป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งอืมถ้าเราเจาะเลือดออกมาเนี่ยเราจะเจอตัวที่เรียกว่า monocyte ไอ้ monocyte เนี่ยเวลามันเข้าไปในอวัยวะต่างๆของเรามันจะแปลงร่างไปเป็น macrophage อืมอาแล้วก็จะอยู่ตามอวัยวะต่างๆมันอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นมันไม่เปลี่ยนบ้านของมันบ่อยอย่างอยู่ที่ปอดมันก็อยู่ตรงนั้นอยู่ที่อืมตับมันก็อยู่ตรงนั้น แล้วก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามอวัยวะเช่นในตับเราเรียก Kupffer cell อะไรเงี้ยถ้าในปอดมันก็เรียกอย่างอื่นไป แต่อืมถ้ามันอยู่ในปอดหรืออยู่ที่ไหนพวกเนี้ยเราจะเรียกว่าtissue resident macrophage คือมันชอบอยู่บ้านไหนมันก็อยู่บ้านนั้นมันไม่เปลี่ยนบ้านอืมทีนี้ไอ้ macrophage เนี่ยมันมีหน้าที่ในการกินมันมีขายื่นๆออกมาแล้วก็จับตัวอะไรสักอย่างอืมกินแล้วก็ย่อยทิ้งอาไอ้กระบวนการจับกินแล้วย่อยทิ้งของมันเนี่ยเสียไปในคนที่กินเหล้าอ๋เยอะอๆไอ้อืมเนี่ยเสียไป แล้วก็อีกกระบวนการหนึ่งซึ่งตอนนั้นผมออกมาก่อนก็เลยไม่รู้ว่าเขาทดลองแล้วอืมเจออะไรบ้างก็คืออืมปกติ macrophage เนี่ยมันเป็น antigen presenting cell ด้วยตัวหนึ่งคือมันกินอะไรย่อยเสร็จแล้วมันก็เอาเศษที่มันย่อยเนี่ยมาแปะบนผิวเซลล์เพื่อจะไปบอกตัวภูมิต้านทานอื่นๆว่าเฮ้ยมีตัวประหลาดเข้ามาในร่างกายเรานะไปจัดการมันเสียไอ้การกระบวนการเนี้ยอาจจะเสียไปด้วยซึ่งผมไม่ได้ดูดังนั้นตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ตามต่อว่ากระบวนการนี้เสียจริงหรือไม่ในคนที่กินแอลกอฮอล์อืนะครับมแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเขาวิจัยแล้วอาจจะช่วยอาจจะเฉยๆนะยังไม่ได้ยืนยันก็คือการได้รับซิงก์เข้าไปในร่างกายอืมสังกะสีนี่แหละการได้รับเข้าไปมันอาจจะไปกระตุ้นทำให้มันดีขึ้นได้บ้างส่วนนี้คือในเซลล์ในหลอดทดลองแต่กินเข้าไปจริงๆอะมันช่วยได้หรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันอืมเพียงแต่ว่าเราเจอว่าในคนที่กินเหล้าหนักๆเนี่ยมันมักจะมีภาวะทุพโภชนาการคือขาดโน่นขาดนี่เต็มไปหมดเพราะวันๆมันกินแต่เหล้าอืมอันนั้นมันก็เลยมีโอกาสที่ทำให้มีปัญหาอือย่างไรก็มตามไอ้เนี่ยมันจะใช้ในกับคนทั่วไปไม่ได้เพราะว่าในคนทั่วไปสังคมทั่วไปอะมันเจอคนที่กินแต่เหล้าทั้งวันอะน้อยถูกไหม ใช่ไม่เยอะมันจะมีแต่แบบเฮ้ยเนี่ยวันศุกร์แล้วเราไปกินกันนิดหนึ่งดีกว่าไวน์สักแก้วหนึ่งตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ใช้กับคนพวกนี้ไม่ได้ดังนั้นมันหมายความว่าการที่คุณเห็นไหมกินซิงก์ในคนพวกนี้มันดีขึ้นนี่หว่าในหลอดทดลองมันจะเอามาใช้กับคนทั่วไปมันไม่ได้แล้วอะอือๆๆมันก็เลยทำให้แบบเวลาที่เราจะเอางานวิจัยใครสักคนมาใช้เนี่ยเราต้องรู้บริบทของมันอย่างละเอียดเลยว่าแล้วยังไงนะครับ อืมอันนี้อีกอันอย่างหนึ่งซึ่งอืมตรงเนี้ยคิดว่าเจ๋งแล้วก็อีกอันหนึ่งคืออยากจะให้คุณหมายเล่าเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่ามีคนถามมาว่าแล้วเรื่องของ Beta-glucan เคยได้ยินไหม Beta-glucan เคยได้ยินค่ะอืมมันกับอะไรสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ไหมเพราะว่าจริงๆอะในหมูที่เขาเลี้ยงกันน่ะมันจะมีการให้ Beta-glucan เพื่อให้ภูมิต้านทานของหมูมันแข็งแรงหมูมันจะได้ไม่ตายไม่ป่วยอืมันก็เลยเอามมาใช้กับคนบ้างนะครับแล้วคนอา มันเหมือนอืมก็ก็คนมันก็ไม่ใช่หมูนะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดคุณเกิดปีหมูแล้วคุณกิน Beta-glucan คุณอาจจะได้ผลเหมือนหมูก็ได้นะอาเออถ้าคุณเกิดปีหมูคุณอ้วนเหมือนหมูคุณมีหางม้วนๆอะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะได้ผลก็ได้แต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนทั่วไปมันได้ผลอย่างงั้นหรือเปล่าอืม นะครับคือการทดลองพวกเนี้ยต้องบอกเลยว่าทาง NK Cell อะมันเป็นการทดลองที่ค่อนข้างเป็นแพตเทิร์นมากเลยคือเอามาดู Interferon gamma อย่างที่บอกเอามาแล้วส่วนมากเขาจะไม่ได้ดูการ killing assay หรือฆ่าเซลล์มะเร็งหรืออะไรแบบนี้นะเขาจะดูอะไรที่มันค่อนข้างจะ indirect แล้วก็อะไรอะหลังจากนั้นน่ะพอเขาจะเอามาทดสอบปุ๊บเขาก็จะบอกว่าอันนี้นะมีผลทำให้มันหลั่งไซโตไคน์มากขึ้นอันที่เอาที่จริงแล้ว NK Cell ไม่ได้หลั่งแค่ Interferon gamma อย่างเดียวมันหลั่ง alpha มันหลั่งอีกมากมายเหมือนกันแต่เพียงแต่พระเอกที่คนชอบเอามาพูดแล้วก็ชอบบอกว่ามันเป็นพระเอกของไซโตไคน์ในการบ่งบอกว่า NK Cell ตัวเนี้ย activity มากไหมคือ Interferon gamma ที่จริงก็ไม่ใช่เหมือนกันมันจะมี TNF alpha อีกตัวหนึ่ง อืมแต่การทดลองของสารพวก compound พวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นสารอื่นใดเราหมอจะไปเห็นเลยเวลาเราเซิร์ชในงานวิจัยอะมันจะเป็นการทดลองที่เป็นแพตเทิร์นแบบเดียวกันหมดเลยแค่เปลี่ยนสารใช่สารแล้วก็ใช่ข้อด้อยที่จะบอกให้ว่าเวลาเขาทดสอบงานพวกเนี้ยส่วนมากเขาใช้ NK Cell I
มันจะไม่เหมือน primary NK จากคน คือเซลล์เวลาเราทดสอบในห้องทดลองจะบอกงี้ว่ามันจะมีอย่างน้อยๆอย่างเอาหลักๆแล้วกันหลักเข้าใจง่ายจะมี2แบบ primary cell primary cell คืออะไรคือเซลล์ที่แบบเฮ้ยได้มาจากคนอืมได้มาจากคนเลยได้แบบเอาเลือดเราไปเนี่ยเหมือนเอาเลือดหมอมาแล้วเอา NK cell มาอันนี้เรียกว่า primary cell แต่มันจะมีเซลล์บางอย่างที่เป็นเซลล์ line หรือ NK cell line ซึ่งแอกทิวิตีหรือการตอบสนองอะมันแค่เป็นตัวแทนของ NK cell แต่มันไม่สามารถมีพฤติกรรมได้เหมือนกับ primary NK cell ในมนุษย์เราอย่างแท้อืมจริงเห็นด้ NK วยการทดลองแบบนี้หมอไปดูเลยแบบเกือบ100%อะ NK cell line ส่วนมากจะดังตรง NK92 ไอ้เนี่ยมัน isolate ออกมาจากผู้ป่วยเป็น Caucasian 50ปีถ้าจำไม่ผิดที่เขาเป็น NK leukemia แล้วทีเนี้ยเอาเซลล์เนี้ยออกมา exhibit เลี้ยงในห้อง lab จนมันมีความเป็นอมตะ primary cell จำไว้เลยว่า primary cell เวลาทำในห้อง lab อะค่ะมันตายง่ายมันๆต้องต้องกระตุ้นนะต้องดูแลอย่างดีเซลล์ line มันมีความเป็นอมตะเขาจะเรียกความ immortal ไอ้ตรงเนี้ยสามารถทำให้งานวิจัยในพวก cancer cancer research หรืออะไร virus research อะไรแบบเนี้ยมันง่ายขึ้นแต่อย่าลืมว่ามันมีความเป็นเซลล์ line อยู่มันไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าไอ้ผลการทดลองที่คุณมานั่นคือ based on cell line มันไม่ได้เป็น primary cell คุณเอาไปทำ primary cell ก่อนแล้วมันอาจจะเชื่อขึ้นมานิดหนึ่งนิดเดียวนะไม่ทั้งหมด อา วันนี้อยากจะอันนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนนะแล้วก็อืมอยากจะให้คนทั่วไปอะฟังตรงนี้แล้วก็เข้าใจเสียด้วยอืมนะครับถ้าใครไม่ใช่อยู่ในวงการ Basic Science เนี่ยจะไม่รู้เลยว่าไอ้เซลล์ไลน์นี่มันเอาไว้ทำอะไรแล้วมันต่างจากการทดลองยังไงอืมคือเซลล์พวกนี้เนี่ยถ้าเราเอามาจากคนเนี่ยมันมีปัญหาหลายอย่างคือมันเอามายากแล้วต้องไปเจาะมาจากคนอันนี้อย่างแรกแล้วนะอืมใช่ไหมแล้วเอามาแต่ละคนมันเซลล์มันก็ไม่เหมือนกันด้วยใช่การตอบสนองก็ไม่เหมือนกัน ทีนี้เราจะทำการทดลองโดยการต้องไปหาคนมาตอบสนองก็ไม่เหมือนกันมันก็ลำบากยากนะครับแล้วบางทีเลี้ยงเซลล์ไปมันอายุสั้นเดี๋ยวมันก็ตายทดลองอะไรอืมก็ไม่ได้ใช่ไหมก็เลยต้องมีเซลล์ที่แบบขายเป็นการค้าเลยพวกนี้ก็มาอาจากเซลล์ line ซึ่งมันจะเอามาจากคนที่มันเป็นมะเร็งเสียส่วนใหญ่แล้วก็เป็นมาแบบ50ปี100ปีอะไรเงี้ยยังเลี้ยงจนถึงปัจจุบันนะครับอืมก็มีเซลล์ตัวอื่นๆอีกเช่นแบบพวก HeLa เซลล์พวกอะไรเงี้ยที่ใช่เขามาใช้กันใช่ไหมอืมคือมันก็เลี้ยงกันมาตั้งชาติหนึ่งแต่ไอ้เซลล์พวกเนี้ย เนื่องจากมันเป็นเซลล์อมตะหมายความว่ามันไม่ตายอืมมันไม่ใช่เซลล์ปกติของร่างอืมกายเราที่เราใช้อะดังนั้นอืมเวลาที่เราไปทดสอบกับเซลล์2ประเภทที่แม้จะชื่อเดียวกันแต่การตอบอืมสนองและหน้าตาไม่เหมือนกันเลยสักนิดเดียวอืมมันก็ทำให้เราเชื่อ100%ตามผลการทดลองนั้นไม่ได้อืมนั่นน่ะก็คือเป็นการทดลองในหลอดทดลองมันเลยต้องมีการทดลองในสัตว์ดูซิว่าการตอบสนองในชีววิทยาในระบบที่มันเป็นร่างกายจริงๆอะมันเป็นเช่นไร อืมแล้วมันก็ต้องมีการเลือกสัตว์ที่จะทดลองอีก คุณจะไปใช่ทดลองกับลิงตลอดเวลามันไม่ได้เพราะว่าลิงเนี่ยมันหายากการทดลองมันไม่ง่ายชีวิตมันยาวกว่าคุณจะทดลองเสร็จคุณตายไปก่อนแล้วใช่ไหมอืมก็เลยเอาหนูที่แบบบางอย่างต้องเป็นหนูบางชนิดด้วยไม่ใช่หนูได้ทุกชนิดอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นเมาส์แรตก็ไม่ได้แรตก็มีลักษณะอิมมูนที่ปิดไม่เหมือนกับเมาส์อีกอะไรอย่างอืเงี้ยมวุ่นวายก็วุ่นวายเลยต้องเลือกอะไรบางอย่างส่วนบางอย่างของเมาส์คนก็ไม่มีใช่งงเข้าไปใหญ่บางอย่างของคนเมาส์ก็ไม่มีแล้วไงเนี่ย แต่ว่ามันก็ต้องเลือกสักอย่างที่เป็นระบบที่อยู่ในสิ่งมีชีวิตในการทดลอง แล้วพอหลังจากนั้นเนื่องจากว่ามันมีปัญหาตั้งแต่แรกทำในเซลล์ไลน์ก็ลำบากแล้วทำในหนูก็ไม่เหมือนคน มันก็เลยต้องมาทำในคนในที่สุด ถ้า2องอย่างแรกมันทำแล้วมันได้ผลดีตราบใดก็ตามที่ยังไม่ทำในคน มันก็ยังถือว่าไม่มีผลการทดลองที่เอามาใช้ได้จริง ใช่แล้วทำในคๆนก็ไม่ได้ขั้นเดียวจบ มันมีขั้น1ขั้นแรกลองใช้ดูก่อนซิว่ามันมีผลข้างเคียงอะไรไหมอืมแล้วต้องใช้โดสเท่าไรถึงจะเริ่มเห็นผล อืมใช่ไหมพอืมอหลังจากนั้นเรารู้โดสรู้ผลข้างเคียงแล้วก็ต้องมาทดลองแบบใหญ่แล้วคืออืใช้จำนวมนคนแบบมหาศาลเป็นหมื่นคนอย่างเงี้ยแบ่งเป็น2กลุ่ม2กลุ่มนี้ทุกอย่างเหมือนกันหมดยกเว้นไอ้กลุ่มหนึ่งได้ยากลุ่มได้ยาหลอกแล้วก็ดูซิว่ามันเป็นยังไงนี่อืแหละถึงมจะบอกได้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำออกมาเนี่ยมันใช้ได้จริงหรือไม่จริงดังนั้นเวลาที่เราพูดถึงอาหารเสริมยาทุกอย่างเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการขั้นนี้มาหมดถ้ามันยังไม่ผ่านกระบวนการมาครบทุกอย่างนะแล้วเขาไปเคลมหรือบอกว่ามันได้ผลกิน อืม Beta-glucan boost ภูมิต้านทานกินไอ้เห็ดตัวนี้แล้วคุณฉลาดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะโดนหลอกได้อืมนะครับดังนั้นเวลาที่จะตัดสินใจในเรื่องพวกเนี้ยผมจะมองอย่างงี้ครับว่าโอเคเรารู้แล้วงานอาหารเสริมหลายๆอย่างเนี่ยมันมันไม่ค่อยมีงานวิจัยพวกนี้นะแล้วมันก็ต่อให้มีงานวิจัยมันก็อาจจะเป็นงานวิจัยเล็กๆแล้วทำได้ไม่ค่อยดีถ้าจะกินเพื่อความสบายใจข้อแรกที่เราต้องรู้คือผลข้างเคียงของมันมีอะไรไหม อืมถ้าไม่รู้ผลข้างเคียงถ้าไม่เห็นอันตรายของมันนะก็แปลว่าคุณยังไม่เข้าใจมันที่แท้จริงไม่ควรกินอืมถ้าไปจริงฟังเขามาบอกว่าโอ้
แก้โรคมะเร็งแก้โน่นแก้นี่ได้แต่คุณไม่รู้ผลข้างเคียงของมันก็ก็ไม่ควรเหมือนกันนะครับอืมใช่ไหมอืมอย่างใช่เช่นมียุคหนึ่งอะบอกว่ากินนี่เลยคุณอยากฆ่าไวรัสเอดส์ใช่ไหมไม่ยากเรารู้วิธีมาตั้งแต่ก่อนเอดส์มันจะออกมาเสียอีกวิธีนั้นก็คือการเอานี่เลยน้ำยาฟอกขาวเทใส่เซลล์เอดส์มันก็ตายทั้งนั้นแหละจริงไหม อันนั้นมันตายเอาตั้งแต่เอา bleach เอา bleach ไปหยดใส่เซลล์เอดส์มันก็ตายแหงะเอามะเร็งออกมาเนี่ยมะเร็งอะไรก็ได้ที่มันดื้อเคมีบำบัดทุกชนิดในโลกเอามาวางก้อนหนึ่งคุณเอาอืมไอ้เนี่ยน้ำยาฟอกขาวหยดไปรับรองมะเร็งตายชัวร์แต่ถามว่าคุณจะเอาของอย่างงั้นเข้าร่างกายคุณแล้วมะเร็งมันจะตายไหมอะคุณตายก่อนเลยใช่เปล่า คุณตายด้วยอะ คุณตายด้วยไปเลยนะมันก็เลยต้องแบบอืม มีเรื่องพวกนี้แหละที่มันมีเกี่ยวข้องกันเยอะแยะนะครับอืมอืมคือในวงการวิจัยคือจะบอกว่ามันมันกว้างมากแล้วก็เดี๋ยวเนี้ยงานวิจัยที่ออกมามันมีหลายระดับดังนั้นงานวิจัยที่พยายามทำ compound หรือทำอะไรที่เป็นสารสกัดเขาจึงต้องพยายามหาเซลล์ที่มันเป็น primary cell หรือเขาจะเรียกว่าเป็น Patient derived xenograft หรืออะไรที่เป็นเซลล์ที่มีความเหมือนหรือมาจากผู้ป่วยจริงๆแล้วมา xenograft ลงไปในถึงจะบอกได้ว่า อันเนี้ยผลการทดลองน่าเชื่อถือมากกว่า แต่ก็ยังเป็นงานวิจัยที่ค่อนข้างจะไม่เยอะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทำกันในเซลล์ไลน์ทั้งนั้นเลยหมายถึงไม่เชื่ออืม ใช่นั่นแหละมันก็เลยเป็นปัญหาของการทดลองพวกนี้ซึ่งแบบคนขายเขาก็จะไปขายได้แบบอย่างเยอะอะโอ้แล้วมันแพงอยู่นะหมวกคือแต่ละอย่างอะค่ะแต่ละอย่างแล้วคือแบบถามว่ามันมีงานวิจัยจริงไหมจริงมันมีจริงแต่ว่างานวิจัยมันก็มีหลายแบบบางทีเราก็จะพยายามเลือกอะไรอะงานวิจัยที่เชื่อถือได้จากชนิดของวารสารที่ได้รับการตีพิมพ์แต่บางทีวารสารที่เป็น one of the top journal อะไรแบบเนี้ยบางทีหลายครั้งก็มีข้อผิดพลาดและอืมจุดด้อยจะบอกว่าทุกงานวิจัยเพอร์เฟกต์ไม่จริงทุกไม่มีอะไรเพอร์เฟกต์ ไม่มีอะไรเพอร์เฟกต์เวลาอ่านงานวิจัยก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันมีจุดอ่อนตรงไหนมันมีจุดอ่อนอะไรมันมี black hole ตรงไหนงานวิจัยตรงนี้ไม่สมบูรณ์แบบตรงไหนควรจะทำยังไงต่ออันตรงสิ่งที่ถ้าเราอ่านงานวิจัยแล้วอยากจะให้รู้มันไม่ใช่อ่านปุ๊บเชื่อปั๊บพระพุทธเจ้าก็อืมบอกใช่ไหมว่าอย่าเชื่อแม้กระทั่งขอเป็นครูไม่อาอ่านงานวิจัยเห็นด้วยคือแบบเราก็ต้องเอามาดูก่อนอย่างเช่นเหมือนที่หมอบอกเมื่อกี้อะไรนะไอ้พวกเป็นสารฟอกขาวหรืออะไรแบบเนี้ยฆ่าเซลล์มะเร็งมันตายอยู่แล้วแล้วคุณกินเข้าไปหรือคุณอะไรมันก็ตายอยู่แล้วมันไม่สมเหตุสมผลที่จะทำให้แบบคือเราต้องแบบใช้การบูรณาการทางความคิดหน่อยหนึ่งแบบอย่าเพิ่งเชื่อใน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 ทันทีอะค่ะอืมเห็นด้วยเลยพวกนี้มันมีความสำคัญค่อนข้างจะมากนะสำหรับคนที่แบบคนทั่วไปแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ไปฟังมานะอืม อันนี้คุณจีถามมาอีกเรื่องของค่า Cytokine IL-33มีผลกระทบต่ออวัยวะไหน IL-33 คุณหมายใช้ไหมไม่ใช้มันไม่ใช้ไม่ได้อยู่ไม่ใช้ไม่ อยู่ในหมอเหรอหมอใช้ใช่ไหมปอดผมอะไม่ได้ใช้แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบเราเอามาตรวจแล้วก็มีวิจัยอยู่บ้างแต่อืมวิจัยตัวนี้ยังไม่ได้ตีพิมพ์อืมอา33มันคือไม่รู้ที่เราใช้กันน่ะผมไม่รู้ในสายอื่นนะแต่ในสายของผมเวลาที่เราปลูกถ่ายปอดแล้วมันจะมีภาวะต่อต้านปอดเรื้อรังหรือที่เรียกว่า chronic lung allograft dysfunction หรือ อา chronic rejection ซึ่งอืมมันมีกระบวนการที่แบบซับซ้อนมากมายเลยกระบวนกลไกต่างๆนะ แล้วหนึ่งในนั้นก็คือ IL-33อืที่จะทำให้มเกิดอ่าพังผืดในปอดเพิ่มขึ้นอ้อแล้วค่ะเรามียาต่อต้าน IL-33ถ้าเราไปหยุดยั้งมันเนี่ยมันอาจจะลดการเกิดพวกพังผืดในปอดได้อือันมนี้คือที่เราทำวิจัยอยู่แล้วยังไม่ตีพิมพ์แล้วอ่าแทรกได้ไหมคะเกิดพังผืดเอาเลย แล้วมันเป็นยังไงเกิดพังผืดในปอดแล้วมันเป็นยังไงคะอาจารย์เป็นพังผืดในปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีทางรักษาอ๋อพังผืดก็คือแผลเป็นที่มันอยู่ตรงผิวหนังเรานี่แหละอ๋อมันไม่ค่ะทางหายไปมันเป็นมันก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละยกเว้นเราไปตัดมันออกซึ่งในปอดมันตัดไม่ได้ใช่ไหมมันเป็นในปอดทีนี้พอพวกเซลล์ปอดแล้วก็บริเวณต่างๆของปอดเราถูกแทนที่ไปด้วยพังผืดมันก็ทำให้บริเวณนั้นเนี่ยทำงานไม่ได้อ๋อนะครับเข้าใจพอทำงานไม่ได้เราหายใจไม่ได้เนี่ยอืมันก็เหนื่อยมๆๆมันก็แย่ได้นะอันนั้นก็จะมีปัญหาได้ดังนั้น IL-33เนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเหมือนเรียกว่าเป็น marker แล้วกัน marker ก็คือเหมือนเป็นตัวแสดงว่าปัจจุบันเนี่ยเราน่าจะกำลังมีการเกิดพังผืดในปอดเพิ่มขึ้นแต่ค่ะมันไม่ใช่กลไกที่แบบเฮ้ยนี่มีนี้ต้องมีพังผืดมันมีอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอีกก็คือเรื่องของการตอบสนองของ T cell อืT ม cell ชนิด T helper 2หรือ CD4 T cell นี่แหละเกี่ยวข้องกันแล้วก็ก่อนที่จะทำวิจัยตรงนี้ผมก็ไปอ่านมาว่าอืม
ในในพวกNK cell เนี่ยอืมการให้ IL-33 มันก็สามารถกระตุ้นทำให้ NK cell ทำอืงานได้มากขึ้นก็ได้มเผื่อคุณหมายจะเอาไปลองเล่นดูเดี๋ยวว่าเฮ้ยทำลองเล่นดูแล้วมันเป็นไงไปเดี๋ยวลองไปสั่งซื้อมาจากไปสั่งซื้อมาเลย NK cell หลอดเล็กๆไอ้สั่งซื้อไอ้IL-33 เล็กๆเผื่อว่าเอามาทำอะไรได้บ้างนะไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นใช่ recombinant อา IL-33น่าลมีองมีขายมีขายแต่ผมใช่ไหมจำไม่ได้ว่ามันกี่บาทนะต้อืองไปลองมเซิร์ชดูว่ามันเท่าไรเดี๋ยวหมายเซิร์ชดูมันน่าจะราคาไม่ต่างเท่าไรกับตัวพวกแบบปกติที่เราใช้ IL-18อะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ผมรู้แค่ว่าบางอย่างมันแพงกว่าอีกอย่างหนึ่งเท่านั้นเองอ๋อน่าจะอืม ได้อยู่อืมๆใช่ๆต้องลองหาตัวใหม่ๆมาเล่นนะครับใช่เดี๋ยวจะลองดูว่าเผื่อเราเจอการแบบ expand NK cell ได้อีกแบบหนึ่งอะไรแบบเนี้ยอาแต่แต่คือน่าแต่ตัวนี้คือเราไม่แน่ใจนะว่ามันเกี่ยวข้องกับการเกิด Fibrosis หรือพังผืดที่อื่นอืมหรือเปล่าแต่เพราะว่าเราทดลองแต่ในปอดอย่างเดียวค่ะแล้วก็ทดลองในปอดที่เป็นเรื่องของเรื่องของการปลูกถ่ายปอดเท่านั้นผมไม่ได้ทำการทดลองกับอย่างอื่นเช่นโรค IPF ซึ่งมันเป็นโรคที่มีพังผืดปอดอืมโรคการติดเชื้อที่ทำให้เกิดพังผืดปอดอันนั้นน่ะไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกันหรือไม่อืแล้วการไปมยับยั้งมันเนี่ยจะเกิดปัญหาขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้ตอบอาไม่ได้นะเพราะว่าอืมในทางการแพทย์เนี่ยมันสารตัวหนึ่งมันไม่ได้มีแค่หน้าที่เดียวสารตัวหนึ่งอะมันเกี่ยวข้องกับเซลล์หลายๆตัวดังนั้นการที่จะไปหยุดยั้งมันเนี่ยมันอาจจะเกิดผลที่เราไม่รู้มาก่อนก็ได้เนื่องจากว่าอืมเราไม่รู้ว่ามันมีกลไกอย่างอื่นอีกที่เกี่ยวข้องค่ะเรารู้แค่กลไกนี้ที่เราศึกษาอยู่นะเขาก็เลยในทางการแพทย์ก็เลยบอกว่าต่อให้เรารู้ว่ามันทำงานยังไงเนี่ยการไปยุ่งกับมันเนี่ยเราต้องมีงานทดลองที่ใหญ่มากๆก่อนที่เราอืมจะเอามันมาใช้เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่รู้หรอกว่ามีผลข้างเคียงอะไรอย่างอื่นที่อืมเรายังไม่รู้ในตอนนี้หรือเปล่าอืมเนาะอืมค่ะ อุ๊ยอันนี้น่าสนใจแต่ว่าเนี่ยเวลาเราทำหลอดทดลองทำในห้องแลบอะทำไปสัก10อย่างเอาไปลงในหนูทดลองเหลือแค่5อย่างที่ได้ผลเอาไปลงใน clinical trial เหลือแค่1อย่างที่ได้ผลหรืออะไรอาจจะน้อยกว่านั้นในความเป็นจริงเพราะฉะอานั้นใช่ทดลองที่เกิดในเอ๊ยงานวิจัยที่เกิดในแลบแบบเนี้ยค่ะจึงเนี่ยจากคนทำวิจัยจริงๆอย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อ แล้วก็อันนี้อะไรใหม่ๆมันก็น่าสนใจเดี๋ยวว่างๆว่าจะลอง IL-33 เดี๋ยวอืมต้องไปคอยหาเอาอะไรมาใช้คือสมัยก่อนน่ะตอนผมทำ lab เกี่ยวข้องกับพวก plasma cell เนี่ยก็มันมีที่เขียนในหนังสือซึ่งพวกเนี้ยใครอ่านก็ได้เราก็ไปตามอ่านใช่เปล่าแต่ว่ามันจะมีคนที่ทดลองของใหม่ๆซึ่งแบบมันยังไม่มีใครเคยรู้มาก่อนยกเว้นไอ้คนๆนั้นที่เขาเอาไปทดลองมาแล้วอืมเขาก็จะมีเขียนที่มาว่าทำไมเขาถึงเอาตัวนี้มาใช้เหตุผลอะไรกันแน่ทั้งที่แบบไม่เคยมีใครคิดมันมาก่อนเขามาทดลองไปเรื่อยๆใช่ไหม ผมก็จะต้องไปตามอ่านไอ้พวกนี้แล้วก็เขียนจดๆๆออกมาอืมพิมพ์ไปใน Excel sheet ว่ามีอะไรอืมที่คนเขาไปลองมาบ้างแล้วมันได้ผลยังไงใช้ปอืมริมาณเท่าไรใช้ขั้นตอนไหนอะไรยังไงคือพิมพ์ๆๆมันเยอะๆให้มันเต็มหน้าแล้วหลังจากนั้นเราก็มานั่งมองว่าแบบเออมันมีตัวไหนที่มันจะเกี่ยวข้องกับงานของเราได้นะทดลอืมองเอามาใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปขอหัวหน้าแบบกรุณาสั่งสารตัวนี้มาให้เราสักนิดหนึ่งได้ไหมเผื่อเราจะเอาไปลองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าเราต้องมีเหตุผลที่แบบชัดเจนมากมายว่าทำไมเราถึงอยากเอามันมาใช้อย่างงั้นอย่างงี้แล้วเอางานวิจัยเราไปแปะไว้เนี่ยเห็นไหมงานวิจัยนี้เขาบอกอย่างงี้อะไรเงี้ยถ้าเราพรีเซนต์ได้แบบน่าเชื่อถือมากหัวหน้าเขาจะโอเคซื้อให้มึงก็ได้ขวดหนึ่งค่ะแล้วกันเออเราก็ไปลได้องเล่นเล่นแล้วได้ยังไงก็มาบอกด้วยเพราะมันมีโอกาสที่จะได้ผลแล้วมันก็มีโอกาสที่มันจะไม่ได้อะไรขึ้นมาซึ่งเขาเสียตังค์ฟรีเหมือนกันๆถูกต้องนี่แหละคือวงการวิจัยคือเราอะต้องแบบเซต อา rationale คือเซตหลักการว่าเฮ้ยทำไมเราสนใจตัวนี้มีเหตุผลอะไรมีงานวิจัยก่อนหน้านี้หรือมีอะไรให้เราฉุกคิดว่ามันน่าจะได้ผลตรงนี้แล้วทีเนี้ยสมอืมมุติที่ทำ hypothesis พอเราใช้อันนี้แล้วปุ๊บผลการทดลองน่าจะเป็นแบบนั้นแต่บอกเลยถ้ามาทำงานวิจัยอะบ่อยมากที่ที่มันออกมาตรงกันข้ามกับ hypothesis ของเราเพราะว่าใช่เราไม่รู้อีกหลายอย่างคือเวลายิ่งทำงานวิจัยใหม่จะรู้เลยว่าเฮ้ยเรายิ่งเป็นแค่1อะตอมในโลกใบกว้างแล้วเราก็ไม่ได้รู้หมดแล้วก็ความรู้ทาง Immuno หรือความรู้ทางวิจัยอย่างเงี้ยอัปเดตทุกวันวันไหนที่ไม่ได้อ่านนี่คือคุณแบบโลกมันหมุนไปทุกวันแล้วคุณอยู่ที่เดิมเงี้ยคุณก็จะช้าแล้วคุณก็จะช้าลงอืมแต่ว่าเวลาจะมาทำวิจัยก็จะเนี่ยแหละเหมือนที่คุณหมอบอกค่ะหา rationale หาหลักการและเหตุผล set hypothesis แล้วก็ไหนลองซื้อมาลองสิแต่ตรงนั้นมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะออกผลได้100%ตามที่เราคิดและคาดหวังอืมอืมทำวิจัยต้องใช่ ความเครียดได้ใช่เพราะว่าเครียดทุกยิ่งวันวิจัย Basic Science นี่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยทำมันมาก่อนเนี่ยอ่ามันมันวุ่นวายมากเพราะว่าเราจะใช้การทดลองแค่1อย่างในการพิสูจน์สมมุติฐานเราไม่ได้ อืมคุณหมายน่าจะรู้ดีว่าอ่าใช่ต้องอันนี้
เราต้องปิดทางออกทุกทางให้มันแบบเฮ้ยมันไม่เหลือทางอื่นมันต้องเป็นไอ้อย่างงี้อย่างเดียวอะต้องพิสูจน์ได้แบบหลายๆช่องทางเหมือนกับแบบเหมือนคนตาบอดคำช้างอย่างเงี้ยเราอืคำมช้างคนหนึ่งอะแบบเนี่ยสากๆอันนี้มันหางมันนี่หัวมันเราต้องเอาตาบอดทุกคนมารวมกันแล้วแบบลองเอาทุกคนมารวมกันซิว่าตกลงแล้วช้างมันหน้าตาเป็นยังไงไม่ใช่ต่างคนต่างพูดแล้วช้างมันเป็นอย่างงี้แล้วเราจะเชื่ออืเราต้องเอาทุกอย่างมมารวมกันอืมไอ้การทำ Basic Science เนี่ยเหมือนอย่างงี้เลย เหมืซึ่งอนเลยมันเลยใช้เวลานานมากไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำไมเงินเยอะแล้วทำแล้วมันไม่เห็นออกมาเลยก็อือย่างงี้แหมละถ้านะครับทำแล้วออกมาไวเกินเกินความปกติที่จะก็คิดไว้แล้วว่ามันต้องมีอะไรแปลกอยู่ในผลการทดลองเขาจะถามขึ้นมาเลยเนี่ยมาหรือเปล่ามันเร็วมันแล้วก็บางทีเขาเรียกว่า "It's too good to be true" คือแบบเฮ้ยมันดีเกินไปกว่าที่ควรเป็นมันไม่มีอะไรดีขนาดเพอร์เฟกต์แบบเนี้ยในโลกนี้อันนั้นคือแบบให้ question ไว้ก่อนเลยว่าจริงหรือเปอืมล่าแบบเนี้ยค่ะใช่ เยอะเหมือนเออเห็นด้วยอย่างงานอืมวิจัยของผมเวลาผมอ่านเนี่ยสิ่งแรกที่ผมอ่านนะคืองานวิจัยเนี้ยมีข้อบกพร่องอะไรใช่ถ้าเราอ่านจบทั้งงานแล้วเราไม่รู้ว่ามันบกพร่องอะไรนะไปอ่านใหม่ได้เลยแปลว่าเราอืมไม่เข้าใจงานวิจัยนั้นแหละอืมใช่แค่นั้นเลยถูกง่ายๆเลยมันไม่ได้อะไรเลยคืออย่างดีเราอ่านหลักการเขาทำยังไงเราคิดตามแล้วมันโอเคเข้าใจไหมเราอ่านไปเรื่อยๆแล้วจบยังไงอือแล้วสุดท้ายมันมีข้อเสียอะไรงานเนี้ยมันมีปัญหาตรงไหนเนี่ยอา ถ้าเราหาไม่เจอนะไปอ่านใหม่เถอะ ถูกถ้าหาไม่เจอหรือถ้าเออไม่รู้ว่ามีข้อบกพร่องตรงไหนแปลว่าเฮ้ยไม่เข้าใจเออไม่เข้าใจใช่อืมอันนี้มีคนถามว่าแล้วกรณีเป็นพังผืดปอดจาก Chronic GVHD IL-33 จะช่วยหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้ครับเพราะยังไม่มีการทดลองใน Chronic อื GVHD มนะครับแต่ว่า อืม Chronic GVHD เดี๋ยวเนี้ยมันก็มียาตัวอื่นเช่น Ruxolitinib ที่เคยใช้อืมนะไม่รู้คุณไหมเคยใช้หรือเปล่า Ruxolitinib แอนติบอดีเหรอคะไม่ใช่สิ ไม่ใช่มันเป็น small molecule small molecule ไม่เคยใช้เพอาราะว่าใหม่ไม่ทำการวิจัยเกี่ยวกับการทรีตเมนต์เท่าไรอาอา แต่ใหม่จะรู้จักมันจะมียาแบบหลายตัวที่แบบเดี๋ยวนี้เข้ามาใช้กันน่ะ อืม Ruxolitinib ก็จะเป็นตัวหนึ่งในนั้นที่เราใช้กันนอกเหนือจากยาตัวอื่นเช่นเราใช้ Tacrolimus เราใช้ อืม Mycophenolate พวกเนี้ยอืมกับในคนที่เขาเป็น Chronic GVHD ได้อ่าใช้ inhale สเตียรอยด์ใช้สเตียรอยด์พ่นใช้ตัวแปลกๆที่อืมปกติเราไม่ค่อยได้ใช้กันกับภูมิคุ้มกันก็คือยาแก้แพ้ตัวหนึ่ง อะฮะ Montelukast อะฮะเพราะว่าค่ะสมัยก่อนมีคนทดลองTriple Therapy กับ Chronic GVHD ในปอดนะครับถ้าใครไม่รู้จักมันก็คือคนที่ได้รับการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์หรือปลูกถ่ายไขกระดูกแล้วไขกระดูกมันเข้ากับเราไม่ได้ระยะยาวเนี่ยมันจะมีผลต่อต้านนะครับเราจะเรียกว่า Graft versus Host Disease มันจะมีแบบฉับพลันคือเป็นทันทีหลังที่เราปลูกถ่ายไปไม่นานกับแบบเรื้อรังซึ่งแบบเรื้อรังเนี่ยก็ทำให้มีปอดเสียได้นะครับ อืมมันก็เลยเรียกว่า pulmonary manifestation of chronic GVHD คนพอ๋อวกนี้เนี่ยก็จะมีการทดลองสมัยก่อนเรียกว่า triple therapy มียาประกอบกันด้วย3ตัวด้วยกันตัวค่ะแรกก็คือไอ้สเตียรอยด์ที่เราหายใจเข้าไปนี่แหละตัวที่2คือ azithromycin ซึ่งมันเป็นยาอืมฆ่าเชื้อตัวหนึ่งแต่มันมีผค่ะลในการเปลี่ยนแปลงอิมมูนอืมอาแล้วก็ตัวที่3คือ Montelukast แต่ผลการรักษามันไม่ค่อยดี อืก็มเลยมีคนคิดต่อมาเอาลอง Ruxolitinib หรือเอาตัวอื่นมาใช้ดูตัวล่าสุดที่เอามาใช้คือตัวนี้ไม่รู้ว่ามันราคาเท่าไรนะมันชื่อBelumosudil นะตัวเนี้ยไม่รู้จักฟังตัวค่ะตั้งตัวนี้ต้องลองไปหาดูประเทศไทยไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะเพราะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างใหม่นะครับมันชื่อมันเป็นตัวที่ไปยับยั้งตัวหนึ่งที่เรียกว่า Rock ที่แปลว่าหินนี่แหละ Rock inhibitor ลองไปอ่านดูแล้วกันชื่อ Belumosudil ชื่อชื่อการค้าของมันคือ Rezurock อย่างเท่อะ Rezurock Rezurock ค่ะ Rezurock Rezurock ถ้าเป็นอยู่ลองไปถามคุณหมอดูว่าประเทศไทยมี Belumosudil หรือ Rezurock ไหมนะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อให้แล้วกันเพราะว่าเผื่อว่าเราอาจจะไม่รู้จักเพราะว่าไอ้ตัวนี้นี่มันเรียกยากหน่อยBel นี่ นี่แหละยาตัวเนี้ย Belumosudil Rezurock ลองก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับลองถามคุณหมอเขาดูเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเมืองไทยมันมีหรือมันไม่มีนะครับอือามขอบคุณคุณรุดีนะครับที่สนับสนุนมาแล้วคุณจีจี้บอกว่าหวังว่าในอนาคตจะมีงานวิจัยออกมาเกี่ยวกับไอ้ L33 น่าจะเกิดประโยชน์มากกว่าโทษต้องลองดูก่อนนะครับว่าอะไรเดี๋ยวนี้ไอ้ยาที่ไปต้าน
Cytokine ต่างๆเนี่ยออกมาเยอะแยะไปหมดเลยบางตัวก็ได้ผลบางตัวก็ไม่ได้ผลนะครับยกตัวอย่างตัวหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันมีตัวที่เราใช้ในคนเป็นโรคหอบหืดโรคปอดหอบหืดเนี่ยหอบหืดเนี่ยมันจะมีสมัยก่อนเป็นยา Anti IL-13 กับ IL-4 ชื่อ Lebrikizumab นะครับอืมตัวนั้นน่ะตอนแรกออกมาโอ้โฮบูมมากเลยดังมากสักพักใช้แล้วมันไม่ได้ผลเออก็เลยหายไปเลยอืมอาแล้วทีเนี้ยตอนแรกที่แบบมีการให้ใช้แล้วทำไมตอนแรกคือแบบเขาทดลองมาว่ามันได้ผลเหรอคะหรือว่าใช้ใช่ไปสักพักตอนแรกอะทดลองแล้วมันในหลอดทดลองอะมันได้ผลอืแต่ก็อย่างมที่บอกว่าไม่ถ้าเราเอามาใช้ในคนจริงๆนี่มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับมันไม่ได้แปลว่าแบบมันได้ผลอะไรเสียขนาดนั้นอะไรเนี่ยครับอาอ้อจริงๆ IL-33เดี๋ยวมันมีอีกอย่างหนึ่งอ่า อ้อใช่ๆมีในโรคปอดเหมือนกันกำลังทดลองอยู่ในตอนนี้นี่แหละไม่รู้ว่าจะออกมาเมื่อไรแต่น่าจะออกมาได้เร็วๆนี้เพราะว่าผมเพิ่งจะอ่านเปเปอร์ไปไม่นานนี้เองคือมันมีการทดลองในคนที่เป็นasthma หรือเป็นโรคหอบหืดและคนที่เป็น COPD คือคนที่เป็นปอดอุดกั้นเรื้อรังแล้วอ่ามันมี IL-33 เกินการไปยับยั้งตัวนี้เนี่ยอาจจะทำให้คนไข้เหล่าเนี้ยดีขึ้นได้บ้างอา ดีขึ้นได้บ้างนะแต่ว่าดีขึ้นแค่ไหนอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับอืเราต้องไปมรอดูการทดลองแบบกับคนจริงๆซึ่งอืมตัวเนี้ยน่าจะออกมานะครับอืมอืมแต่คืออย่างที่บอกทำในหลอดทดลองดีไม่ได้แปลว่าเอามาใช้ในคนจริงๆแล้วมันจะได้ผลแบบอย่างที่เราเอ่อคิดอืมว่ามันจะเป็นเช่นนั้นนะอือามสุดท้ายแล้วเหลือไม่กี่ตัวที่แบบไปต่อได้แล้วไล่ลงไปใช้และ FDA approve ให้ใช้จริงในคนค่ะใช่เออใช่นี่แหละเราก็เป็นอย่างงั้นอ้อเมื่อกี้ไอ้ Lebrikizumab นี่ Anti IL-13 ตัวเดียวไม่ใช่4กับ13 13อย่างเดียวอือืมม4นี่มันจะไปยับยั้งการสร้างIgE อืมอาใช่พวกนี้ภูมิยับยั้งการสร้าง IgE 5นี่ยับยั้ง eosinophil ถูกต้องอืมอืมอุ๊ยหคืมออเราต้องสอืมมัยก่อนตอนผมเรียนแพทย์นะไอ้ของพวกนี้ไม่มีทั้งอย่าง อืไม่มี ม Anti IL-5 Anti IL-4 Anti อะไรคือไม่มีสักอย่างเลย มันต้องมารู้ว่าตอนหลังที่จบมาแล้วเพราะว่าการทดลองมันเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เริ่มใช้อืมนี่แหละเราก็ต้องคอยติดตามความก้าวหน้าอยู่เรื่อยๆแล้วก็ความก้าวหน้าในทางการแพทย์พวกเนี้ยมันไม่ได้แปลว่ามันได้ผลเสมอบางทีมันก็อ้าวตอนแรกได้ผลตอนหลังมันไม่ได้ผลแล้วอะไรเงี้ยอาเจอเยอะถูกต้องเปลี่ยนแปลงเสมออืมอืมอันนี้เขาบอกว่ามีการออกกำลังกายแบบไหนบ้างที่ส่งผลกับ NK Cell มีคาร์ดีโอไหมคุณไหมค่ะคาร์ดีโออืมอืมการทดลองออกมาการออกกำลังกายแบบคาร์ดีโอนี่คือแบบพวกวิ่งจ็อกกิงอะไรแบบไม่ที่มันไม่มุ้ยใหม่ก็ไม่ใช่นักออกกำลังกายอะแต่ว่าเขาใช้คำว่า cardio exercise จะทำให้ NK มีประสิทธิภาพในการ proliferate มากขึ้นในการแบ่งตัวอะค่ะในการแบ่งตัวแล้วก็ถูกกระตุ้นได้ง่ายขึ้นพร้อมทำงานมากขึ้นอืมอืมอืมก็นั่นแหละคือการออกกำลังกายคาร์ดีโอคือการที่เราออกกำลังกายที่มีหัวใจเต้นเร็วแล้วก็สม่ำเสมออืมันจะมแตกต่างกับการออกกำลังกายแบบ HIIT อืซึ่ง HIIT เนี่ยมเดี๋ยวจะขึ้นแล้วมันก็จะลงขึ้นแล้วก็ลงอย่างเงี้ยเรื่อยๆหรือพวกอืมเวตเทรนนิงก็เหมือนกันคือตอนยกหัวใจเต้นเร็วตอนพักหัวใจเต้นช้าลงอันนั้นก็จะไม่ใช่เชิงคาร์ดีโอเท่าไรแต่ถามว่ามันมีผลต่อคาร์ดีโอไหมมี อืไม่ว่าจะเป็นมการออกกำลังกายแบบไหนมันก็มีผลต่อคาร์ดีโอเหมือนกันนั่นแหละแต่การที่มันขึ้นๆลงๆเนี่ยกับการที่มันขึ้นไปแล้วมันค้างอย่างเงี้ยมันมีความแตกต่างกันอยู่ข้อหนึ่งคือการที่เราวิ่งแล้วก็วิ่งด้วยความเร็วสม่ำเสมอโดยที่ไม่แบบเร่งขึ้นไปเรื่อยๆนะให้มันสม่ำเสมอหัวใจเต้นเท่าๆเดิมอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันจะทำให้เรามีความทนทานมากขึ้น อาใช่ความทนทานมากขึ้น Mitochondria ของเราซึ่งเป็นแหล่งผลิตพลังงานของเซลล์เนี่ยก็จะมีการเพิ่มจำนวนได้มากขึ้นอืมอืมผลิตพลังงานได้สม่ำเสมอมากขึ้นอันเนี้ยแต่โอกาสที่คุณจะเก่งขึ้นไปกว่านั้นเนี่ยมันยากหน่อยอืถ้าอยากจะแบมบบางคนออกกำลังกายมานานมากวิ่งมาจากแต่ก่อนวิ่งได้5นาทีตอนนี้วิ่งได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะแต่ว่าทำไมความเร็วมันเพิ่มไปกว่านี้ไม่ได้มันเหนื่อยมากเลยอะอืมันตัมนแล้วอะมันซ้อมยังไงก็ไม่ขึ้น อืมวิธีที่จะให้มันขึ้นไปกว่านั้นให้ได้เนี่ยคือการทำ HIIT exercise คือการทำให้ร่างกายมันเจอกับการเต้นของหัวใจที่ขึ้นๆลงๆแบบนี้ขึ้นแบบสูงค่ะสุดแล้วก็ลงขึ้นสูงสุดแล้วก็ลงเพราะมันเป็นการทำให้ร่างกายเราชินกับการที่หัวใจเราเต้นแบบระดับสูงเต็มที่อืเรื่อยมๆแล้วก็ไม่นานจนเกินไปเพราะนานจนเกินไปมันไม่ไหวแต่ถ้ามันเป็นพักๆเนี่ยร่างกายมันไหวการที่ทำแบบ HIIT exercise
บางวันซ้อนไปกับการออกกำลังกายแบบคาร์ดีโอโซน2อย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเก่งขึ้นมากกว่าเดิมอีกอืม แล้วก็สุดท้ายถ้ารวมกัน2อย่างก็มีผลดีต่อระบบภูมิต้านทานของคนเรามากกว่าการออกกำลังกายแค่แบบเดียวอืมใช่ๆเพราะว่าเหมือนจำได้ว่าในงานนั้นน่ะก็จะบอกว่าคือเขาเอาคนมาทดสอบการออกกำลังกายแบบหลายแบบคือหมายก็ไม่อาได้ลงลึกไม่ใช่นักออกกำลังกายหมอจะนึกออกคือแต่เรารู้ว่าเขาบอกวิ่งเท่าไรนะครึ่งชั่วโมงติดต่อกันแล้วก็มี ใช่ๆอะไรแบบนี้แหละไอ้เราไอ้เราก็เลยแบบอ๋อโอเคแบบคาร์ดีโอส่งผลต่อความแข็งแรงของ NK Cell และอีกอย่างหนึ่งที่แบบอยากจะนำเสนอก็คือว่ามันเป็นงานวิจัยที่ใหม่ชอบมากอะปี2003เลยถอยกลับไปประมาณ20ปีเขาเอาคนที่แบบมีมี personality หรือมีบุคลิกที่ไม่เหมือนกันมาทดสอบโดยการเจาะเลือดแล้วไปดู NK Cell Activity โดยการเนี่ยก็ gamma อะไรนี่แหละอีกแต่ว่าผลออกมามันน่าสนใจคือบุคคลกลุ่มแรกเป็นคนที่แบบยิ้มง่ายอารมณ์ดีหัวเราะง่ายเออ ไอ้บุคคลกลุ่มที่2เนี่ยที่มารวมกลุ่มกันเป็นคนที่ค่อนข้างดูแล้วเป็นคนที่เครียดง่ายหรือว่าคือเขาจะมีการสอบถามประวัติแล้วก็คุยกันอยู่พักหนึ่งแล้วก็ดูว่าclassify ลงไปในกลุ่มทีเนี้ยเขาก็พบว่าคนที่หัวเราะได้อย่างแบบเป็น constant หรือว่าหัวเราะได้เป็นคนที่อารมณ์ดีเรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานของการแบบเป็นคนที่มีความอะไรอะความสามารถในการบริหารความเครียดหรือจัดการกับอารมณ์ของตัวเองไม่ใช่คนที่เกรี้ยวกราดหรือโกรธแบบเนี้ยค่ะจะมี NK Activity ที่ดียิ่งกว่าคนที่เครียดบ่อยๆอืมเออมันเป็นอะไรที่แบบเวลาเราอ่านเราก็ขำดีเหมือนกันแต่เฮ้ยมันก็ดูจริงดูจริงเพราะเมื่อไหร่ที่เราเครียดมันก็เฮ้ยดูสัมพันธ์กับไอ้ระบบภูมิคุ้มกันของเราแบบเนี้ยค่ะแต่อันนั้นก็คือเป็นงานที่ออกมาเมื่อ20ปีที่แล้วคือนานมาแล้วนะหมอที่เขาอา ทำอะค่ะอืมนี่ก็อืมเลยบอกทุกคนเลยว่าต่อให้คุณไม่รู้อะไรสักอย่างนะขอให้ถอยกลับไปสมัยพ่อแม่สอนเราตอนเด็กๆอะออกอืกำลังมกายสม่ำเสมอนอนให้มันเพียงพอือกินอาหารมให้สมดุลแค่นี้แล้วอืมจบเลยไม่ต้องไปรู้เรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆพวกนี้เพราะว่าการที่คุณไปรู้เรื่องเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยมันมีภาษาอังกฤษเราเรียกว่า nuance คืออืมเรื่องจิปาถะยิบย่อยมากๆที่เราจะต้องเข้าใจในบริบทมากมายเลยนะครับบางคนคือยังไม่หัวสมองแล้วยังไม่ฉลาดเพียงพอที่จะเข้าใจเรื่องพวกนี้เขาบอกมาว่าดีมันก็คือดีเขากิน Keto มันดีมันก็คือดี อะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่เข้าใจว่ามันมีอย่างอื่นที่มันเกี่ยวข้องกันอีกดังนั้นเนี่ยมันทำให้หลายๆคนไม่เข้าใจในเรื่องพวกนี้แล้วก็โอกาสที่หลายคนจะเข้าใจทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เป็นไปเป็นไปได้ยากมากเลยอย่างเช่นอืมพ่อแม่ผมเองเงี้ยถ้าเกิดว่าจะให้เขาเข้าใจเรื่องพวกเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้เลยเขาไม่ได้เรียนมาทางนั้นถูกไหมครับค่ะแต่ว่าผมก็บอกเขาเลยว่าโอเคเราถอยกลับไปเหมือนเดิมออกกำลังกายสม่ำเสมออย่าอืมเครียดนอนหลับให้เพียงพอกินอาหารให้สมดุลกินน้ำเพียงพอสารเสพติดก็ไม่ต้องไปใช้เจอคนที่มันอาอยากเจอไปเจอธรรมชาติบ้างแค่นี้จบเลย อืมไม่ใช่ต้องมาวุ่นวายนั่งอ่านเปเปอร์เหมือนพวกเรา ถูกต้องคือแบบ ซิมเพิลเพราะว่าวิถีตรงนั้นน่ะมันก็อยู่บนพื้นฐานของอืมความเรียกว่าความปกติถ้าใช้คำว่าความปกติหมายว่าใช้ได้อืมดีกว่าเราที่ไปแบบอะไรกินเหล้าหรืออะไรแล้วอดหลับอดนอนดื่มใช่ไหม drinking กับเพื่อนก็มีบ้างได้ไม่ใช่มีตลอด อาใช่นะๆอืมมีบ้างอะได้ก็เป็นข้อมูลเฉยๆว่าให้รู้แต่ถามว่าไหมเชื่อเต็มที่ไหมหลักฐานมันออกมาเป็น solid evidence เต็มที่ไหมก็ไม่แต่มันมีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนั้นมันมีแนวโน้มความเป็นไปได้ที่มันจะไปลงล็อกว่าเฮ้ยถ้าคุณแบบเครียดเป็น chronic stress ที่แบบเราเครียดตลอดเวลาเป็นคนที่เครียดตลอดเวลาแบบนั้นน่ะมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไรมันก็ดูไปสัมพันธ์กับพวกฮอร์โมนคอร์ติซอลอะไรงั้นน่ะหมอใช่ไหมคะอืมที่มันจะหลั่งมันก็ damage เซลล์ไอ้พวกเซลล์อะไร คือในร่างกายเราอะหมายมองว่ามันคอมเพล็กซ์มาก มันเป็นอะไรที่แบบไม่ใช่ว่าคุณทำงานได้ด้วยระบบ1อย่างในร่างกายเรา มันมีหลายอย่างที่แบบมาทำงานด้วยกันแบบเนี้ยค่ะ เราจะ rely หรือเราจะพึ่งแค่อย่างเดียวไม่ได้อืมโอ้อันนี้สุดยอดเห็นด้วยเลยนะครับคือมันอือใช่มันต้องทำงานร่วมกันแล้วความเครียดแน่นอนก็ไม่ดีแต่ผมเคยพูดเรื่องความเครียดไปแล้วอืเพราะว่าความเคมรียดบางอย่างมันก็ดีเหมือนกันเช่นความเครียดใช่ที่เป็นแบบฉับพลันเป็น acute อามีมีใช่สั้นๆแล้วหายใช่แต่ไอ้ที่ค่ะไม่ดีเนี่ยคือมันเครียดแล้วก็เครียดไปตลอดชาติที่อย่างเงี้ยเครียดตลอด อันนี้ไม่ดี อันคือที่เครียดนี้ไม่ดีนะงานตรงเนี้ยเขาก็จะบอกว่าอาใช่เขาหาคนที่แบบเป็นคนที่เครียดตลอดเวลาเป็นคนที่แบบไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ใช้คำว่าจริงหรอกใช้คำว่า stress ตลอดเวลาคือ chronic อะเครียดตลอดเวลาแต่ถ้าเครียดแป๊บเดียวแต่ว่า cytokine ก็เหมือนกันนิดเดีอายวกระตุ้นนิดเดียวกำลังดีเมื่อไหร่ที่ใช่มันกระตุ้นแบบๆ นั่นคือ cytokine storm เวลาเราจะเรียนเราก็จะพูดอยู่เสมอว่าเฮ้ยกระตุ้นแบบ cytokine อะโดนนิดๆกำลังดีถ้าโดอานมากอันไปมันนี้น่าจะหาคนเครียดเรื้อใช่รังน่าจะหาได้ง่ายในญี่ปุ่นเนาะ เยอะโอ้โฮนั่นแหละ ญี่เขาถึง ปุ่นวัฒนธรรมการทำงานของเขาเนี่ยจะเครียดมากอยู่คุณหมอคือทำงานชั่วโมงไม่ใช่สิ1วีกโดยเฉลี่ยแล้วไปหาข้อมูลเลยเป็นความจริงอยู่ญี่ปุ่นมาแล้วโดยเฉลี่ยแล้ว Salaryman หรือคนญี่ปุ่นทำงาน60ชั่วโมงต่อสัปดาห์
อย่างอืน้อย ม แล้วคือเราจะเห็นแบบเขาจะนั่นคือทำให้เขามีพฤติกรรมที่แบบ drinking ค่อนข้างจะหนัก เคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าคนญี่ปุ่นน่ะดื่มหนัก เป็อืนความจริง ม ก็ทนด้วยพวกนี้ไม่ค่อยเมา หรือว่าถ้าเมาก็คือไปนอนหลับตามแบบสถานี ตามนั่นตามนี่อะไรเนี่ยก็จะเห็นบ่อยมากเลย อืม แต่ก็ อืม ไม่จำเป็นต้องอย่างงั้น เราต้องมีแบบไอ้คำว่า work life balance อะมันเป็นเรื่องที่ดี มันเป็นเรื่องที่ดี ยกเว้นว่างานอดิเรกคุณก็คืองานของคุณแบบไหมแบบเนี้ย ไหมจะชอบทำวิจัย ให้ไหมไปเที่ยวไหมก็แฮปปีนะ แต่ไม่ได้แฮปปีเท่าอยู่ในห้อง lab อยู่ห้อง lab นี่ก็คืองานอดิเรกของฉันอยู่ที่นี่ งานหลักฉันอยู่ที่นี่ ชีวิตฉันก็อยู่ที่นี่ คือเราชอบเออ มาก แบบเราชอบแบบนี้ อืม อันนี้ผมคิดว่ามันเป็น คือบางคนเนี่ยเราจะรู้สึกว่า เราอยากได้ work life balance เพราะว่าโดยเฉพาะ Gen Z เดี๋ยวเนี้ยเขาก็อืม ต้องมองเห็นความสำคัญของตัวเองเป็นหลักว่า เราต้องมีชีวิตคุณภาพที่ดี อะไรที่คุณภาพชีวิตไม่ดี ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง มันก็ไม่ควรทำ ใช่ไหม แต่ถ้าสูงไปกว่านั้นล่ะ เช่น อืม คุณอยากได้ work life integration คือเอามันมารวมกันเลย เป็นอใชย่า่ ง อย่างดึง อย่างหนึ่งอย่างใดไม่ได้ มันต้องเอามารวมกัน หรือเป็น work life harmony อย่างเงี้ย อเราืม อยู่ด้วยกัน คือการทำงานของเราก็ส่งเสริมให้ชีวิตของเราดีขึ้น ชีวิตส่วนตัวของเราก็ส่งเสริมให้การงานของเราดีขึ้น มันเป็นการทำงานแบบขั้นสุดเลยเนาะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณสามารถทำยังไงก็ได้ให้คุณชอบงานที่คุณทำได้ แล้วก็สร้างสิ่งแวดล้อมแล้วเป็นเชิงบวกอยู่รอบ ๆ ตัวเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดถ้าทำได้ แต่ว่ามันไม่ได้ทำกันได้ทุกคนเนาะ คือหาในสิ่งที่เราเออ รัก ตอนเนี้ยคือคนก็จะชอบมาแหย่ไหมเหมือนกันว่า "เฮ้ย ไหม แกแบบ แกรักจริงอะ" ใช่ ก็ถ้าแบบ คือไหมอะเคยไปพบจิตแพทย์เลยนะหมอ คือแบบอาจารย์ที่ปรึกษาไหมแหละที่ญี่ปุ่นน่ะส่งไหมไปหาจิตแพทย์ จิตแพทย์บอกว่า "ยูแปลกแล้วนะ แบบยูต้องแบบ take holiday บ้าง" อะไรแบบเนี้ย "ยูออกไปจาก lab สัก 1 วัน" อะไรแบบเนี้ย ไหมออกมาจาก lab วันนั้น ออกมาได้ครึ่งทาง ถ้าอยู่ญี่ปุ่นจะรู้มันจะมีแบบสะพานที่ข้ามแม่น้ำไป เข้าเมืองได้ครึ่งหนึ่ง เรารู้สึกแบบ เฮ้ย you are asking me to live my life อะ แบบมันไม่ใช่ชีวิตเราอะ เราก็แฮปปี แต่ ณ เวลานั้นเราเกำลังโฟออ กัสว่า ไอ้ lab ที่เรากำลังทำอะ เรากำลังโฟกัสอยู่ กำลังมีความสุขมากอะ เราก็ต้องกลับไปทำ lab อีก อย่างนี้อะค่ะ ซอืึ่งถ้าคุณ ม ที่คุณแบบรัก แล้วก็แบบทำได้มีความสุขกับมัน โดยที่ไม่คิดว่ามันเป็นงานอะ มันก็จะดีมากเลย แต่ก็จริงแหละ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอแบบนี้ เห็นด้วยเลย อืม อย่างของผมจะโชคดีที่ว่าแบบเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างอะ เราจะ ตอนแรกอาจจะไม่ชินกับมัน แต่ทำไปสักพักก็ชอบเหมือนเดิม อา เออ อันนั้นหมวก สนุกดี รักอโดย่างยไม่รู้ เวลาที่เป็น ตอนอยู่ที่ Brigham ที่เราทำงานอยู่เรื่อย ๆ อย่างเงี้ย บางคนตอนที่เขาอยู่เซอร์วิซเนี่ย โอ้โฮ หน้าดำคร่ำเคร่งมาก เครียดมาก โอ้โฮ ทำไมมันอืม งานหนักขนาดนี้ อยู่แล้วก็เหนื่อย อะไรเงี้ย เราอคยู่่แล้ะ วก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า มันเฉย อืๆ สม นุกดีออก สนุก ชินแล้วด้วย หมายว่าหมวกก็รักงานอตรงนั้นืม น่ะ จริง อืม ก็ทำแอลื้ว แต่ม ว่าถามว่าออกมาแล้วมีปัญหาอะไรไหม ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกัน เพราะว่าเราก็อยู่แบบนี้ เราก็ทำงานของเราได้เรื่อย ๆ เหมือนกัน อืเพราะฉะนั้นม ของผมจะโชคดีตรงที่ว่าแบบมีอะไรเราก็ชอบในของที่เราทำได้อยู่เรื่อย ๆ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคิดเยอะเนาะ ใช่ อะไรก็ได้อที่า เรา แฮปปีมีความสุข อย่างเงี้ย อันนี้คุณเพนเขียนภาษาญี่ปุ่นมา ผมอ่านไม่ออกนะ ต้องลองแปลไหม? ไหม ซหรือวั่าง คุโณอไ๊หมย อ่านออก? มีชื่อไหมด้วย มีชื่อไหมด้วย เดี๋ยวนะ ไหมทำยังไงถึงเห็นอะคะ เขาพิมพ์มาตรงไหนอะเนาะ? อยู่ข้างล่างครับ ข้างล่าง เมื่อกี้ไหมเห็นแวบ ๆ มันเลื่อนไปแล้วชนื่ั่อน คุณเพน เป็นตัว P สีอืม เขียว อ๋อ อารมณ์ประมาณว่า เดี๋ยวนะ อาริกาโตไซมัส อ๋อ อารมณ์ขอบคุณค่ะ แบบมาพูดให้ฟังเลย อืม ดีเราจะก๊อบปี้ไปวางใน Google Translate ไหม ซังว่า Sugoi desu อาริกาโต อาริกาโตโกไซมาชิตะ ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่แค่ไหมสุโกยนะ สุโกยแปลว่า เฮ้ย สุดยอดเลย แบบเนี้ย คุณหมออะสุดยอดกว่า อืม หมอเข้าอใจคำว่า ืม Ikemen ไหมคะ? อะไรนะครับ IKEA ไม่ใช่ IKEA แกล้งหมอแล้วเนี่ย แกล้งหมอต่อหน้าประชาชน Ikemen ไม่รู้จักเหมือนกัน Ikemen นี่ให้หมอค่ะ คือหมอหล่อ แปลว่าหล่อ อ๋อ ขอบใชคุ่ ณครับ ค่ะ คิดแตว่่า นี้เราใช้ Google Translate เราสามารถแปลได้หมดแล้วเหมือนกัน โอเค เข้าใจแล้ว My son is amazing อา มันคือคำว่า Sugoi อืม อืม เออ อืม ใช่ เดี๋ยวมันมีอันนี้ เดี๋ยวเราลองหาดูว่าเราเจอ ไหมอ่ก็ลืม า ไหมพูดภาษาญี่ปุ่นนานแล้วค่ะ ออกมาจากญี่ปุ่น 3 ปีแล้ว อืม ผมก็จำไม่ได้เหมือน นี่ อะไรเอ่ย? ถ้าเกิดว่าไม่อยาก ถ้าไม่เคย มันมีเรื่องราวของคนญี่ปุ่นคนหนึ่งที่ไปอยู่ประเทศจีน แล้วอืม ก็แต่งเพลงหนึ่งขึ้นมา เป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะเศร้าและซึ้งมาก แล้วเพลงเนี้ย อ่า ถ้าใครไม่เคยฟัง อยากจะให้ไปฟังของเวอร์ชันที่คุณ Dimash Kudaibergen เป็นคนร้อง จะคแบ่บ ะ
ดีกว่าเวอร์ชันต้นฉบับแบบล้านเท่าเลยถ้าใครไม่เคยฟังนะไปฟังของ Dimash Kudaibergen เพลงชื่อ Ikanaide ไม่รู้อ่าน Ikenai ถูกหรือเปล่า น่าจะเป็น Ikenai des แปลว่าอะไรเราก็ไม่รู้ใครรู้ แต่มันคุ้นมันเป็นเดี๋ยวเราลองให้กูเกิลมันแปลว่ามันคืออะไร อืเดี๋ยวลองมเซิร์ชเข้าไปดู เดี๋ยวนะ อืมขอเพื่อความแน่ใจว่าไอ้เพลงนี้มันแปลว่าอะไรกันแน่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม แปลว่า อย่าไป อย่าไปอ๋อ อา Don't go อย่าไปจาก Don't ฉาก go นี้เหรอคะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังไง แต่ว่า คือ ผมก็จำเรื่องราวที่แท้จริงของมันไม่ได้นะ แต่ว่าไอ้เนี่ยมันเหมือนเป็นนักร้องนักแสดงคนหนึ่งเป็นคนญี่ปุ่นมั้ง อืมหรืออะไรเนี่ยแหละไปอยู่ประเทศจีน แล้วโตมาแบบที่คนก็เข้าใจว่าเขาคือคนจีน เพราะว่าคนจีนเนี่ยในสมัยนั้นน่ะจะไม่ชอบคนญี่ปุ่นเลย ถ้ารู้ว่าใครเป็นคนญี่ปุ่นมันจะไล่ออกนอกประเทศหรือแบบไอ้นี่ตัวประหลาดอะไรเงี้ยอาเขาก็เขาก็โด่งดังขึ้นมาเลย แล้วพอโด่งดังมากๆมีวันหนึ่งมีคนไปรู้ว่าเขาเป็นคนจีนขึ้นมา อืมจากคนที่รักเขาชอบเขาก็ด่าแหลกเลยเกลียดไอ้นี่เป็นคนทรยศชาตินี่เป็นคนเลวนี่มันอย่างงั้นอย่างเงี้ยนะอืมทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นคือรักคนนี้มากเพราะว่าเขาเป็นคนดีคนร้องเพลงเขาก็เลยจำเป็นจะต้องกลับญี่ปุ่นจากประเทศจีนไปซึ่งเขารักในตรงนั้นมากเขาเลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาอืมโอ๊ยซึ้งแสดงว่าเพลงต้องเพราะแน่เลยเพลงเดี๋ยวเพลงเพราะแล้วก็ซึ้งมากแล้วก็ถ้าไปฟังเวอร์ชันอยากจะให้ฟังเวอร์ชันของ Dimash สุดย Dimash อดมากๆคือเขาเป็นคนที่ผมว่าร้องเพลงเก่งที่สุดในโลกตั้งแต่เคยมีในโลกนี้มาเลยฟังใครก็ไม่อืมไม่เท่าคนนี้คุณไปฟัง อ๋อ Celine Dion คุณไปฟังนักร้องระดับโลกก็ไม่เท่าคนนี้รับรองได้เลยโอ้เดี๋ยวอานะเดี๋ยวจะเซิร์ชแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะพิมพ์ให้เดี๋ยวไปเซิร์ชผมว่ามันต้องมีคนรู้จักกับคนนี้น่าอืมอ่าเป็นคนคาซัคสถาน อืมแล้วก็ร้องเพลงคือเขาเป็นผู้ชายหล่อมากแล้วก็เสียงร้องเนี่ยคือตั้งแต่ต่ำยันสูงสูงนี่คือโอ้เกินคีย์เปียโนไปเลยนะอืมคีย์เปียโนSoprano คือใช่ผู้หญิงก็ร้องเสียงสูงเท่าเขาไม่ได้แล้วเขาก็ร้องเสียงต่ำได้สุดคีย์เปียโนคือทั้งคีย์เปียโนอะร้องได้หมดทั้งทุกอย่างอืมแล้วการคอนโทรลเสียงอารมณ์ดีมากตลอดเวลาเขาสามารถร้องเสียงยาวๆได้24วินาทีติดต่อกันโดยไม่หยุดด้วยลมหายใจ24ครั้งเดียว เฮ้ยนานและไอ้เสียงที่เขาร้องเนี่ยมันขึ้นๆลงๆแบบร้องยากมากด้วยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่เก่งร้องเพลงอย่างเดียวนะเครื่องดนตรีก็เล่นได้มันมีโอกีตาร์ของคนคาซักที่เขาเล่นเนี่ยอ่าเล่นเล่นได้แบบดีมากเลยเล่นเก่งเลยอะเดี๋ยวเราพิมพ์เข้าไปว่านี่ลองไปหาดู ค่ะ Vitas Vitas ก็สู้ Vitas คนนี้ไม่ได้ครับอ๋ออุ๊ยแสดงว่าอืมโอ้โอเคเดี๋ยวไมค์ขออนุญาตจดนะคะอาจารย์ จดเลย จดก่อนไหนกระดาษอยู่ไหนอืม Vitas เนี่ยก็ร้องสู้ Dimash ไม่ได้ลองไปฟังดูตอนแรกอะโอเค Vitas มันอาจจะร้องเพราะกว่าบางสเต็ปแต่ว่าตอนหลังเนี่ย Dimash เก่งกว่าเท่าที่ผมฟังดูนะอืมฟังเลยเดี๋ยวไหมจะฟังอืมอืมเพราะว่ารู้สึก Vitas เขาจะดังจากเพลงอันหนึ่งชื่อ Opera 2หรืออะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้แล้ว อื Opera ม 2แต่ Dimash ก็ร้องได้ซึ่งแต่ก่อนเราอืมคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีแต่ Vitas เท่านั้นที่ร้องได้แต่เป็นไงอะ Dimash มาถึงแล้วร้องได้แล้วตอนหลังเก่งกว่าอีกต่างหาก อุ๊อืมยแต่ว่าถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเราไม่เคยตัวนี้แนะนำว่าให้ลองฟังของคุณ Dimash ในเพลงเดี๋ยวนะชื่อภาษาญี่ปุ่นมันเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้มาค่ะเดี๋ยวนะอุ๊ยขอหาเมื่อตะกี้ก่อนค่เนื่องจากะว่าภาษาญี่ปุ่นมันเดี๋ยวนะเราลองหาไหมอ่านภาษาเขียนไม่ค่อยเก่งนี่ผมอ่าอุ๊ยนไม่ได้หรอกแต่ว่าให้ยูทูบมันอ่านให้เดี๋ยวเราพิมพ์เข้าไปก่อนนี่อันนี้คือค่ะชื่อเพลงนะเราก๊อบมาทั้งภาษาญี่ปุ่นทั้งภาษาอังกฤษลองไปหาฟังกันดูนะครับแล้วจะรู้สึกว่ามันสุดยอดขนาดไหน ถ้าใครฟังไลฟ์นี้จบแล้วนอกเหนือจากได้ NK Sale เข้าไปได้เพลงนี้ไปด้วยนะอืมบอกชื่อเพลงบอกแล้วนี่ครับ Ikanaide นะครับของ Dimash ลองไปหาดูแล้วกันนะครับในเออยูทูบมีผมฟังแล้วก็แบบฟังวนอยู่หลายรอบมากใช่คือตอนแรกว่าจะเอาอันนี้ไปเล่นเป็นเปียโนด้วยเพราะว่ามันเจ๋งอืมอืมจริงๆก็เล่นได้แล้วแหละแต่ขี้เกียจเอามาลงโอ๊นะย
โอ๊ยไม่ได้แล้วหมอต้องลงแล้วนะ ยังเพราะว่าอันนี้ผมแกะเอาเฉยๆฟังแล้วก็เล่นทันทีเลยเพราะว่ามันเล่นได้เลยแต่ว่าถ้าจะให้คอร์ดของมันแบบสวยงามอะมันยังไม่พอมันต้องแต่งเข้าไปอีกเยอะอืฟังเฉยๆมเล่นโอเคมันก็เสียงธรรมดาๆต้องลองฟังดูอุ๊ยดูสิหมอไหมพึ่งมีความสามารถในการอ่านคอมเมนต์ตายแล้วรู้สึกว่าตัวเองโบราณมากเดี๋ยวนะฮะเลื่อนมันเลื่อนข้างล่างเอ๊ยค่ะนี่เพิ่งเห็นเดี๋ยวนะมีหลานสาวเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นไทยชื่ออากิอากิอันนี้ไหมรู้แปลว่ามันแปลได้หลายอย่างมันแปลว่า bright ความสว่างความอะไรแบบเนี้ยค่ะอืมเอออืมดีเลยเดี๋ยวมันต้องมีคนไปฟังอันนี้ตามเราแน่นอนเราจะเพิ่มยอดวิวให้เขาอย่างรวดเร็วนะครับ เออหมอก็เพราะว่านี่ไงถ้าเราฟังเพลงพวกนี้แล้วเราไม่เครียดเนี่ยเราอาจจะได้ NK Cell ที่มันมีประสิทธิภาพดีขึ้นก็ได้นะครับในร่างกายของเราถูกไหมเกี่ยวกันค่ะอืม อาเปียโนยังไม่ลงหรอกครับก็น่าจะอีกนานเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่มีความอยากจะเล่นลงเท่าไร อือืม มอ๋อดีจังกูเกิลแปลบอกว่าเป็น non-exist นะไม่น่าใช่แล้วน่าจะแปลผิดแล้วแหละอืมแปลอะไรเขาผมแปลเพลงอ๋อ นี้นะครับ non-existent อ๋อเข้าใจแล้วค่ะเพิ่งเห็นอืม มันไม่น่าใช่เนาะแน่นอนอืเนี่ยเดี๋ยวม ทุกคนฟังเสร็จแล้วทำไมมันไปฟังเพลงนี้กันเยอะแยะนี่ นี่แฟนคลับคุณหมอนี่เปล่าอืมแฟนคลับตัวจริงเดี๋ยวอืมปกติผมจะมีเพลงบางอย่างที่แบบฟังอยู่เรื่อยๆในยูทูบนี่แหละอย่างเช่นเพลงของไวโอลินคนหนึ่งอ่าชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่ก่อนเคยฟังอยู่คนหนึ่งอืมเพราะว่ามันจะมีนักไวโอลินบางคนที่แบบโอ๊ยไม่ค่อยดังเลยนะแต่ว่ามันเล่นเก่งมากเลยเอาไว้วันหลังเดี๋ยวเราหาเจอแล้วเราค่อยบอกแล้วกันว่ามันคือเพลงอะไรนะครับอืแต่ไอ้เพลงมเนี้ยอยากจะให้ทุกคนฟัง อ้อดีอะฟังเจอแล้วเดี๋ยวเราต้องนี่เลยลองแชร์ดูอันนี้ก็เป็นเพลงไวโอลินอีกคนหนึ่งของคุณ Philip Hirschhorn อะ Philip Hirschhorn เนี่ยคนเนี้ยเดี๋ยวเราจะพิมพ์ไปในยูทูบนะครับเพลงของ Philip Hirschhorn Philip Hirschhorn เขาเป็นนักไวโอลินสมัยก่อนซึ่งเรียกได้ว่าเก่งมากๆแต่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเลยนะครับอือ่ามแต่ก่อนคนจะพูดถึงคนอื่นมากกว่าแต่คนเนี้ยจะไม่ได้รับการพูดถึงนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความเป็น perfectionist สูงมากแล้วก็เล่นได้เป๊ะเล่นได้เก่งเล่นได้อารมณ์ถึงมากแล้วที่สำคัญคือเขาเล่นเพลงที่เรียกว่าน่าจะยากที่สุดในโลกในการแข่งขัน เออคนปกติจะไม่กล้าเล่นเพลงที่มันยากที่สุดในโลกในการแข่งขันเพราะกลัวเล่นพลาดเล่นพลาดตายอยู่กลางที่ประชุมมันใช่แย่เลยอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่คนเนี้ยเขากล้าเล่นแล้วเขาเล่นได้ดีแล้วถือว่าเป็นการเล่นที่ดีที่สุดในครั้งหนึ่งแล้วเขาชนะการแข่งขันครั้งนั้นในเรื่องของการแข่งขัน Queen Elizabeth อะไรสักอย่างนี่แหละผมจำอืมชื่อเต็มมันไม่ได้แล้วแล้วถ้าเป็นนักไวโอลินหรือคนที่ฟังเพลงไวโอลินบ่อยๆเนี่ยจะรู้จักกับ Paganini อืมไม่ Paganini คือนักแต่งเพลงไวโอลินที่มีความพิเศษคือเขาคิดค้นเทคนิคแปลกประหลาดมากในการเล่นไวโอลินแล้วเขาเล่นได้แบบแปลกที่สุดในสมัยนั้นน่ะคือเหมือนเป็นคนยุคสมัยใหม่แล้วเล่นได้อะแล้วเขาจะเป็นคนที่น่าจะเป็นโรค Marfan syndrome อา Marfan คือคนสูงๆนิ้วยาวๆนะอืมแล้วเขาจะมีนิ้วที่เล่นอะไรได้แบบคนอื่นเขาเล่นไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วเพลงของ อุ๊ยจริง Paganini อะว่ามันยากแล้วใช่ไหม มันมีคนเอามาแปลงเพลง Paganini เป็นแบบพิเศษต่างๆหลายๆแบบการแปลงเพลงภาษาทางดนตรีเราจะเรียกว่าเป็น Cadenza อือฮึอา Cadenza เนี่ยมันจะมีหลาย Cadenza Cadenza ที่คุณ Philip Hirschhorn เขาเล่นเนี่ยเป็น Cadenza ของ Paganini ที่ยากที่สุดในโลกปัจจุบันนี้อืแล้วเขามเล่นได้เพราะที่สุดแล้วเพลงที่ผมส่งให้คุณเนี่ยก็เป็นเพลงที่เขาใช้แข่งขันในปี1967แล้วเขาชนะ โอ๊ยเจ๋งมากเลยอะเดี๋ยวต้องแต่คนเนี้ยไปเสียดายที่เขาอายุสั้นแล้วก็ไม่กี่ปีมั้งเขาตายก็เลยอดแต่จำไม่ได้ว่าเขาตายเพราะอะไรนะน่าจะไม่สบายเป็นเชื้อโรคอะไรสักอย่างตายสักอย่างไม่รู้จำไม่ได้หรือเป็นมะเร็งหรือไม่รู้นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ๋อเนี่ยค่ะใหม่กำลังเพิ่งเซิร์ชหน้าเขาเขานิ้วยาวจริงด้วยอือืมมโอ๊ย La Campanella นี่เด็กๆเจอเพลงนี้เข้าไปอะยากกว่า La Campanella แบบล้านเท่าอะโอ้ต้ออา งฟังแล้ว Franz Liszt เอามาแปลงใช่ Franz Liszt เอามาแปลงเนี่ยก็ยังไม่เจ๋งเท่ากับ
คนแปลงใหม่ในตอนนี้นะ Francis แปลง La Campanella ได้ธรรมดา แต่ตอนนี้มันมีคนแปลงได้เก่งกว่านั้น คือมันยากกว่าเดิมอีก ยิ่งทำให้เล่นไม่ได้เลยนะ แต่อันนี้เป็นของไวโอลินไม่ใช่ของเปียโนนะครับ ของ Philippe Chartrand ลองไปฟังดู โอนี่เค เป็นเพลงที่แบบอย่างสุดยอด อือฮึ เนี่ยเดี๋ยววันนี้ทุกคนจะฟังเพลง ทางไทยก็จะฟังก่อน เออ อืม รอโชว์เปียโนบ้านใหม่ไม่น่าจะได้โชว์นะเปียโน ขี้เกียจเอามา มอได้ย้ายเปียโนไปไหมนะคะ? เอามาแต่อยู่ข้างนอก ไม่ได้เอามาวางไว้ในห้องนี้ อืม อุ๊เราย ชอบเล่นอยู่ตรงข้างหน้าต่างมากกว่า อันนี้มันเป็นห้อง มันก็มีหน้าต่างเหมือนกัน แต่มันมองออกไปแล้วก็เห็น เอ่อ แค่ระเบียง ก็เลยไม่ได้เอาเข้ามาในนี้นะครับ อืม เจถามว่าภูมิคุ้มกันเกี่ยวข้องกับความหล่อความสวยจริงหรือเปล่า? ไม่เกี่ย ไม่ ว น่า นะ ไม่เกี่ยว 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 อืม ตรงนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวอะไรกันเลยนะ อืม มันอาจจะมีอย่างที่บอกว่า ตัว HOA หรือ MS3 เนี่ย มันทำให้คนเราชอบกันได้ อืม อืแล้ว ม MSC พวกเนี้ยก็มีความเกี่ยวข้องกับกลิ่นด้วย กลิ่นอา ที่ออกมาจากร่างกาย หรือฟีโรโมนของพวกเราที่เราชอบเรียกกันนั่นแหละ ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไง ลองไปฟังดูก็ได้นะ อืม ฟังด้วย ใช่ การมีกลิ่นตัวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ภูมิคุ้มกันบางอย่าง แล้วก็เกี่ยวข้องกับมะเร็งเต้านมบางชนิดด้วย และที่สำคัญผมจะเอาคลิปเรื่องของ เดี๋ยวอีกไม่นานเนี้ยจะทำคลิปเรื่องกลิ่นความแก่ออกมา อา ซึ่งมันเกิดจากสารตัวหนึ่งที่การทดลองครั้งแรกก็เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นอีกแล้ว ใช่ เพราะว่า เดี๋ยวนะ ใช่ไหม? เคยมีคนบอก พอดีคุณพ่อของลูกใหม่ ก็เป็นคนญี่ปุ่น แล้วเขาบอกว่า "เนี่ย ไออะมีกลิ่นคนแก่" ตอนแรกใหม่ก็อะไรคือกลิ่นคนแก่ ใช่โอจิซังอะไรสักอย่างเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาอะ ใหม่ก็บอก ออ๋อ า แต่ก็คือเขาก็จะพยายาม มันจะมีวิธีตามแบบฉบับของญี่ปุ่นในการที่ทำให้กลิ่นนั้นน่ะลดลงได้ แต่ใชว่า่ จะยังคงอยู่ แล้วก็ใช้วิธีธรรมชาติของญี่ปุ่นเสียด้วย เนื่องจากว่าเป็นคนญี่ปุ่น คือกลิ่นคนแก่เนี่ยผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรภาษาญี่ปุ่นนะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นจากสารตัวหนึ่งเป็น Aldehyde ชื่อว่า 2-nonenal ซึ่งมันเกิดจากปฏิกิริยา Lipid peroxidation ของไขมันตัวที่อยู่บนผิวเรา อืทอ ี่ๆ ๆ เรียกว่าโอเมกา 7 เราอาจจะเคยได้ยินโอเมกา 3 อยู่ในน้ำมันปลาใช่ไหม ไอ้นี่โอเมกา 7 อยู่ตรงผิว ซึ่งในคนอายุเยอะมันจะเพิ่มขึ้น แล้วมันจะแปลงร่างกันเป็นสารตัวนี้ได้ แล้วในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีทดลองเพิ่มเติมว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงให้กลิ่นตัวนี้มันหายไป ก็เลยไปเจอลูกพลับ อา Persimmon สบู่ Persimmon กับชาเขียว เพราะคนญี่ปุ่นก็ชอบชาเขียวใช่ไหม แล้วคนญี่ปุ่นก็ชอบ Persimmon เพราะว่าลูกพลับเนี่ยถือว่าเป็นผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ของญี่ปุ่นที่เขาไปกินกันด้วย เขาชอบมีลูกพลับไว้ในบ้านเงี้ย ชอบกินใช่ไหม ผมก็ชอบมันอร่อยดีเหมือนกัน ลูแตก่พเขลัาบ เอามาทำเป็นสบู่ อืม จริง แล้วก็พบว่าไอ้สบู่ลูกพลับเนี่ย มันสามารถที่จะทำให้กลิ่นพวกเนี้ยมันหายหรือจางไปได้ เพราะว่ามันจะไปเปลี่ยนแปลงสาร 2-nonenal ให้กลายเป็นสารที่มันไม่มีกลิ่น อา ใชการท่ ดลองมาจากประเทศญี่ปุ่นอีกแล้ว ข้าพเจ้าได้ตามประเทศญี่ปุ่น ต่อให้อ่านไม่ออกก็ยังพอเดาได้นะ ประเทศ อืม ประเทศญี่ปุ่นนี่น่าสนใจ ใช่ เนี่ยใหม่เซิร์ชแล้ว แล้วก็จำได้แล้วเรียก Kareishu อืม อืม เออ แล้วกอุ็๊มย ีสบู่ของเขามาขายที่อเมริกาด้วยเนี่ย มีวางขายอยู่แล้วเนี่ย อืม มีวางขายคือสบู่ญี่ปุ่น Persimmon ผมก็ตอนแรกใครมันไปคิดว่าเนี่ยเอาสบู่ลูกพลับมาขาย ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร แล้วไปดู อ๋อ เข้าใจแล้ว เอาไว้ดับกลิ่นแก่นี่เอง ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยแก่แล้วอยากจะใช้ก็มาลองใช้ตัวนี้ แต่ใจชริง ๆ ค่ นแก่เนี่ยปัญหาคือเขาไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีกลิ่นแก่ อืม เพราะมันๆ ชจริิง นไปแล้วไง เหมือนกับเราพ่นฉีดน้ำหอมตัวเอง เราก็ดมของเราทุกวัน เราก็ไม่รู้สึกอืม ว่ามันหอมไปแล้วอะ อแืต่ม คนที่เดินผ่านเราอะมันได้กลิ่น ดังนั้นถ้าเราพ่น ๆ ๆ ๆ เต็มตัวไปหมดอะ คราวนี้ก็เป็นตู้น้ำหอมเคลื่อนที่มันเหม็นพอดี มองแล้กลิวใ่น หม่ว่า กลิ่นแก่ก็อย่างเดียวกัน ดังนั้นเราต้องแบบอืม ไป อืม บางคนเขาไม่ได้กลิ่นตัวเอง เราก็ไม่รู้จะเตือนยังไงด้วยนะ เฮ้ย คนอุน๊ี้ย เหมแ็ล้นว จัง อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันดูเสียมารยาทนะ อุ๊ย เตือนไม่ได้เลยที่ประเทศญี่ปุ่น แม้กระทั่ง นี่ ใหม่อยู่ญี่ปุ่นมา 6 ปี ใหม่ขออนุญาตแชร์ คือแบบแม้กระทั่งคนที่ใช้น้ำหอม แล้วคือแบบคนญี่ปุ่นมันจะมีบางคนที่เขาจะมีความเซนซิทิฟ เขาเรียกว่าเป็นเซนซิทิฟมากต่อกลิ่น ต่อให้น้ำหอมนั้นน่ะ ไม่ใช่ต่อสิ ถ้าน้ำหอมกลิ่นดีอะก็จะโอเค แต่หลายคนเขาอา ก็รู้ แล้วคนไทยมาจากในประเทศที่ร้อน เราจะใส่หอมที่บางทีมากกว่าคนญี่ปุ่น แล้วคนญี่ปุ่นมันแบบใส่นิดเดียว อะไรแบบเนี้ยค่ะ พอไปปุ๊บ กลิ่นแรงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแบบต่อหน้าไม่เป็นไรหรอก ก็จะโอเค ไม่เป็นไร ๆ แต่เขาจะคุยกันข้างหลัง แล้วเวลาเขาพูดว่าโอเค ให้ดูให้ดีว่าตาเขาอะโอเคไหม คนญี่ปุ่นจะไม่แสดงออกตรง ๆ อืม อืม แต่จะพูดอ้อม ๆ เพราะเขาถือว่าการพูดตรง ๆ เป็นการที่ค่อนข้างจะไม่สุภาพเท่าไร อ
ไม่ถนอมน้ำใจอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เป็นวัฒใช่นธรรมคิดของเขาอืมถ้าอย่าอืมงงั้นไปญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องใส่น้ำหอมกลิ่นอ่อนเท่านั้นนะครับใช่กลิ่นอ่อนด้วยแล้วก็ถึงจะดีเข้าร้านซูชิก็ไม่แนะนำให้ใส่เดี๋ยวไปกลบกลิ่นปลาเขาก็จะแบบถือว่าเป็นมารยาทที่ไม่ค่อยดีที่เขาว่าแต่หมายอะชอบใช่ หมายชอบน้ำหอม ใช่จริงๆแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้กลิ่นมันเป็นเด็กเนี่ยมันก็จะมีน้ำหอมกลิ่นเด็กนะเฮ้ยต้องถามคุณหมอแล้วนี่นุชเป็นกูรูน้ำหอมแอบไปฟังมาก็ไม่ได้กูรูอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเคยดมมาอือ่ามสมมุติว่าเราอายุเยอะขึ้นแล้วเราใช้สบู่ Persimmon แล้วเราไม่ชอบกลิ่น Persimmon เราอยากให้กลิ่นมันหายไปโดยการเอากลิ่นเด็กมากลบกลิ่นอืมเด็กนี่เขาทำเลียนแบบเด็กแรกคลอดเลยโอ้เพราะเด็กแรกคลอดมันจะมีตัวที่เคลือบผิวอยู่เป็น wax ชนิดหนึ่งไอ้ อืม wax ชนิดเนี้ยอ่ารู้จักใช่ไหม รู้จักใช่ๆเด็กเอาจอาริงๆเพราะเป็นคุณหมายเพิ่งมีลูกน่าจะแบบใช่เฮ้ยก็เคยได้กลิ่นเด็กตอนแบบเด็กเล็กๆอะไรเงี้ยว่ากลิ่นมันจะมีความเฉพาะเจาะจงว่ามันหอมอ่อนๆอะไรเงี้ยครับหอมอ่อนแล้วก็เป็นหอมที่แบบหอมสบายอะอธิบายไม่ถูกอะค่ะไม่สามารถใช่แบบอืมมันเป็นเมือกมันไม่ใช่เมือกมันเป็นไข่เด็กขาวๆหน่อยไข่เด็กขาวๆนั่นแหละที่เวลาคลอดมาไข่เด็กตัวเนี้ยมันมีชื่อเรียกทางการแพทย์ด้วยนะชื่อว่า Wernickeosa ๆอาชื่อเหมือนๆๆ คาถาแฮร์รี่พอตเตอร์เลย เรียกว่า อาอาแต่ไอ้กลิ่นมันมาจากไอ้นี่แหละ แล้วมันก็จะค่อยๆจางหายไปในเวลาเป็นวันถึงเป็นอาทิตย์เมื่อเราเช็ดมันออกไปแล้วนะอืมแต่ว่ามันก็มีคนชอบแบบเฮ้ยกลิ่นนี้มันหอมดีว่ะเอามาทำน้ำหอมดีกว่า คือน้ำหอมที่ทำเลียนแบบกลิ่นนี้นะคล้ายตัวหนึ่งก็คือมีของ Bulgari อืม Bulgari อะไรอะเดี๋ยวผมคิดชื่อมันก่อน หมายจดแล้วเนี่ยค่ะ เพราะว่าตัวนี้ผมไม่มีPetits et Marmans Petits ที่แปลว่าเล็ก et นี่คือ at หรือ is to อะไรพวกเนี้ย อา Marmans นี่ Mamansโอเค Petits et Marmans ตัวเนี้ยกลิ่นเหมือนเด็กแต่อืมมันก็แพงใช่ไหมอืมเรามีน้ำหอมที่ราคาถูกลงมาแต่ไม่รู้เมืองไทยมีหรือเปล่ายี่ห้อSolinotes อือฮึ Solinote ที่อเมริกามีอาสามารถหาได้ทางอินเทอร์เน็ต Solinotes นะครับ Solinotes กลิ่น Cotton Flower โอ้แค่ฟังชื่ออาก็กลิ่น Cotton Flower อันนี้ราคาถูกไม่แพงแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ราคาถูกก็เดี๋ยวยี่ห้ออะไรวะต้องคิดก่อนตัวนี้ยังไม่มียี่ห้อ Philosophy เอ๊ะ Philosophy ที่เขาทำผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้อาบน้ำอะไรพวกนี้ด้วยอะอืจะมีกมลิ่นชื่อ Amazing Grace อ้อชื่อชื่อเหมือนเพลงชาติอเมริกันเลย ใช่แล้วก็แบบอุ๊ยพอฟังชื่อนี้มันคือรู้สึกแบบเป็นอะไรที่แบบหอมสบายๆอ่อนใช่ ๆอืม Amazing Grace นี่ก็จะหอมแล้วก็ไม่แพงอีกตัวหนึ่งไม่แพงก็ยี่ห้อ Avon Avon ไม่เคยได้ยิน Avon Avon อ่าชื่อ เมื่อกี้ Sweet Honesty Sweet on นี่แล้วอย่างงี้ทำไมมันฟังแล้วดูหวานจังหมอมันจะหวานแบบออมันหวานกแบบแต่ต้องลองไปดมก่อนตัวที่คล้ายของเด็กมากสุดน่าจะเป็นของ Bulgari เมื่อกี้นี่แหละตัวอืมอื่นๆเนี่ยมันก็ได้เหมือนกันแต่มันแพงกว่าอ๋ออา เดี๋ยวเราไปมันแพงกว่าแต่ตัวถ้าแบบมีตังค์เยอะแยะมหาศาลแล้วอยากจะลองใช้ใช่เปล่าก็ไปลองใช้ตัวนั้นก็ได้แต่ถ้าแบบรวยมากกว่านั้นอีกอยากจะลองใช้ตัวอื่นที่แบบเหมือนกลิ่นเด็กแล้วก็มีความรวยเพิ่มขึ้นตัวหนึ่งคือของ Le Labo อืม Ambrette 9นะครับ Le Labo Ambrette 9ตัวเนี้ยคล้ายขึ้นมาหน่อยแต่ว่ามันก็จะมีกลิ่นที่คล้ายๆกับผ้าที่เราเพิ่งซักมาใหม่ๆเหมือนผ้าคอตตอนหอมๆอ่อนๆอย่างเงี้ยดูแล้วสะอาด แล้วมันมีความหวานนิดๆทำให้มันเหมือนเด็กได้มากขึ้นอืมเหมือืมอนผ้าอ้อมตอนที่เพิ่งโดนแดดใช่เหมือนประมาณนั้น ส่วนถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกลิ่นเหมือนกับอ่าเด็กแรกคลอดที่เป็นลูกของซูเปอร์มหาเศรษฐีอย่างเงี้ยอือฮึอาเออเนี่ยเราจะเรียกว่าผมเรียกน้ำหอมตัวนี้ว่าเป็น Billionaire Baby อืมสมมุติว่าพ่อเด็กของเราเป็น Elon Musk อย่างเงี้ย โอเคค่ะแล้วคุณมีลูกเนี่ยคุณอยากจะเอาน้ำหอมอะไรไปให้กลิ่นลูกมันเป็นแบบนั้นอันนี้เป็นน้ำหอมอ่าของ Guerlain หรือ Guerlain นี่ก็ได้แล้วแต่คนอ่านว่าอะไรนะครับมันอืมชื่อเดี๋ยวนะชื่ออะไร Musk Ultra Blanc โอเคมันจะฝรั่ง Outreblanc Ultra Blanc มันแปลว่า whiter than white โอเคค่ะขาวมากกว่าขาว Musk Ultra Blanc ตัวเนี้ยแหละคือฉีดเข้าไปเหมือนเป็นเด็กลูกซูเปอร์คุณหนูอะคนรวยธรรมดาก็ฉีดไม่ได้ต้องโคตรรวยถึงจะฉีดได้เท่านั้น อุ๊ยงั้นก็ไม่เข้ากับบุคลิกดิฉันแล้วเพราะดิฉันน่ะเป็นนางมาร แต่ก็ไม่เป็นไรนะเราก็สามารถฉีดอ่อนๆได้ในบางครั้งนะแต่ตัวเนี้ยแบบ
เนื่องจากมันแพงเราไปดมก่อนดีกว่าเพื่อความแน่นอนว่าเราชอบมันแน่ๆถ้าอยากจะดมฉีดไว้ก่อนฉีดแล้วไปเดินเล่นแล้วดมดูไม่ใช่ว่าฉีดแล้วซื้อเลยนะอันนั้นน่ะมักจะโดนหลอกกลับไปบ้านแล้วมันจะไม่ได้หอมอย่างที่เราต้องการถูกอืมเคยโอเคค่ะ ได้เทคนิคมาแล้วฉีดแล้วไปเดินเล่นก่อนใช่นี่คือเป็นน้ำหอมของเด็กที่พ่อโคตรรวยอืมนะฉีดให้ Rosie ค่ะคุณหมออืมถ้าน้ำหอมกลิ่นเด็กที่ให้ Rosie ตัวหนึ่งก็เป็นน้ำหอมที่ Lisa ใช้ อะฮะโอ๊ย Diptyque Fleur de Peau หรือ อืม Fleur de Peau ก็ได้อืมดอกไม้แป้งเอ๊ยแล้วกลิ่นมันเหมือนแป้ง Rosie เปลี่ยนกลิ่นไหมคะแต่ละวันก็แล้วน้อยแต่ว่าวันไหนผมจะฉีดให้เขาอะครับก็อืแล้วเปลี่ยนไปมเรื่อยอืๆตอนนี้ก็มเอากลิ่น Hinoki เนี่ยแหละไปโรยให้ Rosie เพราะว่ามันจะได้บูสต์ NK Cell ของ Rosie ได้บ้างอืม NK Cell หมนี่อด้วยดีมันเกี่ยวกันค่ะซื้อมาแล้วเอนี่หน้าอตาเป็นอย่างเงี้ยถูกต้องเนี่ยใหม่เพิ่งสั่งมาเออคืออันนี้ถ้าซื้อใน Amazon ก็รู้สึก$10เองมั้งได้$10ค่ะ$10ใช่$10ได้2ขวดนะไม่ใช่ขวดเดียวนะอืมใช่ได้2ขวดค่ะยังไม่ใช้เลอายว่าเพิ่งมาส่งแล้วญี่ปุ่นเขาจะชอบอะโรมาแบบนี้มากเขาจะมี Aroma Therapy เขาจะแบบแต่ละคนเขาจะมีความรู้ทางด้านกลิ่นพวกเนี้ยเยอะกว่าเยอะกว่าคคนคนคนไทยมั้งหมายว่าโดยเฉลี่ยนะคะอืมโดยเฉลี่ยคุยกับใครก็มีทั้งกล่องเลย อุ๊ยอะไรจะก็ ขนาดนี้ Big fan แต่อันนี้มันเป็นนี่เลยมีหลายกลิ่นมากมายมหาศาลแล้วมันสามารถเอามาผสมกันได้ตามสิ่งที่เราต้องการกลิ่นบางอันเพื่อรีแลกซ์บางอันเพื่อให้เรามีเอเนอร์จีมากขึ้นเช่นพวกซิตรัสต่างๆอืบางอันใช้มเพื่อความเครียดอะไรอย่างเงี้ยบางอันเพื่อแบบถ้าเราอยากผ่อนคลายหลังออกกำลังกายมันเมื่อยมันล้าก็ตัวนี้นี่มีหลายอย่างแล้วไม่ต้องใช้ตัวเดียวนะเอามาผสมกันได้หมดเลยค่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอืมอุ๊ยตายแล้ว ไฮโซไฮโซอยากได้ อยากได้ดูดีอยากได้มากค่ะอยากได้เฮ้ยแล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้เรามีตัวพิเศษซึ่งแบบไม่มีในนั้นแต่ต้องไปหามาเองเพราะมันเป็นการผสมของหลายๆตัวเช่นแบบเนี้ย อืม Stress Away คือมันโอ้กลิ่นลดความเครียดโดยเฉพาะกับ Peace and Calming พวกเนี้ยก็จะแบบอืใช้ในมการนั่งสมาธิหรืออะไรพวกเนี้ยเต็มไปหมดหมายว่าตอนนอนน่าจะหลับสบายผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละว่าวันไหนอยากจะได้กลิ่นแบบไหนตอนทำงานอยู่หรือนั่งในห้องเนี้ยก็ใช้ได้นะอืมแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่ายี่ห้อเนี้ยมันแพงถ้าจะซื้อแนะนำให้ไปซื้ออย่างอื่นแล้วก็ไปซื้อที่ Whole Foods Whole Food Market ใช่ Whole Foods Market เนี่ยแหละที่ Boston มี Whole Foods เต็มไปหมดไปเซกชันซึ่งมันมีน้ำมันหอมระเหยแล้วไปลองดมตรงนั้นเลยมันมีแบบค่ะเป็น100อันน่ะเลือกสาขาใหญ่ๆแล้วดมอือ่มาแล้วชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นโอเคเดี๋ยวไปแล้ว แต่ถ้าเป็นไอ้เนี่ยของยี่ห้อเนี้ยนี่ Young Living ยี่อ๋อห้อนี้มันเป็นยี่ห้อที่แบบมันแพงอะแพงโดยใช้เหตุไฮโซมากไอ้ขวดเมื่อกี้ขวดละพันนะ โอ้ขวดแค่เนี้ยเดี๋ยว$30หรือประมาณ$35บางอัน$50มันแพงมากเลยดังนั้นก็ยังไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไรอันนี้ผมได้แบบราคาถูกเพราะมันลดราคาพอดีเราก็เลยเอามาลองดูนะแต่ถ้าเราไปซื้อแยกตัวเช่นเมื่อตะเกี้ยหรือว่าเราไปซื้อของในใน Whole Foods จะมีตัวนี้โอ๊ยน่าสนใจนี่อีลางพวกกระดังงาเนี่ยจะหอมผมชอบไปดมๆเราชอบก็เลยเอามาใช้อุ๊ยหมอเออต้นก็หอมหมอเคยไปยืนอยู่ใต้ต้นกะดังงาตอนกลางคืนไหมคะไม่ใช่ใช่มันหอมมันหอมเย็นๆแล้วที่ญี่ปุ่นมันแต่ว่าผมปลูกไม่ได้ ใช่ที่นี่แอตแลนตาอากาศคล้ายๆเมืองไทยใช่ไหมคะได้ข่าวมาคล้ายอืมเมืองไทยครับแล้วก็นี่แหละตอนนี้เดี๋ยวก็เลยอยากดูว่าเราอยากจะดมกลิ่นไหนก็ไปหาน้ำมันหอมระเหยเพราะมันถูกกว่าน้ำหอมธรรมดาแล้วเราก็มาหยดอืมๆจะหยดไว้ที่หมาก็ได้นะมันก็ทำให้หมาเดินตามที่ต่างๆมันหอมอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีเราเอามาใส่ในตัว diffuser ของเรามันก็จะอืมหอมดีอืมนี่แหละอืมดีใจเออ ได้ข้อก็อย่างมูลก็อย่างในไลฟ์วันเนี้ยผมก็แท็กไอ้พวก Hinoki ไว้ให้ใครอยากจะเอาไปลองดมดูว่าผมใช้ตัวไหนหรือแบบเคยลองดูตัวไหนมาบ้างก็ลองไปหาตัวเดียวกันอืมจากที่ประเทศไทยดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงอืมเอออืมเดี๋ยวลองดูเพราะว่าศาสตร์พวกเนี้ยหมายว่ามันก็อย่างน้อยเรารีแลกซ์เราผ่อนคลายอืมใช่เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกรีแลกซ์ภูมิต้านทานเรามันต้องดีแน่นอนคือเราเครียดมันก็ไม่ดีถูกต้ใช่ไหม องจริงอันนี้จริงคือสารมันอาจจะไม่ไปทำอะไรให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยภูมิต้านทานมันดีจริงๆเอาไปทดลองกับเซลล์มันอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นก็ได้แต่ว่าในเมื่อมันทำให้ความรู้สึกของเรามันดีขึ้นน่ะอันนั้นก็ช่วยเหมือนกันการเปลี่ยนความรู้สึกเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับว่ามันไปเปลี่ยนสารเคมีนะการเปลี่ยนความรู้สึกของเรามันขึ้นอยู่กับเรื่องของประสบการณ์อืม
เพราะจรบาิงงคนกลิ่นนี้มันเหม็นว่ะมันเหม็นเพอือราะประสบการณ์เราคือมันสั่งสมมาให้เราดมกลิ่นแบบเนี้ยเราไม่ชอบอย่างเงี้ยบางคนอืมประสบการณ์แบบนี้ทำให้เราชอบได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคือสอืมมองเราเนี่ยมันแปลกประหลาดมากมายเลยอย่างเช่นมีอันหนึ่งตลกจะเล่าให้ฟัง ฟังอ่าสมัยตอนช่วงโควิดระบาดใหม่ๆตอนที่ฮ่องกงตอนนั้นน่ะฮ่องกงเขาจะมีประกาศอันหนึ่งบอกว่าวัคซีนเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยลดผลข้างเคียงของการเป็นโควิดได้ลดอะฮะอาการโควิดลดลองโควิดลดอาการตายลดโรคโน่นโรคนี้ได้แต่ตอนนั้นน่ะพอออกมาประกาศแบบนี้เนี่ยคนมันไม่ค่อยฉีดกันอืมถูกไหมมันกลัววัคซีนใหม่ไม่ฉีดแต่พอเปลี่ยนคำประกาศเท่านั้นแหละคนฉีดแบบมหาศาลเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะเลยให้เดาว่าเขาประกาศว่าอะไร กำลังจะถามเลยเนี่ยว่าเขาประกาศว่าอะไร เขาไม่ ว่าได้บังคับฉีดนะอืมไม่ได้บังคับฉีดไม่ได้มีบทลงโทษใดๆทั้งสิ้นเลยด้วยแต่โอ๊ยเขาประกาศว่าถ้าคุณเป็นโควิดขึ้นมาแล้วคุณไม่มีประวัติว่าฉีดวัคซีนมาก่อนคุณจะต้องออกค่าใช้จ่ายในการรักษาเองอ๋ออย่างงี้ได้ผลเอออืคุณมๆจ่ายเองแต่ถ้าเกิดคุณมีประวัติว่าคุณเคยฉีดวัคซีนมาก่อนค่าใช้จ่ายฟรีเฮ้ยอเอย่างเงี้ยอ คนเปลี่ยนคำพูดนี่ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยใช่อืมเพราะเนี่ยมันไปเล่นกับสมองของเราอะครับคือสมองของเราเนี่ยมันจะมีบริเวณที่เรียกว่า Amygdala Amygdala ค่ะเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบเขาเรียกว่าตัวเก็บผลประโยชน์ให้เราอาเมื่อไหร่ที่เราเสียผลประโยชน์แล้วเนี่ยมันจะบอกเฮ้ยไม่ได้แล้วอืมต้องตัดสินใจต้องทำไอ้สิ่งที่ทำให้เราไม่เสียผลประโยชน์อืมแล้วไอ้การที่เขาประกาศมาแบบนั้นคือการเสียผลประโยชน์ อืมมันไม่สนใจว่าคุณจะได้ผลประโยชน์หรืออะไรนะได้มันไม่สนใจได้มันก็ช่างมันธรรมดาๆแต่เสียผลประโยชน์ไม่ได้Amygdala เราจะทำงานแบบนี้ดังนั้นเมื่อถ้าเราฟังเรื่องของประกาศ2อันอันแรกบอกว่าคุณฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยนะคุณจะสามารถป้องกันโรคโน้นโรคนี้ได้มันคือการได้อืมประโยชน์ อา Amygdala กูไม่สนใจอืมแต่เมื่อไหร่ถ้าคุณเป็นโควิดขึ้นมาแล้วคุณไม่มีการฉีดวัคซีนนะคุณจ่ายตังค์เองนะคุณเสียตังค์เองอืมในการรักษา เฮ้ย Amygdala มันบอกว่าไม่ได้ข้าพเจ้าเสียตังค์แล้วมันคือการเสียดังนั้นเราต้องไปฉีดวัคซีน จริงอันนี้อุ๊ยอันนี้คนที่เขาเปลี่ยนคำพูดนี่เขาต้องมีความเข้าใจลึกซึ้งในระบบสมองมากอะหมายว่าใช่แล้วอันนี้คือถ้าคนไหนเรียนมาทางพวก marketing โฆษณาต่างๆเนี่ยจะรู้มันมีศัพท์คำว่า framing อะฮะนี่คือการทำ framing เพื่อให้คนเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนใจมาแบบการตัดสินใจซื้ออะไรบางอย่างเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงด้วยคำพูดคำเดียวเลยก็ได้อืเนี่ยแบบมเทคนิคขี้โกงนะครับแต่ซึ่งว่ามันได้ซึ่งมันก็ดีนะมันได้ผลมันก็ดีนะมันได้ผลมันได้ผลสุดยอดนี่แหละโอ้เออ เป็นไงคราวนี้เราคุยกันมานานแล้วคุณหมายต้องไปกินข้าวหรือยัง ไม่เป็นไรยังมีให้ได้อีกชั่วโมงหนึ่งเลยพอดีกำลังนี่นึกถึง นี่ Alexander นี่ Fleming เดี๋ยวอืม Alexander Fleming ทำไมนะมีคนเขียนมาเหรอไม่พอดีว่าหมอพูด Fleming ใช่ไหมคะมันก็นึกไปทั่วอืมอาอืมเขาเจอคุณเจนี่ไง Penicillin คุณเจถามว่าเดี๋ยวนี้ยังใช้อ้วกปลาวาฬอยู่จริงหรือเปล่าหรือใช้ Ambroxan แทนเอ่อมักจะใช้ตัวสังเคราะห์มากกว่าเพราะว่าอ้วกปลาวาฬมันแพงกว่าเยอะเลยแต่ก็มีใช้ในน้ำหอมแบบไฮโซอืบางมตัวนะครับเช่นอ้วกเหรอในของ Creed Aventus ตัวที่แบบ Private Line สีทองของมันน่ะก็ยังมีการใช้ตัวอ้วกปลาวาฬของจริงอยู่อืม เดี๋ยวหมอไหมเพิ่งมาไหมเพิ่งเป็น member อะไรคืออ้วกปลาวาฬอ้วกปลาวาฬคือปลาวาฬมันอ้วกออกมาจริงๆอ้วกมาแล้วมันเป็นก้อนแข็งๆแล้วมันก็อ๋อแล้วเขาก็จะไปเจอตามที่ชายทะเลโอเคค่ะคือมันก็อยู่บนชายทะเลนั่นแหละเป็นก้อนแข็งๆแล้วมันมีคนไปหยิบมาแล้วดมเฮ้ยมันหอมว่ะอ๋อคือคนเราเนี่ยไม่มันจะกลิ่นเหมือนเหมือนพวกอธิบายยังไงดีมันกลิ่นมันจะดมแล้วมันติดอะดอืมแล้วมันหมอมอ่อนๆแล้วมันติดแล้วมันมีความทะเลความเค็มนิดหนึ่ง โอเคค่ะไม่คือเหคือเรามือนกับเวลาที่เราไปอยู่ตรงชายทะเลอะเราดมแล้วเราจะได้กลิ่นทะเลใช่อ่อนๆอาไม่ใช่ทะเลที่สกปรกนะทะเลที่แบบมันควรจะไปอยู่แถวนั้นหน่อยกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วก็มีความเขาเรียกว่า masculine อย่างหนึ่งความ masculine ความ animalic คือกลิ่นคล้ายๆแบบกลิ่นฟีโรโมนของคนบางคนที่อ่อนๆอะไม่ใช่กลิ่นเหงื่อน่าเกลียดนะแบบนั้นนั่นแหละ โอ้นั่นแสดงแล้วมันว่าหอมใช้เป็นตัวเบสในการทำน้ำหอมหลายชนิดเลย อืสามารถมใช้ในการ
ผสมกับน้ำหอมตัวอื่นได้ดีมาก มันทำให้แบบน้ำหอมมันดูมีมิติมากขึ้นอืประมาณนั้น ถ้าเรามเอากลิ่นดอกไม้อย่างเดียวเนี่ยมันก็กลิ่นเดียว แต่เวลาที่เราเอามาทำเป็นกลิ่นจริงๆอะมันต้องมีการผสมหลายๆตัวทำให้กลิ่นมันมีมิติมากอืขึ้นมอืมเออใช่เพราะว่าน้ำหอมแล้วอีกอ้วกปลาวาฬเนี่ยคือเราก็ตอนแรกเราก็นึกถึงอ้วกเราหรืออ้วกคนนี่มันก็อ๋อคนไม่หอมละอย่างนะ มันไม่หอมแล้วอย่างนั้นน่ะอืมมันน่าจะมันอ้วกในทะเลเหรอคะแล้วก็มันแบบเกยตื้นขึ้นมาไอ้อ้วกเนี่ยเกยตื้นขึ้นมาไม่ใช่ปลาวาฬเกยตื้นปลาน่าวาฬไม่ได้เกยตื้นแต่มันไม่มีปลาวาฬอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยว มันๆเป็นอ้วกของมันขึ้นมานะอุ๊ยอันนี้คือไอ้สาร เราไม่ Ambroxan เนี่ยมันจะเป็นสารที่ทำเลียนแบบอ้วกปลาวาฬไอ้อ้วกปลาวาฬเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า ambergris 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 นะมันทำเลียนแบบขึ้นมานะอืหรือมอ่าหรือในทางน้ำหอมบางทีก็จะมีน้ำหอมชื่อ ISO-E Super ISO-E Super นี่คือ Ambroxan โอเคมันมีที่มาแบบนี้นี่เองเข้าใจแล้วค่ะใอืช่ๆ มๆๆๆอ๋อมีที่มาที่ไปใช่แล้ว ถ้าเรื่องน้ำหอมมันก็อาจจะมีศาสตร์ที่ลึกลับซับซ้อน ต่อไปนี้ไม่เออแน่ใจคุณหมายอาจจะเอาแบบเอ๊ะน้ำหอมตัวนี้มัน Boost NK Cell ได้ดีหรือเปล่าไปลองมาทำดูเดี๋ยว ก็ได้ เฮ้ยน่าสนใจเดี๋ยวนะหมวกคือแบบมันต้องมีแต่ละน้ำหอมอะมันมีสารในตัวมันที่แบบไม่เหมือนกันน่ะแต่ละชนิดอะถูกต้องบางตัวมันเป็นสารสังเคราะห์ซึ่งสารสังเคราะห์เนี่ยกลิ่นมันจะแบบมันไม่ค่อยหอมเท่าไรถ้าผอืมสมไม่เป็นอืซึ่งผมก็ผสมมไม่เป็นนะถ้าผสมมันก็คงไม่หอมแล้วล่ะอุ๊ยงั้แต่นหมายความบางคนถ้าผว่าอะไรรู้เปล่าสมเป็นมันก็อาจจะดูหอมอืมันจะดูแหลมมอะมันดูแหลมบาดจมูกอะแต่ถ้าเกิดว่าผสมเป็นมันจะนัวๆดมแล้วมันไม่แรงจนเกินไปไม่บาดจมูกอะไรเงี้ยอืคือบางคนมเคยได้กลิ่นคนบางคนฉีดแล้วมันโอ้โฮมันแหลมเออเลยอะ บางคนหมายก็ได้อาแต่หรือบางทีแบบน้ำหอมราคาถูกที่แบบเขาถ้ามันเป็นน้ำหอมสังเคราะห์เนี่ยมันจะราคาถูกเสียส่วนใหญ่แล้วมันมันก็เอามาขายถ้าเกิดว่าคนดมไม่เป็นเลือกตัวไม่ถูกเนี่ยแล้วเลือกตัวที่คนเขาผสมกันไม่ค่อยเก่งมันก็จะกลิ่นแหลมนะส่วนใหญ่จะได้กลิ่นพวกเนี้ยจากพวกวัยรุ่นอืมเพราะว่าอามันยังเป็นวัยที่แบบเลือกน้ำหอมไม่เป็นเงินก็ไม่มีแล้วก็ซื้อของแพงก็ไม่ได้ก็เลยต้องซื้อไอ้ตัวที่มันคล้ายๆเนี่ยมาใช้มันก็เลยมีความแหลมจากวัยรุ่นที่แบบมันควรจะดีนะแต่มันไม่ดี เออค่ะ อานั่นแหละแต่พวกนี้แหละเวลาไปญี่ปุ่นน่ะคนญี่ปุ่นก็จะบ่นประมาณทำนองนี้ว่ามันแหลมมันแหลมอืมมันแรงไม่รู้สึกเหรออะไรแบบเนี้ยไอ้เราก็อยู่ตรงกลางไอ้เราก็เอ๊ยจะยังไงดีใช่เพราะฉะนั้นต่อไปถ้าแบบเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันเป็นวัยที่เริ่มหัดแต่งตัวหัดใช้น้ำหอมหัดดัดกลิ่นกายก็ต้องเลือกดีๆก่อนจะซื้ออะไรก็ดูรีวิวเยอะๆหน่อยแล้วกันอาถ้าเราจะซื้อใช่ตัวเขาเรียกว่าตัว dupe คือ duplicate คือก๊อบปี้น้ำหอมราคาแพงให้มันเป็นราคาถูกลงอืแต่ก็มต้องเลือกตัวด้วยนะไม่ใช่แบบทุกตัวมันจะหอมเหมือนกันหมดนี่ก็ไม่ได้เหมือนกันอุ๊ยใหม่ต้องไปเรียนรู้แล้วเนี่ยนี่มีคนบอกว่าพี่ใหม่ผู้หญิงต้อง floral หรือ fruity ก่อน fruity มันหวานไปอะไหมเมาเอไม่อ ได้ครับคุณหมายใช้ฟรุตตี้ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่เข้ากับบุคลิกภาพอย่างยิ่งคุณหมายต้องใช้ตัวที่แมนๆนิดหนึ่งใช่ใช่แล้วเราเป็นคนแมนอา fruity เนี่ยคุณหนูอะซึ่งเราเป็นนางมารขนาดเนี้ยหมอคือแบบเออเออใช่ถ้าเป็นคุณใหม่เนี่ยแนะนำน้ำหอมผู้ชายตัวหนึ่งกลิ่นอ่อนแล้วก็ราคาอืมไม่แพง โอเค Versace ของ Versace Pour Homme จดแล้วค่ะ อื Versace ม ค่ะอืม Versace for Men อะ Versace Pour Homme HOMME ตัวนี้มันจะเป็นน้ำสีฟ้าใสกอืลิ่นอ่อนมใช้อืมได้ทุกกรณีเลยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยโอเคค่ะอืมอุ๊ยขอบคุณที่แนะนเราเป็นคนแนะนำน้ำหอมราคาถูก ำไม่เป็นไรถูกถ้าดีเพราะว่ามันเราก็ใช้ถูกแล้วมันดีถูกและอืม ดีอะที่สุดถูกและดีกว่าดีกลิ่นจะกลิ่นจะออกไปทางมีความมั่นใจทางแมนนิดหนึ่งอืมซึ่งใช้ได้โอเคแล้วหมแล้วก็อไม่ใช้ฮะผมใช้หมอเหรอไม่ใช้อันนี้เหรอตัวนี้ผมก็ใช้ อ้อแล้วหมอใช้ไอ้นั่นไหมคะ Guilty ที่ใหม่เคยแอบถามอะ Guilty นี่ไม่ได้ใช้นะครับคือไปดมแล้วก็ไปพ่นเล่นไม่ต้องมันก็ใช้ได้อืมอยู่เหมือนกันแต่ยังไม่ถึงขั้นที่แบบไม่โดนอยากจะซื้อมาเก็บไว้โอเคค่ะอาอุ๊ยนี่เดี๋ยวใหม่นี่คุณโฟลกบอกว่าชอบใช้แนวสปอร์ตอืนะครับมนี่อ๋อถ้าชอบใช้แนวสปอร์ตก็ลอง Prada มันจะอามีบางตัวหนึ่งที่คล้ายๆพวกแนวสปอร์ตแต่แนวสปอร์ตมีตั้งหลายตัวแล้วแต่ว่าเราชอบแบบอ่าตัวไหนบ้างอุ๊ยคุณหมอจำได้ยังไงว่ามันตั้งหลายตัวเนี่ยมันยากกว่า Immune อีกนะมันมันยากมากจำชื่อน้ำหอมมันมันก็แล้วแต่คือ
เขาเรียกอะไรอะใช้ไปนานๆมันก็เริ่มอืรู้จักมรู้จักไปเองอะ สัมภาษณ์ค่ะคุณหมอใช้น้ำหอมครั้งแรกตอนอายุเท่าไรอืมน่าจะช่วงวัยรุ่นแต่สมัยโน้นก็ใช้นี่พวก Axe อืที่แบบเด็กมวัยรุ่นเขาใช้กันแต่ใช้แล้วมันก็ไม่หอมอะมันหอมอยู่แป๊บเดียวแล้วก็กลิ่นหายไปเลยแต่อันก็นั้นน่ะปลอดเลยไม่ใช้ไม่แหลมอันนั้นปลอดภัยค่ะไม่แหลมอันนั้นน่าจะพอใช้ได้แต่ว่าพอเอ่อเรื่องน้ำหอมเพิ่งมาจริงจังกับมันมากในช่วงประมาณ2-3ปีที่ผ่านมานี่เองคือเราแบบเนาะดูแล้วมันก็ดีเหมือนกันแล้วไปดมๆๆมันก็หอมดีแล้วก็ดูรีวิวดูอะไรไปเรื่อยๆก็เริ่มแบบเริ่มเข้าใจเพิ่มขึ้นว่ามันมีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาลองใช้แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นคนที่เขาบ้าน้ำหอมที่แบบมีตัวแปลกๆเยอะแยะไปหมดนะครับอ๋อหรือว่าบางทีดมได้แล้วบอกแยกได้อ๋อนี่กลิ่นอันนั้นอันนี้ตัวอะไรผสมอะไรคือแยกไม่ได้สักอย่างแต่รู้ว่ากลิ่นแบบเนี้ยมันสามารถบรรยายบรรยากาศประมาณไหนได้แล้วทำให้เรารู้สึกแบบไหนใช้ในเวลาไหนอันเนี้ยคือรู้แต่ว่าจะไม่สามารถบอกได้ว่าไอ้เนี่ยมันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนี่มีลิลลี่อยู่ในนั้นอันนี้มีอะไรอยู่ในนั้นอันนี้บอกไม่ได้แล้วไม่ค่อยรู้ดมแล้วไม่ค่อยได้กลิ่นนะครับ อืมใหม่เพิ่งมาสนใจเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมาเราก็เป็นเนาะแบบเบบี๋มากเดี๋ยวเราจะแบบดูท่าทางแล้วชอบมันแบบรีแลกซ์มากเลยอะอืมอืมนี่คุณฟงชอบ Nishane Hashiwatz นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวดังของน้ำหอม Nishane ซึ่งแพงบอกไว้ก่อนเลยอ๋อขวดละขวดละไม่รู้เท่าไร8,000ถึงหมื่นกว่าบาทมั้งอืมตัวนี้ แล้วขวดหนึ่งมันกี่ ml คะมันใหญ่ไหมมันแบบมันมีหลายขนาด มีตั้งแต่แบบขวดทดลองซึ่งเล็กๆขวด10 ml 30 ml 50 ml 55อืบางทีก็มีม75 ml บางทีก็มี100 120 200 300หรือบางขวดแบบเอามาขวดแบ่งขาย800หรือลิตรหนึ่งก็มีโอ้โฮมีหลากหลายมากมายมหาศาลนะอืมแต่ถ้าจะแนะนำให้ซื้ออะไรสักอย่างเนี่ยถ้าเราไม่รู้เรื่องอะไรซื้อ30 ml ไว้ก่อนโอเคค่ะเพราะว่าเราอืมใช้ไม่หมดหรอก แล้วไม่แนะนำให้ลองแบบทดลองก่อนเหรอคะก็ทดลองก่อนก็ได้ทดลองแต่ไปพ่นเล่นดูนะครับถ้าอืมถ้าชอบตัวไหนก็ค่อยเอาตัวนั้นอือืมมอุ๊ยหมอไม่น่าอยู่แอตแลนตาเลยอะเราจะบินไปส อืมแต่ Nichane เนี่ยเนี่ย 8,000 ซื้อได้ อื Nichane มเนี่ยลองเอาไปผสมกับตัวอื่นดิไปผสมกับ Baccarat Rouge 540อืมันเป็นตัวที่คนมชอบมาผสมกันมากในสมัยก่อน เพราะว่า2ตัวเนี้ยถ้า Baccarat Rouge มันจะหวานเหมือนสายไหมเลยเนี่ยคุณไหมก็ต้องกินสายไหม ไหมใช่ไหมก ลิ่นใช่สายไหมแบบนั้นเลยกลิ่น Baccarat Rouge แล้วกลิ่นมันจะ Baccarat Rouge เนี่ยกลิ่นมันจะติดทนนานมากปัญหาของมันมีข้อเดียวก็คือตัวคุณเองอะจะไม่ได้กลิ่น อ๋อโอเคค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังคือฉีดแล้วกลิ่นมันจะรุนแรงมันติดกับเสื้อผ้าเราไปเป็นบางทีเป็นอาทิตย์แล้วไม่ยอมหายไปไหนเลยอืดังนั้นถ้าเกิมดว่าเราฉีดไปสัก2สเปรย์มันได้กลิ่นสักพักอ้าวกลิ่นหายไปไหนแล้วอะไรเงี้ยแล้วฉีดเพิ่มไปคราวนี้แหละเหม็นเลยเมาเลยค่ะอืม เมาเลยไอ้เมาภาษาคนภาษาอังกฤษเราเรียกว่า cloying นะครับ อา cloy ใช่ถ้าเราได้กลิ่น cloying มันไม่ได้แล้วไอ้นี่พ่นเออเยอะเกิน มึนน้ำหอมอืมอืมมันจะกลิ่นหวานถ้าเราอยากจะตัดหวานตรงนี้นิดหนึ่งเนี่ยก็มี2วิธีวิธีแรกคือใช้ Nichane Hashiwat พ่นเข้าไปทับมันอีกทีหนึ่งเอาเบสเป็นกลิ่นหวานเอา Hashiwat เนี่ยเป็นกค่ะลิ่นแมนๆทับมันอืมอีกทีหนึ่งอุ๊หรือกยดีนะลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งซึ่งสามารถเอาไปตัดได้เนี่ยก็คือกลิ่น Hermès อาค่ะ Hermès กลิ่นส้มอากำลังจะบอกเลยว่าอยากได้กลิ่นส้มมาตัดอืมกลิ่นส้มนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามีคนใช้อะไรพวกนี้หรือเปล่านะนี่คือมันเป็นอีกดิฉศาสตร์หนึ่งมันแบบเบิกเนตรไหมนี่ของพี่ใหม่ใช้ได้ยังใช้ได้อยู่นี่ใช้ได้ Hashiwat แต่ว่าไม่แนะนำมันตัวนี้มันแพงถ้าเกิดจะใช้ Hashiwat เนี่ยอ่าไปเอาน้ำหอมของ Zara มาก่อนอือฮึมันจะมีน้ำหอมของ Zara ชื่ออ่า Vibrant Leather โอเคค่ะจดตอนนี้จดเลกเชอร์ว้าย Vibrant ค่ะ Leather นี่จะเป็นน้ำหอม Zara ขวดละประมาณสัก1,000 บาทอ๋อหรือกำลัง30-35 ดอลลาร์ตัวนี้ราอาคาถูกและกลิ่นคล้ายตัวนี้อืกับกลิ่นมอันนี้ Chanel Hashiwat ก็จะไปคล้ายอีกตัวหนึ่งคือ Creed Aventus แต่ค่ะนี้ Chanel Hashiwat เนี่ยกลิ่นมันจะทนนานกว่าไอ้ตัว Creed Aventus แล้วก็ราคาถูกกว่า อื Creed ม Aventus เนี่ยกลิ่นแต่ละขวดจะไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับเขาเก็บตัวอย่างมาจากที่ไหนคือมันจะมีกลิ่นสับปะรดมีอะไรพวกนี้ปนๆกันแล้วแต่ละ batch เนี่ยบางอันสับปะรดจ๋าเลยบางอันกลิ่นควันๆหน่อยไม่เหมือนกันแล้วอ้าวแล้วก็ทนไม่นานด้วยดังนั้น
เดี๋ยวเนี้ยถ้าจะเลือกใช้ซึ่งมันเป็นน้ำหอมที่คนหลายคนต้องรู้จักถ้าจะแนะนำแล้วอยากจะซื้อตัวแพงซื้อ Nichane Hashiwa ค่ะ ถ้าซื้อตัวถูกซื้อ Vibrant Leather อืม อืม โอเค อุ๊ย อุ๊ย ตายแล้วน่าสนใจ อุ๊ย นี่ เดี๋ยว ใช่ไหมครับ คือถ้าเป็นน้ำหอมกลิ่นส้ม แต่คิดว่าน้ำหอมกลิ่นส้มเพียวๆ ถ้าคุณหมายใช้น่าจะไม่เหมาะ เนาะหวานไป ไม่เหมาะกับบุคลิกนางนะ มันไม่ใช่ คือถ้าน้ำหอมกลิ่นส้มของ Hermès คือน้ำหอมชื่อTerre d'Hermès อือฮึ Terre d'Hermès เนี่ยกลิ่นมันจะเป็นส้มขมส้ม ส้ม ข ขมนิดหนึ่งคือพอดมไปแล้ว มันจะดูบุคลิกเป็นเหมือนผู้ใหญ่ใส่สูทอะใส่อ๋อ สูทแบบเท่ๆอะอย่างเงี้ย อืม ดูเรียบหรู อาจจะโอเค ไม่เหมาะกับนักวิจัยที่อยู่ในห้องวิจัยที่หัวฟู ฟูอยู่ นั่งอยู่ตรงนี้นะครับตัวเนี้ยจะไม่เหมาะ ยกเว้นว่าเอามันไปฉีดพ่นกับตัวอื่น โอเคค่ะอุ๊ยได้ข้อมูลเยอะเลยอะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ไปลองดมเล่น ไป Sephora ไปอะไรสักอย่างไปดมๆเสียก่อนดูว่าแบบเฮ้ยเราชอบหรือเปล่า อุ๊ย ถ้าวันนี้หมออยู่ Boston เห็นแล้วหมายไปแล้วเนี่ยช่วงบ่ายเนี่ย เดี๋ยว ทำ lab เสร็จไปแล้วเดี๋ยว เออ อืนี่ม มีคนแนะนำมาโจมโลน Lime Basil Mandarin ตัวนี้หอมมากจริง ลองไปดมเลย โอเคค่ะ Lime Basil Mandarin ใหม่ใช้ Jo Malone อยู่อันหนึ่งแต่ว่าเพิ่งหมดไปแล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่ากลิ่นอะไร แต่มันอารมณ์เหมือนดอกไม้ขาว แล้วมันก็ทิ้งไม่ ไปแล้ เข้า วด้วยหรือเปล่า? ไม่รู้ มันไม่เข้ากับบุคลิกเราเท่าไร แต่ว่ามันก็แบบดีมากเลยอะ อืม อืม ไม่รู้ทิ้งไปแล้วยังนะถ้าทิ้งไปแล้วเราก็จะเดาไม่ได้แล้วมันกลิ่นอะไรวะเนี่ย คือผมก็จำไม่ได้ว่ากลิ่นอะไรพวกนี้มันคืออะไรนะ มีรูปอยู่เดี๋ยวอืม รบกวนส่งให้คุณหมอดูเพราะว่าไอ้เราก็ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไร อา มันจะมีชื่อเขียนไว้ เพราะขวดมันหน้าตามันเหมือนกันหมดเลยอะ ใช่ขวดมันเหมือนกันคือตอนแรกคือใหม่ไม่ใช่คนที่ใช้น้ำหอมแต่ทีเนี้ยพอเข้ามาดูอ้าวไอ้เราก็นึกว่ามันเป็น มันคือยี่ห้อใช่ไหม Jo Malone อะ อา นึกว่ากลิ่น Jo Malone ใช่ สารภาพเลยโอ้โฮตายแล้วนึกว่า ไม่ใช่ Jo Malone คือกลิ่นอ้าวไม่ใช่มันเป็นคน แล้วมันก็เหมือนกันจริงๆด้วยเดี๋ยวต้องไปดูดีนะถ่ายรูใช่ ปไว้อืม คือขวดของ Jo Malone เนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่4สี สีใส สีแดง สีน้ำเงิน สีน้ำตาล อา มันจะมี4สีประมาณนี้ แล้วขวดมันจะเหลี่ยมๆหน้าตาทรงเดียวกันหมดเลยอะ อืมอันนี้สีอะไรก็ไม่รู้อะ ส่วนถ้าเป็นดอกไม้ขาวน่าจะสีใสนั่นแหละ อืม เออ เพราะไม่รู้เหมือนแต่ใช่มันสีใสแต่พอเราฉีดปุ๊บเราจะรู้สึกว่าดอกไม้ขาวเหมือนดอกบัวเสียดอกส้มด้วยซ้ำไป ใช่ไหม ดอกส้มพวกเนี่ย ส้ม เนี่ย ใช่ผสมกันอืม English pear ก็ไม่ใช่ดอกไม้ขาวเนาะ แต่ English pear เป็นกลิ่นดังที่คนเขาชอบกันนะครับ อืม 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 ลองไปดมเล่นก็ได้นะ ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยว อยากให้ช่วยสะกดชื่อของ Zara ชื่อ Vibrant นี่ของ Zara นะครับ อา นี่ แต่เรื่องน้ำหอมเนี่ยผมก็ถ้าตัวไหนไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยก็จะจำไม่ได้แล้ว เพราะว่าโดยเฉพาะตัวที่ไม่ได้ซื้อนะ คือไปดมแล้ว เฮ้ย กลิ่นดีแต่เรายังไม่ได้ซื้อ อันนี้ก็จะจำไม่ได้แล้ว แล้วถ้าถามผมว่าข้างในมันมีอะไรอยู่บ้างผมไม่รู้ ตอบไม่ได้เลยว่ายังไงนะ Jo Malone คนนิยมใช้ English pear ใช่คนนิยมใช้ครับ แม่ผมก็เอาไปให้ใช้เหมือนกันแต่ไม่ได้พ่นเท่าไรนะครับ อืม อ่า แต่มีตัวหนึ่งซึ่งตัวเนี้ยคุณใหม่น่าจะใช้ได้ แล้วก็มันกลิ่นไม่แรง แต่กลิ่นมันทำให้เราดูมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้น ด้วยกลิ่นกายของตัวเองเวลาผสมกับกลิ่นตัวเอง อืม มันคือน้ำหอม จ ยี่ ด ห้อ ค่ะ Juliet Harsagan ชอบชื่อ เดี๋ยว Juliet มีปืน ไม่ใช่ Romeo มีปืนนะ Juliet มีปืน Juliet Harsagan อ่า น้ำหอมชื่อ Not a Perfume Superdose ชื่อมันบอกว่าอันเนี้ยไม่ใช่น้ำหอม Not a Perfume ไม่ใช่น้ำหอม แต่ต้องเป็น Superdose นะไม่ใช่ Not a Perfume เฉยๆนะ โอเคค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำหอมกลิ่นที่มันดูมีเสน่ห์แล้วก็ อืไม่เป็นพิษม เป็นภัยต่อจมูกใคร คนไม่ชอบน้ำหอมก็ฉีดได้เหมือนกัน โอเค อุ๊ย อันนี้ กลิ่นมันไม่แรง ปลอดภัยทั้งประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทย ใช่ และประเทศ ปลอดภัยทั้งที่ญี่ปุ่นที่อะไร ฉีดเยอะก็ไม่มีปัญหา แล้วมันสามารถผสมได้กับน้ำหอมทุกชนิดบนโลกนี้เลย ตัวไหนก็ผสมไอ้นี่ได้ งั้นใหม่ไปแล้วตัวนี้นี่คือว่า ถ้าแบบสมมุติว่าผสมไม่เป็น เราไม่รู้จะเอาน้ำหอมอะไรมาฉีดคู่กันได้ เอาตัวเนี้ยก่อนเลย แล้วก็ตัวอื่นทับลงไป กลิ่นมันจะอยู่ยาวนานติดทน ส่วนคนที่แบบ กลิ่นน้ำหอมถ้ามันมาแป๊บเดียวมันหายไปเลยเงี้ย คือไม่จมูกเราตัน
หรือจมูกเราชินกับกลิ่นไปแล้วเนี่ยก็เป็นเพราะว่าบังเอิญน้ำหอมชนิดนั้นมันระเหยไปได้เร็วอืเช่นพวก ม Clinic Happy เงี้ยฉีดแล้วแฮปปีจริงนะแต่แฮปปีอยู่แค่แบบชั่วโมงเดียวแล้วก็หายแฮปปีแล้วอืมอืวิธีก็มคือเอามันไปผสมกับพวก Vaseline อืมแล้วทามันจะอ๋อกลิ่นยาวๆเลยเนี่ยกำลังจะลองทำที่หมอเคยพูดอา ว่าเหมือนวาสลีนนี่เราต้องทำให้มันละลายก่อนใช่ไหมนะคะละลายเอาถ้าลองเล็กๆก็เอา Vaseline ตลับเล็กๆก็ได้หรือเอามาแล้วใส่ตลับใส่ยาก็ได้อันนิดหน่อยก็พอแล้วก็ทำให้มันละลายก่อนแล้วเอาเนี่ยพ่นๆแล้วไปผสมกันโอเคค่ะพ่นๆแล้วไปผสอืมมกันโอเคมีโปรโตคอลพ่นๆแล้วผสมกันโอเคนี่รับทราบๆมาแล้วนั่นใหญ่แล้วเนี่ยไหมเนี่ยอืมDavidoff Cool Water อันนี้อ่า Davidoff Cool Water มี2ประเภทของผู้ชายกับของผู้หญิง อือามถ้าคนไม่รู้ถ้า Davidoff Cool Water ของผู้ชายเนี่ยDavidoff Cool Water เนี่ยมันไม่แพงนะครับ Cool Water ของผู้ชายจะเป็นขวดสีน้ำเงินกลิ่นมันจะคล้ายกับน้ำหอมตัวแพงตัวหนึ่งชื่อ Green Irish Tweed อืม Green Irish Tweed นี่ขวดแบบเป็นหมื่นอะแพงมากเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นน้ำหอมของ Davidoff Cool Water เนี่ยน่าจะพันต้นๆไม่แพงเลยสามารถใช้ได้นะครับแต่ Davidoff Cold Water ก็มีของผู้หญิงเช่นกันของผู้หญิงก็มี2แบบอีกเหมือนกันอันนี้งอืมงแล้วงงอืมยิ่งกว่า NK Cell กับภูมิเออคุ้มกันเมื่อกี้ยากกว่าอิมมูนอะหมอเดี๋ยวนะคะคือ ผู้ห Davidoff ญิง Cold Water อะมันจะมี Cold Water ผู้ชายผู้หญิงถ้าของผู้หญิงมีแบบ แบบ Intense กับแบบปกติโอเคให้เลือกแบบ Intense เท่านั้นเพราะมันหอมกว่าอ๋อค่ะแต่มันี่นหายากกว่าเช่นกัน อืมตัวเนี้ยก็ขวดในประเทศไทยน่าจะยกเลิกการผลิตไปแล้ว discontinue ไปแล้วแต่ที่อเมริกายังพอหาได้จากเว็บบางเว็บถ้าไปซื้อค่ะตามร้านเนี่ยน่าจะหาไม่ได้แล้วอืมอุ๊ยต้องลองหา ต้องขอบคุณ Davidoff Cool Water ของผู้หญิงเนี่ยค่ะหาอยู่อุ๊ยสวยๆน่าสนใจนี่เราแบอุ๊ยบอุ๊ยอยากจะลองนะครับอืมกลิ่นไหนใช้แล้วจะไม่เป็นไมเกรนต้องเป็นกลิ่นอ่อนๆครับท่านถึงจะไม่เป็นไมเกรนและไม่ไปกระตุ้นไมเกรนนะครับเออใช่เคยได้ยินคนเป็นไมเกรนแบบไม่กลิ่นก็แสงหรือเสียงใช่ไหมคะที่แบบเป็นตัว trigger ของอืมอืม Pacific Rock Moss สามารถใช้ได้ตัวนี้ก็กลิ่นอ่อนหอมอเมริกาหาได้แต่มันไม่มีเคาน์เตอร์ขายเท่าที่ผมรู้มาต้องสั่งออนไลน์ อืเพราะว่า ม Pacific Rock Moss เนี่ยมันเป็นน้ำหอมที่มาจากออสเตรเลียยี่ห้อ มัน Goldfield and Bank อุ๊ยมีอะไรที่คุณหมอไม่รู้บ้างเนี่ยโอ้เยอะแยะอันนี้ผมก็รู้บางตัวเท่านั้นแหละมีบางตัวโอเคค่ะ นี่ถ้าไปถามพวกกูรูน้ำหอมในเฟซบุ๊กเพจของกูรูน้ำหอมเนี่ยเขาพูดมาแต่ละตัวผมไม่เคยได้ยินชื่อมันสักตัวเลยอืมงั้นไหมก็เอามาสัก20ชื่อผมจะรู้สึกชื่อเดียวแต่ตัวนี้มันชอบเอามาขิงกันในเว็บบอร์ดอะบอกว่ามีตัวไหนที่ทุกคนชอบกันมั่งตัวไหนที่เป็นตัวเก่งก็ตัวเก่งที่มันพูดมาทั้งตัวไม่รู้จักสักตัวอืมงั้นของใหม่ก็คงเป็น Monster ในกลุ่มคนที่เขาแบบเป็นกูเอรูนะอ เพราะเราไม่รู้อะไรเลยอืมแต่เดี๋ยวเรากำลังจะก้าวนิดหนึ่งอืมอุ๊ยคุณหมายบอกคุณลูกช้างบอกว่า Pacific Rock Moss ไม่แพงด้วย ถ้าได้ไปซื้อPacific Rock Moss มันไม่ค่อยแพง ยี่ห้อ อืม Goldfield and Bank เนี่ยมันมันมีหลายกลิ่นมากเลยนะ แต่เท่าที่ผมดมมาทุกกลิ่นมันมีแค่2กลิ่นเท่านั้นที่หอม กลิ่นแรคือกคือ Pacific Rock Moss ค่ะกลิ่นที่2เนี่ยคือกลิ่นมะนาวมันชื่ออะไรไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองหาเอ่ออุ๊ยแต่พวกกลิ่นส้มกลิ่นเราแบบรีแลกซ์มากอือฮึชื่อ Bohemian Lime อืมมะนาว Bohemian นะครับอืมกลิ่นเนี้ยกลิ่นมะนาวจ๋าเลยแต่หลายคนจะคิดว่าเฮ้ยมะนาวมันไม่น่าหอมนะมันน่าจะกลิ่นเหมือนคนทำกับข้าวมะนาวอะไรเงี้ยแต่อืมเปล่าเปลือกมันเวลาฉีดเข้าไปแล้วใช่มันสดชื่นมากแล้วพอมันเริ่มแห้งนิดหนึ่งเราเรียกว่า dry down กลิ่นมันหอมมากๆตัวเนี้ยอือฮึตอนพ่นออกมาฟืดแรกมันจะไม่หอมแต่ลองใช้ไปก่อนโอเคค่ะน่าถ้าลองแบบเราไม่อยากจะไปทดลองแล้วอยากซื้อเลยใช่เปล่า2กลิ่นเนี้ยได้แต่ถ้าอาตัวที่ชัวร์สุดคือ Pacific Rock Malt ที่ชัวร์แน่นอนคือกลิ่นไม่ทำร้ายแล้วก็หอมมากนะครับ ไม่สอืมวงกลมไว้แล้วขีดเส้นใต้ไว้แล้วไว้บอกว่าเจเจบอกว่าผู้ชายส่วนใหญ่เริ่มต้นด้วย Davidoff Coolwater CK1 ไม่ก็ Bleu de Chanel Dior Sauvage เออก็อืมประมาณนั้นนะครับแสดงว่าคุณหมอเออ
ด้วยประมาณเริ่มด้วยอะไรในนี้ใช่ไหมคะ? เปล่า ผมไม่ได้เริ่มด้วยพวกนั้นสักตัวเลย อืม ตัวที่ผมเริ่มต้นใช้อะ มีคนซื้อมาให้ ก็คือ Clinic Happy ตอนนั้นรู้สึกว่า พ่อเพื่อนมั้ง อืพ่อม เพื่อนซื้อมาให้ Clinic Happy สีส้ม ๆ หอม Clinic เป็นชื่อกลิ่น เดี๋ยว เราชืต้่ออกลิ่น งทำ เป็นชื่อกลิ่น โอเคค่ะ ชื่อกลิ่น ชื่อ Happy ของ Clinic อืClinic ที่ม เขาทำเครื่องสำอาง เครื่องประทินผิวทาหน้า อะไรเงี้ย เขาก็มีน้ำหอมด้วย อ๋อ เห็น อุ๊ย ขวดสวยอยู่ อุ๊ย ขวดสีส้ม ใช่ ขวดสีส้ม ๆ ไอ้กๆ ลอ่องา ส้ม อืม ฉีดแล้วแฮปปีครับ แต่กลิ่นมันอยู่ไม่นานนะครับ อืม อืม อุน๊ี่ย คุไณด้ ซีซันบอกว่า ปกติไม่ค่อยใช้น้ำหอม แต่ว่าพอติดตามผมได้ซื้อมา 8 ขวดเรียบร้อยแล้วเลย อืม อืเออ ม นั่นแหละ ๆ นี่ เดี๋ยวนี้เราเริ่มเปลี่ยนจาก NK Cell มาคุยเรื่องน้ำหอมแล้ว เราคกุลยายได้ เป็นว่าเรามาเลกเชอร์ เรื่องน้ำหอม ไม่ใช่น้ำหอม ใหม่เป็นนักศึกษาค่ะ ตอนนี้เป็นนักเรียนเนี่ย จดได้เยอะเลย นี่ อืม คุณลูกช้างบอกว่า ป่านนี้ยังตามหา Zenya ไม่ได้เลย มันจะมี Zenya Z ตัว Z Zenya Z นะ อ่า มีขายอยู่หรือเปล่า? เดี๋ยวลองหาใน Amazon ดู Zenya Zenya Z มีขาย Amazon แตอ๋่หาอ ยากมาก โอ้ หายากมาก แทบจะหาไม่ได้เลย เออ หาไม่ได้ แล้วก็ มันมีการโก่งราคาแบบมหาศาลมากมายเลย แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวระดับโลกนะเนี่ย ต้องไปอืม หาจากเว็บที่ไม่ใช่เว็บธรรมดาแล้วแหละแบบนี้ อืม แบบอืม นี้ อุ๊ย น้ำหอมราคาแพงขึ้นเยอะมากเลยอะ ตัวที่แบบไม่น่าจะราคาแพงก็แพง แต่ว่าเราอย่าไปซื้อตัวแพงครับ ซื้อตัวถูก ตัวถูกมันก็หอมได้เหมือนกัน แค่เราไปลองดมแล้วเราอยากจะรู้ว่าตัวไหนมันหอมไม่หอม แล้วก็ซื้อนะ อย่าง เราลองพวกตัว นี้หลายตัว โอเค แต่ถ้าน้ำหอมไม่แนะนำให้ซื้อจาก Amazon นะ มันแพง ไปซื้อที่อื่น อืจะดีม กว่า โอเคค่ะ ใช่ ๆ ใน Amazon รู้สึกจะแพง ๆ อา ใช่ ทุกอย่างเลย ไม่ใช่แค่น้ำ อืม แถมยังกำไรทุกขวด นั่นสิ โอ้ ก็เป็นปกติเนาะ เราต้องไปซื้อกลุ่มที่มันกำไรได้ทุกขวดนะครับ มีแต่คนชมว่าตัวหอม ก็ดีแล้วครับ นั่นก็แปลว่าเป็นคนที่โชคดี พี่อยากไปนอนแล้ว นอนพักให้สนุกนะครับ วันนี้จริง เรื่องที่แบบเอามาคุยกันตอนแรกก็ดูนั่นแหละ มีแค่ตรงนั้นอะที่มันน่ารู้ ที่เหลือเราก็คุยกันเล่น ๆ เสียส่วนใหญ่เนาะ อืม เราก็แบบชอบ รู้สึกว่า เฮ้ย คุยได้แบบทุกเรื่อง แล้วก็ มันมีแต่อะไรน่าสนใจอะ แล้วก็แฟนคลับ เออ เขาแบบน่ารักมากทุกคนเลย นั่นแหละ เขาก็สงสัยว่า เอ๊ะ เราจะเอาน้ำหอมอะไรมาใช้ดี อ๋อ เดี๋ยว Nautica คุณจุ๋ม Nautica Voyage จะเป็นน้ำหอมที่ขายดีที่สุดใน Amazon ขวดละประมาณ $20 20 สิเหรบีห้ยาญ ถึงยี่สิบ เหรียญ แต่ว่าไปซื้อที่อื่นถูกกว่านะ อ๋อ Nautica Voyage คือกลิ่นมันจะเหมือนคนที่อยู่ อ่า เหมือนไปทะเลแล้วเล่นเรือใบ กลิ่นมันประมาณนั้น แล้วก็ในโฆษณาก็ประมาณนั้น ผู้ชายใส่แว่นกันแดดไปเล่นเรือใบ อ๋อ Nautica Voyage นะ อุ๊ย นี่ น้ำหอมทะเลาะกันได้ ก็มีเหมือนกัน ถ้าเราฉีดตัวที่แบบคนอื่นเขาไม่ชอบ เขาอาจจะไม่ชอบหน้าเราไปเลยก็ได้ มันเหม็น จะฉีดมากจนเกินไปนะครับ อืแนะม นำสำหรับคนที่ไม่ใช้น้ำหอมจะเริ่มยังไง? ไม่โใอเค ช้น้ำหอมเลย ถ้าไม่ใช้น้ำหอมเลยเนี่ย ให้ใช้ตัวราคาถูกก่อน ตัอืวราม คาถูกที่กลิ่นดีที่แบบคนก็บอกว่า มันใช้ได้แน่ ๆ อะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่น Versace Pour Homme เมื่อกี้ที่บอกไปนะครับ Zara by Brand Leather เนี่ยหอมแน่ ๆ นะครับ หรือ ถ้าแบบมันขึ้นอยู่กับงบเนาะ ถ้างบเรามากขึ้นหน่อย แล้วอยากจะลอง Le Labo ก็ Another 13 ขวดละหลายพันอยู่นะครับ Another 13 นี่ก็หอมแน่ ๆ เหมือนกัน ใครดมก็หอมชัวร์นะ อืม ถ้าตัวที่ราคาถูกแต่เมืองไทยไม่มีก็ไป Kiehl Kiehl เนี่ยมันจะมีน้ำหอมอยู่ตัวเดียวเลย ทั้งร้านมีตัวเดียวเลย คือ Kiehl Original Musk ขวดเล็ก ๆ สีน้ำตาล $30 ขวดเนี้ยหอมแน่ ๆ คือตอนแรกเราดมอาจจะไม่หอมนะ แต่ถ้าเราฉีดไปอะสักพักมันหอมแน่ อืม ๆ แล้วที่สำคัญคือมันราคาถูก ใครใช้ก็ได้ กลิ่นไม่ทำร้ายประชาชน เป็นกลิ่นที่คนเกาหลีเขาชอบใช้
โอเคคนค่ะเกาหลีจะชอบใช้อยู่แค่2กลิ่นหลักๆก็คือ Key Original Mask กับตัวAnother 13ของ Le Labo อือฮึแค่นี้เลย นี่ โอ๊ยเปิดคอร์สโอเค น้ำหอมไทยผมใช้ของอะไรจำชื่อไม่ได้แล้วสิ เป็นผมก็มีเหมือนกันนะน้ำหอมไทยตอนนั้นกลับไทยไปซื้อมาอันหนึ่งแต่จำชื่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องไปเปิดดูอีกทีหนึ่งเพราะเราไม่ค่อยได้ใช้บ่อยแต่มันหอมดีเหมือนกันนะครับของ Butterfly มั้งของผีเสื้อน้ำหอมผีเสื้อของคนไทยแบรนด์ Butterfly นี่แบรนด์คนไทยที่แบบดังเหมือนกันไปดังต่างประเทศมากกว่าดังเมืองไทยเสียอีกนะอืมอืมนั่นแหละลองค่อยๆหาเซิร์ชคุณลูกช้างลองเซิร์ชดูดิว่าน้ำหอม Butterfly กลิ่นไหนที่หอมมันจะมีกลิ่นดังอยู่ตัวหนึ่ง เซิร์ชด้วย เอ่อตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวที่ขายดีๆเดี๋ยวมันชื่ออะไรวะเนี่ยนี่มันมีตั้งหลายตัวอะหมอใช่มันมีมหาศาลมันไม่ได้มีแค่อืมไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนี่อ้อนี่ชื่อกฤษณากำยาน ชื่อเพราะมากเดี๋ยว Ega Wood and Benzoin นะครับตัวนี้ Butterfly ไทยตัวนี้ราคาถูกนะ อืมคือ Butterfly เนี่ยข้อเสียมันมีอยู่ข้อเดียวคือตัวตัวสเปรย์ที่พ่นน่ะไม่ค่อยดีเท่าไรพ่นแล้วมันจะไม่ฟุ้งกระจายมันจะกระจุกมือกระจุกหนึ่งบางทีก็กดไม่ได้บางทีก็เสียด้วยอันนี้เป็นข้อเสียข้อเดียวเลยแต่ที่เหลือดีหมดน้ำหอมหอมมากขวดสวยราคาถูกแล้วมีน้ำหอมแบบหลากหลายกลิ่นมากแล้วมีกลิ่นหนึ่งกลิ่นประหลาดมากคือกลิ่นโคลนสาบควายมีจริงมันๆใช่หรอแล้วก็กลิ่นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งก็คือข้าวเหนียวมะม่วง อุ๊ยหิวเลยเนี่ยกลิ่นเหมือนเปี๊ยบเลย คือฉีดเข้าไปเนี่ยเดินรู้เลยว่าคนเนี้ยกินข้าวเหนียวมะม่วงมาชัวร์แน่นอนนะครับน้ำหอมมีแบบอย่างเยอะไปลองดมกันแล้วกัน Central World มีไอ้ที่เนี่ยขายอยู่นะอุ๊ยคุณลูกช้างกับคุณไหมไปซื้อกันค่ะวันเนี่ยนี้เงินไปแล้วแน่นอนเดี๋ยวจะไปแล้วแน่นอนกฤษณากำยานเนี่ยขายดีแน่นอนวันนี้เดี๋ยวเราเอามาแท็กไว้ในไลฟ์ของเราดีกว่าวันไหนเรามีน้ำหอมเราแท็กให้หมดเลยอืเผื่อว่าใครมอยากจะตามดูก็ไปหาเอาเองนะอืมกลิ่นใบมะม่วงก็ว้าวมากใบมะม่วงก็หอมนะตัวนี้ชอบใบมะม่วงของจริงก็หอมหมอตอนเด็กๆใหม่มีต้นมะม่วงที่บ้านหอมใช่ใบมันตอนที่ตัดกิ่งมันออกมาตรงนั้นดมก็จะหอมดีเหมืมันจะอนกัน หอมมกลิ่นกุหลาบมอนกลิ่นกุหลาบมอนของ Butterfly ตัวนี้ก็หอมเหมือนกันอ้าวสรุปว่าต้องซื้อทุกตัวใช่ไหมครับหมดตูดแน่พวกคุณฟังคลิปนี้มันไม่ไม่น่าจะมีใครมีตังค์เหลือแล้วนะอืมอืมถ้าเป็นน้ำหอม Butterfly ซื้อหลายๆตัวก็ได้เพราะว่ามันราคาไม่แพงก็ลองไปดูว่าเราชอบตัวไหนอามีคลิปใช่คุยเรื่องไหมน้ำหอม50กว่าขวดเคยมีคุยแต่ในนั้นก็จะมีบางอันที่ไม่ได้พูดถึงเพราะว่ามันเอามาไม่ครบนะไหมดูแล้วค่ะสมัยที่ไหมเพิ่งรู้จักคุณหมอออนไลน์ตอนนั้นก็ไปดูมาแล้วก็อุ๊ยคุณหมอรู้เยอะมากแต่ว่าเราจำไม่ได้หรอกว่าใช้อะไรแล้วคือมันเยอะมากลิสต์น้ำหอมรู้สึกว่ามันยากอืมอาอืมมันไม่ต้องจำครับเราเอาแค่ความชอบเราไม่ต้องจำให้ได้ก็ได้ผมจำบางอย่างได้บางอย่างก็จำไม่ได้บางอย่างก็ต้องนั่งเซิร์ชเหมือนเมื่อกี้กฤษณากำยานเราใช้กลิ่นอะไรนะไม่ค่อยได้ใช้นะอืมโออ่เคมีคนพูดภาษาญี่ปุ่นบอกว่าชอบกลิ่นดอกซากุระเอออ๋ออันเนี้ยเป็นประเด็นมากเลยทำไมเป็นประเด็นรู้ไหม ทำไม ต้มีคนองถามคุณหมายว่าตอนคุณหมายอยู่ญี่ปุ่นอะเคยไปนั่งกินใต้ต้นซากุระไหมหลายครั้งค่ะอืมเป็นไงได้กลิ่นซากุระไหมครับไม่ค่อยได้กลิ่นนะจนหมายคิดว่านั่นแหละ แต่ทีนี้มันจะมีกลิ่นอยู่แบบถ้าเราเอามันมาบี้อะแต่คนญี่ปุ่นจะมองบนมากถ้าเราหยิบมาเราแบบหยิบดอกไม้มาแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเวลาดอกซากุระมันคว่ำลงมาหรือว่าเรามองไปอยู่ใต้ต้นซากุระมันไม่มีกลิ่นไหมหมวกถูกหรือไหมซากุระติดคนไม่มีกลิ่นครับกลิ่นมันอ่อนมากกลิ่นอ่อนมาดักงนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครบอกว่าน้ำหอมที่คุณใช้คือกลิ่นซากุระเนี่ยไอ้เนี่ยเพี้ยนเสียส่วนใหญ่มันไม่เคยรู้จักว่ากลิ่นซากุระของจริงมันเป็นยังไง มันแทบไม่มีกลิ่นเลยแต่ว่า สีแค่นั้นแหละหมายเดาว่าน้ำหอมอาจจะใส่สีหรือเปล่าสีให้มันอย่างงั้นน่ะสีใช่แต่ว่ากลิ่นมันมันยังมีของ Dior Private Line อืม Dior มันจะมี Dior ราคาถูกกับราคาแพงไอ้นี่ของราคาแพง Dior ที่เป็นซากุระอันอืนี้มบางคนก็ชอบเป็นอืมของซากุระเลยอืมแต่กลิ่นดมแล้วแบบมันใช่ซากุระจริงหรือเปล่านี่ยังไม่แน่ใจเลย
ราะซาเพกุราะระจริง ซากุระจริงซากุระจริงๆมันไม่มีกลิ่น ๆมันแทบจะไม่มีเลยจริงๆแล้วคุณอาจจะโดนหลอกก็ได้นะหลอกว่าเป็นกลิ่นซากุระแต่มันไม่ใช่นะครับมันเป็นบิซิเนสเหมือนกันคุณหมอแบบจนเอามารวมกันเป็นขนมหรืออะไรแบบเนี้ยขนมอารสใช่ซากุระเอออืมแน่ไม่ นอนนะครับ อืมอ่าแนะนำ Clinic Happy ต้องทาเป็นครีมก่อนใช่ถ้าเป็นครีมก่อนก็จะอยู่นานใช่ครับดมกลิ่นซากุระจากซากุระที่ซื้อญี่ปุ่นจริงเปล่าเนี่ยอันแน่นอนนะครับเฮ้ย นี่เริ่มมีคนอยากรู้ว่าโดนหลอกหรือเปล่าครับเฮ้ยความรู้ตรงนี้มันไม่มีขายที่ไหนนะบอกให้ก่อนว่าซากุระมันไม่ค่อยมีกลิ่นยังไม่มีคนรู้เท่าไรนะมันจะต้องเป็นประสบการณ์จากที่แบบไปเจอแล้วซากุระที่บ้านเราที่เมืองไทยไม่มีใช่ไหมคะไม่มีเนาะมันมีไม่มีแต่ต้นหน้าตาคล้ายซากุระอาอย่างอเมริกาก็มีใช่ไหมช่วงที่มันเป็นดอกออกเยอะๆเนี่ยมันมีต้นที่ค่ะมันคล้ายซากุระแต่มันก็ไม่ใช่ซากุระอยู่ดีอืมมีแต่มันที่ก็เหมือนถ่ายรูปมาก็เหมือนกับเราอยู่ญี่ปุ่นก็ได้เหมือนกันนะ ได้อยู่แต่ซากุระมันมีหลายพันธุ์เท่าที่รู้คือมันจะมีบางทีแบบที่เราเห็นทั่วๆไปอะยอนซากุระอะไรที่แบบมีกลีบดอก1ชั้นแล้วก็จะมีซากุระกลีบซ้อนด้วยแต่ใดๆก็ตามหมายว่ามันไม่มีกลิ่นหรือกลิ่นน้อยมากไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนเท่าที่ประสบการณ์มาที่นั่นน่ะค่ะอืมใช่เออๆแปลกใช่เลยนะครับแปลกใจแล้วมันเป็นน้ำหอมได้ยังไงเนาะอืมเอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องถามคนทำเขาอยากให้มันมีความญี่ปุ่นอยู่ในนั้นมั้งครับใช่มัน represent ญี่ปุ่นจริงๆซากุระอันนี้ถามว่า Bulgari Prom ของผู้ชายแต่ผู้หญิงใช้ได้หอมสะอาดแบบสปอร์ตเบาๆราคาก็เบาๆด้วยก็ดีนะครับอืน้ำหอมมผู้ชายเนี่ยผู้หญิงก็ใช้ได้น้ำหอมผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้แต่ว่ามันจะต้องมีลักษณะบางประการที่ทำให้ใช้ได้บางอย่างมันใช้ก็ไม่เหมาะเหมือนกันนะครับ เราก็เรียนรู้อยากใช้น้ำหอมผู้ชาย ผมก็เริ่มมาใช้น้ำหอมผู้หญิงเพราะว่ามันทำให้เราเปลี่ยนบุคลิกภาพได้มันทำให้ผู้ชายเนี่ยดูซอฟต์ลงผู้หญิงมันก็ต้องทำให้ดูแมนขึ้นถ้าผู้หญิงแบบหญิงจ๋าไปเลยเนี่ยมันหมดยุคไปแล้วอะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงต้องเริ่มทำงานมันก็เลยต้องแบบมีน้ำหอมที่กลิ่นเข้าใกล้กับพวกนี้เหมือนกันนะครับค่ะเป็น เออ working อืมอุ๊ยเราได้แบบอุ๊ยตื่นเต้นมากเลยอะตื่นเต้นกว่า ตอน M ไปญี่ปุ่นเข้าใจว่าดอกบ๊วยคือดอกซากุระอ๋อคนละอย่างกันนะมันคล้ายกันดอกบ๊วยจะบานก่อนค่ะแล้วมันลักษณะคเออล้ายๆบานหน่อยหนึ่งแล้วก็ซากุระบานทีหลังแต่สำหรับผมเนี่ยอะไรสวยก็โอเคนะมันไม่ได้แบบเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างงั้นอย่างงี้นะครับอืมใช่มันไม่มี definition เนาะหมอไม่มีคำจำกัดความว่าอันเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างงี้คือสวยแต่ถ้าเราเห็นว่ามันสวยมันดีมันก็โอเคแล้วคุณจินบอกว่าชอบกลิ่นใบยาสูบ Tobacco มากอ่ากลิ่นใบยาสูบเนี่ยมันจะทำให้เราดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะมันไม่ใช่กลิ่นบุหรี่นะครับคนละอย่างกันกำลังกำลังทักเลยว่ามันเหมือนไอ้กลิ่นที่มันไม่ใช่บุหรี่มันเป็นกลิ่นใบยาสูบแต่กลิ่นมันจะอืมมันจะควันๆหน่อยทำให้เรารู้สึกเหมือนโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่นิ่งขึ้นอันเนี้ยใช้ Tobacco ซึ่งเขาจะไปผสมกับอย่างอื่นอืม อา โอเคแล้วมันหอมเหรอหมอคะแต่มันดูเป็นผู้ใหญ่จริงๆอะมันดูแบบภูมิฐานหมายว่ามันหอมแล้วก็จริงๆ Tobacco ที่แบบอยากจะให้ดูมีระดับแล้วไปผสมกับอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างอย่างเงี้ยก็มีของ Tom Ford ชื่อที่ดังๆตัวหนึ่งคือ Tobacco Vanille คือวานิลลาผสมกับวานิลลาวานิลลาผสมกับไอ้ใบยาสูบถ้าอุ๊ยอันฉีดครั้งแรกนะผมบอกเลยว่าทุกคนจะบอกว่ามันเหม็นทำไมหมายคิดว่ามัน good combination มากเลยอะกำลังจะอืพูดแล้วมตอนแรกอะมันจะกลิ่นมันจะเหมือนขนมเขาเรียกอะไรอะ ไม่รู้ขนมอันนี้มันเรียกว่าอะไรคือเด็กๆที่เรากินของประเทศจีนน่ะมันจะมีขนมแผ่นแบนๆเหมือนเหรียญสีน้ำตาลอะแล้วมันเป็นตั้งๆอะไอ้ที่มันเนี่ยอะไรไม่รู้เล็กๆอะเฮ้ยหมอเออเราจินตนากลิ่นการแบบนั้นเลยอืมไอ้กลิ่นนั้นหอมนะแบบนั้นเปี๊ยบเลยนะแต่ว่ามันต้องไปสักพักแล้วมันจะเริ่มหอมอร่อยกลิ่น Tobacco Vanille ก็เป็นตัวหนึ่งอืมส่วนคนที่อยากจะเป็นบอสอยากจะเป็นบอสใหญ่ในถ้าใครเล่นเกมแล้วแบบอยากจะเป็นหัวหน้าใหญ่ในเกมเป็นมาเฟียตัวเริ่มเทิ่มแบบใส่แว่นใส่สูทถือปืนอะไรอย่างเงี้ยปืนซ่อนไว้ข้างในอยากเป็นบอสมาเฟียเนี่ยก็มีเหมือนกันแต่น้ำหอมชนิดนี้ใช้ยากมากอืเพราะว่าบางมคนเนี่ยดมไปแล้วมันเหม็นคนเข้าใจไรดมแล้วเหม็นคือเห็นแล้วแบบไม่ชอบเลยแต่บางคนใช้แล้วแบบเฮ้ยหอมว่ะมันจะมีอืมเขาเรียกว่าน้ำหอม polarization คือชอบไปเลยกับเกลียดไปเลยไม่มีตรงกลางอุ๊ยโมมันเหมือน macrophage polarization หรือ ใช่ macrophage M1 กับ M2 ใช่ไหม อ้อเอามากโมใช่มันมันเอาดึงเข้ามา immune จนได้ Macrophage เราก็มี2นะ2ขั้วใช่เหมือนกัน ต่อต้าน M1 กับ M2 ตัวหนึ่งดีตัวหนึ่งร้ายอะไรงี้ต้องตัวหนึ่งซัปพอร์ตตัวหนึ่งแบบทำลายอะไรแบบนี้อานั่นแหละตัวนี้ก็คือน้ำหอมของ Tom Ford เหมือนกันโอเคอืมอุ๊ย ชื่อ Tobacco Oud Tobacco Wood
Tobacco ด้วยไม้ด้วย Tobacco บวกกับ Oud Oud เนี่ยคือกลิ่นอะไรนะกฤษณาใช่ไหมหรือกลิ่นอะไรคหรืล้ายอจำชื่อไม่ได้แล้วๆใช่ไหมคะอะไรแบบนั้นเออ อือ Tobacco Oud เนี่ย Oud เนี่ยมันถ้าใครนึกกลิ่นไม่ออกใช่เปล่ากลิ่นเหมือนเนี่ยคนตะวันออกกลางที่มันฉีดน้ำหอมฟุ้งๆกันน่ะไอ้พวกนั้นแหละกลิ่นปน่าจะระมาณนั้นน่ะโอเคค่ะน่ากลิ่นจะเยอะอาหรับอะกลิ่นคนอาหรับที่ฉีดแรงๆอะไอ้นั่นน่ะ Oud ทั้งนั้นเลยล้วนๆแล้วมันอืเป็นไม้ที่แพงมาก ม Tobacco Oud เนี่ยถ้าใครไม่ชอบเนี่ยโอ้โฮมันจะไม่ชอบเลยเราอยากดมดูแต่เราคิดว่าเราอาจจะไม่ชอืม อบเหมือนกันแต่อยากดมดูอยากลองส่วนอีกอันหนึ่ง Tobacco ที่ไปผสมแล้วดีมากๆแต่อันนี้ผมจำยี่ห้อไม่ได้แล้วต้องไปเซิร์ชเอาเองนะครับคือผสมกับใบมะเขือเทศใบมะเขือเทศใช่น่าสนใจมากใบมะเขือเทศรู้สึกเป็นอ่าอ่าไม่รู้มันคืออะไรใบของมันไม่ใช่มะเขือเทศนะใบกลิ่นใบของมันกลิ่นใบอืม ของมะเขือเทศกลิ่นใบของ Tomato Tobacco อะไรเนี่ยสักอย่างผมจำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไรเดี๋ยวต้องลองค้นดูผมก็เคยเซิร์ชมาอยู่เฮ้ยอันนี้อ่า อะไรที่เรายังแบบเนี่ยไม่ค่อยรู้อะใหม่ชอบมากเลยอะอืมใช่อันนี้หรือเปล่าเนี่ยนะเดี๋ยวต้องลองหาดูผมก็จำไม่ได้แล้วอาอันนี้ของ Tomato Leather Tomato Red Cogno Scent อืมตัวนี้$75อืมเนี่ย Tomato Leather ตัวนี้ไม่ค่อยมีคนรู้จักแต่กลิ่นมันหอมใช้ได้นี่แปลกดี Tomato Leather แล้วมันมีอีกตัวหนึ่ง Tomato Toscano หรืออะไรสักอย่างอุ๊ยใหม่ก็ตื่นเต้นใหญ่เลยใหม่ตื่นเต้นมากเลยค่ะตอนนี้อันนี้ไอ้ตัวอ่า อันนี้จำไม่ได้แล้วไม่น่าใช่น่าจะมีตัวนั้นตัวหนึ่งแล้วก็มันมีตัวอื่นอีกแหละแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอืแต่ไอ้พวกมนี้นี่แหละที่ทำให้กลิ่นมันใช้ได้นะ Pasha ของ Cartier นี่คือเข้มแบบตะวันออกกลางด้วยกลิ่น Oud Pasha ไม่เข้มขนาดนั้นนะครับ Pasha ของ Cartier หอมดีเหมือนกันนะบางคนแต่ถ้าสายน้ำหอมจริงๆที่เขาเล่นกันเยอะๆเขาจะบอกว่า Pasha ไม่หอมเลยน้ำหอมราคาถูกเด็กไม่สมควรคู่แก่ราคาแต่ว่าผมว่ามันหอมดีนะคือผมว่าไม่ต้องไปสนใจรีวิวมากนะพวกนี้เวลาที่มันเล่นน้ำหอมมากจนเกินไปมันเพี้ยนแล้วมันแบบดมอะไรก็ไม่หอมแล้วนะอืมอือฮึ คุณกัญญาบอกว่า L'Odyssey Prom ของ Issey Miyake ตัวนี้หอมครับIssey Miyake ตัว L'Odyssey อืมนี่อ๋อไอ้ขนมเรียกว่าขนมบ๊วยอัดแผ่นใช่ใหม่ไม่รู้เลยว่ามันเรียกว่าอะไรแต่คือเรากินอย่างเดียวตอนนั้นแล้วเราชอบด้วยผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันเอออุ๊ยกินบ่ที่นี่ยังมีอยเลยอะขายอยู่ตามตลาดจีนนะตลาดจีนก็จะมีขายนะอืมที่ Atlanta หรือ Boston คะที่ที่แอตแลนตามีขายที่ตลาดจีนอืมบอสตันนี่ยังไม่เคยเห็นไอ้ตัวเนี้ยนะที่ขายต้องลองไปตามตลาดจีนเพราะมันมาจากเมืองจีนไอ้ขนมอันเนี้ย เดี๋ยวใหม่ลองถามเพื่อนดูคนเมื่อกี้ที่นั่งอยู่ข้างหลังตอนที่เราไปห้อง lab มาใช่คือแบบเขาเป็นคนที่แบบ introduce แบบ Chinatown ให้แบบทุกซอกทุกมุมอืมอ๋อต้องไปให้เขาเอาขนมอืมมันมีชื่อจีนนะไอ้ขนมอันเนี้ยเพราะมันเป็นภาษาจีนอยู่บนนั้นแต่เราอ่านไม่ออกเราก็เลยไม่รู้เรียกว่าอะไรเราก็กินอย่างเดียวใหม่ก็กินอย่างเดียวคือแบบน่าสนใจไม่ได้กินมาหลายโอ๊ยหลาย10ปีแล้วเกิน20ปีอืมอืม Byredo ที่เหมาะสมกับคุณไหมยังคิดไม่ออกเลยคุณไหมน่าจะยังไม่มีกลิ่น Byredo ที่แบบใช้แล้วอะเข้ากับบุคลิกมันต้องอะไรทำให้ขัดอะบุคลิกนะเนี่ยอาจจะได้อยู่ อะไรคือ Byredo คะคุณหมอ Byredo คือยี่ห้อน้ำหอมครับอ๋อโอ๊ยตายแล้วดิฉันไม่รู้อะไรเลยอืนะม อืม Byredo มันก็จะมีน้ำหอมกลิ่นอ่อนที่แบบดังๆก็ Gypsy Water แต่ตัวนี้ผมไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเจ๋งเท่าไรนะตัวนี้ไม่เคยได้ยินแต่ก็ไม่รู้อืจักม อืมอืมชื่อขนมเรียกเซียงจาเซียงจาเซียงจาอาจจะใช่ก็ได้เนาะแต่ถ้า Byredo อยากจะได้กลิ่นอ่อนที่หอมคือ Byredo Mojave Ghost Mojave Ghost ค่ะจด Mojave มันเป็นทะเลทรายแล้วก็ชื่อมันก็คือมันมีดอก Mojave Ghost ที่งอกบนทะเลทราย
จะส่งกลิ่นออกมาเวลากลางคืนกลิ่นจะหอมอ่อนๆแล้วก็จะโชยมากับลมที่เย็นๆเวลากลางคืนของในทะเลทรายอุ๊ยเป็นดอกไม้ซึ่งแสดงถึงความทนทานความแข็งแกร่งซึ่งงอกงามในที่ไหนก็ได้เฮ้ยเหรอแล้วก็ยังคงความเป็นของตัวเองอยู่อันนี้คือจุฑาทิพย์เลยคือมีคนถามนะใช่ไหมใช่มีคนถามว่าใหม่ชอบดอกไม้อะไรใหม่ตอบว่าใหม่ชอบดอกกล้วยไม้เพราะว่ากล้วยไม้เราไม่ใส่น้ำเราไม่อะไรมันก็ออกดอกสวยงามแล้วก็อีกดอกหนึ่งที่ชอบคือดอกทิวลิปทิวลิปไม่เคยเห็นที่เมืองไทยเพิ่งมาเห็นที่ญี่ปุ่นนิดหนึ่งกับที่นี่คืออืม สวยแหละตอนเช้ามันก็จะแบบเป็นดอกตูมสวยตามสไตล์ของเขาพอมาตอนบ่ายๆแดดออกนี่เริ่มเหนื่อยล้าเริ่มแบบนั่นแต่วันรุ่งขึ้นก็จะกลับมาสวยงามเหมือนเดิมอืมใช่นั่นคือแบบใช่อืมนี่แหละ Mojave Ghost ตัวนี้ครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งคุณหมายลองไปดมดูถ้าให้ครับเลือก Mojave Ghost กับ Gypsy Water เลือก Mojave Ghost โอเคค่ะหอมกว่าแบบชัดเจนมากถ้าเป็นGypsy Water บางทีกลิ่นมันอับๆนิดหนึ่งอืม ถ้า Mojave Ghost นี่กลิ่นจะหอมแล้วจะโชยมาเป็นพักโอ้นั่นก็เหมาะกับบุคลิกจุฑาทิพย์แล้วแหละค่ะชวนมาเป็นๆใช่พักเรามันมาเป็นพักๆใช่มาเป็นพักๆแล้วแต่จังหวะอืมโอ๊ยคุณเจเจบอกว่าคนใช้ Dior Fahrenheit ต้องเป็นคนประเภทไหนครับที่กลิ่นน้ำมันรถยนต์ ผมก็ใช้นะ ต้ Dior อง Fahrenheit เนี่ยคือเป็น Dior ที่ออกมานานมากแล้วอ่มันจะไอ้ที่กลิ่นออกมาเป็นแบบเหมือนน้ำมันรถยนต์เนี่ยคือกลิ่นของสมัยก่อนสมัยนี้มันจะไม่ค่อยน้ำมันรถยนต์เท่าไรแล้วมันจะมีกลิ่นอะไรอะลิลลี่หรืออะไรสักอย่างปนอยู่ในนั้นน่ะไม่ใช่ลิลลี่อ่าอะไรวะจำดอกมันไม่ได้แล้วแต่ว่ากลิ่นมันคล้ายน้ำมันรถยนต์จริงแต่เวลามันแห้งแล้วเนี่ยมันจะหอมมากตอนแรกเนี่ยน้ำมันรถยนต์จ๋าเลยอืซึ่งมันจะมเหมาะกับคนที่แบบขี่มอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อหนังโหดๆอะไรอย่างเงี้ยน่ะของเท่อาเออเท่ๆเลยเท่ๆแบบเท่ๆหนังๆดิบอืเถื่อนมอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช้ตัวนั้น Dior Fahrenheit ได้นะครับผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนานๆทีก็เอามาใช้อุ๊ยทำไมเรารู้สึกอืมถึงการเผาดอกไม้ให้มันแบบมีกลิ่นออกมารู้สึกถึงความโหดแบบนั้นอืมใช่แล้วก็ Byredo มันจะมีอีกตัวหนึ่ง Baldur Freak แต่ Baldur Freak นี่เดี๋ยวสะกดให้ดีกว่าเพราะว่ามันไม่น่าจะเขียนถูกไหมรอจดค่ะนี่เขียนไปแล้วโอ้โอ้สะกดยากจริงด้วยใช่โอ้คือ Baldur Freak เนี่ยน้ำหอม Byredo เนี่ยมันจะขึ้นชื่อว่ากลิ่นมันไม่ทนฉีดพ่นไปแป๊บเดียวมันหายเลยแต่มันจะมีน้ำหอมอยู่2กลิ่นหลักๆใน Byredo ที่กลิ่นทนมาก1ก็คือ Baldur Freak ค่ะคือกลิ่นติดทนนานใส่แล้วมันก็จะตัวนี้เนี่ยมันเขาเรียกอะไรอะอ่ามีที่มาจากในแอฟริกามันถึงเรียกว่า Baldur Freak นี่แหละFreak คือแอฟริกาอ๋อคือมันต้องการนำจิตวิญญาณของแอฟริกามาสู่โลกเราปัจจุบันให้ได้และจิตวิญญาณแอฟริกาไม่ใช่แบบเราล่าสัตว์เรามีหัวเกรียนๆชนเผ่าอะไรถือหอกล่าไม่ใช่แบบนั้น แต่กลิ่นแอฟริกาเนี่ยกลิ่นความเป็นธรรมชาติที่มีความดิบเถื่อนนิดหนึ่งแต่อืมว่าอันเนี้ยมันจะไม่ขนาดนั้นมันจะหอมอ่อนๆเหมือนคนแอฟริกาที่อาบน้ำตอน6โมงเย็นตอนออกมาใหม่ๆกลิ่นจะหอมๆประมาณนั้นสะอาดแล้วตัวเนี้ยหอมมากสามารถใช้ได้โอเคอืมส่วน Byredo อีกอันหนึ่งซึ่งติดทนนานมากก็คือ Byredo Pulp เผาซึ่ง Byredo Pulp เนี่ยยังไม่เหมาะกับคุณไหมกลิ่นมันจะแรงจนเกินไปถ้าจะใช้ก็แค่1สเปรย์เท่านั้นถ้า2สเปรย์เมื่อไหร่ขึ้นไปแล้วก็เวียนหัวแน่นอนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยกลิ่นต้องใช้หน้าหนาวเท่านั้นหน้าร้อนไม่ได้เลยอ๋อต้องหเหลือน้าหนาวและ1สเปรย์เท่านั้น1สเปรย์ในหน้าหนาว1สเปรย์ในหน้าหนาวอย่างมากก็2เพราะว่ากลิ่นเออมันจะแบบโอ้โหดสลัดมากเลยคือแต่ว่ามันหอมนะหอมจริงอืมบรรยากาศจะคล้ายกับว่าเราไปเดินในอ่าตลาดดอกไม้อาตลาดดอกไม้ตลาดที่เขาขายดอกไม้ที่ฝรั่งเศสหรืออิตาลีก็ได้แล้วเรานั่งจิบไวอุ๊ยมันน์ขาวที่อุ๊ยเป็นไวน์ Riesling ที่มันมีแบบเป็น bubble เป็นฟองขึ้นมาบรรยากาศแบบนั้นเลยอุ๊ยงั้นดีนะเนี่ยคืออืมนี่คือใช้ Barilo Pulp นะครับแล้วเป็นตัวที่ติดทนแบบนานมากมายมหาศาลอืม1ปรื้ดพอหนึ่1กลุ่มงปื๊ดพอ1ปรื้ดพอเออมีคุณจุ๋มบอกว่ากลิ่นช่วยเพิ่ม NK Cell ไหมหรือเปล่าลดความเครียด NK Cell น่าจะเก่งขึ้นก็อาจจะนะครับแต่มันยังไม่มีคนทดลองไปนอกเหนือจากไอ้ตัว Hinoki นี่แหละที่มีคนทดลองแล้วอืมอันนี้ตอบเหมือนคุณหมอค่ะอืมอะฮะ
คุณลูกช้างบอกว่า Casa Morati Mephisto ขวดน้ำเงินเข้มของผมขวดนั้นหอมสดชื่นเย็นสดชื่นนี่แพงมากใช่มันแพงจริงอืมแต่มันก็หอมจริงมันมี Mephisto ที่มันเป็นขวดสีน้ำเงินเข้มกับขวดน้ำเงินขวดฟ้าคนไทยส่วนใหญ่ชอบขวดฟ้าอืแต่ผมชมอบขวดน้ำเงินเข้มโอก็แล้วแต่เคคนของพวกนี้มันแล้วแต่มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยอันนั้นคนว่าดีเราว่าต้องดีตามไปด้วยนะครับที่จริงหมายว่าน้ำหอมอะมันเป็นอะไรที่พิเศษอย่างหนึ่งมันผสมกับกลิ่นตัวของเราอะมันใช่น่าจะเป็นอะไรที่ไม่เหมือนใครใช่ไหมคะต่อให้เป็นน้ำหอมชนิดเดียวกันกลิ่นเดียวกันคิดใช่ว่ามันถูกเนาะคือแบบเพราะมันต้องบวกกับกลิ่นเราอะกลิ่นฟีอืม โรโมนอืมทีนี้บางทีเวลาเราฉีดน้ำหอมเนี่ยมันมีวิธีฉีดยังไงอาอาอ๋อ protocol อะค่ะหมวกไม่มีคำว่าถูกหรือผิดนะอืมการฉีดน้ำหอมไม่มีคำว่าถูกหรือผิดบางคนแบบโอ้ต้องฉีดแบบนี้เท่านั้นมันถึงจะเรียกว่าถูกแบบนี้เท่านั้นถึงเรียกว่าผิดอันนี้แบบนี้คนเขาฉีดแบบตลาดล่างเขาฉีดกันไม่ใช่ไม่มีแบบไหนถูกหรือผิดเลยแล้วก็ไม่ใช่แบบเคยเห็นในหนังไหมที่แบบฉีดแล้วเอาตัวฉีดๆๆอย่างเงี้ยฉีอาดๆฟึดๆแล้วก็ๆใช่เอาตัวไปแปะไว้ข้างในหรือว่าฉีดเข้าไปแล้วเดินชนเข้าไปไอ้อย่างงั้นก็อาจจะไม่ได้น้ำหอมเท่าไรนะเพราะมันฟุ้งกระจายไปไหนเราก็ไม่รู้ใช่ไหม ๆฉีดตรงไหนดีคือวิธีที่ฉีดน้ำหอมเนี่ยก็อันแรกอยากจะให้มันกลิ่นอยู่ใกล้ตัวหรือกระจายอืมถ้ากลิ่นอยู่ใกล้ตัวอย่าไปฉีดตรงไหนที่มันร้อนเช่นชีพจรต่างๆเพราะมันจะกระจายออกไปอาถ้าอยากจะให้มันอยู่ใกล้ๆตัวแค่นั้นเนี่ยฉีดตรงไหนที่มันไม่ค่อยร้อนมากเช่นตรงนี้ๆอาค่ะๆแต่ถ้าคุณไปฉีดตรงแบบชีพจรตรงเนี้ยตรงข้อพับตรงคอเนี่ยมันร้อนเพราะว่ามีเลือดเดินผ่านมันจะกระจายเยอะอืมพวกนี้ก็จะกระจายไกลเลยคนก็จะได้กลิ่นอืม อ้อโอเคแล้วก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ฉีดด้วยถ้าบางตัวกลิ่นมันแรงเกินก็อาจจะแบบนิดเดียวมันก็ไปไกลแล้วอะอืเราอาจจะต้องมฉีดลดลงส่วนว่าตัวตัวไหนฉีดกี่สเปรย์อันนี้ต้องไปศึกษาเอาเองอะเพราะมันบอกไม่ได้จริงๆมันมีหลายอันอย่างที่เมื่อกี้บอก Parido Pulse ได้แค่1สเปรย์เท่านั้นไม่งั้นนี่ก็ถล่มทลายแน่นอนอือีกอันหนึ่งมที่ต้องคิดก็คืออยากจะให้มันอยู่นานหรือไม่อยากให้มันอยู่นานอยากให้ออายู่นานถ้าอยากให้อยู่นานเนี่ยบางอย่างจะต้องฉีดบนเสื้อผ้าบ้าง บนเสื้อผ้าด้วยโอเคอืมงั้นบางคนก็จะฉีดอย่างเงี้ยฉีดพ่นถืออืมห่างๆให้มันโดนตรงคอแล้วก็โดนตรงเสื้อผ้าพร้อมกัน2ข้างอืมอาโอเคฉีดตรงเนี้ย1จุด2จุดอีกจุดหนึ่งคือข้างหลังคอมันจะทำให้มันไปข้างหน้าแล้วไปข้างหลังใครเดินตามเราก็จะได้กลิ่นแบบเฮ้ยคนนี้เข้าใจมันหอมจังเลยเฮ้ยอืมอืมอุ๊ย Amazing อืใช่ไหมมอืมแต่ๆๆว่าถ้ามันมีบางคนฉีดอีกแบบหนึ่งก็คือฉีดตรงข้อมือตรงนี้ อันนี้หนูเคยเห็นหมายถึงคนทำบ่อยค่ะวิธีทำเนี่ยไม่ใช่แค่ฉีดตรงข้อมือแล้วจบนะฉีดที่ข้อมือแล้วเอาอีกข้างหนึ่งมาแปะอะฮะแปะ1ทีแล้วตอนนี้มันยังติดอยู่ใช่ไหมมันเปียกๆสองข้างเอา2ข้างเนี่ยมาแปะที่คออ๋ออุ๊ยแบบนี้มันแปะอย่างงี้เข้าใจแล้วอืมอาอุ๊ยข้อมือใหม่ต้องใหม่ล้างมือบ่อยอะทำ lab อะใหม่ต้องฉีดขึ้นมาข้างบนอีกได้ไหมได้คือถ้าเราไม่ได้ฉีดที่มือนะเราฉีดที่ข้อมืออืมเวลาเราล้างมืออะเราจะล้างถึงนี่เลยเพราะถ้าบางทีล้างถึงนั่นเลยก็ฉีดตรงคอฉีดตรงคอโอเคเนี่ย1 2แล้วก็ข้างหลัง3จบเลยโอเคค่ะแต่ถ้าเราอยากจะให้มันอยู่บนเสื้อผ้าแล้วมันกระจายด้วยก็ฉีดตรงแขนเสื้อตรงนี้ก็ได้อืมถ้าน้ำหอมกลิ่นที่มันจางเร็วเช่น Clinique Happy เมื่อตะกี้เนี่ยจางเร็วคุณจะฉีดกี่สเปรย์ก็ตามใจเลยถ้าเป็นผมนะพวกนั้นผมฉีดบนผมด้วย ฉีดบนผมด้วยโอ้อันนี้ดีเพราะผมเนี่ยมันก็เป็นบริเวณที่กลิ่นมันกระจายได้ดีแล้วมันก็ไม่ค่อยหายไปไหนด้วยอืมๆๆๆเพราะฉะนั้นจะฉีดที่ผมอะฮะข้างหลังไม่ใช่ผมข้างหน้าเดี๋ยวเข้าตามันมีแอลกอฮอล์ไม่ได้ฉีดที่ผมข้างหลังผมข้างหลังหลังคอแล้วก็ข้างๆ2ข้างโอเคค่ะอุ๊ยน่าสนใจอืผมมยาวๆขนาดเนี้ยเป็นแบบอื้อฮือ หรือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่แน่ใจว่ากลิ่นไหนมันดีเนี่ยบางทีเราลองซื้อ Hair Mist มาก่อนเพราะ Hair Mist มันราคาถูกกว่าน้ำหอมจริง น้ำหอมจริงมันมีปริมาณน้ำมันเยอะซึ่งไอ้นั่นน่ะแพงแต่ถ้าเป็น Hair Mist เนี่ยน้ำมันมันน้อยราคามันถูกหน่อยเราก็ลองตัวถูกมาใช้ก่อนถ้าแบบเราชอบค่อยไปซื้อน้ำหอมจริงแต่ถ้าไม่ชอบก็เนี่ยไม่ต้องซื้ออืมน่าสนใจเพราะว่าเคยมีคนบอกอืมว่าเฮ้ยมันก็มี hair mist ที่ใช้ได้แล้วก็มันต่างกันยังไงก็ขอบคุณค่ะที่ตอบแล้วยังไม่ใช่ไหมทันถามอืมอืนี่มได้ความรู้การฉีดน้ำหอมเพิ่มแต่อันนี้แล้วแต่คนเลยครับคือผมก็ฉีดอย่างงี้แหละแต่ถ้าคนอื่นจะฉีดแบบอื่นก็แล้วแต่เขาเนาะเนาะอืมอืม แต่เดี๋ยวไม้ลทำไมองทจะต้องแปะ1ทีด้วย คือการแปะตรงเนี้ยมันเป็นการเราพ่นตรงนี้1ใช่ไหมเราจะได้เอาน้ำหอมมาแปะ2ข้างเราหรือจะพ่นข้างนี้ทีหนึ่งพ่นข้างนี้ทีหนึ่งก็ได้แต่มันเปลืองน้ำหอมอะจะทำทำไมำเสียเวลาด้วย2วินาทีทำอย่างอื่นได้เดี๋ยวนะ อา ปืดแล้วก็แต่ไม่ต้องไปถูๆอย่างงี้นะคือแปะเฉยๆอ๋อ
โอเคเพราะการถูๆนี่มันเป็นการที่เราไปทำลายโมเลกุลของมันทำให้กลิ่นมันเปลี่ยนนิดหนึ่งอืมมันก็ไม่ได้เปลี่ยนเยอะหรอกจะถูไม่ถูสุดท้ายเดี๋ยวกลิ่นมันก็จะกลายเป็นเหมือนกันนั่นแหละไม่ต้องคิดมากกับมันก็ได้แต่ว่าเอาง่ายๆก็แปะแล้วก็ไปแปะที่คอ1ทีให้กลิ่นมันมาจากคอแล้วกระจายโอเคงี้มันจะเป็นการควบคุมกลิ่นไม่ให้มันแรงจนเกินไปด้วยเพราะบางคนแบบมือหนักฉีดตรงนี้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 ก็ดมสีสเปรย์ถูกเปล่าค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณฉีด1สเปรย์อืแปะตรงมนี้แปะตรงคอก็ได้ครบเรียบร้อยแล้ว คืออืมไม่เปลืองสเปรย์ด้วยแล้วก็กลิ่นมันไม่แรงจนเกินไปไม่ฉุนนี่อุ๊ยน่านะสนอุ๊ยหมายว่าถ้าเอามือถูกันแบบนี้ก่อนที่แปะพอมันแห้งก่อนแล้วอะหรือเปล่ามันถ้ามันแห้งก่อนเนี่ยแปลว่าน้ำหอมคุณภาพไม่ดีอ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวน้ำหอมคุณภาพดีเนี่ยมันควรจะมีน้ำมันเยอะนิดหนึ่งอืเวลาเรามพ่นไปแล้วมันจะเห็นเวลามันแห้งจะเห็นแบบมันเงาๆอะนั่นคือน้ำมันมันอ๋อเดี๋ยวต้องแล้วไปน้ำหอมมันจะมีหลายอย่างมี Cologne ค่ะมี Cologne มี Eau de Toilette Eau de Parfum Parfum Extrait de Parfum ไอ้พวกเนี้ยมันเรียงตามความเข้มข้นแบบเข้มข้นก็คือมีน้ำมันเยอะอืแอลกอฮอมล์น้อยอืถ้า ม Extrait de Parfum เนี่ยโอ้โฮน้ำมันมหาศาลซึ่งมันจะอยู่นานกลิ่นแรงหอมทนทานเอออันนี้โดยเพราะคร่าวๆนะ Extrait de Parfum Parfum ก็รองลงมานะ Eau de Parfum ก็รองลงมา Eau de Toilette รองลงมา Cologne เนี่ยห่วยสุดน้อยสุด คือโคโลนไปแล้วฉีดไป1ไปปื้ดไปแล้วแต่ไปอืมมันมีแต่อีกเพราะว่าไอ้เนี่ยเป็นการที่เรียงตามความเข้าใจของคนทั่วไปอืแต่มมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไปบางอืมครั้งกลิ่นทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยของโคโลนทนกว่าก็มีอ๋ออันนี้เช่นความของ Creed Aventus โคโลนของผู้หญิงโคโลนของผู้หญิงอ้าวหใช่ มายจบ Creed Aventus โคโลนของผู้หญิงกลิ่นจะทนแต่มันไม่ใช่แม้แต่กระทั่งเป็น Eau de Parfum เลยด้วยซ้ำไป อืแล้วกลิ่นทั้มงหมดเนี่ยที่บอกความเข้มข้นน่ะบางทีกลิ่นไม่เหมือนกันเลย อืมเช่นสมมุติเราซื้อ Baccarat Rouge 540ขวดใสๆซึ่งมันเป็นอีกขวดหนึ่งคือขวดสีแดงขวดสีแดงจะเข้มกว่าแต่กลิ่น2อันเนี้ยไม่เหมือนกันอืมไม่ใช่ว่ากลิ่นเดียวกันแล้วเข้มขึ้นนะแต่กลิ่นมันไม่เหมือนกันเลยเออถ้าหมอไม่บอกไม่รู้เพราะเราจะคิดแบบนั้นเออเออใช่ค่ะนี่แหละคนที่แบบไม่เคยเล่นมาก่อนก็จะแบบหลงมันก็ทางก็จะไม่รู้ต่อให้เล่นมาก่อนก็ไม่รู้อยู่ดีว่ากลิ่นไหนมันทำไมมันเป็นอย่างนั้นได้มันนะ เป็นอีกศาสตร์หนึ่งไปเลยอะอุ๊ยอืมคุณโฮชิบอกว่าน้ำหอมกลิ่น Byredo Blanche Byredo Blanche ก็หอมครับกลิ่นตัวนี้มันจะเหมือนผ้าไหมอืกลิ่นมันมอ่อนๆแต่ตัวนี้ก็จะแพงกว่าตัวที่บอกไปเมื่อกี้นะครับอืมอืมฉีดอุ๊ยปกเสื้อกับหลังคอใช่เลยไม่เคยฉีดที่ผมท้ายทอยได้ความรู้เพิ่มขึ้นก็ลองไปเล่นดูนะครับลองดูค่ะเดี๋ยวใหม่ลองด้วยอืมอืมก็น้ำหอมมันมีอะไรเล่นหลายอย่างอืมนี่สรุปว่าวันนี้วันนี้เราคุย เสียตังค์ ไม่เราเสียตังค์เพื่อซื้อประสบการณ์ไม่ใช่หาเหตุผลเข้าข้างตัวเองนะแต่ว่าถ้าชอบก็เนาะตอนนี้ก็รู้สึกว่าชอบน้ำหอมถ้าเป็นน้ำหอมตัวแพงอะแนะนำว่าไปลองให้เรียบร้อยก่อนน้ำหอมตัวถูกช่างมันเถอะถ้าเราไม่ชอบยังมาพ่นตามบ้านพ่นหมาได้พ่นดอกไม้ได้อะไรเงี้ยเนาะคือในห้องผมจะมีดอกไม้เทียมในห้องน้ำอันหนึ่งผมก็จะเอาน้ำหอมอะบางอันน่ะไปพ่นไว้มันจะหอมอืมอืมคิดว่าหอมกว่าอะโรมามันจะอยู่นานใช่อแต่ก็ ยู่นานกว่า Aroma Therapy บอกสัก10ขวดไหมคุณไหม70ขวดโดนนะวันเนี้ยดูดูท่าทางแล้วอานี่แหละได้ได้ซื้อสนุกสนานแน่นอนนะครับใช่มันคือการแบบเราบางทีก็ต้องแบบรู้จักบริหารความเครียดที่เรามีเพราะไอ้งานที่เราทำบางทีมันก็เครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวเออ บริหารความเสี่ยง ใช่บริหารด้วยบริหารเงินด้วยอืมอืมเราก็ต้องเราไม่ได้แปลว่าการประหยัดคือการไม่ใช้เงินเลยไม่ใช้เงินมากๆมันก็เครียดเหมือนกันนะมันก็เครียดเราต้องใช้บ้างเออมันต้องมีการใช้บ้างนะใช่แล้วก็ไปหาอะไรที่ชอบเหมือนที่ชอบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็แบบเป็นอะไรที่ดีคุณลูกช้างถามมาว่าตกลงจะเอาไง10ขวดก่อนไหมค่ะผมป้ายยาไม่รู้จะใช้ยาอะไรป้ายยาดมแล้วกันนะยาดมก็ป้ายได้ เอายาดมหงส์ไทยมาใช้ป้ายเลยนะน่าจะดี กำลังดังเลยยาดมไทยอืม ก็บอกว่าคุณใหม่น่าจะล้มละลายวันนี้แน่เดี๋ยวไมค์มาบอกเดี๋ยวไมค์มาบอกใน the end of the day ค่ะว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้อืมถึงไหนแล้วต้องแบบเอามาทดสอบกับคนในห้อง lab ว่าเอ๊ะกลิ่นไหนที่จะทำให้เรา boost NK cell ได้ดีที่สุดนะนอกเหนือจาก Hinoki มันมีอะไรอีกหรือเปล่านี่มันอาจจะเป็นหรือว่าถ้ามันอืมดีจริงๆก็เอามาจุดเป็นน้ำมันหอมระเหยปองไว้ในห้อง lab เลยทุกคนจะได้สุขภาพดีในขณะที่อยู่ในห้อง
ช่เราจะได้แบบอยู่ยงคงกระพันทำวิจัยกันไว้ได้อีกนานค่ะอือมาอืมผมเคยใช้น้ำหอมของ Salvatore Ferragamo หรือเปล่าอ่าไม่แน่ใจว่าเคยใช้หรือเปล่ามันมีตัวหนึ่งชื่อ F Black แต่มันของอะไรวะ F Black ใช่F Black ของ Ferragamo ตัวนี้ผมไม่เคยมีแต่ว่าเคยดมแล้วมันหอมมากแล้วราคาถูกด้วยอุ๊ยถ้าใครที่เป็นผู้ชายแล้วอยากจะได้น้ำหอมราคาถูกและหอมหนึ่งในนั้นก็คือ Ferragamo F Black นะครับ F ดำนี่แหละอืมดมกาแฟมีกลไก reset จมูกได้ยังไงอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมลองไปค้นในกูเกิลดูว่ามันทำได้ยังไงเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันค่ะมันก็อืมแต่มันอาจจะทำให้เราได้กลิ่นอ่อนๆที่ไม่ใช่กลิ่นไปเฉพาะทางใดทางหนึ่งอืมอืมเป็นการไปรบกวนการรับรู้ของกลิ่นอะไรสักอย่างมากจนเกินไปก็ได้แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันทำยังไงเหมือนกันนะครับโอเคคุณ Gigi ใช้ของ Ferragamo อันไหนนะไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะต้องลองให้เขาไปใช้ดู สรุปได้เนี่ยแต่ละคนจบไลฟ์นี้ไปนะก็ไปฟังคลิปของ Dimash นะฟังเพลงที่เขาร้อง ใช่แล้วก็ "Ikanai-de" นะครับ2เพลงนั้นแล้วก็เพลงของ Philip Hirschhorn ที่ส่งไปให้แล้วก็มีน้ำหอมอีกหลายตัวเลยที่แบบโอ้ได้เสียตังค์แน่นอนใช่ไหมนั่นแหละ นอกจากวิชาการแล้วเราก็จะมีความบันเทิงไปด้วยในเวลาเดียวกันอืม Signorina อันนี้ไม่เคยใช้เหมือนกันไม่เคยใช้กลิ่นนี้ครับเจ้า NK Self ควรจะมีกลิ่นแบบไหนอันนี้ให้คุณใหม่ไปทดลองเอาแล้วว่ากลิ่นไหนที่หอมสุดก็เอาตัวนั้นแล้วกันนะใช่นี่เดี๋ยวใหม่จะต้องหาน้ำหอมทำกลิ่น NK อืมอุ๊ย NK หมอแอบเล่าให้ฟังคือเมื่อกี้แอบเห็นนานมาแล้วมีคนถามว่ามีรูปเซลล์ไหมคือ NK เซลล์อะตอนแรกที่เราได้เซลล์มาไม่ว่าจะเป็น PPMC แล้วมันจะกลมๆอืมเล็กๆแล้วพอโดนไอ้ตัวกระตุ้นนั้นไปอะมันจะแบบมีเงี้ยงๆออกมาหน่อยๆตัวหยิกๆหน่อยๆเขาเรียก อืม Elite Shape อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะตัวใหญ่ขึ้นเวลาได้รับการกระตุ้นอืมใช่ทำไมใหม่นึกถึงน้ำหอมตัวนั้นจังเลยที่หมอบอกว่าเหมือนคนผู้ชายใส่แจ็กเกตสีดำอย่างเท่ไอ้นั่นแหละดุร้ายแบบ NK Dior Fahrenheit เออใช่อืมเหมือนใช่แบบคือนี่เลยถ้าให้เข้ากับ Dior Fahrenheit นะเอาให้เต็มรูปแบบคือผู้ชายแล้วก็ใส่เสื้อหนังมีเงินๆหนามๆออกมาใช่ไอ้เสื้อลายแบอาบนั้นเสื้อเสื้แจ็กเกตอเสื้อหนามๆอะแหลมๆใส่แหวนรูปกะโหลกอะไรเงี้ยอย่างงั้นเลย Dior Fahrenheit เลยสุดยอดแน่นอนครับมันคือความสตรองของ NK อืมกลิ่นมาตรนั้นน่ะผู้ชายเจ๋งแน่นอนนะครับนะอืมน้ำหอมกลิ่นนี่ดอกไม้อืมสรุปว่าคุณลูกช้างจะไปหามาใช้บ้างแต่เสื้อหนังอย่าไปใส่ประเทศไทยเลยนะมันร้อน ร้อนค่ะอืมใส่เข้าไปได้น่าจะเป็นหนังที่เหม็นน่ะมันเปื้อนเหงื่อของเราเยอะเกินน่ะมันไม่น่าจะหอมแล้วแหละต่อให้ฉีดน้ำหอม Dior Fahrenheit อะไรก็เอาไม่อยู่อะอืมบวกกับเหงื่อด้วยคุเออณหมอเมาเองใช่อืมเดี๋ยวผมจะมีคลิปอันหนึ่งซึ่งพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องของกลิ่นตัวที่นอกเหนือจากกลิ่นแกแล้วค่ะไอ้เรื่องเนี้ยเกี่ยวข้องกับการอักเสบของหลอดเลือดด้วยอุ๊ยน่าสนใจมันเป็นกลิ่นชื่อว่า Trimethylamine แต่ไม่ทราบ Trimethylamine นั้นจริงๆมันมีโรคหนึ่งเรียกว่า Trimethylaminuria คือคนพวกเนี้ยจะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นปลาเหม็นมากเลย อือามอืมกลิ่นปลาเหม็นแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันมีเยอะๆในร่างกายเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนแปลงไปเป็นสารTrimethylamine N-oxide ซึ่งมันเป็นสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดเยอะมากแล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดหลอดเลือดอักเสบโรคหัวใจโรค stroke ต่างๆดังนั้นเนี่ยมันมีกลไกการเกิดจากการที่เรากินสารอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ร่างกายหรือแบคทีเรียในลำไส้เราเปลี่ยนให้กลายเป็นTrimethylamine สารอืมพวกเนี้ยเนี่ยเยอะๆในพวกเนื้อแดง โอเคน่าสนใจเนื้อแดงหรือคนที่กินอาหารเสริมชนิดที่แบบกิน L-carnitine เพื่อเล่นกล้ามอย่างเงี้ยอือามนั่นแหละจะมีปัญหาที่สำคัญคือคนอยู่ใกล้เนี่ยอาจจะได้กลิ่นแต่ไอ้คนที่กินเองอะมันไม่ได้กลิ่นเพราะมันชินไปแล้วอ๋อเพราะฉะนั้นบางคนเราจะสังเกตว่าเฮ้ยเขาเล่นกล้ามเขากินอะไรเข้าไปเยอะๆทำไมเขามีกลิ่นแปลกๆหรือฉีดสเตียรอยด์ทำไมมันมีกลิ่นประหลาดๆสักอย่างอยู่ไอ้เนี่ยแหละเฮ้ยเหมือนไหมอาแต่เดี๋ยวต้องรอฟังคลิปของหมอก่อนเหมือนเราเคยแบบคนเล่นกล้ามแล้วก็แบบเขาไม่แล้วมันเกินมีการตรวจสารตัวนี้ด้วยนะสารเดี๋ยวเนี้ยมันชื่อ TMAO
Trimethylamine N-oxide ซึ่งเราตรวจเนี่ยเราจะพอรู้ว่ามันมีการอักเสบเพิ่มขึ้นในร่างกายแล้วถ้ามันสูงมากๆเราต้องไปหาทางจัดการกับมันไม่ฉะนั้นเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจในอนาคตหลอดเลือดสมองหลอดเลือดส่วนปลายเต็มไปหมดเลยอืมน่ากลัวแล้วเนี่ยคือแบบอุ๊ยหมอคะตอนนี้ Trailer เนี่ยคลิปออกมาวันไหนคะยังไม่รู้เหมือนกันเราเซตไว้วันไหนให้มันลงผมก็เนี่ยทำคลิปไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเอามาค่อยๆปล่อยทีละวัน2วันโอ้เราก็รอเดี๋ยวนะพรุ่งนี้เราคลิปอะไรพรุ่งนี้อืมเอ่อพรุ่งนี้พรุ่งนี้เนี่ยแหละไอ้เกลิ่นนี่แหละย้เอามาออกแล้วโอเคเออ TMAO วันต่อไปเป็นเรื่องของแต่วันต่อๆไปอาจจะมีการสลับได้บ้างนะเป็นยาตัวหนึ่งชื่อ Cerebrolysin อืมนะเอาไว้ใช้ในการรักษาคนไข้ที่เป็นอัลไซเมอร์โรคหลอดเลือดสมองเป็น stroke แล้วหายแล้วมันมีปัญหาอะไรเงี้ยมีจะพูดเรื่องนั้นอ่าแล้วก็มีเรื่องคนหนึ่งที่เขาถามเรื่อง EECP เป็นวิธีในการรักษาโรคหัวใจแบบที่ไม่ต้องสวนหัวใจไม่ต้องใช้ยาอันนี้ก็จะมาพูดอืมีคนถามมเรื่องของการใช้ออกซิเจนบำบัด ไปทำ Hyperbaric Oxygen Therapy ที่ประเทศไทยเพื่อเสริมภูมิต้านทานเสริมทำให้เราอ่ามีอายุยืนขึ้นอืมมันมีที่มาที่ไปอย่างไรผมก็เอานั้นมาด้วยแล้วก็มีงานวิจัยมาแปะด้วยเฮ้ยมีเรื่องกลิ่นคนแก่อย่างเงี้ยเยอะแยะนะครับก็นี่แหละเอาเรื่องพวกนี้มาส่วนเรื่องที่เหลือเดี๋ยวคิดก่อนว่าจะเอาเรื่องอะไรมาทำอีกโอเคค่ะอุ๊ยน่าสนใจน่าสนใจอืมนี่อุ๊ยหมอไหมไม่หลับไป3วันแน่นอนตอนนี้คือแบบอยู่ในช่วงที่ activate คือเหมือนกับทั้งน้ำหอมทั้ง NK Cell แล้วเราก็จะแบบตื่นเต้นมากเดี๋ยวเราก็จะฝันว่าเราทำ NK Cell กับน้ำหอมหมอคอยดูคืนนี้ต้องฝันเดี๋ยวเราจะไปฝันเยอะแยะไปหมดนะ อืโอมเคเที่ยงแล้วเดี๋ยวคุณใหม่ไปกิค่ะนข้าวดีกว่าเดี๋ยววันหลังเราค่อยคิดเรื่องว่าเราจะเอาอะไรมาคุยแล้วลองเอาคุณใหม่มาคุยอีกได้วันนี้เราคุย NK Cell เดี๋ยววันต่อไปเราอาจจะเอาเรื่องอื่นวันอื่นเซลล์ที่ไม่ใช่ NK Cell มาคุยก็ได้เอาเซลล์ตัวอื่นมาคุยเอาอะไรก็ได้ค่ะคุยได้หมดอาได้หมดสดชื่นอืมเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยคิดอาจจะเป็น Macrophage ก็ได้เมื่อกี้เราก็กำลังพูดอยู่ว่ามันมี M1 M2 มันคืออะไรวะเนี่ยไม่รู้จักนะเฮ้ย เดี๋ยว Macrophage เราก็สนุกมันอาเดี๋ยวเราต่อไปเราจะเอาทุกเซลล์มาคุยกันเลย ใช่แล้ว ในอุ๊ยเมื่อคุณใหม่ก็ทำด้านนี้เดี๋ยวเราถ้านั่นแหละให้ผมพูดผมจะพูดเรื่องของLong-lived plasma cell เพราะเรื่องเนี้ยชำนาญสุดในบรรดาเซลล์ทุกตัวที่เราทำเพราะก็ทันเล่นมันทุกวันก็ต้องรู้แต่นี่คือลืมไปนานแล้วนะไม่ได้ทำมานานแล้วไม่เป็นไรอามันก็จะเป็นเหมือนที่หมอบอกความทรงจำในลิ้นชักใช่ไหมเป็น memory cell เรามาอืหาน้ำหอมมเราหาน้ำหอมแต่ละ immune cell แต่ละตัวกันค่ะเฮ้ยเรารู้ว่าตอนนี้ NK Cell ใช้ Hinoki ไอ้ตัวอื่นเนี่ยไม่รู้เดี๋ยวเราลองไปหากันดีกว่าใช่ๆๆได้เลยอาอุ๊ยอิ่มแล้วเนี่ยไม่ต้องกินแล้วหมาอะ ไม่ต้องกินแล้วโอ สเค นุกแล้วขอบคุณมากเลยอืมก็ขอบคุณนะครับที่มาวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวันนี้ด้วยนะครับนอนหลับให้สนุกที่เมืองไทยคนไหนที่ไม่ได้นอนหลับก็ไปทำอะไรก็ได้นะครับอย่าลืมไปดูวิดีโอคลิปที่ส่งให้ไปนะครับมันน่าจะเป็นเพลงเพราะ2เพลงฝาก Dimash แล้วก็คือผมไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์อะไรกับเขานะแต่มันเพราะ2เพลงส่วนอีกคนหนึ่งไม่ใช่พรีเซนเตอร์แน่นอนเพราะเขาตายไปแล้วนะพี่หนึ่ง Hirschhorn นี่ตายไปชาติหนึ่งแล้วตั้งแต่ก่อนผมเกิดอีกนะก็ลองฟังดูส่วนน้ำหอมที่พูดไปทั้งหมดผมก็ไม่เกี่ยวอะไรกับสปอนเซอร์เหมือนกัน แต่ว่าไปลองดมดูแล้วกันนะอืมว่ามันชอบตัวไหนผมแท็โอก Hinoki ที่ผมเจอผลิตภัณฑ์ไว้ก็ไปลองเซิร์ชดูว่าตัวไหนที่ประเทศไทยมีขายก็ไปซื้อตัวนั้นแล้วกันอืเนาะม คุณหมายมีอะไรจะฝากไว้ก่อนจะไปหรือเปล่าโอ้ดูท่าทางแล้วอยากมากวนแล้วอยากมาหลอกหลอนคุณหมออีกนานอีกหลายคนเลยเนี่ยเพราะว่าอยากคุยอีกอะค่ะสนุกดีฝากอาไว้อย่างนี้ดีกว่าสำหรับใครที่แบบอยากไหมเห็นมีคำถามหลายอย่างบางทีที่ไหมยังไม่ได้ตอบก็เดี๋ยวตอบในไลฟ์หน้าหรือว่าส่งข้อความมาหรือผ่านคุณหมอก็ได้ค่ะการเลี้ยงเซลล์การอะไรแบบเนี้ยมันจะเยอะแล้วมันจะยาวมันจะเปิดคอร์สได้แบบเป็นวันเลยอะว่าเฮ้ยมีเทคอืนิคอะไรมเลี้ยงเซลล์อย่างงั้นอย่างงี้มันไม่ได้เป็นเหมือน Protocol เราต้องนึกว่าเราอะเป็น Severus Snape ในการปรุงยา มันจะไม่ใช่แบบตามหนังสือเราจะต้องมีทริกมีเทคนิคอะไรแบบนั้นแบบนี้เยอะขึ้นมาหน่อยแล้วก็ฝากบอกไว้สำหรับคนที่รักงานวิจัยนะคะขายของเดี๋ยวนะใหม่ขายของก่อนคุณหมอคนที่รักงานวิจัยแล้วก็อยากทำวิจัยไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาอะไรที่กำลังฟังอยู่ตอนเนี้ยค่ะต้องแบบมีความสามารถในการทำงานภายใต้แรงกดดันแล้วก็ทำหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกันแล้วก็บริหารความเครียดอยู่กับความเครียดหรือความอุปสรรคใดๆก็ตามได้อย่างสงบที่สุด เท่านั้นเองแล้วก็จะผ่านไปแล้วก็ฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะแค่นี้แหละอืมนั่นแหละคุณใหม่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งสามารถประสบผลสำเร็จได้นะครับเราก็ลุยไปพร้อมกันถ้ามีอะไรเราก็ปรึกษากันมาเผื่อว่าจะมีเด็กคนไหนที่แบบจากคณะวิทย์ที่อยากจะทำเงี้ยเอาเราไปขอแบบแปะกับคุณใหม่ได้นี่ได้
ค่ะนี่เราเปิดช่องทางให้แล้วนะ เพราะว่าอืมการที่ได้ไปดูงานกับคนระดับที่ที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลมะเร็งระดับโลกเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะครับมันยากมากกว่าจะเจอตัวกว่าจะรู้จักได้กว่าจะส่งจดหมายไปหาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะอืนี่คือหนึ่งในมนั้นแล้วก็เกี่ยวข้องกับ Harvard Medical School ด้วยก็เกี่ยวข้องกันเหมือนกันสมัยผมก็รับทุกคนใครอยากมาให้มันมาหมดนั่นแหละเปิดโอกาสนะครับใช่เราเป็นโอเคเป็นที่เปิดนี่แหละโอกาสค่ะอาโอเคขอบคุณนะครับที่มาวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้านะค่ะพบกันใหม่คอาราวหน้าบ๊ายบายบายฝันอาดีนะคะทุกคนครับ